ธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อจะเจริญพรโอ้อันนี้เบอร์ใหม่ขอฮับกำละเอาเบอร์ใหม่6919ตะกี้โทรมากำฮับบ่ทันนะเจ้าจากไปจ่าเด้อท่านพระมหาเบอร์หน่อยเด้อแม่สุเกลมันศิลปโอ้นักกะสิทธิอรทงกับปูนเด้อติดตามตลอดแล้วก็ได้โทรก็ได้เจ้าอันเสียงนี่เก่านะแต่เบอร์ใหม่ติดตามตลอดเลยเด้อทุกรายการที่ท่านพระมหาออกกันนะเจ้าแล้วมันก็ได้โทรเบอร์เลขนี่นะเจ้าโอ้ดีจะจำไว้จดไว้เนอะแม่เนอะเจ้าติดตามตลอดเด้อท่านพระมหาเจ้าเจ้าบุญรักษาเจ้าทักเจนดีเด้อเจ้าสาธุเจ้าสาธุสุแก้วศิลปรนะเจริญพรโยมพ่อโยมแม่และโยมพ่อของตอนนี้กี่โมงละ56โยมพ่อบุญมีบุญมีเจ้าครับว่าต่อโยมพ่อบุญมีจำได้ว่าเจ้าจังไม่วางครับพ่อบุญมีอยู่จอมท้องยังกลางโอ้จอมท้องนี่มาก็ได้ไม้แอวมัน42เมืองก็ตั้งใจไปได้นั่นเด้อตัวกำลังใจไปเอากำลังใจมาตัวเต็มมาเตือนเนาะดีบ่เป็นยังมีโอกาสก็มาเนอะมารวมบุญกันพ่อบุญมีเนอะนะโอเคพ่อบุญมีบุญรักษาพ่อบุญมีเนอะโอ้บุญมานี่นะขอแหมสายเดียวเนอะสถานเจริญพรพ่อบุญมี7900เลขงามเนอะขอแหมเบอร์เดียวเนอะสถานติ่มได้โทรกำเจ้ามาต้องโทรเนอะก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์เพิ่นจะเข้ารายการฮับแล้วนะไปสามอาจารย์เจริญพรไปสาจากตั้งได้ขอบุญตันและบันเจดี3 ยอดขอบุญตันเจดี3 ยอดอันนี้ก็แฟนรายการครูบาอาจารย์เป็นประจำทุกตนทุกองค์นี่บ่ได้ปล่อยท่านเนอะเป็นยังก็แบบนี้มันก็มีพวกมีหมู่แล้วก็อันอาจจะไปคนเดียวกับลูกเนาะเดี๋ยวตองไปฝากเนาะนั่งเลยเนาะวันนี้เราถึงได้ไปกันแล้วเนาะสาธุบุญรักษาในความไม่ได้คุณแม่เนี่ยในการคุณมานานเป็นเลยในการคุณเป็นนักสนีตอนนี้เป็นการเนิร์ดาโรธรรมสันติอายุวันโนสุขังพลานี่เวลา5:00พอดีเสียงที่ญาติโยมได้รับฟังจบไปแล้วนั้นเป็นการได้ดำเนินรายการขั้นเวลาล่วงหน้าก่อนที่จะได้ทำวัดเจ้าแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์เป็นเจ้าแรกผู้ที่ดำเนินรายการจบไปคือท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีจังหวัดลำปางแล้วก็ก่อนหน้านั้นเวลา3:00 ถึง 4:00ก็เป็นท่านพระชัยวัฒน์เสโนวัดพระธาตุน้อยได้แบ่งเบาภาระธุระจัดสรรปันเวลาสลับเปลี่ยนกันตอนนี้เวลา 5:00 พอดีก็ครูบาอาจารย์เจ้าท่านทั้งหลายที่ทำภาระธุระเรียบร้อยแล้วก็ขอได้
กราบนิมนต์ได้มาเป็นตนเมตตาร่วมกันประพฤติปฏิบัติทำวัดเจ้าเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับสถานที่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับญาติโยมที่อยู่ที่บ้านได้ร่วมกันสวดมนต์ไปตัวเองก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วก็พอดีก็มีโยมเปิ้นจะไปพะเยาไปส่งลูกเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยพะเยาแต่ก่อนนี่เป็นมหาวิทยาลัยนเรศวรเปิ้นเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยพะเยาเปิ้นผ่านมาทางนี้เปิ้นก็เลยรวดต้มเข้ามาก็อยู่ถึงละปูนอยู่ถึงสันปะตองมาถึงนี่ตี 4คนถ้าจะออกตี 2แล้วมาเกิดถึงแล้วเปิ้นด่าขัวกี่โมงเกิดถึงแล้วประมาณสักตี 1ก็ได้อยากเตรียมขัวออกเดินทางตี 2มาถึงนี่ตี 4ตามแล้วก็ประเด็นนี้ก็ออกไปโดยนั้นพะเยาพุ่นออกจากโดยนางแก้วไปพุ่นแล้วเบิดเปิ้นจะปิกมาแหวเอาหม้อศรัทธาญาติโยมตั้งอกตั้งใจฝ่ายบุตรแถมน้อยก็จะมีเจ้าภาพโดยพ่อกำนันองค์อาจขันใจพร้อมครอบครัวจะได้นำภัตตาหารเจ้ามาถวายแทนก็ผู้ญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์มาปฏิบัติสวดมนต์ศรัทธาญาติโยมทุกคนที่เพิ่นมีความตั้งใจเพิ่นก็ตึงมาทำบุญบ่ว่าจะเป็นภัตตาหารเจ้าภัตตาหารเพลกลัวครูบาอาจารย์อยู่ลำบากศรัทธาก็พร้อมที่จะสนับสนุนเจ้านี้ก็ยังมีพระคุณเจ้าอยู่11 รูปแล้วก็สามเณรแถม1รวมเป็น12เราจะได้เช็คจำนวนที่แน่นอนที่สุดก็คือตอนทับวัดเย็นทำวัดเย็นบุตรนี่ก็จะได้รู้ว่าจำนวนที่แน่นอนเท่าใดอาตมาคาดหมายว่าประมาณบักเกิน20มาคึดถึงนะถ้าเกินนั้นนี่ยุ่งนะเพราะว่าสถานที่เราจะกางเต็นท์ที่จะนอนก็ลำบากมอกนี่ก็ปอม่วนตอนนี้มีอยู่11บวกเนนเป็น12ข้าวก็ประมาณ20นี่นะที่จะมาเพิ่มบุตรนึงก็จะมีหลวงพ่อวัดเกตการามท่านพระครูหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพอแล้วก็ท่านพระครูโสพลปริยัติวัดพระสิงห์แล้วก็จะมีเน้นมาแถมคร่าวๆนี่เขาก็กะประมาณ20นี่นะจำนวนที่แน่นอนบุตรแมลงก็จะหูละก็เตรียมเนอะญาติโยมเดี๋ยวสักกรรมถ้าครูบาอาจารย์เปิ้นมาพร้อมก็จะได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเจ้าญาติโยมถ้าว่ามาช่วงมาไงถ้าหนาวถ้ามาเจ้าหลวงพ่อเล็กหรือว่าตุลุงเล็กท่านอาจารย์บุญเล็กสะโพเปิ้นอยู่ที่พักสงฆ์บ้านป๊อกตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่อ่อนเปิ้นได้เอาหม้อยาต้มเอาคือศรัทธาเอาโดยแล้วก็บึดมื้อหนึ่งไปมาหลวงพ่อเปิ้นมีสมุนไพรเปิ้นจะเอาแจกเป็นโอสถเนาะเ
พิ่นจะเอาแจกคือศรัทธาเอาท่านทั้งหลายแล้วก็เอาจะฟังธรรมกัน10 โมงถึง 11 โมงครูบาอาจารย์ก็ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยช่วงเมื่อวี่เมื่อวันก็เขาบ่ได้เป็นการได้สมทานข้อวัดอันใดเพราะว่าบ่ใจลูกขมูลบ่ใจโสสานกรรมแล้วก็บ่ใจปริวัติกรรมแต่เป็นการปฏิบัติธรรมพิเศษประเด็นนี้เขามาไล่เรียงกันนี่โอ้ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมานี่มาด้วยใจเนาะเจียงไฮ้เจียงใหม่ลำปางนี่แล้วก็บุตรก็ยังมีเมืองแป้มาถึงมาร่วมมาด้วยใจกึดใจเขามากึดถึงอย่างหมู่เฮามาอยู่กันนี้ไปก็เป็นแจ้งน้ำก็สบายแต่เมื่อ40-50 ปีก่อนนี่เมื่อเปิ้นมาสร้างนี่เปิ้นจะลำบากเลยเฮาเท่าใดบ่รุ่นครูบาอาจารย์รุ่นเก่าก่อนซึ่งเปิ้นจะลำบากในเรื่องน้ำเรื่องอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างอย่างเฮาทั้งหลายเมื่อเดี๋ยวนี้เขาจะเอาหินเอาทรายกดโทรศัพท์ไปคลิกร้านวัสดุมาส่งถอกบ่มเอาก็ขนขึ้นมาหมกพอดีเมื่อก่อนนี่ลำบากหมกใดบ่ฮู้ก็ยังตีอู้ไว้แต่คืนว่าครูบาอาจารย์ว่าขยะอย่างขยะให้มันหนุ่มในตู้นึงมันยังอันแทนชัดเจนเขาจะไปที่ไหนเขาจะปฏิบัติอะไรอย่างเขาจะคิดอย่างทำเมื่อเขาหนุ่มเมื่อเขามีกำลังเขาเท่าแก่มาแล้วเหลือก็ไม่เต้าซวกแต่มูลวัดเตียวบางทีเขาจะเตียวไปกุฏิบ่ได้ย่างเป็นผู้กิติเนาะเพิ่นนิมนต์ไปฉันเพลที่โรงฉันที่หอฉันเนอเตียวจากกุฏิไปหอฉันบ่ถึง100 เมตรย่าง2 ที่ 3 ที่ทีนี้เมื่อเรามีกำลังดีมันต่อสู้กับอากาศเนาะต่อสู้กับหลายๆอย่างก็นับถือในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่ท่านมาโดยความตั้งใจบางทีก็จักจวนกันบางทีเขาก็ด้วยความเข้าใจอย่างท่านอู้กับสนทนากับท่านอาจารย์อรุณตะกี้ว่าอาจารย์บรรยงผมอ่าน3 ข้อนั้นผมมาเลยผมสมัครใจมาก่อนคือใบนิมนต์ก็บ่ตรงนี้มาด้วยใจมาด้วยอัธยาศัยไมตรีแล้วก็เอาบ่ได้บังคับอะไรอย่างกันแล้วก็บ่ได้หวังเพื่อจะได้ลาภสักการะต้องคิดอย่างบุนี้เอาคิดถึงเรื่องว่าเราจะสืบเจตนาของครูบาอาจารย์เก่าก่อนเอามาเกิดถึงถ้าว่าท่านเจ้าทั้งสองเพิ่นยังดำรงธาตุขันธ์อยู่เพิ่นจะดีใจเท่าใดเนาะที่หมู่เฮามาสืบกำกึดเพราะว่าศาลาเขาก็แปลงให้เพิ่นดีกึดถึงเมื่อก่อนที่ครูบาอาจารย์เขามาทุกปีศาลาก็น้อยๆนั่งได้ตั้งในบ่กี่ตนบางตนต้องไปนั่งข้างนอกประเดี๋ยวนี้โอ้เอาแปลงดีกว่าเก่าว่าต่อแต่นั้นก็ยังเผื่อไปทำลายอย่างห้องน้ำห้องยังโอ้โหถ้าเปิ่นหูนี่เปิ่นจะดีใจอนุโมทนากับครูบาอาจารย์ทั้งหลายศรัทธาทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเจ้าพระสงฆ์เอานี่เอาเป็นธงชัยของพระศาสนาศรัทธาเพิ่นได้หันเพิ่นก็เกิดความศรัทธายิ่งเพิ่นหันความตั้งใจของครูบาอาจารย์โยมที่เพิ่นเข้าใจพร้อมที่จะสนับสนุนครูบาอาจารย์ถ้าครูบาอาจารย์ทั้งหลายตั้งใจทำนอกจากศาลาแล้วเขาก็ยังสืบเจตนาที่เพิ่นกึดไว้คือต่างคนต่างกึดเหมือนกัน
แล้วก็แสดงออกมาเป็นการแสดงออกโดยการทำอันนี้เรียกว่าปฏิบัติบูชาแท้ๆมากกว่าที่เราจะมาสรรเสริญด้วยการอู้กันยังอันนี้เรามาปฏิบัติลงมือปฏิบัตินอกจากเราจะสร้างสิ่งก่อสร้างถาวรวัตถุแล้วเราก็ยังน้อมนำตัวเองปฏิบัติตามแนวที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้วางไว้อันนี้เพิ่นฮ้องว่าทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลานครูบาอาจารย์เจ้าหลวงปู่ท่านเจ้าคุณทั้งสองเพิ่นก็ทำดีไว้ให้ลูกหลานถ้าครูบาอาจารย์เถระเจ้าทั้งสองเพิ่นไม่ได้แปลงแนวเพื่อหมู่เฮาก็บ่ฮู้จะตวยหอยอย่างใดเนาะเดี๋ยวนี้เหมือนว่าเพิ่นมาแปลงหอยให้เฮาเตียวเพิ่นเที่ยวตามไปก่อนเดี๋ยวนี้เฮามาเก็บรายละเอียดตัวคนเพิ่นเที่ยวไปอันอย่างที่มันอุกมันหนาความคิดคนรุ่นเก่าอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์เพิ่นจัดรายการแต่ก่อนอุปสรรคนักเพิ่นก็บุกมาคนรุ่นเก่าความคิดมิจฉาทิฏฐินักเหลือเฮาถามอันยังสักปะเพิ่นจัดรายการเพิ่นก็บุกเพี้ยวตามจนโล่งลื่นแล้วหมู่เฮามาเตียวตัวเพิ่นสะดวกสบายเพิ่นเพี้ยวตามไปก่อนเฮาอันนี้ก็ขอนับถือน้ำใจของครูบาอาจารย์เจ้าท่านตั้งหลายทุกรูปเป็นอย่างสูงเนาะที่ท่านได้สละเวลามาครับตอนนี้ก็จะเดี๋ยวรอประมาณ 5:15 นาทีก็เราจะได้สวดมนต์กันไปรอท่านพระครูชลทานพิทักษ์ก็วันสองวันนี้เหมือนจะมีงานศพเหมือนกันแต่กี้ได้ยินท่านอาจารย์สมเพชรโทรศัพท์มาหาตุลุงยองว่าจะเป็นญาติของโชเฟอร์คนขับรถของท่านพระครูชลทานเป็นญาติเพิ่นเพิ่นเสียชีวิตก็เหมือนแต่คืนวันนิมนต์ไปเตะแล้วเพิ่นก็ได้นิมนต์อาจารย์สมเพชรแต่แถมตนหนึ่งเพิ่นตั้งใจจะมาเหมือนกันแต่ว่าเพิ่นมาเป็นทีมเป็นคณะท่านพระครูสถิตสารคุณท่านพระอาจารย์รัฐภพนรินทร์โทวัดอัมพวันท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทก็เอาต้นเฟื่องฟ้ามาต้นเฟื่องฟ้าก่อนหน้านั้น 4-5 วันเพิ่นก็มาสนทนากับหลวงพ่อพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินตุลุงดอยของเขาก็ได้ต้นเฟื่องฟ้าสัก 4-50 ต้นท่านพระครูสถิตเพิ่นก็เลยรับเป็นธุระจัดให้เลยก็บอกเปื่อนสหธรรมต้นละ80 บาทต้นนั้นหับ10 ต้นต้นนั้นหับ10 ต้น10 ต้นก็ว่าเพิ่นมาเบื้องต้นนี่เอา50 ต้นและวัน2 วันนี่เขาจะปลูกแต่ว่าตุลุงดอยคนไทยจะดีใจปลื้มใจก็กองต้นเฟื่องฟ้าลงรถมาตุลุงก็ลงดอยไปเลยลงดอยไปกำต้นเฟื่องฟ้าขึ้นมาบนดอยแล้วก็ไปวางไว้หมายไว้ว่าจะเอาปลูกตระนีเนอร์ต่อไปต้นเฟื่องฟ้านี่มันจะเครือมันจะที่ขึ้นดอยก็ขึ้นที่ลงดอยก็ลงมันจะงามหน่อเอาบ่ต้องไปเปลืองน้ำหน่อเฟื่องฟ้านี่แรงตัวใดดอกไปมันเป็นดอกหลากสีถ้าสถาจะห่วมกับตุลุงดอยกับท่านพระครูสถิตสารคุณเขาปลูกกันเพื่อเต็มตั้งหน้าเนี่ยเขามาเพื่อได้หันดินเอาเฟื่องฟ้ามาลงเพิกบ่อนพระศรีสองเมืองนี่คือเต็มหมดเลยนะจะเหมาะจะงามญาติโยมจะร่วมก็แจ้งเจตนาที่ท่านพระครูสถิตสารคุณท่านอาจารย์วรรณชัยหรือว่าทางฝั่งเวียงมะเป้าเขาตุลุงดอยนะถ้าจะซื้อมาเองโดยซ้ำดีซื้อมาตั้งแต่วันนี้วันพุธคัดสรรเอาต้นที่ดีที่สุดต้นที่งามที่สุดแล้วเขาก็เอาต่างรถมาเอามาตานก็ได้
แล้วก็ก่อนวันที่12นี่เพิ่นจะปลูกกันแล้วนะเพิ่นจะเอาต้นเฟื่องฟ้าปลูกนะนี่อันนี้ก็เป็นแถมอย่างหนึ่งคือต้นคิดแล้วก็สถานที่นี้ก็เป็นต้นน้ำเป็นต้นกำกึดเป็นต้นแบบเป็นหลายๆอย่างญาติโยมก็เป็นกองหนุนครูบาอาจารย์นี่เพิ่นเป็นกองหน้าอย่างเนี้ยตื่นกันตั้งเมื่อตี 3ตี2มันนั่งนั่งศรัทธาเขาก็เป็นบรับบ่นอนไปด้วยกัน ตี 3ตี 4ก็ยังโอ้หากันอยู่อย่างมันม่วนใจทำให้กระตุ้นความศรัทธาก็กระตุ้นกันมีความอยากทำบุญอยากได้บุญหันครูบาอาจารย์เพิ่นเสียสละมาแล้วก็โอ้ยกมือ10 นิ้วอันนี้เขาก็อาศัยวิกฤตที่เกิดอยู่ถึงวิกฤตหลายๆอย่างวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตศรัทธาบางอย่างศรัทธาเขาหันข่าวครูบาอาจารย์ทุเจ้าพระนายบางตนลาสิกขาไปพ่องยังพ่องศรัทธาบางคนก็อ่อนอกอ่อนใจท่านเจ้าเอ้ยแปต่อหอดได้ยินข่าวไอ้อุ้ยก็อุ้ยคนหนุ่มคนสาวอ่อนใจหวังจะได้ไหวได้อย่างกำลังจะนิสิกไปอย่างอันนี้ศรัทธามันต้องไปติดบุคคลเนอะพระพุทธศาสนาไม่ได้อยู่ที่บุคคลนั้นอยู่ที่ตนของศรัทธาตัวของศรัทธาถ้าเอามั่นคงในพระพุทธศาสนาเอาบุคคลจะยึดติดกับบุคคลเอาปฏิบัติให้เข้าถึงนะเอาละพอสมควรแก่เวลากับนิมนต์แต่เดี๋ยวนี้มันเย็นพอที่นั่งนี่ลองจากท่านพระครูโชลทานพิทักษ์ก็มีท่านอาจารย์อรุณนี่นะนิมนต์ครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยท่านอาจารย์อรุณชุติปัญโยวัดโสพนารามได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็นิมนต์ท่านปลัดจำนันสุธีโลได้นำสวดต้นเสียงสวดในเกาเนโดยครับนิมนต์ทุกลูกได้ตั้งอกตั้งใจแล้วก็เจริญพรเลิกศรัทธาญาติโยมเจ้าข้าทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจอันนี้ท่านอาจารย์อรุณเปิ้นอยู่วัดโสพนารามก็ตะว่าไปฮับเปิ้นก็สนทนากันตลอดทางเนี่ยได้อัดได้ทำพอสมควรเติมเวลาจะดีฉันเพลเนาะเฮ้งจะมาฉันที่นี่ท่านอาจารย์อรุณแวะมจรเปิ้นเขาว่าคนมีมนุษยสัมพันธ์ไปหันท่านอาจารย์สุเทพที่เปิ้นดูแลที่มจรที่ปางเมี่ยงในเปิ้นก็เดี๋ยวผมจะไปเอวก็เลยนิมนต์เปิ้นวันที่12ท่านอาจารย์ว่างมาเอวเนอะได้เลยไปนั่งฉันเข้าที่มจรนี่ได้ได้จาหลายอย่างเนาะอันละพร้อมแล้วก็นิมนต์เลยนะครับท่านปลัดได้นำต่อไปนิมนต์ครับวันนี้พร้อมที่จะได้ทำวัดสวดมนต์เจ้าเดินศรัทธาทางบ้านทางจองร่วมเอาไว้สาบารมีด้วยกันเนออิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะโยวันโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกาเลหิยะทารังหังอาโลปิเตหิอภิปุชยามาสาธุโนภันเตภะคะวะปาลินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาอิเมสกาเลทุกตาปนาการภูเตปฏิกันหาตุอัมหากังทีฆะละตังหิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอันดมยังพุทธะภะคะวะโตบุพพะคะนามะกะรังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนันดมยังพุทธาภิตุติงกโรมะเสโยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลภุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาโยอิมังโลกังสะเทวะกังสมาระกังสะพรหมกังสัสสะมานะพรหมณิงปัจจังสะเทวมนุสังสยังอภิญญาชจิกัตตวะปะเวเทสีโยธัมมังเดเสสิอาติการยานังมัจเจการยานังปริโยสานการยานังสัทธังสัพยัญชนะเกวราปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตามหังภะคะวันตังศิลาสานามามิอันดมยังธัมมาภิตุติงกโรมะเสโยอันโสอันสาวกาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอ
ปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิตัมมังธัมมังอภิปูชยามิตัมมังธัมมังศิรสานามามิอันนมยังสังฆาภิตุติงกโรมะเสโยอันโสอันสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติตังจัตตาริปุริสายุกานิปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิการณิโยอนุตตลังปุญญเกตังโลกัสสะตัมมังสังฆังอภิปูชยามิตัมมังสังฆังศิลาสานามามิอันเดมยังรัตนตยปนามากาทายโยเทวสังเวคปริกิตนาปัทัญจปนามเสพุทโธอันสุสุโตกรุณามหันโวโยอัญจันตังสุตปารายณโลจโนโลกัสสะปะปุปะกิเลสคาตโกวันดามิพุทธังอามาทะเรนะตังธัมโมปฏิโพวิอัตสัสสะทุโนโยมาคาปะกามาตะเปตะปินะโกโลกุตตโรโยจัตถะทัทีปโนวันดามิธัมมังอามาทะเรนะตังสังโฆสุขิตาวายาติเกตสัญญิโตโยติทาสันโตสุขตานุโพธโกโลลาปะยิโนอริโยสุเมทัสโสวันดามิสังฆังอามาทะเลนะตังอิเจวะเมกันตาวิปุชเนยกังวัตถุตายังวันทายตาวิสังฆตังปุญญังมายายังมามาสัพพุปัทวามาวุนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยาอิทัตตะกะโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธธัมโมจะเดติโตนิยานิโกอุปัสสามิโกปรินิพพานิโกสัมโพธกามิสุขตปเวทิโตมายันตังธัมมังสุตวายวังชนะมาชาติปิดุกาจราปิดุกามาลัมปิดุกาโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสาปิดุกานาปิเยหิสัมปโยรุโคปิเยหิวิปโยโพรุโคยังปิชานาลาภัยตัมปิดุกาสังกิเตนะปัจจุปานะขันธาดุกาสยติทังรูปุปารานะขันโธเวทนุปารานะขันโธสัญญูปารานะขันโธสังขารุปารานะขันโธวิญญาณุปารานะขันโธเยสังปริยายาธรรมโนโสภะคะวาความเฝ้าลังสาวเกวิเนติเอวังวากาจปานาสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีเฝ้ารังปวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง
รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขารานิจจาสัพเพธัมมานัตตาติเตมะยาโอตินามหัจจติยาจารมะเจนะโสเกหิปริเทเวดุเกหิโดมนัสเสยุปยาเสหิทุกโขตินังทุกขปะเรตาอาเปวานามิมัสสะเกวะรัสสะทุกขคันธัสสะสัจจิยาปัญญาเจตานิจิราปรินิพุตังเปตังดิสานังตังสัมมาสัมพุทธาสัทธากัสสมานะปะยังวาชิตาตัสมิภะคะวันติพระมัจจริยังจรามาภิกขุนังสิกขาสะสิวาสมาปนาตังโนพระมัจจริยาอิมาสเกวะสาธุกะคัตตสันตกริยายาสังวัตตุติอันนวยังตังคณิกาปัจเวกนาปทังปนามเสปฏิสังขายโยนิโสจิวาลังปฏิเสวามิยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายะปุณหัสสะปฏิฆาตายะธัมสมากาสวะตาตาปัสสิลิงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเทวะหิริโกภินาปฏิชาทานัทธังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานามัทายานามันดานายานาวิปุสนายายาวะเทวะอิมาสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุปาลติยาพระมะกหายาอิติปุรานันจเวทานังปฏิหังกัมเมนะวัจจเวทานังนาอุปาริสัมมิยาตาราจะเมภวิสติอนาวัจตาจะภาสุวิหาโลจาติปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายะปุณหัสสะปฏิฆาตายะสัมปทานังปฏิฆาตายะยาวะเทวาอุตุปาลิสยาวิโนทานังปฏิชาลานารามัทธังปฏิสังขายโยนิโสกิลานาปัจจยาเปจจาปาริกัตปฏิเสวามิยาวะเทวาอุปานานังวยาปาริกานังเวทานานังปฏิฆาตายะอาภยาปัชชะปรมัตตายาติอันตมยังธาตุปฏิกูลาปัจเวกนาปะทังปนามาเสยาตาปัจจายังภาวะตามานังธาตุมาตังเมเวตังยานิตังจีวรังธาตุปะโพชะโพจาวุกาโนธาตุมันตะโคนิสัตโตนิสิโวสุญโยสาภานิปานาอิมานิจิวารานิอาชิกุชานิยานิอิมังคุติกายังปัตตวาติวิยาชิกุชานิยานิชยันติยาตาปัจจายังภาวะตามานังราตุมาตังเมเวตังยานิตังปินทาปาโตตาตุปะปูจาโพจาปุกาโลตาตุมันตะโกนิสัตโตนิสิโวสุญโยสาโพปานายังปินทาปาโตอาชิกุชานิโยอิมังคุติกายังปัตตวาติวิยาชิกุชานิโยชยาติยาตาปัจจายังภาวะตามานังตาตุมาตังเมเวตังยานิตังเสนาสนังตาตุปะโพจาโพจาปุกาโลตาตุมันตะโคนิสัตโตนิสิโวสุญโยสาภานิปานาอิมานิเสนาสานานิอาชิกุชานิยานิอิมังคุติกายังปัตตวาติวิยาชานิยานิชยันติ
ยาตาปัจจายังภวัตตมานังตาตุมัตตเมเวตังยะติตังคีลานาปัจจายเปชฌชาปาลิคาโลตาตุปะปุจาโคจาปุคาโลตาตุมัตตาโคนิสัตโตนิสีโวสุญโยสาโพปานายังคีลานาปัจจายเปชฌชาปาลิคาโลอาชิกุจานิโยอิมังคุติกายังปัตตวาติวิยาจานิโยจายาติอันตมยังปฏิทานากตาโยปนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปกาเลโพธิกาเลตาหิงตาหิงตาธรรมาทาเนนาภวันตุปูจิตาโสติกาลนติดาวิหารมันทะเลเทราจามาชานวากาจะพิกาวสาลามิกาธนาปฏิอุปสกาธามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสาปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลามุชาเยปิจาราสัมมาวาสังเสราชตาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวาลังปฏิจเตสาเพปิดุกาสากาลังตุสังกายังทาตุติรังสัตตังธัมโมธรรมราชบุคลาสังโฆตุสมาโกวารายัญจาอิตายัญจาตาเพละคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนโพติสัพพะปุณยามาธรรมเมริยภเวทิเตวาสนาอันตุสัพเพปิปานิโนปุริสาสเนสัมมาตาลังภเวชันโตกาเลเตโวภวาสตุโวติภวายสัตตานังสัมมิทังนิตุมิทันิมาตาปิตาจัตราชังนิจังอาคันติพุตตะกังเอวังนาเมนาราชาโนปัจจานาคันตุสัพพะธรรมเมตตัญจะสัพพะโลกัสสมิงมานาสัมภวะเยอปริมาณังพุทธังอโตริยัญจาสัมปะทังอเวรังอาสัพพะตังเนตัญจารังนิสินโนวาสายาโนวายาวัตสัมมิงบินโดเอตังสติงอาทิทายาพระมาเมตังวิหารังยิตัมมาอุทิติจานุปธรรมาสีลาวัฏสตินากาเมสุวินัยกิทังนาหิจตุกาปัสสยาปุณณเลติติกาลานิยามเมตังสุตังภวตุสัพพมังคลังเทวตาตาภาพุทธาหิภาเวนัสตาสุติภาวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมาเวนัสตาสุติภาวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆาเวนัสตาสุติภาวันตุเตร้อยขอบคุณกราบที่บุญครูบาอาจารย์ทุกคนทุกคนนะภาษาภาวนาแผ่บุญแผ่กุศลประโยชน์สติสตางลูกะเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาที่เป็นได้ผู้ปรับภาษาอย่างมนพระเจ้าที่สองเมืองนี้พร้อมทั้งดวงวิญญาณพระมหาเทลาธิละที่ได้ลมหายใจจากหมดทั้งหลายไปสตาญาติโยมอยู่ต่างบ้านก็เจอร่วมทำที่ด้วยกันเนอเป็นเวลาอันพอสมควรหลังจากนั้นเราจะได้ญาติน้ำที่ตังแล้วก็ลาพระเนาะเจริญพรมนนะครับต้มมาแล้ว
สาธุขอได้สิบุญส่วนน้องสวัสดีก็เจริญทั้งหลายเหยียดน้ำอิตังตานะกัมมังนิพพานาปัจจายโยโหตุโนนิจจังอิตังสีลากัมมังปานาปัจจายโยโหตุโนนิจจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาจายโยโหตุโนนิจจังยังกินเจโกสาลังกาตาปังกัมมังสะเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนโมทันโตสุนันโตพนโตเยเตวะอาสามิงทาเนอาติคาตาติกายุกาสัตตาหุนตุสัพพะสัตตาสุขีอัตตานังปาลิหารันตุมาตาปิตาสุขีตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพยติกาตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพอะยาติกาสุขีตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพนัคขะตาสุขีตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพเทวาสุขีตาหุนตุทุกขามุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายสุขีตาหุนตุทุกขามุนจันตุสัพพะสัมปตินังชามิฉันตุโววันตาเมพุทธังสัพพังเมโตสังฆามันตังเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามันตังเมพันเตวันตามิสังฆังโตสังฆามันตังเมพันเตวันตามิคารุอุปัชฌายาจาริเยสัพพังเมโตสังฆามันตังเมพันเตวันตามิกัมมัตตานังสัพพังเมโตตาเมปันเตวันดามิอารามิปัตตสีมายังสัพพังเมโตสังฆามันตาเมปันเตวันดามิเจติยังสัพพังทาเนโสปฏิติตาสาลีลาธาตุมหาโพธิพุทธะรูปังสักกาลังสัทธานาคะโลเกเทวะโลเกพระมะโลเกชัมพูลังกาติเปสาลีลาตาตุโยเกสหาตุโยอาระอันตาหาตุโยติติยังกันนาภูติลาสิติสาเสตามะกันเตสะเปสัมปะทะเจติยังอาหังปัฏฐามิตาปัตโตวันทามิพันเตสัพพังอาปาราทังกัมมาทังเมพันเตมายากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาภากาตังปุญญังไมหันทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิเดี๋ยวเอาปั่นปอนนั้นเขาต้มเป็นตัวรวมถึงหมดเดียกรรมนะจะทาที่อยู่บ้านเคยเอาปอนพัฒหารเจ้าเนอะจะทาเอาต้มพัฒหารเจ้าถูกต้อง
สัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพะโลกโควินาศสันโตมาเตภวัตวันตารายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลังนิมนต์ตามอัธยาศัยทำภาระธุระแล้วก็ข้าวต้มมีตั้งหลังก็นิมนต์เลยนะครับ ทุกลูกก็เดียวถ้าท่านชัยวัดฉันแล้วก็มาเปลี่ยนผมนะแล้วก็สลับกับท่านสมชาติท่านจำนันวันนี้สลับกันท่านจำนันท่านประหลัดจะทำหน้าที่เป็นผู้ที่รับเป็นธุระช่วยแบ่งเบาศรัทธามาจองเหรียญก็วันนี้จองที่จุดที่ท่านประหลัดจำนันเพิ่นจะนั่งอยู่ตรงข้ามกับพระธาตุเจ้าโดยสุเทพหนึ่งอันนี้ท่านประหลัดจำนันเพื่อจะทำหน้าที่เป็นจุดจองเหรียญแล้วก็ส่วนกองอำนวยการก็นิมนต์ท่านสมชาติกับท่านชัยวัฒน์ได้สลับกันเปลี่ยนกันนะผู้ที่จะจดรายละเอียดภายห้องก็ขอให้ท่านสมชาติช่วยแบ่งเบาเวลาโยมมาก็จดชื่อจดหยังเขียนชื่อใส่ซองแล้วก็ยื่นให้ตุลุงยองอ่านส่วนท่านอาจารย์จำนันครูบาสี่หมื่นนี่เพิ่นจะดูแลเกี่ยวกับการจองเหรียญญาติโยมที่จะมาจองเหรียญพระศรีสองเมืองกับเหรียญแม่น้ำแก้วถ้าฮือดีเขียนชื่อใส่ซองมาเรียบร้อยเขียนเบอร์โทรติดตัวชื่ออะไรอย่างนามสกุลอะไรอย่างบ้านอะไรอย่างเบอร์โทรอย่างจองที่เหรียญแล้วก็เอาปัจจัยใส่ซองแล้วก็เอามายื่นให้ท่านประหลัดจำนันวันนี้ตลอดทั้งวันจะได้ช่วยกันแล้วก็ปู่เฮาครูบาอาจารย์ท่านเนนเขาก็เมื่อวันก็นิมนต์ปฏิบัติการตามอัธยาศัยปฏิบัติแบบทำงานเขาปฏิบัติธรรมพัฒนาก็เดียวฉันแล้วก็ทำหน้าที่ของแต่ละรูปแต่ละองค์ปัดกวาดเพียวตลอดนะอาจารย์ร่วมกันครับอาจารย์เน้นนี่ในพวกเดินทางครอบนี้ครับวันนี้ถ่ายรูปนี่คือเด่นเด่นเป็นคนถ่ายอาจารย์สมรักคือเด่นถ่ายส่งออนไลน์ก็ได้อาจารย์อาจารย์จำนำโดยชาติโดยที่เป็นถ่ายมันบอกใครชัดครับแล้วเวลาเราเก็บภาพไว้เสียงมันแบบชัดอาจารย์คนที่เปิดได้มาเปิดภาพก็ได้กล้องสองมันหมอออกครับอาจารย์15 นาทีกันเดียว6 โมงกับแกนิมนต์ตุลุงยองเปิดได้เดี๋ยวผมขยับใส่นี่ดูสุดท้ายตั้งแต่7 โมงถึง8 โมงเปลี่ยนกันสลับกันคนละชั่วโมงตุลุงยอง6 โมงถึง7 โมงแล้วก็ท่านสมชาติ7 โมงถึง8 โมงหลังจากนั้น8 โมงกับนิมนต์ตุลุงยองยาวไปจนถึงตอนเพลนี่ก็มาแล้วนัดมาแล้วฉันเพลก่อนกล้องสองมาแล้วครับอาจารย์10 โมงแก่10 โมงอาจารย์ครับ15 กล้องสองออกแล้วเพลงก่อนแล้วก็11 โมงปลายนิมนต์ตุลุงยองไปฉันเพลงท่านมาหาเพื่อจะได้มาเปลี่ยนก็เหมือนอันนี้ท่านก็เพลงก็ได้เพลง
ครับอาจารย์ เอาพระทหารนั้นมารวมกั อาน จารย์ครับ เดี๋ยวจะมีโต๊ะตั้งไว้ จ้ะ ที่หน้าศาลาศรัทธาเอากับไผ่เอาอย่างมาเอากับจัดไว้ อาจารย์ครับ เป็นห่อเป็นชุด เป็นถุงอ่าถ้าเอาแกงมาเขาเอาแกงเป็นถุงอันอย่างเป็นชุดนะแล้วครูบาอาจารย์เปิด จ้ะครับ ฉันเปิดจะเตียวมาเลือกครูบาอาจารย์จะเอาอันอย่างไปฉันก็เลือกเอาไปฉันตามโต๊ะตามตู้ตามเต็นท์ของตนแต่ละตนฉันแล้วก็จัดการเรื่องขยะด้วยตัวเองเลยถ้าตัวไหนเอาใส่ถ้วยตีล้างก็ล้างเอง ถ้าเป็นถ้วยกระดาษก็เอาทิ้งได้เลย ใส่ถุงดำอันนี้นิมนต์นะครับเพราะว่าเอามาปฏิบัติอย่างนี้นี่ก็ได้เหมือนที่เขาอยู่ที่วัดของเราเขาอยู่ที่วัดนี่เขาต้องมีเนนอุปถากจะกินจะอย่างหาเนนเอานั่นมาเนนเอานี่มาหาขยมแต่ว่าเขามาอยู่อย่างนี้นี่เขาบะมีคนอุปถากคือสาระบดโดดเดี่ยวเอาสิ่งที่มันเป็นภาระทั้งหลายบริโภคความกังวลทั้งหลายเขาเอาออกทุกคนเอามาอยู่ด้วยกันนี่เขามากันช่วยเหลือตัวเองหมดเลยวันนี้ซักผ้าคนเดียววันนี้เพียวครัวคนเดียวใครอยู่ที่ไหนนอนที่ใดก็เพียวที่นั่นอันที่เป็นส่วนรวมนั้นเราก็จะช่วยกันยังงานครับอาจารย์ อาจารย์ครับ พนม ครับ ถ้าจะไปปิดก็มันกำลังออนแอร์อยู่ไง เตียนเนี่ยก็เตียนขอใครได้ ครับ กำลังออนแอร์อยู่อย่าไปปิดไลน์ ครับครับครับ เตียนรักษาปูทองชุดเนี่ยเตียนที่เพิ่มอันนี้เอาใจวันสุดท้ายเป็นบ่ได้แต่ตึงวันนี้เขาก็เอาเตียนที่เปิ้นเอามาตานนะเตียนที่เพิ่มที่เปิ้นเอามาตานเขาก็ฉลองศรัทธาเขาก็จุดปูจาพระเจ้าเย็นแต่ว่าวันสุดท้ายวันนี้ขอนิมนต์กับเด้อครูบาท่านอาจารย์สีมื่นถ้าว่าท่านได้ปิกวัดวันนี้ก็ไปภาระธุระขออนุญาตปิกวัดก็เอาเตียนติดมือมาตุยเนาะได้ใจวันสุดท้ายของตัวลงแดงด้วยนะเตียนนี่ได้ใจจุดวันที่12วันที่เราจะบรรจุพระธาตุบรรจุวัตถุมงคลแล้วก็สัตพันธ์แห่งได้ใจ2 ชุดก็เดี๋ยวลองประสานกันดูเนาะอาจจะมีใกล้ๆหิมชุดน้อยนะชุดน้อยเอาชุดใหญ่ก็ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้มาวันนี้วันที่8ก็เหมือนจะมีคนแจ้งความประสงค์เรื่องพัฒหารมันพวกก็เป็นพี่น้องทางเมืองฝางแม่อ้ายอย่างพวกก็จะมาญาติโยมเพิ่นไก่ไปไก่มาเพื่อก็จะมาแต่กี้นี่ก็มีมาละหนึ่งคณะ1 โมงส่วนพระที่ญาติโยมจะมาบรรจุนั้นเพิ่นแบ่งเพิกนึ่งเป็นพระผงนะแห่งเพิกนึ่งนี่จะเป็นเหรียญต่างๆเหรียญต่างๆก็คือเป็นเหรียญทองแดงทองเหลืองเป็นทองสำริดเป็นอย่างที่เพิ่นเป็นเหรียญของพระเถระนะเหรียญหลวงปู่แหวนเหรียญหลวงพ่อคูณอย่างมื้อนี้เพิ่นแบ่งเพิ่นถึงเขียนป้ายติดไว้หั่นเด้อญาติโยมถ้าญาติโยมมาก็ปูจา19 บาทนี่ได้พระผง3 องค์แล้วเขาก็ไปใส่เพราะว่าเขาจะบรรจุเจดีย์3 องค์โดยตุง2โดยสุเตต1แต่กี้มีคนโทรถามตุลุงว่าใครได้เอาไว้เป็นที่ระลึก
ปุ่นไปจองพระเจ้าสีสองเมืองปุ่นน่ะส่วนที่เป็นพระรอดนี่บาอนุญาตให้เอาปิกบ้านนะ ที่อนุญาตให้เอาปิกบ้านคือพระเจ้าสีสองเมืองปุ่นน่ะกับพระแม่นางแก้วเพราะว่าพระรอดกับพระคงนี่เจตนาเขาจะเอามาใส่บรรจุที่นี่หมดถ้าเขาคือญาติโยมปุจจาพระรอดพระคงก็เดียวพระเจ้าสีสองเมืองกับพระแม่นางแก้วจะค้นนะมั้ง เนาะอันนี้เขาเอาพระเจ้าสีสองเมืองเอาเหรียญพระเจ้าสีสองเมืองนั้นเป็นที่ระลึกเพราะว่าเปิ่นทำรุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นเดียวแล้วก็รุ่นสุดท้ายเลยหนึ่งเดียวนะรุ่นเดียวแล้วก็รุ่นสุดท้ายนี่หมายถึงรุ่นของหมู่เฮานี่นะเมินบอกว่าหมู่เฮาเสียงจูบเสียงเก่นหมู่เฮานี่เมินลูกหลานเขาจะคิดทำเห็นกับพวกคงจะเห็นเป็น100 ปีพุ่นนะญาติโยมเนาะเห็น2,665พุ่น2,666 64เดี๋ยวนี้2,564เห็น100 ปี2,664เห็น100 ปีคือคนรุ่นนั้นมาสร้างรุ่นที่สองเอาดีกว่าเนาะเดี๋ยวนี้รุ่นเอานี่เอารุ่นหนึ่งรุ่นสองนี่เห็น100 ปีก็ได้ครบ100 ปีเห็นคนโอ้หมู่เฮาที่มาเข้ากรรมนี่มดเป็นเต่าเป็นนี่เป็นหมดแล้วเนาะคืนสู่ดินหมดแล้วเนี่ยไปเรียบร้อยน้ำสู่น้ำไฟสู่ไฟลมสู่ลมดินสู่ดินนะอีก100 ปีคนรุ่นนั้นมาสร้างรุ่นสองแต่ช่วง100 ปีนี่เพื่อไผ่แปลงเตื้อเพื่อเหรียญรุ่นหนึ่งนี่กุมไป100 ปีแห่ง100 ปีที่เขาได้นึกถึงนึกถึงโอ้รุ่นนั้น100 ปีก่อนมีไผ่มีตุลุงแดงเป็นต้นแค่100 ปีนั่น2,664แห่ง100 ปีตุลุงแดงมีไหนครับไปอยู่ถ้าอยู่แบบนี้ได้แปลงเหรียญออกเหรียญนะตอนนั้นอายุ200 ปลายแล้วก็ญาติโยมเขาก็จะได้ร่วมคิดทำนะที่เขามาทำกันนี่ก็เอามาสืบกำกึดที่ครูบาอาจารย์เปิ้นกึดไว้แล้วก็เอาก็มากึดต่อสานต่อฝ่ายมาน้อยก็ญาติโยมประเด็นนี้หลายคนเพิ่นจะใส่บาตรก่อท่านพระครูก็ตามใจญาติโยมถ้าญาติโยมจะมาถ้าฟันฝ่าความหนาวได้นะก็โจนเนอะใส่บาตรนี่7 โมงถึง8 โมงนี่นะถ้ามีไผ่หมู่เฮาก็ฉันกันเรียบร้อยพอดีก็ตึมมีปัญหาเทวดาเพิ่นมาปล่อยให้กันขนาดปัจเจ้านี่เนี่ยบัดเจ้ได้บอกได้อย่างนะโยมตีสี่ติ้วข้าวต้มมาแล้วติ้วข้าวต้มมาอยู่บ้านโฮงอยู่ปุ่นแม่กาสันปะตองอยู่กันร้องขุดปุ่นนะดุท่านประหลัดจำนันได้ปั่นกรสอบถามโยมอยู่ไหนอยู่บ้านโฮงอยู่หลับปูนอันนั้นอยู่สันปะตองโอ้ทุกเจ้าย่ำตันได้สวยหน้าเนี่ยโยมมาละติวมอก็ต้มกายตุลุงแดงตื่นเลยโยมติวเขาต้มมาขึ้นดอยมาก็โต7-8 คนจะไปพะเยาแล้วมาแวะตานข้าวต้มนี่ก่อนอันนี้เป็นฉลองศรัทธาเป็นถ้วยแรกก่อนถ้วยที่สองก็จะเป็นของพ่อกำนันอาจเด้อครูบาอาจารย์เบาๆเด้อก็ว่าอิ่มไปแล้วถ้าว่าอิ่มแล้วก็นิมนต์กดขี้โกก็ต้องมันลงกดขี้โกเพี้ยวหันเพี้ยวนี่ต้องลงสักหน่อยเดี๋ยวพ่อกำนันอาจเพิ่นจะมา7 โมงช่วง7 โมงห้ามต้องไว้เด้อพ่อกำนันอาจนะต่อไปตุลุงพร้อมแล้วก็จะเอาตังลุ่มก็ว่าตังบนถ้าเอาตังบนก็นิมนต์เทถ้าตังลุ่มก็
ลูกเนนเอาไม้ให้ตัวลุงลูกเนนนี่ได้เปิ่มเด้ญาติก่อนเขาแท้มาอยู่นี่น่ะเนนตัวนี้เนนตัวลุงใจติ๊กติ๊กอะถ่ายหูกาอย่างมีตัวเดียวแต่เดียวตัวลุงตัวนั้นก็เน้นตัวลุงตัวนี้ก็เน้นอ่ะตัวผมหม้อไอ้นะเนนนี่บุญจัดสรรนะอาจารย์วิศวัตเป็นส่งมาเฮ้อนี่ขอโทษในใจประโยชน์แท้ๆล่ะในใจประโยชน์มันพวกจะมีหมู่แล้วลูกเนนมันพวกจะมีหมู่แล้วเนนวัดพระสิงห์จะมา3-4 ตนจะได้หมู่แล้วจะได้เจ้าหมู่ศรัทธาจะมากับขันแก้วทั้ง3เพิ่นก็ตั้งไว้น่ะขันศีลขันน้ำตาลยำข้าวตอกดอกไม้มาตัวยเอามาใส่ขันแก้วทั้ง3เสร็จแล้วก็ปูจาพระส่วนเหรียญนั้นบ่ใช่ได้เด้อน่ะไปได้ปุ้นมีนาอันนี้เพิ่นให้เฮาตั้งใจบุพเจตนาช่วงคณะที่เอาจองก็เหมือนเอาผูกใจกันไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจมีน้ำใจยึดใจกันไว้จองไว้ก่อนว่ามีนาบุญเราจะได้รับเหรียญตั้งแต่วันที่19 มีนาเป็นต้นไปอันนี้แจ้งบอกล่วงหน้าเอาจะเอาเป็นที่ระลึกก็คือเอาเหรียญพระเจ้าสีทรงเมืองกับเหรียญเป็นนางแก้วอย่างเดียวครัวที่เราบูชาในวันนี้ก็เอาจอมในหม้อหมดเลยบาอนุญาตให้เอาพริกบ้านเนอะถ้าเอาพระรอดพริกบ้านก็เดียวพระเจ้าสีทรงเมืองเคิร์นหรือมั้งก็ได้พระรอดมาแล้วรู้อย่ามาเอาเหรียญแถมนี่มั้งเป็นพระรอดพระคงเป็นผ้าองค์ขาวๆอย่างนี้บูชาแล้วก็เมื่อเอาใส่องค์ใส่หม้อคนเดียวเลยเนอะญาติโยมเนอะตั้งวันนี้เป็นต้นไปลูกเล็กเด็กแดง19 บาทญาติโยมได้3 องค์เกิดว่าเราไปกินเสี่ยงนักหรือนี่เนาะโอ้ปุรีซองอะไร40-50เอาไปกินอย่างอื่นนะพอพิซซ่าถาด100 ป่ายกินแล้วเขาก็ทายกว้างแมลงแต่ว่าพระที่เขาบรรจุในองค์เนี่ยอยู่กุ้มเจ็ดเลยอยู่กลุ่มเจ็ดเลยเนี่ยเนาะดังบนพร้อมแล้วนิมนต์เลยครับนิมนต์เลยครับผมเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมช่วงเจ้านี้ทำกรรมเนาะปล่อยมาตัวน้อยแต่ว่าเจ้าก็บ่เจ้าแต่ว่ายิ่งปล่อยมาอากาศเริ่มจะหนาวมาเรื่อยๆเนอะแม้แต่กลางวันก็ยังหนาวอยู่ถ้ากลางวันนี่เราตากแดดก็ดูว่าร้อนเราอยู่ห้องก็ดูว่าหนาวก็มันจะมีอยู่2 ภาค2 ระบบ FM และ AM อันนี้ก็ได้ปั้นเวลาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเพื่อจะได้ไปฉันข้าวต้มตัวลุงก็มาอู้เอิญไปนะได้สลับสับเปลี่ยนกันไปในวันนี้ซึ่งก็จะเป็นเจ้าแรกของการเข้ารุกขมลกรรมปฏิบัติธรรมของพระเจ้าประสงค์องค์อุบาสังฆะที่มาแต่ละทิศแต่ละที่แต่ละทางนะมาจากจตุรทิศทั้ง4มาแผ่วเจียงของบุญมาไก่แล้วก็โดยเฉพาะก็ตามเวียงป่าเป้าดอยสะเก็ดดอยหล่อละปูนได้มาเป็นเนื้อนามบุญให้ศรัทธาญาติโยมเด้อนี่เพิ่นก็มีอยู่3 อย่างมาด้วยจิตอาสามาด้วยจิตฮักหรือว่ามาด้วยศรัทธานะมาด้วยศรัทธามาด้วยความเสียสละแล้วก็มีความมุ่งมั่นในเจตนาที่ว่าสืบต่อเจตนาครูบาอาจารย์สืบกำกึศยึดเจตนาแล้วก็เสริมสร้างศรัทธานำพาประชาชนตั้งนี่ครับพี่ตอนนี้ขยับหน่อยผู้บริจาคซึ่งตั้งแต่ตอนเมื่อคืนมาแล้วเนาะจะถ่ายทอดเสียงให้พี่น้องได้ชมกันการปฏิบัติ
ทำเข้าลุกขมูลกรรมจิตอาสาในครั้งนี้เนาะครูบาอาจารย์เปิ้นก็มากันนักกันหลายจะมาวันนี้แถมแต่คืนแล้วนี่ก็ซึ่งคณะปัจจุบันก็มี11รูปอยู่โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทันพิทักษ์ครูบาแดงเนาะเปิ้นก็ได้มาเป็นเป็นการประธานสงฆ์นะแบบนี้นะแล้วก็มีครูบาอาจารย์แถมระดับด็อกเตอร์ก็มีด้วยเริ่มถึงดีด้วยปอโทอยู่แต่ความรู้ระดับด็อกเตอร์ท่านพระอาจารย์อรุณไปที่ไหนถึงเป่งลึง อรุณแปลว่าแจ้งอะไรเป่งลึงเนอะเปิ้นได้เป็นเลขาเก่าครูบาหรือว่าตุลุงทองต้นตำรับรุ่นจบนะแต่ว่านี่ตุลุงก็ไปกับท่านพระครูไปรับเปิ้นโอ้วัดเปิ้นนี่เปิ้นแปลงลงศพตาให้คนยากไร้โดยแล้วก็วัดเปิ้นนี่ปนแต่ว่านี่ไปจิตอาสาจิตอาสาอันที่เปิ้นเป็นชุดเหลืองเปิ้นมาเพียววัดเพียววานะเปิ้นมาตลอดด้วยบางทีก็ตั้งงานส่วนหนึ่งหน่วยราชการนั้นมาหน่วยราชการนี้มาครูบาคำมูลเนาะลูกศิษย์กุฏิของครูบาทองครูบาคำมูลนี่ประกฏเทศตุ๊จกเหมือนกันนะแต่ประเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ได้ออกงานดีแต่ว่าเปิ้นก็อยู่กับวัดกับวาไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายอยู่อันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะครูบาอาจารย์นั้นนี่ก็เปิ้นก็มีภาระธุระปฏิบัติศาสนกิจกันไปอย่างที่เปิ้นมาเดี๋ยวเนี่ยนะบอกว่าจะเป็นทั้งทีมงานเนาะทีมงานถ่ายทอดเสียงต่างนอกสถานที่นะโดยมีตุปินงเป็นนำทีมมาอาจารย์สมัครนะอาจารย์สมัครนี่ตุลุงบอกคุณหน้าคุณตาในมือถืออยู่เหมือนกันนะก็มาป้าตัวจริงเสียงจริงแต่ว่าป้ากันเมินรับนะเพื่อก็จัดรายการธรรมะคลายเครียดที่คุณโยมพิสมัยได้จัดแล้วก็ตั้งท่านพระอาจารย์สมัครนี่เพื่อนก็อยู่ที่ห้องส่งเลยกันแล้วก็สร้างบุคลากรน้อยมาแต่ตัวเรื่องลูกเนนเนาะห้องเขี้ยวห้องไวด้วยนี่นะพูดถ่ายรูปจะดีแต่ว่านี่ก็เนนรัตนี่นะเนี่ยสมณเณรรัตวิรัตแปลว่าเว้นดังนั้นก็ศรัทธาญาติโยมในวันนี้ก็มาสัมผัสอากาศหนาวบ้านพี่น้องหนาวเหมือนกันนะมีคนโทรมาถามตุลุงว่าหนาวก็ตุลุงเย็นเนอะเย็นหรือบ้านเอาแต่ว่าขยับอุ่นมาโดยชาวบ้านพี่น้องถามถ้าพุ้นหนาวก็ขยับอุ่นมาหน่อยแต่วันนี้ก็จะเริ่มหนาวแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมปล่อยมามันหนาวมาทิ้งๆซึ่งขณะนี้ก็6 โมงป่ายตะกี้ก็โยมเปิ้นมาทอดมาตามข้าวต้มจะไปปุ่นจะไปต่างงานไปส่งลูกไปเข้าโรงเรียนมหาลัยเนาะเอาข้าวต้มมาโอ้ยมันจะเลี้ยงคนเป็นชาวข้าวต้มก็ล้ำนะทุลุงบอกหางตองไว้คือพ่อกำนันตัวเองจะมีอยู่2 ช็อตกันฉะนั้นก็ขออนุโมทนาเนอะญาติโยมทั้งหลายแล้ววันพรุ่งนี้ก็ครูบาท่านเจ้า40,000โดยพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดสันกู่ทองนะแจ้งความจำนงมาเนี่ยอาหารทิพย์เนอะศรัทธาญาติโยมบ่ได้ซื้อบ่ได้หาเพิ่นมาด้วยบุญเรียกว่าอาหารทิพย์ของเทวดาเนาะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพากันมากินมาทานมาร่วมบุญกุศลกันนะได้กินได้ทานถ้าว่าตะกี้อาจารย์ท่านพระครูอภิวัตรว่าอันใครจะมาสั่งจองนะก็มาเรื่อยๆเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เขียนเบอร์โทรมาตัวเองหรอกนะมาสั่งจองแล้วก็สำหรับพระรอดพระคงที่เขาจะเอามาบรรจุนี่ก็จะเขียนติดเนอะพระผงอยู่ตังใดแล้วก็พระเหรียญอยู่ตังใดก็จะมี2 เพิกก็เอามาใส่เจาะใส่ข้าวเจาะใส่หัวโมทนามีอยู่3 องค์3 องค์ก็3มัน3 รายการด้วยนะ
เพราะฉะนั้นก็มาปูจา19 บาทนะจะเอาตามเผื่อลูกบรรทุกเผื่อลูกเผื่อหลานที่เขาได้มาก็ได้นะเอาเผื่อน้ำมันเจ๊แปลง19 บาทหาไงก็ได้เด้อสถาเด้อถึงหาที่ไหนถึงก็ได้นะจากนั้นก็ได้ทยอยกันมาเนาะก็มีพ่อบุญธรรมสังคำฟั่นโอ้อันนี้ร่วมบุญข้าวต้มโดยเนอะร่วมทำบุญข้าวต้มโดยครับครูบาเจ้า40,000จำนวนแถม500 บาทในวันพรุ่งนี้ด้วยโอ้ขอบคุณพ่อบุญธรรมพ่อบุญธรรมแม่รัตนากันเนาะสังคำฟั่นบ้านรัตนาโอ้ขอบโป่งน้องเนอะสดาเนอะพี่น้องสดาโป่งน้องนี่เปิ้ลนิสัยบุญเราได้พ่อบุญธรรมแม่รัตนาสังคำฟั่นนี่นะบ้านโป่งน้องเปิ้ลทำฟังตลอดเนาะแล้วก็โป่งน้องทำคุณแม่นิดอีกอะแม่นิดมานู่น นี่ก็โป่งน้องเหมือนกันนะแม่นิดเปิ้ลจังโทรมาอยู่ไปตังปูนเนาะครับพี่น้องตังดอยสักเก็ตก็ดีนะเพิ่นไปตังแม่แสงจันทร์สมลูกแม่ยายปันก่อนยายคำปันก่อนเนาะตามงานป่าคาแต่นั้นก็ฟังกันนักกันหลายเนอะโอ้ไปตังสันกำแพงก็เนาะสายบุญตังแม่บุญยวงแม่น้อยบุญยวงแท่พันแล้วก็แม่จันสมพันสมบัติ อันนี้วันนั้นเพิ่งกมากำเนาะเพิ่นเอาแคปมาแจกแต่ว่าแคปนี่มันเป็นภาษายองแล้วไปบางทีเพิ่นอาจจะบอกรองเท้าเพิ่นเอารองเท้ามาถวายให้สวาธุเจ้าแล้วก็เอาแคปกีบนะรองเท้าแตกต่อมาด้วยอันนี้ก็สายบุญเอาเนาะโอ้ศาลาก็ดีพระธาตุก็ดีก็ได้รับความอนุเคราะห์เมตตาหลายฝ่ายผ้าห่มกันหนาวแถมคุณแม่เนี่ยก็เนี่ยคุณโยมสุมาลีใจตาก็นี่อันนี้ก็ฮับแผ่เจ้าฟ้าปั้นลมคุณอาตังอย่างเขาเนี่ยเพิ่นฮับไปทางคุณแม่การดาศรีเลศอันนี้เพิ่นเรียกว่าวงธรรมจักรหลังพระประธานโอ้งามดีเลยพระพุทธรูปเจ้าอันนี้ก็เปิ้นปานเปิ้นแปลงเป็นพระเจ้าปูนด้วยญาติโยมงามเหมือนมันติดคำนะเหมือนเป็นติดคำเพราะฉะนั้นก็สดาญาติโยมก็มาชมบารมีสัมผัสบารมีได้แต่เดี๋ยวนี้ทางพระธาตุเจ้าเจดีย์ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะตึงงานวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระธาตุดอยสะเก็ดนี่แล้วแต่ว่าถึงค่ำถึงมืดเลยสลากว่าบุตรต้มเจ๊ปุ๊บหมูสักคำเนาะทุกลุงโอ้จะได้ต่อไฟไงโดยเอาจดแล้วนะสลากช่างฝีมือเพราะว่าหลืบจันมันนักนะสำหรับพระธาตุเจ้าเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะเมืองเชียงใหม่จำลองมามันมีโค้งโบกว้างโบหงายมีเหลี่ยมมันนักจับเหลี่ยมมันนักแล้วก็ทางพระธาตุดอยตุงนี่เปิ้นห่างดอกเปิ้นห่างแล้วก็งามดีนะลายเหลี่ยมเปิ้นห่างดีนะก็เปิ้นจะมีช่องระหว่างตำบลมีกวงหน่อยเนาะเปิ้นก็จะเอาบรรจุยังพระบรมสารีริกธาตุวันที่12คือเขาก็เริ่มมาเนาะจะได้ทำพิธีในวันที่12แล้วก็เดือนที่12ก็คือเดือนธันวาแล้วก็เวลา9 นาทีด้วยโอ้อันนี้ก็หาบดีนะเจ้าภาพใจของเราเนาะมหารัตนอุบาสกคุณโยมเชิดธงกิ่วแก้วแล้วก็คุณแม่จันฟองกิ่วแก้วโดยพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลจะได้มาเป็นเจ้าภาพใหญ่ในวันนั้นโดยเนาะในวันนี้นี่สนาญาติโยมครูบาอาจารย์ที่เพิ่นแจ้งความจำลองมาก็จะมาเพิ่มเติมแทนเนาะโดยเดี๋ยวนี้มี11ก็ให้มันเกิน20ถ้าเกิน20นี่หาที่นอนจะว่าก็ได้เด้อก็เพราะว่าฆราวาสญาติโยมก็มานอนโดยพ่อก็มีขอบคุณทาง
ตุลุงเล็กเนอะตุลุงเล็กนี่ก็เป็นผู้ที่เพิ่นเอาน้ำยามาต้มสมุนไพรน้ำยานะแก้แปดดังเจ็บแอวเจ็บหลังล้างไตนะโอ้ตุลุงก็ไปอุ่นเครื่องในไปจิบมาแล้ว อาศัยหึงไฟด้วยแล้วมันมียาหอมยาลมด้วยเนอะถ้าว่าใครไปปูจากับตุลุงเล็กก็ไปปูจาได้ลมลมหาวลมขึ้นเบื้องบนขึ้นเบื้องต่ำนี่นะลมเบื้องต่ำมันเป็นลมให้รับให้นอนเนื้อต่างหน้าจักยุกยักก็ไปปูจาไปปูจายาหอมยาลมตุลุงเล็กโอ้นี่เปิ้นนักล่ามากันเนอสถามอยาตมนี่นะไปแผ่วพุ่นน่ะเจียงแสนผู้ไหนดูเปิ้นอู้น่ะไปอยู่เจียงแสนเปิ้นเข้าปริวาสถ้าว่าครูบาอาจารย์นิมนต์มาก็ไปเนี่ยจิตอาสาเนี่ยไปแผ่วพุ่นน่ะวัดเนี่ยก็ตังตาตอนพุ่นน่ะทุก หลวงตาเล็กหลวงตุลุงเล็กเขานี่ไปโมดเนาะตอนนั้นก็สถานตะกี้ก็ไปสนทนาธรรมกับตุลุงประดิษฐ์ที่เปิ้นมาแต่คืนนี่น่ะโอ้ยโชเฟอร์ก็เผื่อไปเผื่อบอดเพิ่นลุกจากเชียงของมาไปส่งเชียงใหม่เพราะว่าจะมาที่นี่อ่ะ เอาเผื่อไปเผื่อบอดเพื่อไปถึงเชียงใหม่โอ้เลยจ้างรถนั่งรถมาถึงกลางมาถึงค่ำถึงคืน ตุลุงก็ไปถามที่หม้อน้ำยาเนาะตุลุงแต่ก่อนตุลุงเคยเป็นบวชโอ้เป็นว่าได้28ภาษากันวันนั้นบทเป็นเนรแล้วก็บทเป็นสวดพระเจ้าได้28ภาษากำลังซื้อมาได้ปีปลายอยู่แล้วมาบทรอบ2ได้5ภาษาแล้ว อันนี้บ่เสี่ยงบุญพระเหลืองยักษ์เนาะมาบทรอบ2ได้อยู่5ภาษาก็บอกตุลุงว่าก็รู้ถ้าอย่างใดก็จะไปอยู่ที่วัดอื่นวัดไกลก็นึกถึงวัดพระธาตุดอยน้อยเป็นวัดแรกเด้อนี่นะไปอยู่ด้วยกันพุทธบ่อยพุทธิว่ามัน3 หลัง 4 หลังก่อนเนี่ยทั้งใดก็ขอของแท้ไปอยู่นั่นน่ะทุก แต่ว่าเพิ่นก็ยังจากที่วัดที่เก่าเพิ่นอยู่นะก็อันนี้เป็นผู้ที่มุ่งมั่นที่ในการจะทำคุณประโยชน์แก่ส่วนรวมเนาะขนาดว่าเพิ่นฟังจากคลื่นเราได้เพิ่นอู้กันว่าฟังจากวิทยุน่ะเลยมาตามเสียงเขาแล้วนี่มาเขาหลังที่เขาแล้วนี่ก็มาปะพี่อ้ายเนี่ยก็นี่เพิ่นอยู่บ้านทาพุ่นนะบ้านทาหมื่นเข้าเอาอีป้อมาด้วยนะป้อเพิ่นสักอายุ80เหมือนกันขึ้นดอยบ่ได้มาตามเสียงนี่หรอกแล้วก็พี่อ้ายเพิ่นขึ้นมากันเนาะอย่างก็ลืมไปละเพิ่นก็เอาตามาตัว ลงรถมาได้อยู่ไอ้ถึงลูกบ่เพิ่นมาตามเสียงแต่ว่าถ้าเฮาจะขึ้นก็เอาขึ้นทางเปิดทางวันตกไปเด้อมันจะเลิศไป มันจะเลิศไปก็คือมันเจอเนี่ยถ้ามาทางสายทางพี่นี่มันตั้งกันหน่อยเจนก็ต้องมีจับลาวเลยหลวงพ่อมานิด ไม่ถามครับลุง ครับ ลุงเล็กไปอยู่กับลุงนะครับ ตุลุงเล็กเพิ่นมาเข้ากรรม พวกสมายาต้มเนอะลุงเล็กกุญคอดไม่เข้ากรรมด้วยกันที่เขาเรียกว่าก่อฝนก็ฝนล้มก็ล้มหนาวเจ้าลุงแดงครับตัวตอนนี้ก็ปานสูงเนี่ยขึ้นดอยถ้าถึงขึ้นดอยจะขึ้นที่ฟ้าเนี่ยจะขึ้นฟ้าลุงมาหน้าท่านครูโจรนาเนาะครับวันเนอะวันเองอ่ะหนาวสู้ได้ฮ้อนสู้ได้ลุงเล็กเตรียมงานมาแล้วนะขอโทษคนรู้ได้สิจะได้ติดน้ำยาต้มลุงเล็กมาแข่งไปขึ้นดอยได้เป็นหม้อหม้อจะใหญ่หม้อหรือ หม้อใหญ่หันไปว่าอะไรเจ้าลุงเล็กนะประเมินว่าไปชอบวันหนาวดูเงาไปประเมินวันก่อนถ้าหนาวสู้ได้ไปเลยถ้าหนาวสู้ได้แต่หน้าห้องแต่กองกดประปานนอกเดี๋ยวถ้าเตียงจะออกไปถ้าปลาดินมันมืดอยู่ขอบคุณข้าไว้ค่ะภาษาพ่อครับเห็นว่าหลวงพ่อมานิดต้นหัวใจตุลุงเล็กดีเนอะต้นโพมาแจมก็มาติดน้ำยาได้นะน้ำยาเพิ่นพวก
แก่เจ็บหลังเจ็บแนวให้กับตัวยาต้นบอกว่าปวดตรงนี้สองเท่ารากจางดูฟังตัวยาอ่ะสองเท่ารากจางขี้เพียลูกก้อนดูตัวยาเพิ่นแองนะอันนี้พระครูหินลันเนี่ยฮะท่านครูบา40,000เพื่อนมาเนี่ยพระครูหินลันเนี่ยเดี๋ยวมันแน่นอนจดมาใหม่เนอะต้นหอมถึงปังเนี่ยครูบาแดงมันรู้จักดีเนอะตุลุงแดงหรือว่าท่านพระครูชลทานพิทักษ์นะเพื่อนมาคือโยมนางนิดหน่อยแสนอ้ายบอกว่าอยู่บ้านใดพวกทำบุญมากับพระธาตุเจ้าสี่สองเมืองจำนวนแบบ200 บาทเนาะแล้วก็มีแต่ว่านี่เดี๋ยวกันแม่คำแดงกองทำเจริญพรแม่อยู่ไหนอยู่เมืองฝางเจ้าอ๋อแม่อย่างเขา นี่อย่างก็บอกว่านะลืมชื่อนะ แม่จงดีครับคุณแม่จงดีอ่ะเจ้าหนาวขนาดเนื้อเมืองฝาง15 องศาโอ้หนาวแต่นี่น้อยนี่เหมือนว่า16นี่นะท่านพระครูว่าตะกี้อ๋ออันจะสู้ได้เนาะก็มันพอดีอ่ะแม่มันก็พอดีหนาวอยู่นั่นหนาวกันเฮาอย่าเดินขึ้นไปก็จะอบอุ่นเพราะหนาวนักเนาะได้ออกเพลงน้อยเดินขึ้นวันพุธนั่นแม่เขาจะไปนะเจ้าจะมาวันพุธวันที่8แล้วที่9เนาะแม่โบพัดเขาก็จะมาตุยคณะของคุณแม่โชคดีเชื้อกันทาจะมาเนาะมาตู้เนี่ยว่าลำกันนะ3 ตู้3 ตู้ครับตู้3 รถตู้นะไปนั่นเนี่ยนับไปโอ้ดึงมาไหวเลยเอาถังมาฝากไปจองพระนาเป็นสลุงใหญ่พวกเนี่ยเดี๋ยวไปมาได้มีที่ใส่เป็นเริ่มนะแม่เด้อมาสอดด้วยเจ้ากับไว้สาเจ้าขอบคุณแม่เด้อเจ้าสาธุคุณแม่จงดีเชื้อกันทานะอันนี้สายบุญจากปูนเมืองฝางเด้อพ่อน้อยบุญปั่นก็จะมาด้วยกันฮะนะแม่ใส่ลุงเขาเนาะใส่ทางเมืองฝางเนี่ยเพิ่นกินเพิ่นตาดีนะก็กล้าที่สายบุญของคุณแม่จงดีนี่เป็น5-6 หมื่นมูลค่ามาลงที่นี่นะเพิ่นเนี่ยเป็นชุดเนี่ยเพิ่นมากันหลายสายโดยเฉพาะก็เป็นตัวแทนหลวงพ่อโดยหลวงพ่อใหญ่เพื่อจะมาวันที่11เนี่ยเพื่อจะเอาของมาฝากนี่ก็ต้องขอขอบคุณเนี่ยสายบุญทางเมืองฝางแม่อายก็ทุพี่จ่าน้อยหรือว่าท่านพระอาจารย์อำนาจจะปาสัทธามาแถมลำรถหนึ่งแล้วก็พี่น้องทางแม่อายบ้านป่าแดดตำบลบ้านหลวงอำเภอแม่อายแม่จันฟองห้องสิบเนี่ยนี่ครับตอนเดียวปักตอนนี้ขอไว้สามาขอบคุณบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูเฮลันสุภาธาดาเนอะเปิ้นวัดอยู่วัดไม่ห้อยเงินอำเภอดอยสะเก็ดเนอะร่วมบุญมาจำนวน1,000 บาทเนอะขอบคุณนะครับหลวงปู่ตุ๊อุ้ยเอาเนอะหลวงพ่อคุณปันปุญญธรรมโมแถม1,000 บาทวัดแม่โป่งเนอะดอยสะเก็ดเหมือนกันโอ้ขอบคุณเนอะครับเนอะก็ขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมครูบาอาจารย์เนอะที่เปิ้นได้ร่วมบุญกุศลมาเมตตาปรมีธรรมหลวงพ่อท่านพระอาจารย์พระครูหิรันสุภธาดาวัดแม่ห้อยเงินเนอะได้ดอยสะเก็ดนะแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงปู่ทุกอุ้ยเขานะหลวงปู่บุญปันปุญญธรรมโมวัดแม่โป่งนะร่วมบุญมาถึง1,000 บาทประเดี๋ยวนี้เพิ่งก็ฟังอยู่เพิ่นฟังอยู่นะเพิ่นหอมมาตบาแล้วผมขอบคุณนะแต่1,000 บาทเดี๋ยวพระครูแดงจอมหยิบเลยเนาะในช่วงนี้โอกาสนี้ก็ขอบคุณนะครูบาอาจารย์เนาะท
ทำบุญออนไลน์อย่างนี้ก็ได้เนอะสดาเนอะทำบุญออนไลน์ออกไปก่อนนะออกไปก่อนเนี่ยตุลุงเนี่ยออกไปจะหลายแล้วก็ต้องใช้มีแล้วนะเนี่ยเนาะวินงก่อฮองมาแล้วก็แม่คำแดงลองทำกันหน่อยที่เพิ่นว่าแม่อย่างก็ที่เพิ่นมาทำบุญตุลุงก็ใส่ไปแล้วฝากทำบุญมาแล้วก็แม่หลวงนั้นพูดกันเนาะแม่พลอยมณีเขาแม่พลอยมณีแล้วก็พ่อหลวงทวีกับพุ่นเพิ่นก็หอมบุญมากระเดือนเนอสดาเจริญปอน ครับท่านพระครูขันตุลุงผมกำลังสีทางเรื่องบอกเต้า โอ้เจริญพรพระกำนันสีทานเนอะมันถ้าไปขวาไม่จะขึ้นไปเพราะว่าอันแต่ว่าเตรียมมันนี่ละหมดครับเตรียมผ้าที่จะบรรจุทั้งนั้นเนาะดีกว่าแล้วก็จะไปวัดเดียวผมห้าพระหน้าที่ทั้งบ้านเสร็จแล้วอาจจะขึ้นไปวันนี้จะขึ้นไปถึงวัดนะครับถ้ามีเวลานะแล้วกลับมาถึงวันกับพ่อกำนันครับผมมันพระครูมั่งว่าขันตุลุงมั่งว่าแล้วมาตัวท่านพระครูนะโอ้ครับมีแบบหนาวเนอะเรียกเป้านะหนาวเลยหนาวเลยบ้านเฮาพวกกันเด้อครับผมนมัสการเพื่อนจะไปจองเหรียญอยู่เหรียญนักแก้วแล้วก็เหรียญภาษีสองเมืองแล้วก็จะเก็บที่ใส่ซองไว้เนาะครับเนาะครับผมก็ถ้ามีเวลาจะขึ้นไปแล้วก็เตรียมผ้าที่จะบรรจุพระธาตุหมดนะครับดีขอบคุณพระกำนันมากๆเหมือนร้านนะครับหนาวมากนะพี่เปิดนะครับผมสวัสดีครับพ่อกำนันสีทานเด้ออันนี้ก็สายบุญเด้อเพิ่นก็เคยมาทำบุญกับตุลุงโดยขอบคุณพ่อกำนันเด้อก็เดี๋ยวเพิ่นจะมาเนี่ยถ้าว่าพ่อกำนันมาเนี่ยก็หมายความว่ามันก็ตึงอุ่นมากเพราะกันนั้นว่าหนาวก็ไว้หรอกก่อนพ้นหนาวสักเท่าใดนะเนาะโอ้เข้ามาใหม่ด้วยใส่ก่อนเจ้าไว้ซาเจ้าตุลุงขอยองน้องหมูเด้อเจ้าเมซิดาเลยเจ้าเมซิดาแต่ว่าก็เลยมีคนมาฝากท้องข้าเจ้าเนี่ยเจ้าเป็นคนเจ้าเกี่ยวเป็นจันทร์ว่าประดมบำรุงวัดพระธาตุมองที่ต้องมากันต่อร้องเลยเนอะเจ้าสาธุดีแล้วขอบคุณหลายเนอะสาธุเจ้าแม่สีดาเนอะอันนี้เพิ่นจะบวชลูกเพิ่นตัวนะเพิ่นจะเป็นสาธุเจ้าบวชลูกเพิ่นตัวแต่ฟ้าก็อยู่นี่วันค่ำเนอะแม่สีดานี่แล้วแม่สุมาเนาะแม่หลวงสุมาลังกาพินเพิ่นก็หอมบุญมาโดยแล้วก็แม่บุญพินอ่ำคดได้ยินแล้วก็เพิ่นตัดสัญญาณแล้วก็แม่บุญพินอ่ำคดจากโรงพยาบาลลานาโดยเด้อขอทำบุญเป็นอย่างไปหลายท่านที่เพิ่นเอิ้นมาโทรมาก็ทำบุญไปก็ต้องขอบคุณเนาะสายบุญทั้งหลายขอบคุณพระกำนันสีทานด้วยเด้อพระกำนันก็ตู้หอมบุญมาจัดหลายนะทางทรายครับเนี่ยก็เอามาเป็นกระตักเป็นดำนะเพราะว่าเพิ่นมีร้านขายครัวด้วยแล้วก็พ่อบุญทำสังคำฟันนะโป่งหนองก็ทำบุญผ่านท่านครูบาเจ้า40,000ครูบาเจ้า40,000วันพรุ่งนี้พ่อจะเอาข้าวต้มขมเขาค่ะข้าวต้มไปขมไม่ได้ตุลุงกับก้างไปทางขมนะข้าวต้มเนี่ยวันพรุ่งนี้วัดสันกูทองนะโดยการนำของท่านครูบาเจ้า40,000หรือว่าท่านประหลัดจำนันสมาเนอะท่านประหลัดจำนันสุทธิโรหรือว่าท่านครูบาเจ้า40,000เปิ้นจะเอาข้าวต้มมาวันพรุ่งนี้เนาะจะไปลืมพริกแด้แจ้น้ำป่านะครูบาด้วยพริกแด้แจ้น้ำป่ามาโดยถ้ามันขาดอันนี้ใบตัด3 คะแนนว่าเล่นบ่ได้เนอะก็อย่าสดาญาติโยมเนาะเข้าติดเข้าเทวดาเนี่ยมาตามหน้าบุญนะแต่กี้นุ๊กพ่อจะไปส่งลูกเพิ่นไปเยาวันแว่มาข้าวต้มมานี่
มีจัดนักอย่างสดาไว้เลี้ยงสถาโดยเนาะก็เดี๋ยวของพ่อกำนันจะมาทำแล้วเนี่ยพ่อกำนันก็จะมาแถมตุลุงก็หางตองมาอยู่นะ หางตองมาอยู่เนาะเนี่ยกินตามหยาดน้ำเอาไว้หลวงหลายจักได้สบายเกิดสุขไปหน้าตานนักปรมีบุญจะเกิดขึ้นได้เมื่อเฮาเฮือตาเอาตานเข้าตานของตานบาทตานเฟื่องตานสลึงเจาะใส่เก้าเจาะใส่หัวโมทนายกมือวางสารมือไหวยกมือไหวไปมือสายกมือ10 นิ้วขึ้นตั้งวางคิ้วไก่เก้าเกศาอาหารวันตาขอบุญกุศลที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติโยมผลประบุญในวันนี้จงได้เป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งผลดลมานานให้ญาติให้โยมประสบแต่ความสุขความเจริญเนอะมีความสุขกายสบายใจได้พ้นจากภัยกายจากเวรแม่ครูลาวันก็บอกว่าตู้ลุงเขาอู้นี่เป็นลาวเจียงใหม่โมได้หรอก เจริญปอนเจริญปอนไหวสาลุงนั้นพี่นั้นสงคนเขาค้ำที่โดนนักเกี่ยวเว้ยพี่นั้นเขาโดนนักเกี่ยวมาตั้งเจียงไฮ้ด้วยกันฮะคนบอกมี3 ตัว มาตั้งเจียงเลยปางน้ำทุกมาน่ะเลยปางน้ำทุกปังพี่นั้นสบายดีเนาะดีกะก็ได้พี่ยังทำนะสมาชีโวทำไปโอ้ยินดีเลยพี่นั้นโทรมานะนั่นแหละด้วยยินดีเนี่ยพี่นันด้วยขอบคุณเดี๋ยวคุณนางการนะพี่นันด้วยยินดีด้วยดีใจพี่นันประสงค์พงหลักคนบ้านเดียวกันพี่น้องกันเนี่ยนะเป็นมาส่งน้ำใจได้ยินเสียงตุลุงก็เลยโทรมาขอบคุณพี่นันหลายๆด้วยเอาเจริญปอนไม่ครูอ่ะปินเล่าเจียงใหม่ไปไม่ครูลาวัน1 กิโลลมจางโอ้ยินดีต้อนรับเด้อแม่น่ะสว่างเขาจะแม่น่ะเช้าแล้วรายการปาที่ทองนะครับมาก่อเจียงใหม่พอแล้วเบอร์ทูหมดเลยใช่ไหมก็ตอบเลยเงินหมดเติมเมื่อกี้โทรไปมันหมดแม่นะโอ้ก่อนนี้เปิ้นสู่โน่เปิ้นแต่มีตั้งที่ชิ้นนี้ตาถือก็ไม่แต่เปิ้นสู่เนาะสู่คืนได้ทีมหนึ่งอ่ะที่ตุลุงโทรทีมหนึ่งมันจะไม่ได้เนี่ยเป็นต่อเป็นจังหวัดอำเภอหรอก12เนาะปากกันน่ะแม่โอ้ดีแล้วเพิ่นพิธีพลิกน้องปั่นแป้นก็เมื่อกี้นี่มันตุลุงเอาเปิดเสียงลำโพงนี่ไงเราจำใช้ไปซื้อหูด้วยปฏิสัยหมาตามอาจารย์ประครูอภิวัตแต่เป็นโจมาก่อนมานะรับไปฟันดีกันฟันดีจ้าโอ้ขอบคุณในหลายจ้าสาธุอันนี้ก็เป็นแม่ครูลาวันคุยคำในประโยชน์เมื่อกิโลเนอะอันนี้พวกตัวแต่งก้อนแต่งอย่างจัดเน็ตเปิดปินโคซบก็ได้แล้วก็ปินนั่นห้องเพลงนี่ก็ได้โมดเจริญปอนธ
ดูงาน โอ้โหเจ้าภาพเข้ามาแล้ว ไอ้ พ่อบุญธรรมสังคำฟันเนาะ ครับผ คน ม ที่ตู่ ก็ฟังเจ้าแล้วก็ สองนั่นเดี๋ยวไม่เดียวมานะ จะมาวันที่12เนาะ โอเคคิว ครับครับ เจ้าบอกกันวันจุธาตุวัน เนี่ย จุ ไอ้ก่อนเนี่ย คนอยู่ตู่ ว่าแต่ เป็นอย่างนั้น3-4 วันนี้มาอีกวันนี้ยังดีใจแล้วนะ ครับ แม่ครูละวันก็จะมาวันที่12เนาะ หนาวละเนาะเนาะ โอ้หนาวเนอะหนาวมายิ่งควายมากกว่ายิ่งหนาวทีเดียวเออ กองวันมอยาว หม้อน้ำยาตู้ลุงเล็ก ต้องเป็นกาดีเนาะ โอ้อุ่นดีนะอุ่นเครื่องในก่อน น้ำยาตู้ลุงเล็ก ก็ปะกันเนาะปอเนาะตะกี้กับประกาศแล้วเนอะที่หอมบุญอันข้าวต้มที่ครูบา40,000นะ เวลานี้เรานี่ออกไหม โอ้ขอบคุณป้อนนัก ด้วยกันเนี่ยเนาะ ช่วยกันเนี่ยกันโอ้ช่วยกันขอบคุณป้อนเนอะสาธุสาธุอันนี้ก็ขอบคุณทำสังคำฟังอยู่ตรงหนองเนอะขอบ พอ คุณ หม้อ เจริญปอน เจ้า แม่อยู่ไหนก็ ไม่ตาไม่ย่อยเจ้า แม่ทาน่าอยู่แม่ย่อยสันทรายบ้านแม่สมพัฒน์บ้านแม่เสียเพื่อน นักรายการต่าง ที่ลงจักอยู่ดอยนางแก้วพี่น้อง และทหารผู้ลุงเนี่ย มีหำหมดเลย พื้นนี่มีแล้วนะ โอ้ยดีไงอ่ะคุณลุงเจ้างามเลยคนบ่งาม มันมี แต่ใจดีนะ ถ้าไปข้าใจนั่นแหละรู้ นะยินดีแน่เด้อขอบคุณแม่ทานักเด้อ ถ้าไปกับไปมาได้ เป็นยังฟังวิทยุฮะเด้อฟังวิทยุฮะหน่อยนะยินดีแม่ทาเด้อแม่ทาแม่ย่อยสันทรายเจ้าสาธุเจริญปอน ยังไม่สาวเจ้าตะลง อันนี้แม่ เจ้าตัวเดินเจ้า แม่สายทองแม่สายทอง สาวนะ เราออกไหม ฮะ ได้ไปห้องนะขอฝากก้อนกุศลตะโกนนะเจ้า เอาเลย ภาพไม่มี เจ้าขออนุญาตนะเจ้ากุศลผลบุญมาได้ลบลีจะโงปลุกเก้าทุกคนเป็นเกิดไก่ฟ้ามหากุศลเป็นสภาวโยนที่ข้ามน้ำกว้างบุญกิจบุญการที่เขาได้สร้างเป็นดวงน้ำตาลจงเจ้าปังจงแดนอัตคันที่พระพุทธเจ้าออกไปจักเด็ดก็ติดนำที่ปัจจัยติดตัวเข้าไปจ้านี่กระจัดหน้าเป็นหอวิมานลอยอยู่ท่าน้ำพัฒนาเกิดไปป่าตัวหลวงจังไต่น้ำตื้นบ่บนแบบน้อยเสียบไห้ตัวใหญ่แท้บ่แพ้น้ำไหลจ้าหมูใส่ตายบ่สลอได้หันได้หูได้อู้ได้เขียนได้หำได้เหียนวิสัยแอ้งได้ไซปัญญามาปั่นหันสร้างให้กินต่ำดังมนุษย์มาโกงให้กินชื่อสิพระพุทธชุดจริตสู้ชีวีตุกจนยังไรจงรักไรศักดิ์ศรีหวังดาวความดีสืบไว้วันเป็นหน้าสืบไว้วันเป็นหน้านะตัวลุงยาว ขอบคุณเนอะจ้าสาธุแม่สายทองเนอะตัวแทนพี่น้องห้วยการเนาะก็เอิ้นประจำแม่สีจิตตาอินเผาเพื่อจะมาสั่งจองเหรียญนะฮะก็โทรมาที่ท่านพระครูเนอะขอบคุณแม่หมอล่าโดยโทรมาหลังไมค์ตะกี้เนาะแม่ครูล่าแม่หมอแสงล่านะเจริญพร เจ้าจะไว้สายเจ้า โยมอยู่ที่ไหน อ๋อยมอยู่วงอ่อนตะไคร่ค่ะ ที่เวียงป่าเป้าเนี่ยเนาะ เป็นอย่างที่ไหนครับ อยู่เวียงป่าเป้าโบกขอนบ้านของพ่อสมควรนะครับเนาะ เจ้าจงสุบรียตา โยมสุมาลีใจตานะครับโยมสุมาลีใจตาแม่นก่อน เจ้า ก็ได้รับแล้วได้พระนวมนะเพื่อนเราแจกทุกคนทุกองค์โดยดำฮกอันนี้เป็นการเต้นโยมจะมาเมื่อใด จะมาถึงเอามังคุดเจ้าเพราะว่าเจ้าไปจางไปติดถวายเพลต่อ จะมาถวายเพลงเลยเนาะ เจ้า ขอบคุณโยมสุมาลีเนอะ อาจารย์ที่จะ สาธุ ทำงานไปสิอันอย่างขอ เอา โยมเป็น ควา ส ม มา กัน ธิ เปลี่ยนแล้วพระภูมิมัน การสำเร็จ จากคนบอกกันเนี่ยนะ ก็ได้เลยได้ โย
เดี๋ยวขาซิก เนาะ เพื่อนไปพะเยา สาธุสาธุสาธุเลยเจ้าเนี่ยเนาะ อุ้ยก็ฟังนะอุ้ยฟังมาที่วันข้ามนะอุ้ยเด้อเดี๋ยวไปลืมกินข้าวงายเด้อไอ้กะเด้อเดี๋ยวไปลืมกินข้าวงายขอบคุณโยมสุมาลีใจตาเนอะสาธุก็อันเพิ่นไปตังตำพุ่นโดยเพื่อจะเอาของมาจัดหนักเด้อที่เพื่อจะมาวางศิลาฤกษ์เพราะฉะนั้นเอามาบรรจุพระธาตุนะบรรจุวัตถุมงคลคุณแม่จงดีเชื้อกันทาเขาเจริญพรแม่นางอวนกะโอ้แม่จันฟองบ้านน้ำต้นจะมาโดยแม่จันก็แหละเป็นยังอยู่บ้านฟังกันเนาะดีแล้วอยู่ทางบ้านฟังก่อนเนาะแม่ฟองบ้านน้ำต้นหลวงแม่วางเนี่ยเจริญพรตาเจ้าทุก อันนี้แม่ฟองแหละแม่ฟองปงดอนแจ้ห่มลำปางเนาะกิริก็คือลุงร้อยแล้วปัดไหนกับค่ะนะครับแล้วแม่อย่างว่านะเพื่อจะซาจีเนาะว่าใช่น่าจะซาใบเมี่ยงนะมาครูบาท่านพระครูก็ว่าตุ้งลงยองเพิ่นมากกว่าขอลำนั่นน่ะเนาะแม่ฟองยอมอย่างมานี่เมี่ยงนี่เป็นป้องในนี้เมียงตอนนั้นมันจะป่าเมี่ยงเนาะป่าเมี่ยงก็ต้องเบียดตำบลป่าเมี่ยงไปกันนะครับนี่มันใกล้ป่าเมี่ยงป้องนี้นั่นเองก็คิดบอกอะไรจากเลยติ๊กี้ส่งไปเป็นชาวบ้านเลยมันนี่อยากให้ถึงนะครับดีกันว่าจะไปแบบแต่ว่ามันติดเข้มหวดลูกทางไปคิดนะมันจะปัดอันมาแม่ฟังอยู่บ้านนะเด้อฟังอยู่บ้านนั่นน่ะแม่สังเงียมเขาก็ดีแม่กล่องแรงเขาก็ดีอยู่บ้านนั้นฟังเด้อไม่ต้องมาเด้อเพราะว่าบ้านเป็นเข้มงวดนะจะสัตตุแม่ฟองปงดอนก็เป็นอย่างน้องสดาอยู่ทางบ้านฟังก่อนนะมันก่อนเจ้าเมียมอย่างทางนี้เปิดก็มากันมาเจ้ามาจุ่มนุมเนอะสดาญาติโยมทั้งหลายเปิดทยอยกันมาได้บรรจุพระองค์พระเรียบร้อยก็จะได้ทยอยลงถ้ามาสุขจับคนเทศธรรมก็ฟังธรรมเนอะพระครูวรธรรมบรรณาถก็จะมาวันที่10ก็เห็นเนาะก็จะมาเทศนะตุบีปูเขาเนี่ยกันเพื่อมาเทศพระครูวัดไซมูลเขาเนี่ยเมตตาปรมิธรรมท่านพระครูสถาพรพัฒนารังสีครูบาศรีมูลก็ได้เจริญพรแกมได้แม่หยังแม่เรือนไปครับแม่เรือนครับเจ้าแม่เรือนแสนต่อเจ้าได้ยินอยู่สาธุอนุโมทนาบุญด้วยเนอะบุญรักษาอะไรแม่เนาะเจ้าสาธุเจ้าบุญรักษาแม่เรือนเนอะสาธุขอบคุณด้วยเนอะเจริญพรก็ฮับสายไปจนถึงพ่อกำนันจะเดินตามโอ้ยแม่มาแล้วแม่อยู่บ้านไหนโอ้แม่จันทิพย์กันอยู่บ้านวัดเกศกลังโอ้นั่งกันแม่จันทิพย์เป็นยังอยู่ดีไม่สุขนะอยู่ดีไม่สุขแล้วอยู่นี่วันค่ำเด้อมากัน2 คนเนี่ย3 คน 4 คนค่อยๆมาแม่โต๊ะดอยตะกี้โต๊ะดอยเป็นยังมากันโอ้แม่จันทิพย์เกศกาลามพวกนี้นี่นะแต่พุทธครูบาก็จะมาเนอะครูบาก็จะมานอนโดยท่านพระครูสันติเจติยากรทุกลุงบอกว่าจะชวนท่านพระครูมั่งพูดกันจะรู้เจริญพรไปสาเจ้าอยู่ทั้งใดทั้งไฟด้วยเดนเจ้าโอ้แม่สาพินน่ะ
แต่ มาเนอะมาเนอะพอบอกกับปีพอดุลมาโดยผสมสิทธิ์เขาอ่ะ ก็ ได้มา มันมีงานเขาดัง เป็นอย่างก่อนแล้วงานดังเขาเกิดเนาะเป็นรายวันอยู่ จ้ะ แล้วเสพียนฟังคืนไหนเนี่ยคืนหอยตองซัดเนาะ คืนนั้นหอยตังซักจ้ะ ชัดเจนเลยเนาะ ชัดเจนดีจ้ะ ดีครับ เป็นกำลังใจให้ครู ข บา อบคุณเนอะขอบคุณแม่สายพินต่อไปโดยแดนเนอะสาธุดุลไปทางลายแก้วกับพ่อสะอิ่งเนอะแม่แดงขนมสินเขาฟังอยู่เหรอเจริญปอน สาธุถูกจะมันไม่เกี่ยวมาแล้ว อันพ่ออยู่บ้านไหนก็ พ่อสุโธครับ พ่อสุทนอยู่ไหนอยู่บ้านไหน อยู่บ้านไม่เกี่ยวครับแต่ว่าชีวิตชายดีครับ โอ้พ่อสุทนอยู่แม่จองลีวันนั้นได้ที่เคยโทรมาครับ ตอนฟังอยู่นะครับทุกรู้ โอ้ฟังโดยที่อันเมืองลีเนาะอาจารย์พระราชาโย เขาคือขนาดท่านรู้นะครับ อาจารย์เสน่ห์เขาไง ครับ ชัดเจนเนอะถ้าเพิ่นผิดก็ฟังวันข้ามเนอะ คอยก็ได้ก็นะโมทนาบุญกับคุณนะครับ ก็ฟังผู้เจ้าผู้คืนแล้วก็ดึงถ่ายทอดเนอะ ครับโอ้มาแสดงก็ได้นะ เป็นอย่าง จริง นี้ ๆก็ถึงได้ ดีกันอยู่บ้านฟังเนอะอยู่บ้าน ครั ฟัง บฟังนี่เรียกเป็นประจำเขาจะรู้ ดีแล้วแม่จอมเนาะ ครับ ก็ ฟังนี่เนี่ยฟังแล้วก็ม้วนก็ม้วนใจ ฟังไปติ๊กฟังไปติ๊กแม่จะติ๊บออกมาแล้วยินดีพ่อเนอะพ่อสุทน ครับดีจังนะครับ ดีแล้วเป็นว่าเมืองลีเมื่อก็ฟังกันเนอะเมืองลีเนี่ยนะก็เอิดแบบตังเจช่วยยกข้าวต้มขึ้นมากำข้าวต้มมาแล้วใครที่หนุ่มกำล่ำไม้เลยช่วยยกข้าวต้มกำลูกเนนช่วยกันกำลูกเนนลูกตั้งลูกคนนะช่วยกันยกข้าวต้มกำเจริญปอน ไม่ขาดครับทุกรู้ โอ้อันนี้แม่บัวเขียวป่ะ จ้า แม่บัวเขียวโอ้เมืองลี ฟังอยู่ แม่อัมพรกับฟังอยู่ป่ะแม่อัมพรครับ เจ้าให้อ่อนกับฟังอยู่แต่ผู้ท่านตัวเนอะเจ้าก็เลยขอให้เนาะ เน้นช่วยกันยกข้าวต้มแม่บัวเขียวฟังก็ดีแล้วเด้อ เจ้าก็เลยขอให้เนาะ เป็นนะอยู่บ้านฟังนะเด้อผู้เจ้าผู้แรงก็เป็นถ่ายทอดเนาะ จ้าวันนี้วันพัดจะสังเกตก็จะให้ทอดแต่ว่าเนาะจะดีกันเนาะ ทุก7 โมงนะผมแรงพูดกับฟังแต่มากอะเนาะ จ้า ขอบคุณแม่บัวเขียวเนอะ จ้าก็ไปสาธุเนอะ สาธุโอ้นี่เมืองลีป่ะน่ะแม่บัวเขียวนี่นะวางดินป่ะน่ะมาดังท่านพระครูปลัดวินัยอภินันโทเนอะเจ้าวัดบ้านปางเนาะฟังอยู่จ้าเพิ่งฟังก้าบ้านปางวัดบ้านปางเจริญปอน ไปจากเจ้า แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน อยู่บ้านอากาศเจ้า โอ้บ้านลังกาคนแรก รักษาเรื่องปากเต้า มันเรียนปากเป้าเนาะ ช่วยลูกเจ้า จุดตาคามเนี่ยไปได้กับเจ้า ยังก็ จุดตาคามที่เปิดแปลงนะคือมัน จตุคามก็จิตตาคามไม่ไปหูจตุคามได้หมดอ่ะครูบาแดงว่าได้หมดอ่ะเอามาเท่าเด้อถ้าได้สักหาบนะเอามาเท่าเอามาเท่ามีอย่างเอามาเท่าเด้อเพิ่นมีช่องกว้างและที่พอจะบรรจุนะ เจ้ารุ่นไปแต่ต๊อกจะทำได้ยังอ่ะผมกินก็จะเอาไปนะจะเอาลงทานไปนี่จะเอาไปกัน มาเท่าบ้านลังกาเนาะแม่เนาะมาวันใดก็ได้เด้อ วันที่10จะไปกันนี่นะ วันที่10ก็ดีแต่วันที่10มาเลย แรกที่คิดกัน แล้ววันที่12ไป มีคนถามอ่ะ โอ้ดีค่ะดี ไม่ ค่ะ ไหวเอาเข้าเนี่ยมากิน
บ้านลังกาเนาะ ก้อนผมโดนเนี่ย วันนี้เจ้า วันดีแบบวันดีดี เท แล้ว ว ดี ดา แล้ว มาให้กินนี่หรอตู้ที่จับยกเทวดาที่มังหก ปกครองก็สมควรก็มาเนี่ยก็บอกก็สมควรมาโดยคุณสุมาลีใจตากับก็สมควรบ้านเดียวกันเนาะแม่จันแล้วแม่จันปางนิ้วที่ฟังรายการก็ดีนะแม่กำที่นี่หรือว่าคนเป็นแม่ชีไปแล้วเนาะไปตังสายตังหลายหน้าให้กับบ้านดงหลายหน้าเนาะชะตาของตุลุงดอยเขาแต่เมื่อกับตัวพี่อ๋อยตัวพี่เอ็มตัวลุงคำตัวพี่คำตัวพี่บุญนะเนาะตัวพี่บุญเขาตัวก็จะมาเนี่ยวัดพระนอนม่อนจอมทอก็ยินดีเนอะขอประดังตัวลุงแก้วเพื่อก่อหายป่วยแล้วก็พักผ่อนเนอะตามอัธยาศัยถ้าเดี๋ยวเรามาก็หึงแดดเนอะตัวลุงเนอะด้วยความคิดถึงด้วยความเป็นห่วงเป็นใยอย่างมากมายนะ60ผู้ใหญ่ที่ตุลุงเคารพนับถืออย่างมากมายตุลุงแก้วนะถ้าหายดีแล้วก็มาเป็นใบ1ใบ2กันแถมนะตุลุงแก้วในเปิ้นอาพาธนะดีขึ้นมาแล้วนะซึ่งก็เป็นนักพูดนะนักพูดนักจ๋าเนี่ยก็อโรคยาปรมาราภาเนาะไม่จะติดขึ้นมาบนดอย ตกดอยแม่เจ็บเอาเจ็บนะ แม่จันทิพย์ไปก่อนจังโทรมาอยู่นั่นน่ะน่าจะแม่จันทิพย์มาเจ้าก็เดี๋ยวจะได้สลับซับเปลี่ยนนะตัวหางไม่ดูนี่น้อยอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติต้นไปเอาน้ำอุ่นก่อนออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่กำลังรู้จักหน่อยดูอันนี้การเนี่ยโอ้อาจารย์มหาสมชาติอันนี้ดูตัวจริงเสียงจริงต้นนอนไก่เนาะมาแล้วนะเอามาตัวพี่ไหมมาตัวเอามาตัวพี่เอามาพี่ก็ได้กันเจขึ้นมาผูกเบอร์เลยว่ะสีแดงเนี่ยเจนี่มาผูกป้ายกว่าโอ้ก็ผูกป้ายมัดคออย่างนี้สียาแล้วก็คือเนี่ยว่าต้องอินดูมันเจนะโอ้มันแค่เหมือนนอนวัดสัตว์เมืองเลยหรอกนั่นมาโหวัดนักไก่นอนด้วยไอ้แดงไงมันไม่หมายนี่คนไอ้ตัวนั่นแหละแม่นอนคดอยู่ที่อันเต่าไฟตุลุงเล็กกันมันชื่อไอ้ทองแดงมันตัวเป็นมาแดงแต่เจนี่ถูกก็มันได้มันไปค้นขั้วอันเนี้ยนะทางขยะแต่มันอยู่นี่ตลอดเนี่ยไอ้แดงนี่นะใครว่านะเป็นเจ้าอาวาสเดี๋ยวว่าเจริญปอนแม่เจริญปอนอันนี้ตำไมครับมันโอนนะเป็นนางโอนเจ้าตักพิษไปกรรมอยู่ที่มิซุกอ่ะเนอะจ้าเจียงใหม่เนี่ยนะถ้าจุนยองเนี่ยนั่นเป็นเล่าเชียงใหม่ไว้เนี่ยมันตัวตุปีอรุณว่าเนี่ยก็เลยเป็นเล่าแต่ยินชัดเจนดีเนาะชัดเจนจ้ะโอ้ดีแล้วแม่นางโอนสบายดีแล้วเนาะสบายดีนะจ๊ะโอ้บุญของสาข้ามจูนแม่นางโอนเด้อจะไปฟังอยู่กันนะฟังอยู่บ้านนะเด้อล่องกองเขาแสนกำแพงเนาะไปตั้งพี่น้องตั้งลงเนื้อลงไตแล้วก็ไปตั้งโบกก้างเด้อโบกก้างศิลพี่น้องยอมเหมือนกันปักกันอย่างนั้นแล้วก็ไปตั้งแม่ทางงานปุณสันน้ำเองแม่จันหอมแม่จันดีก็ได้ไปตั้งปุณไปตั้งสันน้ำเองกาเนี่ยตั้งปุณเดี๋ยวที่แม่เขาจะเอาปอนก็เดี๋ยวท่านพระมหาของพระครูบรรยง
ต้องใส่ก็ได้เอาใส่เขียนชื่อมาดูลุงอ่านนี่กับประกาศเขียนเอาซองมาเนี่ยพี่ซองนี่เขียนตัวการทั้งหมดเนอะโอ้แม่จัดติ๊บเปิ่นฝากซองมาคือวันนั้น3,000 ป่ายแล้วหลายท่านหลายคนฝากหอมกันมาได้3,000 ป่ายแล้วดูสายของแม่จัดติ๊บวัดเกตการามด้วยโดยเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรเปิ้ลนี้มีใจถึงใจเกินร้อยนะเปิ้ลจะมาเข้ากลับโดยทำพื้นเปิ้ลจะมาเข้ากลับโดยต้องขอบคุณเนอตอนนี้จะได้สลับซับเปลี่ยนอาจารย์มาหาว่ามันถึงเวลาเนี่ยทุกรู้เนี่ยถ้าจะเอาเปรียบผมก็ไอ้ดูผมเนี่ยกรรมเนี่ยไฟชะน่ะมันมือกาวไปหน่อยแต่ว่ากับพี่น้องมันจะเปลี่ยนแล้วก็เลยเปลี่ยนกันก่อนนี่อาจารย์เปิ้ลจะได้ผู้ต่อตุลุงคนนี้สลับซับเปลี่ยนกันไปเนาะเดี๋ยวตุลุงก็จะทอรอกำนันเปิ้ลจะกำนันสีทานก็จะมากำนันข้าวต้มกำนันเนี่ยก็กำนันข้าวต้มแบบว่าเขาพอกำนันองอาจด้วยสัจใจโอ้ขันใจเนาะขัดใจขอบคุณพระกำนันตุลุงถึงครั้งตองมาได้เอาไว้สากันถวายของเคารพตุลุงแต่ไว้สาครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ตุลุงแดงวันนี้ลูกขวายนักสถานเมื่อยบาดเจ็บป่วยนะเมื่อยนึกเมื่อยตัวงานเปิดนักตุลงบัวเฮาเข้าจำวัดแล้วเปิดยังบ่ได้จำวัดเลยสถานเลยอากาศนี่เหลือเน้นน้อยก่อนนะตั้งแต่เจ้ามาตื่นออกมาก่อนอากาศสปะสเปดนะเป็นตึงงานวิศวกรเป็นตึงกรรมกรนี่คือตุลงแดงท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านพระครูอภิวัตรพนวิกรมนะแต่ใจไวสาครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์ครูบา40,000นะตุลุงหยองทุกรูปทุกองค์นะครูบาอาจารย์ที่เข้ามาลองไฟด้วยกันได้มาอยู่ด้วยกันตั้งตะวาแล้วเปิดเริ่มต้นวันนี้แต่หมู่เฮามากันตะวาเนาะก็มีครูบาอาจารย์10 กว่ารูปที่มาถึงแล้วที่มาปฏิบัติศาสนกิจดูแลกิจการอะไรอย่างต่างๆเพื่อความเรียบร้อยของงานในวันนี้เนาะศรัทธาทั้งหลายโดยเฉพาะท่านพระครูชลทานพิทักษ์บอกหูจะใจกรรมจะใดเนาะในการที่ได้หันครูบาอาจารย์เป็นญาการปฏิบัติหน้าที่เตรียมความพร้อมเตรียมความเรียบร้อยเพื่อกับพี่น้องหมู่เฮาสุมาเติมถุงขยะวันนี้ไปไหลมัดไหลแปลงไว้หมดในกอบฝีมือของครูบาอาจารย์ทั้งนั้นนะสถานที่ฟังอยู่ทางบ้านนึกภาพเอาก็แล้วกันอนุโมทนาบุญด้วยกันเอาผมก็อยากจะมาช่วยแต่มาก็ได้นะตุลงแดงตัวเดียวนี่แต่งคนได้เป็นร้อยเป็นพันก็นักพี่น้องเอาละตอนนี้อาตมาภาพก็สลับสับเปลี่ยนได้รับมอบหมายจากครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมในฐานะผอ.คลื่นสีขาวผู้อำนวยการคลื่นสีขาวที่หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายก็แต่งตั้งกันเนาะมอบหมายให้เพิ่นรับภาระหน้าที่ตรงนี้ดูแลผังรายการดูแลกิจกรรมต่างๆของกลุ่มของคณะเป็นที่พึ่งของศรัทธาญาติโยมนะในการที่ทำบุญสุนทรทานกินตางบอกก่อนไปแอวที่ไหนไปแสวงบุญที่ไหนก็ปากันไปรถตู้เป็น200-300 กันช่วงนี้ไปไหนก็ได้ก็ปากันมาเนี้ยมาสร้างมาบูรณะปฏิสังขรณ์มาซ่อมมาแปลงสืบเหตุหอยครูบาอาจารย์ที่เป็นสร้างไว้ก่อนแปลงไว้ก่อนที่นี่เนาะดอยนางแก้วเป็นการปฏิบัติธรรมเนาะสืบสานต่อเจตนาครูบาอาจารย์เป็นห้องว่าโครงการนี้เนาะเป็นโครงการที่ดีที่จะต้องช่วยกันสร้างช่วยกันทำเป็นการสืบต่อคำพูดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำพาประชาชนอันนี้คือโครงการที่ทำกันในคราวครั้งนี้พี่น้องศรัทธาทั้งหลายวันนี้ได้เข้ารายการเนาะก็จะขออนุญาตใจเสียงนี้ไปเข้ารายการตอนเย็นพุ่นนะที่ลำปางของเรา106.50 เมกะเฮิรตซ์
ซึ่งจะออกอากาศจากวัดบุญญวาสวิหารเป็นวิทยุของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางออกอากาศจากวัดบุญญวาสวิหารคลื่น 106.50 เมกะเฮิรตซ์เปิดท้ายทอดออกอากาศตอนนี้ตัวเนอะสถานเดี๋ยวนี้ก็ออกอากาศไปตามลำปางตัวแต่ว่าช่วงของตอนเย็นซึ่งอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีได้รับผิดชอบเวลา 19 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกาพบปะสนทนาธรรมกับสถาญาติโยมในรายการสาระธรรมยามค่ำก็ตอนเย็นตีเฮาที่นี่ 19 นาฬิกาถึง3 นาฬิกาเนาะเป็นช่วงที่เฮาสวดมนต์ทำวัดเย็นอยู่จะไปออกรายการที่ลำปางก็ได้ก็เลยถือโอกาสเอาช่วงจังหวะที่เข้ารายการตอนนี้เนาะเข้ารายการตอนนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะพูดจาสนทนาธรรมกับสถาญาติโยมในช่องของตอนเจ้านี้ก็ลิงก์ไว้นะก็ลิงก์ไว้เอาไว้ไปออกอากาศตอนแมลงเรื่องสถาพี่น้องตำลำปางของเฮาคณะนี้ที่เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ก็เป็นเสียงที่อาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยได้สนทนาธรรมกับสถาญาติโยมในคลื่นสีขาวประชาตอนเจ้านี้ออกอากาศไปหลายสถานีเนาะและช่วงของตอนแรงที่ลำปางมันจะเงียบถ้าบ่ได้ถ้าอาตมาบ่ได้ส่งเสียงมาออกรายการตอนค่ำตอนแรงก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ฟังสดแต่ว่าสดของตอนจ้ำ7 โมงถึง 8 โมงอาตมาเข้ารายการตีดอยนางแก้วหม่อนพระศรีสองเมืองออกอากาศไปตามสถานีในเครือข่ายคลื่นสีขาวสถาญาติโยมทั้งหลายก็ฟังตีบ้างตอนวันแรง1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มฟังเสียงอาตมาก็เป็นเสียงสดของสถาตอนวันแรงเนอะแต่ของอาตมานี่ได้อู่ตอนเจ้ารับวันนี้เข้ารายการมาตะกี้ท่านพระครูท่านตุลุงยองของเราห้องกันจนติดไปเห็นแล้วถึงสถาถึงตุเจ้าตุนายตุลุงยองอีเนาะมันก็ง่ายดีสถาก็ตุลุงได้เข้ารายการมาสถาอีปออีแม่เป็นฟังรายการตั้งแต่ตอนเจ้ามาละของก็โทรมาหาอาตมาแล้วก็มีโทรมาหาตุลุงยองแล้วก็มีตะกี้ก็โทรมาเห็นอยากจะเฮือกำลังใจกับครูบาอาจารย์ที่เป็นจัดรายการอยู่ที่เป็นผู้บรรจาอยู่ดอยนางแก้วเสียงของสถาญาติโยมก็ไปกุฏินะตีเป็นออกอากาศไปถึงเชียงใหม่ไปถึงเวียงป่าเป้าแล้วก็โซดลงไปตีลำปางต่อยนักเสียงเอาเสียงไปเอวกันนะประเดี๋ยวสิอาตมาก็เอาเสียงไปเอวทั้งเชียงใหม่จังลำปางแล้วก็ไปจังงานเวียงป่าเป้าเชียงรายอีปอมาเนาะเอาพระมาแล้วพระเอาไว้เหรียญเอาใส่ในอูเปิดเขียนไว้เนอะพอดีๆเนี่ยก่อนเนอะเป็นพระเหรียญพระผงอีปอเอาใส่ตามที่เปิดเขียนนี่เนาะเป็นรวมบุญพระธาตุสีสองเมืองมาศรัทธาทั้งหลายนางสาวชนทิดาแก้วสาวพร้อมกับครอบครัวบ้านเลขที่ 97/8 ถนนนันทารามซอย 6 ตำบลหายยาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนาะร่วมบุญมาเนอร่วมบุญมาแห่งก็คือแม่วันดีสอนใจพร้อมกับลูกหลานต่างเชียงใหม่ร่วมบุญสร้างพระธาตุสีสองเมืองเอามาแห่งสองสถานทั้งหลายพี่น้องลำปางของเฮาเนี่ยอาตมาภาพได้อนุโมทนาที่ลำปางแล้วก็เป็นน้ำแล้วเนาะตะวันนี้ก็อ่านแล้วเนอะอันนี้แม่วันดีตะกี้นะแม่วันดีสอนใจพร้อมกับลูกหลานจากเชียงใหม่อ่านเจอทุกคนแล้วนะอนุโมทนาบุญเนอะอีปอกอีแม่เนอะจืดเรียบร้อยเอาใส่เนาะตุลุงเนาะพี่น้องตะลำปางอาตมาในโมทนาไปแล้วเนาะปอกำนันองค์อาจเป็นเจ้าภาพข้าวต้มเนอะวันนี้ข้าวต้มของปอกำนันจะไปอยู่บนสวรรค์จันทร์ฟ้ารอนะวันนี้ครูบาอาจารย์ก็จะได้อนุโมทนาให้สินให้ปอเทพกับปอกำนันเนอะประสงค์องค์สังฆเจ้าได้วัดนี้มามีพ่อกำนันกับแม่พร้อมกับโดยแม่แสงวันบุญวิเศษพร้อมครอบครัว
ได้เสียสละจตุปัจจัยทายทานมาทำบุญเป็นพระทหารเจ้าเข้าจังหันเข้าต้มและกีรณาปัจจัยวัตถุทายทานทั้งหลายมนต์คงนี้จักทานไว้ภายภาคหน้ากุศลเจตนาของพ่อกำนันองค์อาจขันใจพร้อมกับครอบครัวและญาติกาพี่น้องมีประการสันใดขออุสมหนังกำปรารถนาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครอบครัวท่านทั้งหลายจงปราศจากทุกโศกโรคภัยมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนั้นจงจะมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลไปด้วยความสุขจงตั้งมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูรย์คือมรรคผลและพระนิพพานและมีความสำเร็จในกิจการงานหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจงจะมีสมดังกรรมภาษาบาลีสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาดานาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลาสาธุ นิมนต์พระเนรมาฉลองศรัทธายมเอาอีกนิมนต์ฉันอีกนิมนต์เลยท่านสมชาตินิมนต์นิมนต์เนอะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์เนาะฮับบิณฑบาตข้าวต้มเนอะจากปหลวงกำนันปหลวงกำนันนี่ได้หลายอย่างนะปลาอันปีน้องผู้นำมาจ่วยคนหินคนซ้ายมาเป็นสลาดเลยบางครั้งก็มาเป็นสลาดวันนี้มาเป็นทายกทายิกาเอาข้าวต้มมาถวายเนอะเก็บกาถ่ายรูปจังเลยทุลุง ทุลุงนี่เป็นดาราคนถ่ายรูปด้วยขอบคุณพวกกำนันเนอะข้าวต้มของพวกกำนันไปรออยู่สวรรค์จันดูสีตุนะเชิญโยมมากินโยมมากินข้าวก่อนแล้วก็ไปโยมที่มาทำบุญแม่จันทิพย์ขอมากินข้าวกันไปแม่จันทิพย์นะยี่แม่ไปกินข้าวต้มกันนะตัวเจ้าฉันแล้วนะตัวเจ้าฉันแล้วส่วนหนึ่งอันนี้ก่อนที่จะฉันให้พอกำนันแถมสักน้อยแบบได้สัก10 จ้อนก็ยังดีนะอนุโมทนาบุญกับพอกำนันเนอะแม่ยายจันทิพย์ทับทิม4นะแม่ยายจันทิพย์ทับทิม4พร้อมกับคณะเปิดมีอยู่6-7 คนรวมกัน 1,500 บาทมีรายนามแม่ยายจันทิพย์ทับทิม4 100 บาทนางวิมลพันธ์ริคิดเอกราช200 บาทนางสุกัญญาตนานนท์300 บาทร้านจอมเวสป้า200 บาทนายวีรพลจันล่า100 บาทนางสาวคุณธิรานะคุณธิราวชิรนคร100 บาทนางดาวประกายบัวล้อ200 บาทนางภาวินีมหากันหา100 บาทนายธนชัดทับหวยลง200 บาทรวมกันเป็น 1,500 บาทอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมรวมบุญสร้างพระธาตุ42 เมืองเนาะนายายจันทิพย์พร้อมกับลูกหลานทับทิม4พร้อมกับลูกหลานของเพิ่นรวมบุญสร้างพระธาตุ42 เมืองแม่อุ้ยแม่ยายแม่มอนเนอะปลาลูกหลานกินข้าวต้มเห็นเนอะกระเดียวก้อยอ้อยแอวก้อยแหวนก้อยทำกิจกรรมต่างๆกับครูบาอาจารย์เปิดวันนี้ฟังเทศนะภาษากำเมืองเทศกำเมือง10 โมงเทศเปิดจะมีพระธรรมเทศนาภาษาเหนือของเฮาเนาะเทศกำเมือง1 ผูก 1 กันจากนั้นก็ถวายเพลงแก่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ากระเดียวก็จะทยอยมากันทึกๆเนื้อศรัทธาทั้งหลายตอนนี้อาตมาภาพพร้อมกับท่านพระอาจารย์ท่านตุลุงยองเนาะก็จะได้ดูแลประชาสัมพันธ์ศรัทธาทั้งหลายที่มาจะร่วมบุญเนาะก็ได้เอาวัตถุมงคลมาเนื้อท่านนี่นะก็มาบูชาเอาเนื้อถึงพระรอดพระคงมีที่นี่ครูบาอาจารย์เป็นไปบูชามาเพื่อความสะดวกของศรัทธาญาติโยมที่จะบูชาเอาไปบรรจุเป็นวัตถุมงคลในพระธาตุสรี42 เมืองพระธาตุจำลองพระธาตุโดยสุเทพและพระธาตุโดยตุ่มมาไว้ที่นี่ศรัทธาอยากจะศรัทธาได้มาหันเนาะ
จำลองมาอย่างว่าเหมือนแต่ละมาสถานมีความละเอียดอ่อนต่อไปตอนนี้ก็ยังบ่แห้งดีแต่นะแต่ว่านิสลาเป็นมาเก็บงานที่พระธาตุจำลองพระธาตุดอยสุเทพเสร็จไปตะวาเรียบร้อยแล้วตอนนี้สียังบ่แห้งแต่นะ ยังเปียกปูนอยู่นะตังบนแห้งและตังลุ่มยังเปียกปูนอยู่ แต่พระธาตุดอยตุ่มจึง2 องค์เสร็จเรียบร้อยไปแล้วเนื้อสถานทั้งหลายแม่อุ้ยแม่มอนปลาลูกหลานกินข้าวต้มก่อนนะส่วนอาตมาภาพก็ขออนุญาตเนาะใจเวลาตรงนี้ใจพื้นที่ตรงนี้อนุโมทนาบุญเป็นคณะไปเรื่อยๆกันแล้วกันโอสถาโยมแม่แสงวันบุญวิเศษนะบ้านบวกขอนถวายปัจจัยเอาไว้ปลายหน้าโดยเนอะถวายมาแห่ง50 บาทพร้อมกับที่แม่เป็นข้าวต้มมานะอันนี้ถวายปัจจัยสมทบมาแห่ง50 บาทข้าวต้มแห่งปัจจัยแห่งเนออนุโมทนาบุญให้กับโยมแม่ผู้ศรัทธาทั้งหลายเจดีย์พระธาตุมีคนถามมาเนอะว่าท่านเจดีย์นี่มีกี่อย่างนี่นะเจดีย์ในพระพุทธศาสนาพระธาตุในพระศาสนาของเขามีกี่อย่างก็ขอตอบว่ามีอยู่4 อย่างด้วยกันเนอะพระบรมธาตุเจดีย์ที่ในเมืองไทยของเรานี่ก็อย่างพระธาตุดอยสุเทพเนาะพระธาตุดอยสุเทพพระธาตุพระนมอย่างเงี้ยอันนี้เป็นว่าพระบรมสารีริกธาตุพระบรมธาตุพระธาตุวัดสะเกษพระธาตุพระปฐมเจดีย์ที่นครปฐมพระธาตุที่พระนครศรีธรรมราชพระธาตุที่ดอยตุงของเขาพระธาตุจอมพอหลายที่หลายแห่งสถานอันนี้เป็นพระธาตุเจดีย์เป็นพระบรมสารีริกธาตุเนอะอย่างที่2นะก็เป็นเจดีย์ธาตุที่สร้างเป็นห้องว่าเป็นบริโภคเจดีย์เนาะบริโภคเจดีย์ที่มีอย่างห้องสถานทั้งหลายบริโภคเจดีย์หมายถึงเจดีย์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้บริโภคใจสอยเนาะอย่างเช่นที่ต้นโพสีมหาโพธิ์ที่พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ถือว่าเป็นบริโภคเจดีย์นะเป็นเจดีย์ที่พระองค์เป็นสถานที่ที่พระองค์ได้ตรัสรู้เพราะฉะนั้นก็เป็นเหมือนกับสถานที่ที่เขาไปเคารพบูชาได้นะไปเคารพบูชาได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือธรรมเจดีย์อันนี้ก็คือได้ยึดถือตามสันนิษฐานว่าเกิดขึ้นจากการที่พระพุทธองค์ทรงดำรัสก่อนพระองค์ทรงปรินิพพานว่าพระธรรมวินัยที่เราได้ตรัสไปแล้วนั้นพระไตรปิฎกนะที่อยู่ในปิฎกทั้ง3นั้นพระธรรมวินัยที่เราได้แสดงเอาไว้จะเป็นศาสดาแทนเขาตถาคตหรือว่าแทนตัวของพระพุทธเจ้าก็เลยมีการจารึกมีการสังคายนาพระธรรมวินัยแล้วก็มีการจารึกเป็นพระไตรปิฎกเอาไว้ศรัทธาทั้งหลายไตรปิฎกก็คือปิฎก3 ตระกาทั้ง3มิในปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกถ้าเป็นภาษาบาลีนะก็เป็น45 เล่มภาษาไทยแปลมาก็45 เล่มเหมือนกันเนอะศรัทธาทั้งหลายพระไตรปิฎกก็ถือว่าเป็นเหมือนกับเจดีย์เหมือนกันนะเราสามารถเคารพบูชาได้เพราะว่าเคารพบูชาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าตีอยู่ในปิฎก3นั้นหรือว่าคัมภีร์ธรรมเนาะคัมภีร์ธรรมต่างๆตีโบราณอาจารย์เปิดได้จดได้จานไว้ได้แต่งไว้กำเต็ดอย่างต่างๆอันนั้นถือว่าเป็นพระธรรมคำสั่งสอนเหมือนกันถึงจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นประพันธ์เป็นตกแต่งเป็นอาจารย์เป็นเขียนไว้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพระธรรมคำสั่งสอนเหมือนกันก็มาเอาเคารพบูชาได้ส่วนสมัยก่อนในภาคเหนือของเขาเป็นแปลงทู่ทำนั้นสถานทู่ทำที่ใส่กับปีต่างๆนี่บางวัดที่วัดใหญ่เป็นก็แปลงทู่ทำขนาดใหญ่เอาไว้แต่เป็นตีน่าเสียดายเนาะในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งมีการเปิดห้องว่ามีการมาทำลายล้าง
สิ่งมูลนี้เอาอันกำปีต่างๆมาหลอมมาเผาว่าจะนั่นมาหลอมมาบดเพื่อจะเอาไปแปลงวัตถุมงคลอะไรอย่างจะอีก็มีนะในสมัยก่อนมีการเปิดห้องในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงนะการปกครองยึดเอาด้านหน้าของเขาไปรวมกับส่วนใหญ่ส่วนกลางเปิดก็มีนโยบายที่จะให้คนทั้งหลายเรียนภาษาเดียวภาษากลางก็คือเรียนภาษาพื้นเมืองก็มีการไล่เก็บเอากำปีพื้นเมืองไปจากวัดวาอารามต่างๆบางที่บางแห่งก็เอามาเผาเป็นตีนาเสียดายแต่ก็มีวัดวาอารามต่างๆส่วนใหญ่เป็นก็ยังเก็บอนุรักษ์รักษาไว้บูชาอันนี้ก็ถือเป็นธรรมเจดีย์นะสถานทั้งหลายแล้วก็ที่บริโภคเจดีย์ที่อาตมาได้บอกไปตะกี้ก็คือสถานที่ที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานอะไรอย่างต่างๆตลอดถึงอัตถบริขารขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบางเป็นจีวรอะไรอย่างต่างๆที่พระองค์ทรงใจสอยตอนที่ยังมีพระชนมาอยู่อย่างแบบปรินิพพานกำเตือนนั้นก็ถือว่าบุญนี้เป็นบริโภคเจดีย์เพิ่นก็เอามาเก็บรักษาไว้หลายตีหลายแห่งเนื่องสถานทั่วโลกนี่ก็บอกว่าอยู่ที่ไหนพ่อนะอยู่ที่อินเดียอยู่ที่ปากีสถานอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ที่จีนและอยู่ที่เมืองไทยเนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นพุทธสิกะเจดีย์คือสิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการโดยมีการกำหนดรูปแบบอย่างชัดเจนเช่นอย่างพระพุทธรูปพระพุทธรูปสารูปปิมปาอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุเทสิกะเจดีย์นะสถาปีน้องทั้งหลายแล้วก็พระเครื่องพระพงอะไรอย่างต่างๆวัตถุมงคลที่เขาว่าถึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นอุเทสิกะเจดีย์อย่างหนึ่งเนาะก็เท่ากับว่ารวมๆแล้วก็มีอยู่3อย่าง4อย่างเนอะ4อย่างด้วยกันสถานทั้งหลายเจดีย์ธาตุเจดีย์ที่ครูบาอาจารย์เนาะท่านเจ้าคุณท่านอาจารย์มหาทรัพย์เนาะท่านเจ้าคุณท่านหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตเดิมบอกก่อนเป็นเจ้าคณะอำเภออยู่ที่ดอยสะเก็ดแล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภออยู่ที่เวียงป่าเป่านี้ได้ดำริเริ่มได้ก่อสร้างตอนนั้นตั้งใจว่าจะสร้างพระธาตุองค์เดียวไว้ที่ดอยนางแก้วนี่บอกก่อนคนทั้งหลายผ่านไปผ่านมาเปิดก็ไว้แต่แม่นางแก้วอย่างเดียวครูบาอาจารย์เปิดก็มาดำริคิดว่าเราเป็นชาวพุทธเป็นพระพุทธศาสนาจะไปไหว้สิ่งอื่นนอกจากพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าไปนับถือสิ่งอื่นเป็นสรณะมันก็บ่ถูกบ่ต้องบ่ถูกบ่ควรเพิ่นก็เลยมาดำริเริ่มในการสร้างพระเจ้าสี่สองเมืองสร้างศาลาสี่สองเมืองที่ดอยนางแก้วที่นี้ตรงข้ามกันติดกันครับอันศาลาเป็นศาลแม่นางแก้วเนาะก็สร้างไว้ที่นี่เบิ่นมาแล้วเนาะศรัทธาทั้งหลายสิ่งก่อสร้างที่เพิ่นสร้างไว้ก็ชำรุดทรุดโทรมไปเสียหายไปครูบาอาจารย์ลูกๆหลานบ่ถูกบ่ควรเพิ่นก็เลยมาดำริเริ่มในการสร้างพระเจ้าสี่สองเมืองสร้างศาลาสี่สองเมืองที่ดอยนางแก้วที่นี้ตรงข้ามกันติดกันครับอันศาลาเป็นศาลแม่นางแก้วเนาะก็สร้างไว้ที่นี่เมื่อมาแล้วเนาะศรัทธาทั้งหลายสิ่งก่อสร้างที่เพิ่นสร้างไว้ก็ชำรุดทรุดโทรมไปเสียหายไปครูบาอาจารย์ลูกๆหลานรุ่นหลังมาหันกำกึดมาหันฝีไม้ลายมือสิ่งที่ครูบาอาจารย์เปิ่นสร้างไว้ตีบ่แล้วบ่เสร็จก็มีตีแล้วตีเสร็จไปแล้วตีชำรุดทรุดโทรมก็มีก็เลยมาช่วยกันช่วยกันสร้างช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นศาลาก็ย้ายเนาะจุดที่สร้างพระธาตุเจดีย์ตอนนั้นเป็นศาลาสถาจุดที่เป็นศาลาปัจจุบันนี้เมื่อก่อนเพิ่นเป็นฐานของเจดีย์นะขนาดใหญ่นะอยู่ที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าบ่สามารถจะสร้างเสร็จในสมัยของครูบาอาจารย์นั้นก็เลิกล่างกันไป
พอครูบาอาจารย์เปิ่นอายุนักขึ้นภารกิจนักขึ้นก็บ่ค่อยมีเวลามาดูแลพ่อกอยกันก็ร่างสร้างแปลงก็เลยพักเกิดเลยย่างกันไปทำให้สิ่งตีโครงสร้างอย่างตีวางผังวางแผนไว้บ่สำเร็จตามติดตั้งอกตั้งใจไว้เนาะก็เลยมาจนถึงรุ่นลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ที่มาทำกันอยู่ในขณะนี้ก็มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นตัวตั้งตัวตีเฮือพี่น้องหมู่เฮาลูกๆหลานๆได้ช่วยกันรวมพลังบุญมาช่วยกันสร้างแห่มครั้งนี้ก็มีท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือตีหมู่เฮาคุณเจอกันว่าตุลุงดอยตุปูดอยของลูกของหลานเนาะแล้วก็ท่านพระครูชนทานพิทักษ์ตั้งวัดห้องไคร้เจ้าวัดห้องไคร้ตั้งดอยสะเก็ดฝั่งนี้ก็เป็นตัวตั้งตัวตีเป็นคนที่เป็นเร็วเป็นแรงในการสร้างครั้งนี้แล้วก็มีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมในฐานะเป็นเครือข่ายคลื่นสีขาวก็นำพี่น้องญาติโยมคลื่นสีขาวที่รวมบุญสร้างศาสนวัตถุศาสนสถานพัฒนาวัดวาอารามต่างๆในเครือข่ายมาเมื่อนานละรวม30 ปีก็ร่วมด้วยช่วยกันปากันมาเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นหลักได้ใจสถานีวิทยุในเครือข่ายของหมู่เฮาในการประชาสัมพันธ์บอกกล่าวข่าวบุญออกไปก็มีศรัทธามาเป็นเจ้าภาพร่วมกันสร้างพระธาตุสีสองเมืองใจเวลาบอกกี่เดือนเนื้อศรัทธาก่อนเข้าวสายังบ่มีอย่างคำเตือนแต่ตอนนี้ออกวสาแล้วพระธาตุ3 องค์เนอะที่สร้างที่นี่เสร็จเรียบร้อยศาลาที่พักปฏิบัติธรรมก็เสร็จเรียบร้อยพระเจ้าสีสองเมืองก็ได้ทำสีใหม่ละสีใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างทำเรียบร้อยภายในพรรษาเดียวอันนี้คือพลังบุญที่ยิ่งใหญ่นะของเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาในนามของคลื่นสีขาวที่ทำกันในครั้งนี้ศรัทธาสิ่งยิ่งใหญ่ที่จะสร้างขึ้นบ่สามารถจะสร้างขึ้นในวันเดียวบ่สามารถจะให้สำเร็จได้ในวันเดียวได้ก็ต้องอาศัยวันเวลาและที่สำคัญสิ่งทุกอย่างที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามต้องอาศัยพลังศรัทธาของสาธุชนของคนดีทั้งหลายของคนที่มีจิตใจดีทั้งหลายที่จะได้มาช่วยกันครั้งนี้ก็จะหันเนาะพอมันเซตขึ้นมาแล้วก็มองไปทางหลังศรัทธามันเกิดขึ้นได้จะได้เกิดขึ้นโดยพลังบุญได้พลังสนับสนุนจากทุกคนเนอะอีปออีแม่ที่ฟังรายการบางคนบอกว่าโอ้อีแม่ยังบ่ได้หอมกับเตือนนะท่านอีแม่อีปอทั้งหลายเฮาบ่ได้หอมเป็นปัจจัยแต่เฮาได้หอมกำลังใจมาแล้วเป็นกำลังใจให้ครูบาอาจารย์โทรไปหาให้กำลังใจครูบาอาจารย์ที่เปิ่นจัดรายการอยู่ก็ดีส่งจิตส่งใจมาช่วยก็ถือว่าเฮาได้ช่วยได้อนุโมทนาบุญได้ร่วมบุญแล้วโอกาสตั้งหน้าก็ยังมีอยู่ถ้าเฮามีโอกาสตั้งหน้าก็มาร่วมหายร่วมหอมแหมอย่างโยมแม่ตอนนี้ก็ป้าลูกป้าหลานมาตะกี้เนี่ยแม่ยายจันทิพย์ทับทิมสีเปิ้นบอกว่าโอ้ตนนี้กะตุลุงยองตนนี้กะมหาสมชาติอีพ่อแม่ฟังมาจัดเมินแล้วนะว่าหันหน้ากำเตื้อหันหน้าแล้วกำนี้กูเตื้อจะโทรหาก็บอกมีเบอร์แม่จดบัดตันอีนะ ยอมรับว่าอีแม่จดบัดตันแต่อีแม่ก็อายุนักแล้วทีนี้เวลาบอกเบอร์โทรศัพท์ในรายการอาตมานี่บอกเร็วท่านพระครูได้เตือนอยู่เสมอว่าท่านบอกเร็วไปคนเฒ่าเป็นไปตันอย่างนี้ กำประกาศขึ้นมากำลังกำประกาศท่านบอกจบไปแล้วเนาะก็แต่นะบางเตือเปิ่นโทรมานำติ๊กเขาก็บอกเบอร์โทรไป0808844173บอกเร็วเปิ่นก็โจทย์บัตันศรัทธาเนาะก็อดเอาเนื้อศรัทธาก่อยจดไปกำตัวกันแล้วกันมหาสมชาติเนื้อเปิ่นบอกวันนี้ได้3ตัววันหน้าได้แหม3 เอาคือครบ10ตัวนะ0808844173เนี่ยแต่ว่าฟังโทรเด้อนะตอนนี้บ่จบเด้อนะถ้าโทรมาตอนนี้ก็บัดตันเนอะตอนนี้มีเวลาอยู่ก็จะสนทนาธรรมไปกันไปเรื่อยๆก่อนศรัทธาทั้งหลายสมัยพุทธกาลสมัยก่อนสมัยเดิมนั่นพระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์
หลังจากได้ตรัสรู้ประกาศศาสนาเผยแพร่พระศาสนาไปตามเมืองต่างๆเมืองราชคฤห์เมืองสาวัตถีเนาะเมืองอุเชนีกรุงอุเชนีไปหลายที่หลายแห่งศรัทธาพอพระพุทธเจ้าไปประกาศศาสนาที่ไหนศรัทธาญาติโยมตลอดถึงบ่ว่าจะเป็นเทวดาพ่อข้าข้าบดีเศรษฐีอย่างต่างๆศรัทธาสาธุชนเปิ่นก็มาฟังน้ำฟังธรรมมาไหว้สาสักการะบูชาพระพุทธเจ้าก็มีการสร้างวัดวาอารามสร้างวิหารสร้างกุฏิสงฆ์ที่พักให้กับพระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายแล้วตอนนั้นการประกาศศาสนาพระองค์ก็บ่ใจสามารถอยู่ที่เดิมตลอดเวลาได้บางครั้งก็ไปแคว้นโกศลแคว้นวัดชีเนาะบางครั้งก็ไปอยู่ที่เมืองราชคฤห์1 พรรษาก็ย้ายไปที่กรุงสาวัตถีไปเมืองไปผ่านไปเมืองตามหัวเมืองต่างๆเมืองเวสสาลีผ่องไปเมืองโน้นเมืองนี้ตลอดเวลาศรัทธาถ้าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนคนก็ไปไหว้สาเคารพบูชาถ้าพระองค์บ่อยู่ไปหาบ่พบพระพุทธเจ้าบ่พบพระสงฆ์อัครสาวกพระสาวกทั้งหลายเนี่ยจะได้ศรัทธาก็บ่มีที่ไหว้ที่สาบางคนก็ไปไหว้พระคันธกุฏิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ประทับอยู่เอาดอกไม้เอาอย่างไปบูชาไปไหว้สาไปกราบดินไปกราบกุฏิอยู่หั่นก็มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านพระอานนท์ก็มาหันว่าเวลาพระพุทธเจ้าบ่อยู่เนี่ยคนทั้งหลายก็ใครมากราบไหว้สาก็บ่ฮู้จะกราบอย่างดีก็ได้ปรึกษาหารืออูจากับพระเจ้าประเสนทิโกศลอูจากับท่านอนาถพินธิกะเศรษฐีอูจากับนางวิสาขามหาวชิสิกาคนทั้งหลายเหล่านั้นพระราชาตลอดถึงเศรษฐีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็มีความเห็นตรงกันเหมือนกันว่าถึงวันนี้เวลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยู่นี่มันง่อมมันเหงาคนทั้งหลายใครมากราบใครมาไหว้มาสาก็บ่มีอย่างที่เป็นตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ก็เลยไปขอประทานอนุญาตจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าจะสร้างเจดีย์สร้างอย่างไว้ดีเนาะเพื่อเป็นตัวแทนเวลาพระองค์บ่อยู่หมู่ศรัทธาญาติโยมที่มาหาจะได้มากราบมาไหว้มาสาพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าบัดเดี๋ยวนี้บริโภคเจดีย์ก็ดีอุเทสิกะเจดีย์ก็ดีก็ยังบ่มีเตือนนะบริโภคเจดีย์หรือว่าบรมสารีริกธาตุก็ยังมีบ่ได้เตือนเพราะว่าพระบรมสารีริกธาตุนี้จะมีก็ต่อเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วแต่อันตอนนี้ก็เอาอย่างอีกกันแล้วกันเธอต้องหลายจงเอาบริโภคเจดีย์มาเป็นตัวแทนของเฮาเนาะก็มีอย่างเช่นต้นสีมหาโพธิ์เนี่ยต้นโพที่เฮาตรัสรู้เนี่ยก็สามารถเอามาปลูกเนาะเอามาเล็ดเอาต้นเปิ่นมาปลูกที่นี่ได้เป็นถือว่าเป็นตัวแทนของเฮาได้เหมือนกันคือศรัทธาสาธุชนได้มาสักการะได้พอพระอานนท์ได้ฟังอย่างท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนางวิสาขาตลอดถึงพระเจ้าประเสนทิโกศลได้ฟังแล้วก็เลยว่าแต่ต้นโพธิ์ที่พระองค์ตรัสรู้นั้นมีต้นเดียวแต่ว่าเปิ่นมีเม็ดมีหน่วยมีลูกของเปิ่นอยู่ถ้าเฮาไปนำมาปลูกนี่ก็เหมือนครับว่าเป็นสถานที่เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะดีกว่าที่เฮาจะไปกราบซุ้มประตูไปกราบตัดใดที่พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ตอนนี้ก็ยังบัดเต้ากราบที่ต้นสีมหาโพธิ์หรือว่าลูกของต้นสีมหาโพธิ์ที่พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็เลยได้ไหว้วานได้ขอเมตตาจากพระมหาโมคคัลลานะซึ่งมีอิทธิฤทธิศรัทธาทั้งหลายว่าขอได้เมตตาไปเอาเมล็ดพันธุ์จากต้นสีมหาโพธิ์ที่พระองค์ได้คู่บัลลังก์ตรัสรู้นั้นมาปลูกไว้ที่พระวิหารเชตวันนี่ด้วยเถิดเนาะท่านพระมหาโมคคัลลานะก็ว่าก็ได้ก็บ่เหลือวิสัยท่านก็ได้ใจฤทธิ์เหาะไปทางอากาศไปที่ต้นสีมหาโพธิ์ที่พระองค์ตรัสรู้หัน
ก็ไปรออยู่เนาะเอาผ้าจีวรไปรอฮับต้นโพที่จะหล่นลงมาก็ปรากฏว่าตอนนั้นเทวดาก็ฮู้ว่าท่านพระมหาโมคคัลลานะไปก็ทันแรงไปเขย่าต้นโพกำสองกำโอ้ลูกโพก็หล่นลงมาที่สมบูรณ์ที่สุดหล่นลงมาลูกหนึ่งถ้าจะหล่นหลายอยู่ก็แต่สมบูรณ์ที่สุดลูกหนึ่งหล่นลงมามีสีผิวพรรณสีอันสดใสพระมหาโมคคัลลานะก็ได้ดูแล้วก็โอ้ลูกนี่แหละดีจะไปเป็นพระสรีมหาโพธิ์ต้นโพธิ์ที่จะไปปลูกที่เชตวันก็ยิบขึ้นมาใส่ผ้าขาวอย่างดีได้เหาะมาตังอากาศมาถึงพระวิหารเชตวันก็ได้มอบให้กับพระอานนท์พระอานนท์ก็ว่าโอ้สิ่งเหล่านี้ตอนนี้ในเมืองนี้ก็มีพระราชาประเสนที่โกศลเป็นปกครองอยู่ก็เลยมอบเมล็ดต้นสีมหาโพธิ์ให้กับท่านพระเจ้าประเสนที่โกศลพระเจ้าประเสนที่โกศลพิจารณาว่าโอ้ถ้าเฮาจะเอาปลูกเองมันก็บ่เหมาะบ่ควรจะมอบให้กับท่านเพราะว่าเฮาเป็นพระราชาอยู่ที่นี่ก็มีอำนาจแค่อยู่ที่ในแคว้นโกศลบ่มีอำนาจในแคว้นอื่นๆแต่คนที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยโอ้สร้างบุญญาปารามีมานับจัดประท้วนได้มาอุปถากอุปถัมภ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีนี่หายากก็เลยมอบว่าโอ้ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีท่านเป็นผู้ปลูกเถิดอีเนาะโอ้ศรัทธาได้นำแมสเนอะมาฝากมาถวายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็เดี๋ยวจะอนุโมทนาบ่มีชื่อให้เฮากันแต่ตะกี้นั้นบ่มีชื่อเนาะลูกหลานของแม่จันทิพย์นั่นเนาะลูกหลานของแม่จันทิพย์ทับทิมศรีได้เอาแม่มาฝากแหมเนอะขอให้แม่และครอบครัวปลอดภัยโควิดจะไปมาไกลมากายสักเม็ดกะมีแม่มาฮือทุเจ้า ก็จวนกันเนาะท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีก็ว่าโอ้ถ้าเขาจะปลูกคนเดียวก็บ่สมควรก็เลยมอบว่านางวิสาขามหาอุบาสิกาเขามาปลูกด้วยกันก็ได้ถึงขั้นตอนที่จะปลูกนะปลูกเอาพอเตรียมดินเตรียมอย่างปลูกเรียบร้อยมีของหอมมาสละสลงเมล็ดสีมหาโพธิ์เรียบร้อยแล้วศรัทธาก็ปากันหยอดเมล็ดสีมหาโพธิ์ลงไปในแผ่นดินที่ในพระวิหารเชตวันแห่งนั้นแล้วเทวดาทั้งหลายมีพญาอินทร์เจ้าตะลุจตุโลกบาลทั้งสี่ตลอดถึงพระพรหมเทวดาลุกขเทวดาทั้งหลายกโมทนาแส่ซ่องสรรเสริญโปรยดอกไม้ทิพย์ลงมาจากสวรรค์มาปูจาเมล็ดพระสีมหาโพธิ์ที่ปลูกที่พระวิหารเชตวันพอลดน้ำหลังน้ำสีลดน้ำลงไปเนาะน้ำก็มีน้ำของหอมอย่างต่างๆลดหลั่นลงไปก็ปรากฏว่าโดยเดชอำนาจบุญญาปารามีของพระพุทธเจ้าโดยของเทวดาบันดาลดลโดยทำให้ต้นสีมหาโพธิ์เจริญเติบโตขึ้นงอกเจริญเติบโตขึ้นมาทันทีทันใดแผ่กิ่งก้านสาขาไปโอ้เป็นต้นโพธิ์ที่สมบูรณ์ศรัทธาทั้งหลายเฮาบ่ต้องกึดเนอะอันนี้เป็นเรื่องบุญของเรื่องของสิ่งอัศจรรย์ใจเทวดาทั้งหลายก็แซ่ซ่องคนทั้งหลายมีพระราชามหากษัตริย์ตลอดถึงอุปาสกอุบาสิกาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็อนุโมทนาแซ่ซ่องในบุญกุศลในครั้งนั้นอันนี้พระอานนท์ก็เป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หลายอย่างเนอะศรัทธาแม้กระทั่งเรื่องของจีวรที่ใส่ถึงวันนี้พระอานนท์ก็ออกแบบนะพระอานนท์ก็ออกแบบพระพุทธเจ้าพระอานนท์เป็นอุปถากอุปถัมภ์พระพุทธเจ้าเปิดมีสายตาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมองการไกลมากึดนะว่าโอ้ตีบัดเดียวนี้เวลาพระพุทธเจ้าบ่อยู่บ่มีที่เคารพบูชาตอนนี้ก็ได้สร้างละปลูกต้นสีมหาโพธิ์เป็นต้นแรกที่พระวิหารเชตวันแห่งนั้นต่อมาก็เกิดการเรียนแบบไปปลูกที่เมืองอื่นวัดวาอารามอื่นๆแล้วก็ธรรมเนียมแบบนี้ก็เผยแผ่มาจนถึงเฮาปัจจุบันนี้ศรัทธาทั้งหลายวัดวาอารามต่างๆก็จะต้องมีต้นสลีมหาโพธิ์หรือว่าต้นสีมหาโพธิ์เนี่ยปลูกไว้
แล้วก็มีในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ได้นำต้นเมล็ดต้นสีมหาโพธิ์มาเพาะไว้แล้วก็มาแจกจ่ายอาตมาจำพศบ่ได้ที่เปิ่นแจกจ่ายมาที่วัดของอาตมาวัดตรงโป่งนั้นก็ได้มาต้นหนึ่งต้นแม่เปิ่นอยู่ที่ประเทศอินเดียเป็นต้นที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเปิ่นก็เอามาปลูกคนสมัยโบราณเปิ่นบอกว่าไผก็ตามเนอะออกในธรรมด้วยนะห้ามตัดต้นสลีมหาโพธิ์เป็นกรรมนักวายอันเปิ่นห้ามเด็ดขาดเลยห้ามตัดต้นสลีมหาโพธิ์แต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้เนาะสถานทั้งหลายบางครั้งบางทีวัดวาอารามต่างๆต้นไม้มันเก่าเปิ่นแก่แล้วกิ่งเปิ่นหักเปิ่นเหี่ยงพ่องอย่างนี้เป็นต้นนี้วัตถุมงคลจากแดนพุทธภูมิมาสู่ตรัสรู้ปรินิพพานหมดจะมาบรรจุนี้ถ้าใครไม่ได้ไปไหว้อินเดียเทวบุตรเทวดาไม่ได้ไปครูบาอาจารย์เนาะท่านไปได้วัตถุมงคลจากประเทศอินเดียมาเนาะจากแดนพุทธภูมิเอามาเนอะเนาะบ่ได้ไปไหว้พุ่นกับไหว้นี่เนอะสถานเนอะพระศิวลีพระเจ้าคันทะประธรรมเกสริยาร้อยบาทเกสริยาศิวลีพระศิวลีนิพพานะก็สถานที่นิพพานของพระพุทธเจ้าบ้านนางสุชดาปุญญาปารมีครูบาอาจารย์พระโมคคัลลานะยมกะปฏิหารสถานที่ทำยมกะปฏิหารภูเขาคิชกูฏสถาแล้วขนลุกนะมูลกุฏิหลังแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามูลคันธกุฏิอติประสูตรอันนี้เป็นผงองคุริมานเนาะเวรุวรรณารามได้มากูอย่างกูปายโนสถานทั้งหลายครูบาเจ้าบ้านของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีที่อาตมาว่าไปตะกี้นะป่ามหาวันอยู่ในธรรมนะพระยศกุฏิของพระยศเนะแล้วก็พระอรหันต์8ทิศนี่สถาอาตมาเพิ่งมาเคยหันนี่ละปาวาระเจดีย์ที่ปรงอายุสังขารเนอะสถานที่ตรัสรู้ที่มหิสลีมหาโพธิ์ดินที่ตรัสรู้วัดเชตวันวัดเชตวันวัดเวรุวันวัดเชตวันที่ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีปลูก94ตะกี้นั่นนะอนันตโพลูกของต้นโพนี่สถานทั้งหลายที่อาตมาว่าตะกี้นั่นนะอนันตโพอยู่ที่นี่หมดตัวลุงขอถ่ายรูปไว้กำนะมีอยู่3แต่ละอันนี่เปิ่นเป็นผงเปิ่นบรรจุไว้3ถุงอยู่ถึง3องค์เนอะศรัทธาทั้งหลายศรัทธาเฮามาสักการะพระธาตุเจดีย์ที่42เมืองที่นี่ศรัทธาเหมือนกับได้ไปประเทศอินเดียเลยนะเฮาบ่ได้ไปประเทศอินเดียเนอะก็มาที่นี่อาตมาเดินทางไปที่ไหนถ้าผ่านมาที่นี่จะต้องมาแวะมาไหว้สักการะบูชาแล้วศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ท่านพระครูเปิ้นได้มาก็รวบรวมมาเนอะเพื่อก็เป็นโอกาสที่ศรัทธาญาติโยมจะได้สักการะบูชาที่นี่เนาะท่านพระครูท่านพระอาจารย์ท่านเมตตาแต่ได้รวบรวมมาครูบาอาจารย์เจ้าเนาะหันว่าการก่อร่างสร้างแปลงยังพระธาตุสลี42เมืองที่นี่เป็นสิ่งสำคัญเป็นสถานที่จะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่จะมาไหว้มาสาที่นี่ได้นำผงเนาะเป็นห้องว่าผงวัตถุมหามงคลจากแดนพุทธภูมิผงวัตถุมหามงคลจากแดนพุทธภูมิมาประดิษฐานไว้ที่นี่เนอะศรัทธาทั้งหลายอรหันต์8ทิศป่ามหาวันวัดเชตวันวัดเวรุวันอยู่นี่หมดศรัทธาอยู่นี่หมดแล้วสถานที่พระองค์แสดงยมกะปฏิหารก็มีที่ปรินิพพานก็มีที่ปรงอายุสังขารที่ปาวานที่ปาวานเนาะป่าในป่าปาวานเจดีย์ก็มีปาวานเจดีย์อยู่เนอะสถานที่พระองค์ปรงอายุสังขาร
แล้วผงของมูลคันธกุฏิหลังแรกเลยก็อยู่ที่นี้อนันทโพธิอันพระอานนท์ปลูกที่อาตมาเล่าไปตะกี้นั่นน่ะก็เอามาอยู่ที่นี้ตัวดุศรัทธาโอ้ไผ่ได้บ่ได้มาสักการะปูชาพระธาตุเจดีย์ที่42เมืองนี่โอ้ถือว่าพลาดโอกาสอย่างแรงเลยเนาะศรัทธาตั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่สามารถจะมาได้เนอะที่เปิ่นเสียชีวิตแล้วมาบ่ได้ศรัทธาหมู่เฮาที่ยังมีชีวิตอยู่ภาธนาไว้เนอะภาธนาว่าเฮือได้มาปูชาอย่างพระธาตุเจดีย์ที่พระธาตุ42เมืองนี่เฮือได้นะจะไปลืมตั้งความปรารถนาตั้งกรรมปรารถนาไว้รับรองบ่ผิดหวังนะตอนนี้วัตถุมงคลต่างๆศรัทธาญาติโยมก็ทยอยเอามาและที่สำคัญที่อาตมาประกาศประเดี๋ยวนี้อันนี้คือผงมงคลที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้นำมาจากแดนพุทธภูมิประเทศอินเดียเอามาให้ศรัทธาญาติโยมได้โหดได้หันโอ้อาจารย์เพิ่นจะเอาตั้งไว้ให้ศรัทธาตั้งหลายได้ไว้สาที่นี่เนาะเก็บรักษาจัดไว้ดีๆอาจารย์ศรัทธามาเดี๋ยวจะได้ไว้ได้สาจะบอกให้เพิ่นเนาะแล้วก็ศรัทธาเนออีปอยอีแม่ศรัทธาตั้งหลายที่จะร่วมอันปูจาเหรียญพระธาตุ42เมืองพระเจ้า42เมืองนี้เป็นเหรียญรุ่นเดียวเปิ้นจะสร้างรุ่นเดียวต่ออันนะบ่มีรุ่น2รุ่น3แน่นอนใน100 ปีนี้ท่านครูบาอาจารย์เปิ้นมีมติกันว่าเขาจะบ่สร้างเพิ่มนะบ่สร้างแหมนะแหม100 ปีตั้งหน้าบุญจะเขียนไว้เลยในระเบียบแบบแผนนี้ไว้ให้กับลูกกับหลานเป็นพินัยกรรมไว้ว่าเหรียญพระ42เมืองถ้าจะสร้างได้แหมเตือก่อน100 ปีตั้งหน้าบุญเนอะตะกี้ได้ยินเปิ้นประกาศไปแล้วฉะนั้นเหรียญนี้ถ้าไผที่จะปูชาไว้เปิ้นให้คนละเหรียญเนอะชื่อของเฮาที่จะเอาไปปูชาเนี่ยคนละเหรียญไปเหรียญละ100 บาทแต่อาตมานี่จะเป็นตัวแทนของเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาจะขออนุญาตครูบาอาจารย์ได้รวบรวมเฉพาะของลำปางเนอะเฉพาะของลำปางตั้งอื่นนี่ก็ครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้เนาะก็มีหลายอาตมาจะขออนุญาตว่าเป็นฮับฮือกับพี่น้องต่างลำปางจะร่วมจองไว้สัก100 เหรียญอันนี้ก็จะโอนเงินไว้กับครูบาอาจารย์ไว้เลยเปิ้นจะได้มีจำนวนตีแน่นอนไว้ลำปางที่อาตมาจองไว้100 เหรียญก็จะดูว่าศรัทธาญาติโยมเปิ้นมาจองที่อาตมากี่เหรียญถ้ามันได้เกินนั่นถ้ายังตันจองแหมอยู่ก็จะจองคือศรัทธาญาติโยมเนาะสำคัญนะศรัทธาเอาจะบ่สร้างเอามาเผื่อไผ่นะถ้าสร้างมาเผื่อถ้ามันเหลือมันก็จะเป็นปัญหาเนาะมันเหลือก็จะเป็นปัญหาว่าไผ่จะรับผิดชอบครูบาอาจารย์แต่ละรูปละองค์จะจ่ายเงินวัดเงินวาเงินส่วนตัวหรือว่าเงินอย่างอื่นมาเจียดมาเป็นการเหรียญอย่างตีเหลือเนี่ยมันก็จะมันเป็นสิ่งที่ลำบากอกลำบากใจของครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์จะต้องมาเป็นภาระฉะนั้นจะเปิดโอกาสให้จองแล้วก็จะทำเฉพาะคนเฉพาะคนที่จองต่ออันทำครั้งเดียวต่ออันบ่มีการว่าอันงามแต่อาจารย์ข้าเจ้าก็ใครได้นะสร้างใหม่แหมสักรุ่นละอีเนอะหมดหวังนะบ่มีแน่นอนครูบาอาจารย์เปิ้นอู้กำใดกำนั้นเนอะบ่ได้ถ้าบ่ต้องหวังว่าจะเหลือนะศรัทธาเปิ้นถึงเหลือเปิ้นถึงเนี่ยเพื่ออีเนอะถ้าหวังยังอันก็หวังน้ำบ่หน้านะไปถึงก็แห้งแก๊กเปิ้นสร้างเต่าจำนวนที่คนจองเนอะอาตมาก็จะจองไว้อีปอยอีแม่ตั้งเมืองปานตั้งลำปางที่ฟังรายการอยู่ตอนนี้นะกึดไว้เนอะถ้าจองคนเดียวได้ก็จองก็บ่ใจยากอย่างศรัทธาโทรมาหาที่อาตมาก็ได้โทรไปหาที่ท่านพระครูอภิวัตก็ได้โทรไปหาที่ตุลุงยองก็ได้ที่เปิดโอกาสให้โทรไปก็จองแต่ดีที่สุดนะศรัทธาจองไว้ดีที่สุดไปรอน้ำบ่อหน้ามันบ่มีแน่นอน
อาตมาก็จะรับในสายของลำปางนะเวียงป่าเป้าห้ามไปกวนเนอะ เวียงป่าเป้าก็อยู่ในตุลุงดอยนี่แหละอยู่ใกล้ตุลุงดอยท่านครูบา40,000ครูบาอาจารย์ของเฮาอยู่นักเฮาก็จองติครูบาอาจารย์เพิ่นก็ส่งจื่อไปหากันซะท่าต่อไปเพิ่นก็จะมีน่าจะมีเพจเนาะมีเพจของอันพระธาตุสีสองเมืองเฉพาะเรื่องมูนี้นะถ้ามีเพจขึ้นมาก็จ้องในเพจเป็นแอดมินเห็นสักคนหนึ่งจ้องมาต่อได้ระบุมาคนที่จองไปก็จะง่ายดีนะส่งที่อยู่ไปฮื้อในหันเลยในเพจท่านวันนาปุ้นวันที่เปิ้นยกชัดพระธาตุเขาก็จะได้พร้อมกันตอนนั้นบัดใจว่าจองวันนี้ได้วันนี้เนอะวันนี้ตีได้เลยนี่บัดต้องจองมาปูจาเลยก็คือเหรียญเป็นพระผงเนอะพระผงพระรอดครับพระคงตะวาตุลุงยองเปิ้นบอกฮู้เนาะอาตมาก็บอกฮู้นะได้ยินตุลุงยองว่าถ้าท้าจะปูจาไปก็ได้วะท่านว่าครูบอกตะกี้ว่าบ่ได้นะวะ ขึ้นมาดอยนางแก้วแล้วห้ามเอาไปบ้านปูจาใส่ไว้ที่พระธาตุนี้สถาบัดต้องเอาไปเป็นของส่วนตัวเอามาเป็นของส่วนรวมนี่ได้บุญนักเข็มน้อยใบต้องไว้แขวนไว้ตีคอใบต้องไปไหว้ตีหิ้งพระเอามาไหว้ตีพระธาตุนี่คนเปิ่นมาสักการะปูจาเฮาได้บุญไปด้วยโดยเปิ่นตึงวันกะพระที่เฮาปูจาไว้นี่เปิ่นก็จะปกปักรักษาเฮาไปตึงวันแคล้วคลาดปลอดภัยปูจาพระรอดก็แคล้วคลาดปลอดภัยปูจาพระคงก็อยู่ยงคงกับพันอายุมันขวัญยืนเนาะมาปูจาได้นะไผ่ที่จะปูจาจองเหรียญนะจองเหรียญตอนนี้ก็เริ่มจองแล้วนะจองเหรียญนี่เปิ้นก็เริ่มจองกันแล้วศรัทธาก็จองมาได้เลยตีลำปางก็จองมาตีอาตมาวันนี้ก็พังจองเถอะอาตมาอยู่ตีดอยนางแก้วอยู่จ่วยงานของครูบาอาจารย์บ่มีเวลาที่จะมาฮับสายในการจองเนาะกลับไปลำปางแล้วอาตมาจัดรายการที่ลำปางก็จะบอกกล่าวทุกวันใครจะจองก็จองตอนนั้นได้หรือว่าจะจองช่วงวันสิ้นปีเนอะ วันสิ้นปีตีครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมและทีมงานเครือข่ายอาตมาก็บอกฮู้ว่าเพิ่นจะไปกันนักกันหลายก็เตรียมสถานที่ไว้ให้เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพต้อนรับเนาะบ่ได้เป็นเจ้าภาพในการดำเนินการส่วนครูบาอาจารย์ที่เปิ้นจะไปเนาะเปิ้นก็เตรียมการดำเนินการในส่วนที่เปิ้นจะไปอย่างต่างๆเปิ้นก็เตรียมความพร้อมว่าจะเนี่ยอย่างพ้องตอนนี้ก็ปรึกษากันคร่าวๆเนาะว่าจะมีการพบปะช่วงกี่โมงแต่คนทั้งหลายที่จะมาไหว้สาครูบาอาจารย์ก็จะแยกเป็น2วันว่าอันนะวันสิ้นปีวันที่31วันสิ้นปีในแผนแรกนั้นว่าจะไปที่วัดของสถาบันธรรมาภิวัตรที่ท่านพระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยเป็นสถาบันที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาพระธรรมคำสั่งสอนอยู่ที่อำเภอแม่เมาะสปาดแม่เมาะสงเคราะห์ประชาชนตอนนี้ที่แรกว่าตั้งใจจะมาปฏิบัติธรรมด้วยกันที่ม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วที่นี่สถาปรากฏว่าประชาชนพี่น้องเนาะคนบ้านซบจางซบเตินตีซบปาดซบเตินตีสถาบันธรรมาภิวัตรตั้งอยู่นั้นมีการระบาดของโควิด -19 ติดกันเป็นคัตเตอร์ใหญ่หลายคนด้วยกันท่านอาจารย์เปิ้นก็เลยใจสถาบันธรรมาภิวัตรที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรที่พักภิกษุสามเณรเป็นที่ฮื้อสำหรับศรัทธาทั้งหลายที่เปิ้นมากักตัวอยู่หั่นคัดกรองกักตัวมาอยู่พักที่สถาบันธรรมาภิวัตรท่านอาจารย์ก็เลยมาบ่ได้แล้วก็ท่านอาจารย์ก็ยังตั้งสถาบันธรรมาภิวัตรเป็นศูนย์ในการรับบริจาคเป็นน้ำท่าเข้าป่าอาหารและก็จตุปัจจัยการสนับสนุนจากภายนอกโดยศรัทธาทั้งหลายพี่น้องทางลำปางก็ดีพี่น้องทางเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแปรน่านที่ฟังรายการของท่านพระอาจารย์สาธิตอยู่หรือว่าฟังอยู่ในคณะนี้เนาะอยากจะร่วมบุญไปช่วยเหลือพี่น้องที่ซบเตินเนาะที่สถาบันธรรมาภิวัตรที่เปิ้นกักตัว
ณตึงหมู่บ้านเนอะบ้านซุปเตินตึงหมู่บ้านบ่สามารถจะออกไปตั้งนอกได้คนตั้งนอกก็บ่สามารถจะเข้าไปได้เพราะฉะนั้นก็จะต้องอาศัยคนตั้งนอกไปเจอเหลือน้ำดื่มก็ดีอาหารการกินเครื่องใจไม่ซอยอย่างต่างๆเนาะแม้กระทั่งเตียงสนามที่จะต้องใจสำหรับคนป่วยที่ต้องรักษาตัวก็จะต้องใจกันตั้งท้องถิ่นตลอดถึงราชการอำเภอเอาศรัทธาญาติโยมเนะเปิดฝากตุลุงมานะป่อบรรจงกันทะวงน้ำดิบเหนือทำบุญเจดีย์42เมือง100 บาทอันนี้ฝากตุลุงยองมาได้รับเรียบร้อยแล้วเนอะศรัทธาอนุโมทนาบุญเนาะอีป่อยอีแม่ตีลำปางเฮาได้อนุโมทนาตีลำปางไปแล้วเนาะก็ถือว่าอนุโมทนาคือกับอีป่อยอีแม่แล้วแต่ว่านี้ได้ถวายคือครูบาอาจารย์เปิ่นปั่นปอนแล้วก็เอาใส่ในตู้ในหีบไปแล้วตอนนี้ก็ถือว่าตังตีอีป่อยอีแม่ให้หอมเข้ามาเนอะทุกบาททุกสตางค์มาถึงดอยนางแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วชุดสุดท้ายเนาะของแม่ยายซิมนี่ก็มาจากลำปางเนอะเป็นรวมบุญมาอาตมาก็รวมกับอีแม่ไปตัวเนาะอีแม่หอมมาปันก็เอาถวายเปิ้นนี่ตึงมดนะรวมตีดอยนางแก้วนี่1,000 บาทแม่ยายซิมจากลำปางหลายคนหลายท่านที่เปิ้นให้หอมมาเนาะโยมป่อตีบ้านนากวางหมู่พี่น้องนากวางนาฟานเปิ้นได้ให้หอมมาอาตมาก็ฝากเอาถวายกับครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้วใส่ในตู้ในหีบเรียบร้อยแล้วศรัทธาเดี๋ยววันหลังก็เปิ้นก็จะบันทึกจดจานไว้ในบัญชีนี่วันนาก็คงจะประกาศประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบอนุโมทนาบุญกันอีกครั้งหนึ่งเนอะแล้วตอนนี้ช่วงเวลานี้ศรัทธาญาติโยมก็ทยอยมาเรื่อยๆก็เปิดโอกาสสักน้อยกันแล้วกันแหมสัก6-7 นาทีบางทีกัดอกอยากจะโทรหาโทรมาได้เนอะโทรมาได้ละเปิดโอกาสให้โทรมาตอนนี้0808844173 0808844173โทรมาได้เนอะคนที่โทรมาเหมือนเจ้าก็ไม่โทรมาเนอะ ไม่ย้ายอ้วนโทรมาแล้วแต่เจ้าก็ยั่งก่อนเนาะขอบคุณเนอะแต่เจ้าก็โทรมาหาจัดหลายนะอาตมาบ่ได้ทวนสายเนาะแต่เจ้านี่เพิ่นโทรมาหาหลายคนโทรมาคือกำลังใจโทรมาถามว่าหนาวก็ท่านอีนะก็บอกกันไปก็หนาวอีหล่ะแต่เจ้านี่หลายคนที่อาตมาบ่ได้รับนะมีหลายคนด้วยกันที่โทรมาแล้วบ่ได้รับก็ต้องขอสุมาอภัยเนาะบางทีการโทรมาศรัทธาพี่น้องตั้งหลายบางทีเนี่ยมันนั่นคนโทรมาหลายเนาะเฮาฮับบทตันข้างสายอยู่คนตั้งหลายบางเตือเปิ้นก็ว่าโอ้จะได้บ่ฮับสายอีแม่อีนะใจก็อยากจะฮับทุกเสียงทุกสายนะโอ้จะกลับแล้วกะแม่ย่าโอ้พรุ่งนี้มาใหม่เนาะโอ้แม่ย้ายพอชื่อก่อนแม่ย้ายจันทิพย์ทับทิมสีเนาะพี่ชื่อหยังบ่มีจองติดตัวนี่ฟาวินีเป็นลูกของอีแม่อายุยืนอย่างอีแม่นะนาคนเนาะคนมีบุญเนี่ยพอนา80ก็เท่ากับ70เนี่ยเนาะบุญรักษาอีแม่ดีละสาธุสาธุมาหาจนได้เนอะสาธุดีกะไปแอวแถวคำชะโนดปุ่นเนาะสาธุเนอะเอาละแม่สายทองบ้านโฮงละปูนโทรมาเจ้ายมแม่ก็ไปได้ไปกับพ่นนุโมทนาบุญนะเจ้าอย่างอีก็ได้บุญเจ้าเพราะว่าสามัคคีนั้นมีค่ามหาศาลตลอดการประเสริฐผลพลังงานสร้างโลกให้โสพลพลังคนช่วยเร่งรัดพัฒนา1 บวก 1ก็ถึงลายสมองกับ2 มือคือจะทาย่อมฟัดฝ่าอุปสรรคถึงหลักใจนะเจ้าสาธุเป็นกำลังใจนะเจ้าสาธุอนุโมทนาสาธุเจ้าสุดยอดเจ้าจะเริญพรอีแม่โยมแม่สายทองนะจากเชียงใหม่จากลำพูน
เจริญปอนโยมแม่น้อยอุตุดีอีแม่ฟังจากไหนแม่บอกว่าได้ฟังไอ้แม่มาอยู่ดีมาซื้อกับเขานี่แม่ว่าไผมาโทรมาแม่สายอันนี้เบอร์เนี่ยแม่ก็โทรกลับมาอ๋อล่ะโอ้แสดงว่าเขาจิไว้สาธุโยมแม่นี่อยู่ดอยนางแก้วเนอะเอาบุญมาฝากพี่น้องลำปางโอ้หนาวกะหนาวนะเย็นจิลี่ละตั้งบนแค่ยิ่งขวายนึงเย็นเนี่ยมั้ยเจ้าลำปางเขากันหนาวนะเจ้าโอ้เนาะดูแลตัวเองรักษาตัวเองเนอะบุญรักษาอยู่แม่สาธุเจ้าโอ้แสดงว่าจิไปหาอีแม่นะตะกี้นะอีแม่ว่าหันเบอร์เข้ามานี่วะ โทรไปหาเปิ้นแล้วบอกฮู้ตัวเนาะศรัทธาญาติโยมเด้อตอนนี้ก็ทยอยมากันเรื่อยๆเนาะก็เดี๋ยวก็จะเป็นครูบาอาจารย์รูปอื่นเปิ้นเข้ารายการต่อเนาะเปิ้นก็ออนไลน์เนอะออนแอร์ออกอากาศไปตลอดเหมือนกันนะศรัทธาญาติโยมก็คงจะเป็นช่วงที่สถานีวิทยุของเฮาเครือข่ายของเฮาได้ออกอากาศไปแต่บางคลื่นบางสถานีก็ออกอากาศทั้งวันบางคลื่นบางสถานีก็สลับสับเปลี่ยนกันโดยเฉพาะคลื่นธุรกิจเนาะที่เปิ้นมอบเวลาให้กับครูบาอาจารย์นำรายการสาระธรรมมาจัดตั้งสถานีวิทยุของเปิ้นช่วงเวลาที่เปิ้นจะประกอบธุรกิจเนาะเปิ้นมีเวลาของเปิ้นก็จะต้องคืนเวลาไปให้เปิ้นก็จัดดำเนินรายการของเปิ้นไปแต่บางสถานีก็ออกอากาศทั้งวันเนาะสถาบางตีบางแห่งก็บ่ได้ฟังทั้งวันนะก็ฟังเต่าที่เขาจะฟังได้เนาะก็เป็นช่วงไปช่วง10 โมงนี่จะเป็นการเทศธรรมพื้นเมืองเนาะสถาอีปออีแม่ที่อยู่ใกล้อยู่แถวเวียงป่าเป้ามาตันก็มาฟังธรรมด้วยกันวันนี้ครูบาอย่างบ่ฮู้ครูบาอาจารย์รูปใดบ่ฮู้นะจะเทศอาตมาบ่ได้พอรายการกันเตื้อความจริงครูบาอาจารย์เปิ้นทำผังเวลาไว้เรียบร้อยหมดละก็เดี๋ยวท่านพระครูเปิ้นก็จะประกาศให้ศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่ได้รับฟังต่อไปเนอะพี่น้องตังเชียงใหม่ลำปางเชียงรายแปรน่านพะเยาก็จะจองเหรียญพระศรีสองเมืองวันนี้เริ่มจองแล้วเนาะก็เอาที่ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นอยู่ใกล้เฮานักที่สุดเนาะหรือว่าจะมาส่วนกลางจะได้เดี๋ยวต่างท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นจะประกาศให้ชัดเจนแห่งกรรมในเรื่องของการจองพระศรีสองเมืองจองเท่านั้นนะถ้าบ่จองบ่มีผลิตคือบ่ผลิตเพื่อไผผลิตคือสำหรับคนที่เปิ้นจองมาเนาะสถาพี่น้องต่างลำปางเนาะก็บ่ต้องมาลู่เปิ้นจองทางเพจองที่อาตมาพุ่นก็ได้เพื่อลดภาระของครูบาอาจารย์อาตมาจะดูแลต่างลำปางคือเปิ้นเนาะก็จะส่งรายการจองต่อใดรวบรวมจตุปัจจัยโอนเข้าบัญชีที่จะใช้สำหรับการจองเหรียญเนอะเอาละตอนนี้เวลา7:57 นาทีศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ช่องนี้เนอะอาตมาเข้ารายการมาตั้งแต่6 โมงถึง 7 โมงก็จะคืนรายการให้ตั้งครูบาอาจารย์เดี๋ยวครูบาอาจารย์ก็จะเข้ารายการต่อบางสถานีก็จะเข้าสปอตโฆษณาเนอะเอาบุญเอากุศลมาฝากจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังตอนนี้เวลา8 โมงเดี๋ยวแหมสักกรรมหนึ่งสถานีเพิ่นจะได้เปิดเข้าการเคารพธงชาติแล้วก็ที่เป็นสถานีประกอบธุรกิจก็จะมีสปอตต้นชั่วโมงแต่ถ้าญาติโยมฟังที่ 98.75 ที่วัดห้วยตองซักญาติโยมที่ฟัง 104.50 ที่วัดฝายหินญาติโยมก็ได้ฟังต่อเนื่องไป4สถานีในเจ้านี้จนถึงมะแรงมะค่ำมีที่มนเสียงธรรมแม่แจ่มส่วนตังโซนเวียงปะเป้าตังดอยสะเก็ดก็รอบึดมะค่ำบึดตั้งแต่
6 โมงเป็นต้นไปก็ได้ฟังพร้อมกันตอนนี้ตี104ก็ยังถ่ายทอดออกอากาศให้ญาติโยมได้ฟังก็ฟัง104ญาติโยมโซนสันทรายดอยสะเก็ดสารปีแม่แต่งแม่ริมโซนอำเภอเมืองก็มีละปูนบางอำเภออันนี้ก็รับฟังได้ก็ยังข้ามมาถึงขุนลาวนี่ได้104ไปที่บ้านเวียงกะหลงบ้านหัวฝายบ้านใหม่เจริญอันนี้ครับฟังได้สันขี้เล็กฟังสถานี104ได้ก็กำเดียวรอสักกสักถ้าเป็นคนไทยเปิดห้องว่า3 โมงนะ2 โมงเช้าคนไทย2 โมงเช้าของพวกนี้คือ8 โมงของเขา3 โมงเช้าของคนไทยเปิ้นว่าเป็น9 โมงอันนี้เขา8 โมงเขาก็ว่า8 โมง9 โมงเขาก็ว่า9 โมงอ่ะนะกันเดียวสัก8 โมงเกิงถ้าว่ามีญาติโยมเริ่มมา9 โมงก็นิมนต์ตุลุงท่านชัยวัฒน์มาขั้นรายการก่อนจะเทศธรรมประมาณ9 โมงปลายเนี่ยศรัทธาเพิ่นจะทยอยมาเพราะบางท่านเพิ่นก็กำลังเตรียมตั๋วเนาะศรัทธานี่ธุระเพิ่นนักในจะลูกหลานในจะกลัวจะเคลียร์ตัวเองกลัวจะออกบ้านได้นี่ถ้าเป็นเจ้าบ้านนี่ต้องกะอย่างหลายๆอย่างตัวเจ้าเฮานี่จะออกวัดออกไปเลยย่ามให้แก่นไปเลย ไม่ได้เกี่ยมได้อย่างนักแต่ถ้าเป็นศรัทธาเจ้าบ้านนี่ได้เกี่ยมหลายอย่างโทรศัพท์ก็โยมก็ได้ยินเสียงอาตมาก็โทรด้วยก้นติ๊กๆเนาะตอนที่อาตมาบัดจัดรายการโยมก็โทรนะตอนที่ได้ยินเสียงออกวิทยุก็จะโทรเนี่ยเดี๋ยววันนี้มันตึงนี่เนาะโทรศัพท์ได้ใจออกอากาศโยมนะใจตัวอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ออกอากาศจะโทรก็โทรเนาะไหลหาแล้วเนิ่มเดือนนี้เนาะเป็นว่าวิทยุดับโยมจะไปโทรกันโยมโทรวิทยุอาตมาดับทันทีแล้วเวลาวิทยุดับโยมก็โทรมาเดือดอาตมานะวิทยุดับโยมก็เดือดเวลาอาตมาบังโทรโยมก็โทรเข้าเบอร์อาตมาโยมโทรเนาะถ้าโยมโทรในวิทยุดับทันทีเนี่ยประกองวิทยุดับโทรมาเลยเนี่ยนะนั่นได้ละใครจะโทรก็โทรกันนี่เตียวเข้ามาใกล้ตัวเครื่องทรงละยายจะเตียบจะขึ้นไปกะจะเมื่อแล้วกะฟังเมื่ออย่างมาพูดกันมาแหมสังโฆธัมโมพุทโธใจถึงมันพูดมาแหมยายจันติบเกตกะลามมันเดี๋ยวตัวลุงวันอย่ามาแล้วเหรอเดี๋ยวท่านพระครูบนมาเมื่อตอนเนี่ยท่านพระครูสันติเจติยากรอันนี้เป็นศรัทธาวัดเกตเนาะเกตกะรามยายจันติบฟังรายการตลอดโทรมาอยู่วัดเกตกะรามไปถึงไหนถึงกันขอบคุณลูกหลานด้วยนะที่มาส่งแม่ลูกหลานที่มาส่งตัวก้อยไปน่าบุญเพิ่นมาเจ้ากันเนี่ยคนเพิ่นจะมากับใจเพิ่นถึงเนาะจะมาก็ตึงมาแล้วใจแบบคนเฒ่าตะวาน่ะอายุ93จะมาก็มาทันทีลูกหลานมาส่งก็ต่างก็สะดวกเนอะญาติโยมที่จอดรถจอดยังสะดวกสบายขึ้นทางเหนือก็ได้ขึ้นทางใต้ก็ดีนะเขาบอกต้องฟังเวลาเขาขึ้นเขาก็เอาหน้ากากออกอย่ามันหายใจบ่ฮอดต้องเอาไปใส่หน้ากากมาใส่ตังบนเพื่อเอาถ้าเขาเตียวขึ้นดอยเขาถอดออกเดี๋ยวก็ได้หายใจบ่ออกนะก็ย่างพ่องขึ้นมาขั้นใด2 ซี่ก็ย่าง
เราจะไปเอากำเดียวบางคนนี่ขึ้นกำสองชี้มันยิดคนก็ก้อยย่างก้อยเตียวเอานะเอาจะโทรก็โทรเนอะกับนี้0998366322ฮับประมาณ3-4 สายก็พอละหูว่าฟังอยู่อีกก็พอละเดี๋ยวก็จะมาจะบรรยายไปเรื่อยๆจนกว่าญาติโยมเพิ่นจะทยอยมาถ้าญาติโยมมานักเนี่ยอาตมาอู้บ่ออกแปลกเหมือนกันนะปีนกันครับตุลุงยองถ้าว่าตุลุงยองนี่คนบะหมี่นี่อู้บ่ออกถ้าคนมานักเนี่ยกำอู้ออกไหนมาโบอดญาติมาเนี่ยถ้าคนหลายนี่อู้อย่างตุลุงยองไม่ได้เหมาะไม่ได้มันคนละอย่างกันนะญาติโยมจะโทรมาแจ้งผลการนับฟังจากที่ไหนคลื่นใดก็โทรเข้ามาที่เบอร์0998366322อยู่ที่วัดก็ถึงอู้คนเดียวเจ้ามาก็อู้คนเดียวขำมาก็อู้เดียวมอกผีบ้าเหมือนกันนะอู้ไปรับตาจินตนาการเอาเคยไปที่หั่นที่นี่เขารับตานึกออกการบุญการกุศลแต่เวลาญาติโยมเขามานักๆนี่เขาแบ่งสมาธิของเขาแบ่งประสาทไปหลายด้านเจ้ากำลังเขาจะอู้เรื่องนี้คนนั้นมาถามเรื่องนั้นกำลังอู้เรื่องนั้นเสร็จแล้วคนนั้นมาถามเรื่องนี้คนที่เป็นพิธีกรภาคสนามนี่ใจสมาธิขั้นสูงเหมือนกันต้องแบ่งจิตแบ่งใจไหลหาคนกำลังอู้ไปจะจบคนนั้นถามอันนี้หอมตัวใดโตอันนี้ตะฮื้อแหละเดี๋ยวก็ถามชื่อเหรอมะเดี๋ยวก็อู้นั่นกำลังบรรยายจัดดีตู้ลงแดงไปไหนนั่นถึงมีหรอเขาถามบรรยากาศมันก็เป็นกันเองดีเนาะอย่างเขากินตันกันเนี่ยญาติโยมท่านทั้งหลายก็การมาของญาติโยมจะแต่งกายก็บัดจำเป็นจะต้องชุดขาวก็ได้นะแต่ถ้าวันที่12นี่ก็ขอความร่วมมือก็แล้วกันแต่ทั่วไปอย่างตั้งวันนี้ไปถึงวันที่12เขาก็แต่งสบายบางคนทำงานมากับชุดทำงานน่ะไปให้ไปสวนจะมาแว่ก็ได้บ่ใจว่าเขาบ่ได้ใส่ชุดขาวเปิ้นบ่ฮื้อขึ้นนะจะไปว่าได้หมดนะคะแนนอย่าไปป่วยตัวมากกันแล้วกันนะเจริญปอนเจ้ากลับบ้านสาวเจ้าท่านพระครูเจ้าแม่เรนูบ้านร้องดอนใจนะเจ้าร้องวัวแดงสังกะแป้งกะบ้านร้องดอนใจนะเจ้าสารปีนะเจ้าร้องดอนใจสารปีเจ้าแม่เรนูเจ้าแม่เรนูบ้านร้องดอนใจเจ้าแม่จะไปมาที่12นะเจ้ามา12เนาะเจ้าและท่านพระครูหลอกท่านยังใจได้อยู่เนาะอย่างก็แม่จักหลอกขึ้นไปได้อยู่เมื่อก่อนได้กะดีเปิ้นจึงใจกันตลอดเนาะกว้านจะซื้อน้ำไปถวายนะเจ้าดีเอาใส่หลอกขึ้นมาเลยใส่กว้านขึ้นมาเลยเนาะเป็นยังสัตตุโมทนาพระเบเดนนี่มีพระคุณเจ้า11เน้นแห่มตนกับสตาแห่มเกิงคนโมทนาสาธุประเด็นนี่โทรศัพท์นี่ยุ่งเพราะว่าใจถ้าโทรศัพท์เข้านี่เน็ตจะลุดทันทีต้องเชื่อมของไฟหินละเดือนเนี้ยเดี๋ยวให้เนนมาแปลงให้สัก8 โมงครึ่งกันเนาะก็ให้เนนมาแปลงให้กูเตือนนี่จะเชื่อมอินเทอร์เน็ตของไฟหินท่านอาจารย์วิสุวัตเปิ้นเอารหัสให้แต่ว่าแต่เจ้านี่มันติดคัดหลายๆอย่างก็เลยไม่ได้เชื่อมญาติโยมฟัง 98.75 อาจจะติดดับหน่อยเนาะเนื่องจากว่าใจโทรศัพท์เชื่อมอินเทอร์เน็ตตัวหันโยมเปิ้นขึ้นมานี่แล้วนี่โยมจะขึ้นมาไหว้พระก็ได้เนอะจันบนนี่โยมสามารถขึ้นมาไหว้พระจะถ่ายรูปถ่ายหยังก็ได้เนอะเดี๋ยวกี้ครูบาโทรหาไม่หยังครูบาได้ล่ะจะเอามาแห่หม้อโปดโทถ้าได้ฉันแห่หม้อนี่อาตมาจะเอาท้องไปไว้ไหน
อ๋อมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ระหว่างท้องพระคุณเจ้ากับศรัทธานี่ใครจะหนักกว่ากันศรัทธาหนักกว่าเนาะโอ้ศรัทธามีมากระหว่างท้องอาตมากับความศรัทธาของโยมเป็นว่าท้องอาตมาไม่ไหวศรัทธาญาติโยมหลั่งไหลมา3 หม้อกับแม่เจ้านี่จากไหนจากที่เจ้าฮัลโหลโอ้ติดแล้วนะอ๋อท่านพระครูเจ้าอันตะคืนที่แม่จะโอนสตางค์ไปอันเนี้ยสิ่งเอาอย่างพระธาตุสีสองเมืองนั่นแหละไม่รู้บ่าวโอนตะคืนจะ3 ทุ่มตะคืนนั่นเนอะเจ้าอ๋อโอนเข้ากองทุนพระศรีสองเมืองกะเจ้ากันแล้วได้นะกะอยู่ที่ไหนมาอยู่ที่ไหนอ๋อแม่อยู่อันหนองหานเจ้าหนองหานสันทรายอ๋อหนองหานสันทรายเนาะเจ้าแม่โอนไป200นะเจ้าโมทนาบุญตัวเนอเจ้าแล้วก็อันที่สถานี104นี่ยังไม่ได้โอนเจ้าอันนั้นวันที่9วันเดือนหน้าก่อนเนาะ1 มกราจะเริ่มรวบรวมเจ้าอันนี้เอาแล้วเป็นอย่างถ้าว่าเริ่ม1 มกรา65ก็นั้นอาตมาจะเน้นประกาศเจ้าเดี๋ยวอาจจะเพิ่มเพราะว่ามันเกิดเจ้าพอดีที่นี่ได้ค่ะไม่เป็นอย่างเนาะโมทนาอันนี้หนองหานสันทรายกะแล้วเข้ากรรมนี่ก่อนนะโยมเนาะถ้าปน12นี่ไปจะได้เน้นเรื่องงาน9 มกราเจริญปอนยังมาลูกเด้อก็อุ้ยเสียงอย่างอยู่ในวัดรวบปุ่นน่ะมันหนาวนอนอยู่เจ้าโอ้ฟังไฟเห็นชัดเจนดีเจ้าฟังไฟเห็นชัดเจนดีโอ้เดี๋ยวนี้ลูกแล้วกันออกจากวัดรวบแล้วกันพี่ก็นอนอยู่นอนฟังฮะเนอะไม่อ้วนเนอะฟังเสมือนเฮาอยู่ในงานเนาะนี่ฟังวันสามเนาะเนี่ยกะโมทนาเนอสาธุก่อนนั่งสวดด้วยกันแต่เจ้านะญาติโยมก็เพราะก่อนเร็วพอครูบา40,000นั่งสวดเปิ้นเขานึกว่าเปิ้นสวดกำลังได้สั่นงอนไปว่าเปิ้นหนาวเปิ้นสวดสั่นงอนนึกว่าเปิ้นมีของขังก็แปลว่าเปิ้นหนาวโอ้บอกกองขึ้นสักเคสขึ้นปะโถเสียงมาเลยผมว่าโอ้เน็ตพองเนอร์เนาะเป็นตั้งสวดโยโสโยโกนี่ตอนแรกนี่มันเป็นยังบอกกองท่าน40,000ตั้งสักเคมาเลยปะโถอันเนี้ยกะที่เฝ้าอยู่นี่นะกะอันนั้นกะ2 ตนนะกะส่งเสียงทักทายมาว่าโอ้0998366322เจริญปอนเอาอู้ถึง8 โมงครึ่งเดี๋ยวตุลุงยองเปลี่ยนโยมเพิ่นมาละเจริญปอนอู้กับวิทยุอู้กับโยมฟังอู้กันม่วนก่อนเจริญปอนเปลี่ยนบรรยากาศอู้กับผู้ฟังในรายการอู้ทักทายเปิ้นฮ้องว่าอุ่นเครื่องอู้กันม่วนก็เดียวภาคสนามไป8 โมงครึ่งก็ตุลุงยองก็จะได้มาละโยมเพิ่นทยอยมาเจริญปอนพ่อบุญมีบ้านเมืองกลางว่าจะได้ดับไปตะกี้อู้ถึงเรื่องราวที่เราจะได้ร่วมบุญกันก็โยมที่มาถึงตะกี้2-3 ท่านจะปู่เจ้าเหรียญก็ยิบเองเลยโยมนะบริการตัวเองเลยโยมยิบอันพระผงพระรอดแล้วก็เขียนชื่อใส่ซองแล้วก็จอมตู้หันเลยแล้วก็ยิบพระรอดไปคนเดียวเลยโยมที่จะมาก็เหมือนกันถ้าว่าพระสงฆ์คณะกรรมการบัดตันญาติโยมก็ยิบเองเลยนะยิบเอาเองเลยพระรอดนี่3 องค์พระคงก็3 องค์นี่แล้วเขาก็เอาปัจจัยใส่ตู้ปูจาถ้าเอาบัดได้ได้เป็นบาป
เอาของวัดเหรอเขาไปเอาครัววัดเขาจะเอาข้าวต้มขนมเอาห่อนึ่งเขาก็ปูจาเอาอันนี้ก็เหมือนกันเพื่อเป็นบาปเป็นกรรมที่จริงก็เพื่อฟรีนั่นแหะใจก็เพื่อญาติโยมฟรีนะแต่ว่าเขาปูจาเอากลัวเป็นบาปเป็นกรรมอย่างเขาไปเอาไม้วัดเนี่ยตัดไม้ตัดอย่างในวัดก็ปูจาเอาข้าวต้มขนมอันนี้ก็เหมือนกันว่าเพื่อได้เป็นบาปเป็นกรรมถือว่าเป็นการชำระหนี้สงฆ์นี่ก็แล้วกันเนาะได้ปูจาแล้วก็เอาไปจอมคนเดียวนะไปจะอู้ก็อู้เนอะญาติโยมที่เบอร์0998366322ญาติโยมขึ้นมาที่บนศาลานี้จะไหว้จะสาจะถ่ายรูปก็ได้บันทึกภาพถ่ายภาพได้ทุกอย่างนะบ่ได้ห้ามบัคัดข้องแหล่งประเด็นนี้ตะวันขึ้นแล้วนี่8:15 น.มีเจ้าภาพเปิ้นเอาข้าวต้มมาอยู่3 หม้อมาตี 4 1 คณะ6 โมงแถม7 โมงแถมด้วยโอ้ข้าวต้ม3 หม้อโยมที่มาถึงยังมาได้ห้องต้องแล้วก็เจริญปอนเนอร์เป็นขยมอนุญาตฉลองศรัทธาคนตาลเพื่อก็ได้บุญโดยภัยไข้ยากินข้าวต้มหิวบ่หิวก็มากินนะโยมนะกระเดียวถ้าว่าเหลือเดี๋ยวจะไปเกิดเฮือหมู่โดยสารข้างทางละรถไผ่ผ่านไปผ่านมาแจกข้าวต้ม เอาข้าวต้มแจกที่ข้างถนนนี่บริการข้าวต้มฟรีเนี่ยเป็นข้าวก้นบาทเนี่ยเนาะถ้าเฮาวันพุกนะครูบาอาจารย์ถ้าวันพุกถ้าสมมติว่าโยมมีศรัทธานักครูบาอาจารย์ฉันบะมดเนี่ยนะมันเจ้าของเรือนะคือตักแล้วบะเสี่ยงก็โยมมากินเลยข้าวต้มมันพวกถ้าเหลือเขาก็เอาให้ผู้สัญจรไปมาโยมหยิบเองเลยที่ในเต็นท์สีเขียวเอาสตางค์ใส่ในตู้แล้วก็หยิบพระหลอด3 องค์แล้วก็ไปบรรจุเลยเจริญพรฮัลโหลไว้สาเจ้าจดจากที่ไหนอันปูเจ้าเน้นเป็นธุระทำกันไปที่บริจาคบอกให้โยมแนะนำโยมทดจากไหนสันกำแพงเจ้าอ๋อสันกำแพงบ้านหยังบ้านสนใจที่ว่าให้จองเหรียญแล้วเขาจะโอนเงินงานเขาโอนไปยังไงต้องแม่จะจองเหรียญหยังมันบูชากันเนี่ยเพิ่นปูจาแล้วเพื่อเอาใส่ที่นี่ไม่ได้เพื่อปูจาไปบ้านต้องไปปูจาพระผงนี่นะพระหลอดพระคงนี่ปูจาแล้วเอาใส่ในหม้อในไหแล้วเพิ่นจะเอาใส่ในเจดีย์ไม่ได้เอาปูจาไปบ้านแต่ที่จะเอาไปบ้านนี่ก็คือเหรียญพระศรี2 เมืองนะที่จะเอาไปไว้บ้านเนี่ยเหรียญพระศรี2 เมืองจองไว้ก่อนบ่ได้เอามาไปเลยเตื้อปุ้นจะได้มีนาปุ้นก่อนจะได้เดือนมีนาปุ้นก่อนเจ้าเนี่ยค่ะปุ้นปูจาเหรียญจะได้เจ้าถ้าพระเจ้าศรี2 เมืองนี่100 บาทแม่นางแก้วก็100 บาทมาที่หาครูบาสีหมื่นนี่หมวกแดงนี่หนูน้อยหมวกแดงนี่มีเหรียญเงินตัวนะอันเดียวแม่จะถามเจ้ามูถ้าเจ้ามูไปแล้วจะไปที่นั่นเลยที่2 เมืองเลยนะมาถึงนี่เลยไงแม่เขาไปอยู่บ้านเขามันยากมาถึงนี่เลยมาถึงตี้เลยกะแม่ไปลำบากดูแลผู้ป่วยที่เตียงเนี่ยอันก็จบข่าวจังว่าใหญ่อันก็ไว้หลัง12กันเนอะแบบที่โทรมาจองโทรเฮือกรรมอย่างอันนี้นะเอาหลังวันที่12ก็ก้อยมาฟังรายละเอียดนะแม่เนอะเนาะสาธุมันก็จะอธิบายกันอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเคยมีเหมือนกันตอนที่จัดธรรมสัญจรจะไปทำบุญที่ฮันเนอร์ปะตุจองรถกันเหมือนจะไปกันเป็นต้นใดต้นดีถึงเวลารถจะไปแล้วขืนปะโทเอากำนั่นว่างล่ะ
รถตู้กันหนึ่งนั่งได้10 คนคืนเฮีย4 คนนั่นแถม6 คนเนี่ยได้เฉลี่ยกันออกอันนี้ก็เหมือนกันนะเรื่องพระเรื่องเรียนเนี่ยก็เหมือนกันถ้าโทรมาจองอีแม่ก็จะเอาอีพ่อก็จะเอาเนี่ยมีเป็นปันเหรียญนะถ้าโทรจะเอาอีนะแต่ถึงเวลาจริงๆมาแล้วไผ่เป็นไผ่บ่ฮู้นะอันนี้เป็นเพิ่นเพราะว่าเป็นว่าจองลม จองลมมันยากนะเจริญปอนไม่กล้าจำจองก็โทษจากไหนฝากไปฮื้อท่านได้ครับแล้วแกเอามาฮื้อไผ่พระตนไหนฝากก็ฮื้อฝากก็ฮื้อท่านพระคุณเนี่ยพระอย่างฝากกระตังวันน่ะมีต้นมีปลายนี่แม่มันมีต้นไม่มีปลายแล้วตั้งกลางมาอู้เฮานี่เฮางงบ่ได้นี่จะฝากไปหอมมันน้ำเนี่ยแม่โทษจากไหนเธอจำตองของฟ้ามูชิดเองเจ้าจำตองแล้วชื่อหยังแม่แก้วกันทวังแม่แก้วพ่อนงจ้ะแม่แก้วพ่อนงกันทวังจ้ะฝากไผ่มาเอาฝากไปเนี่ยฝากไผ่ก็ฝากขายก้อยเนี่ยเน้นขายไก่เน้นที่ไหนไม่ขายไก่มานับพระสงฆ์เขาเลยแกไผ่ขายไก่เน้นตัวใดเป็นนั่นกัดมันที่ขายอวกาศท่านไหนลงไปนะก็เจนฝากเจนกะต้องเป็นไหลฮะเจนนี่เป็นไอก็ว่าเป็นอีให้อยู่แม่หล่ะเจ้ากับหมูจอกน้องมันธรรมาก็งงเฮ้ยธรรมานึกว่าเนนเป็นนั่งกัดแต่ว่าเจนฝากประตูน่ะฝากเจนมาฝากเจนมาไอ้เนาะจ้าพระที่สินค้าตัวเจ้าที่เอาเหรียญเดี๋ยวจะลองถามเขาพอก่อนเนาะประเด็นนี่งงอยู่หนาวเฮ้ยหนาวแล้วแม่เขาจะฮ้อนกับแม่ถามนี่ก็เดี๋ยวจะถามเน้นพอเนาะฝากให้ตัวเจ้าปักดังเยินกะฝากวัดอย่างฝากวัดอย่างฝากวัดโดยน้อยก็ว่าวัดปักดังเจริญฝากกันเจริญก็เดี๋ยวจะไล่เลี้ยงพอต้นสายปลายเหตุกันเนาะเดี๋ยวฝากถามโยมเจนก่อนเนาะโมทนาเนอเดี๋ยวกันเนอะแล้วก็โยมเจนน่าจะฝากไผมาให้มันก็บ่ฮู้นะแต่ว่ามีคนเอามาฮื้อนักที่ปัตตังเลินเขียนชื่อตัวเขียนว่าหมู่11ควงเป้าก็หลายว่านั่นฝากแม่บุตรก็มีฝากหลายๆคนเอาฝากฮื้อเนนก็มีฝากฮื้อเนนมาก็มีหลายๆคนถ้าจะจูดถามอย่างนี้นี่งงเด้อโยมเด้อจูดถามนี่งงแน่เป็นยังเจริญปอนได้สาครับท่านพระครูครับผมอนุวัฒน์ครับป้ออนุวัฒน์อันนี้หนองอย่างก็สันทรายนะหนองแก้วนะครับผมครับหนองจ้อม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 หนองแก้วหางดงก็หนองแก้วไปอยู่หนองสันทรายฮะสันทรายหนองจ้อมครับป้ออนุวัฒน์เนาะครับผมฟังตั้งเจ้าแล้วก็ครับคุณครูครับถ้าสมมติว่าจองเหรียญพระศรีสองเมืองนี่ทรงม้าก็ว่ามันจะห้าคนเดียวครับกำเดียวจุดในเมืองนี่กระเดียวฝ่ายหินนั่นแน่นอนที่สุดกระเดียวก่อนพระป่าเนี่ยเอาไปไว้ให้วัดฝ่ายหินนั่นนะถ้าจุดโซนนั่นนะก็เดี๋ยวสันทรายก็จะมีเป็นจุดเอกะเดี๋ยวซ้อหาจิตอาสาผู้เป็นสะพานบุญอยู่ปลอดใจเย็นๆก็เดี๋ยวจึงมีกู้อำเภอรับรองได้นะผมว่าอย่าจองไว้มามีปัญหาเดี๋ยวเขาก็มีสะพานบุญไว้อำเภอนี่ไผจะรับอำเภอนี่ไผจะรับอย่าจึงมีจิตอาสาเนอะ
เดี๋ยวหลังวันที่12ก่อนเนาะครับหมดนะเอาใกล้บ้านที่สุดเดี๋ยวก็จะมีอำเภอสันทรายอำเภอดอยหล่ออำเภอจอมต้องไปบ้านไผ่เนี่ยอำเภอหางดงไปบ้านไผ่เดี๋ยวมีเครือข่ายเขามีนักนะลำปางก็เอาไปที่ท่านสมชาติเนี่ยพะเยาเอาไปที่ไผ่ทีมงานของคุณดารุณีแต่ว่าเปิ้นเอาน้ำเปิ้นเอาน้ำส้มมาถวาย10 ลังละ48 ขวด480 ขวดก็จะได้อู้เปิ้นเอาไปที่สถานีพูดเลยสถานีเมืองพานสถานีพะเยาอย่างอ่ะมันง่ายคะแนนว่าปนพิธีพุทธาภิเษกแล้วกันอันนี้ขนาดเรียนยังได้หมู่ด้วยนะคนจองนี่ตู้โทโรญาติโยมทั้งหลายเนาะอันนี้แสดงว่าญาติโยมเปิ้นใครได้อันยังก็จ้างที่เปิ้นใครได้เนี่ยคนฮื้อก็ม่วนใจสบายใจเฮาฮื้ออันยังที่เปิ้นอยากได้เนี่ยโอ้มันม่วนใจนะญาติโยมก็เปิ้นอยากจะเอาไว้เป็นที่ระลึกเนาะก็เดี๋ยวจะตัดไปตังกล่องประชาสัมพันธ์แล้วเนอะแหม5 นาทีตุลุงยองพร้อมแล้วก็จะได้ตัดไปปุ่นแล้วเนอะตุลุงยองลุกแล้วกะกลับไปตาพระอาจารย์เจ้าอันนี้ยองอยู่ไหนนี่ยมพรพระเจ้าพระอาจารย์ยมพรขดายหมายเลขบัญชีกองทุนพระศรีสองเมืองเจ้าเลขบัญชีกะเจ้าเลขบัญชีเจ้าก็เดี๋ยวชักแถม2-3 นาทีเชาะปากกามาเนอะเดี๋ยวจะบอกเลยแล้วเจ้าเดือนเนี่ยเจ้าเตรียมไว้แล้วเนาะเดี๋ยวจะบอกคือ020เดี๋ยวจะบอกคือ020-057-05เจ้า195-524ไม่เนาะนะโธ่ว่าจนพดจำต้องตายได้จำก็สองอะไรนะต้อยนะเจ้าจำก็ตาย3 ตัวแล้วนะเอาทวนยมทวนใหม่0 2เจ้าเนี่ยยมฟังแล้วยมทวนมาหน่อยยมว่ามาหน่อยเจ้าอาจารย์ทวนก่อนเฮาบอกให้ยมทวนเฮาฟังยัง3 ตัวใต้นาที020-0519-5แล้วอย่าหันเจ้าเอารู้แล้วรู้ไปเห็นละเอาใหม่020-057-195-524ทกสวปปนั่นสสมพระอาจารย์เจ้าโมทนาเนอก็อันนี้เปิ้นอยู่ป่าเศร้าเนาะตุลุงยองพร้อมแล้วตัดสัญญาณไปปุ่นเลยต่อผมล้วผ้าแล้วฮ้อนเหรอครับเบอร์โทรนี่ฮ้อนเลยอันนี้มนเลยครับนี่มนโยมเริ่มมาแล้วขอบคุณเนอไว้สาบารมีธรรมอาจารย์พระครูทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพนะครับเนาะตอนนี้ครูบา40,000กำลังมากำลังฮับข้าวต้มเบิ้ล2แล้วนะครับเนอะแม่ครูธนวันก็มาแล้วเจริญพรต้อนรับแม่ครูเนอะตั้งจิตตั้งใจจิตอาสาจะมาช่วยงานเต็มที่และณบัดนี้ท่านศรัทธาก็กำลังทยอยกันมาเนาะได้มาร่วมทำบุญกินตาลคุณแม่ครูธนวันนี่เปิ้นชอบมาช่วยลิขิตขีดเขียนพ่องยามเมื่อวางศิลาฤกษ์ก็ดีเปิ้นก็มาก็ได้ช่วยกันเปิ้นก็ไปช่วยงานทางวัดหนองป่าคลั่งพ่องนะนั้นก็เปิ้นไปแพ็คผ้าไตรผ้าอย่างในช่วยเปิ้นแปลงดอกแปลงดวงนะหลายอย่างซึ่งเปิ้นอุปถัมภ์ทางวัดดอนจันทร์โดยตอนจันทร์ก็ท่านพระครูปลัดท่านพระครู
ท่านปลัดนัทพงศ์ ปลัดเหมือนกันฮะวุฒิศิรินะเนาะเพิ่นก็มาออกรายการเหมือนกันก็ขอขอบคุณเนอะตอนนี้ก็มีซองเพิ่นเขียนไว้นะเดี๋ยวก็ครูบาแดงเพิ่นกำลังเขียนอยู่เจ้าหน้าก็กำลังทยอยกันมาตะกี้ตุลุงก็ลืมไปนะที่จริงนี่เพิ่นก็เอาฝากเอาหอมมาก็เพิ่นตอบรับมาแล้วขอบคุณทางพี่ไอ้ไต้หัวเฮาเด้อทางไอ้บรรจงตะกี้ฝากให้ท่านมหาเปิ้นประกาศท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติประกาศเปิ้นเขียนตอบรับมาเนาะต่างหลายขอบคุณเด้ออีโลพี่ไอ้ไต้หัวบรรจงกันทวงศ์นะอยู่น้ำดิบเหนือเปิ้นว่าเป็นตัวแทนพี่น้องน้ำดิบเหนือเด่นจ้าป่งแกนะปวารณาตนตัวไว้ตัวตุลุงจะไปไหนก็ขอบอกจะไปส่งให้หรออ้อมอย่างตุลุงสักอย่างคะแนนเติมน้ำมันเต็มปั๊ม ว่าเล่นได้เนอะอันนั้นก็จิตอาสานะจันว่าไอ้บรรจงแล้วก็ขอบคุณทางท่านหัวหน้าตัวเนอรุ่งนิรันดร์ปันดอนตองเจ้าของคลื่นน่านฟ้าเรดิโอตั้งอยู่ปูนตำบลปัดแดดในเมืองบุญนะพี่ไอ้ไต้หัวเขาก็ร่วมทำบุญแถม900 บาทเด้ออันนี้เปิ้นส่งมาต่างงานหมายเลขทะเบียนอันนี้ก็ที่ตะเจ้านั่นนะก็จำนวน900 บาทนี้อุทิศบุญกุศลไปให้แม่บัวผันตันไปหาแม่บัวผันยากับนะที่ได้ล่วงลับดับขันไปก็ต้องขอขอบคุณกับท่านพี่ไอ้ลุงนิรันดร์ปันดอนตองก็95เริ่มเปิ้นก็บ้านเดิมเปิ้นก็อยู่ที่บ้านวังสวนกล้วยนะวังสวนกล้วยโยมพ่อโยมแม่เปิ้นก็มีห้าเนาะก็ขอบคุณได้เด้อแล้วใครจะร่วมทำบุญก็ฝากบอกกันมาได้นะได้กินได้ทานได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันขอบคุณทางคณะศรัทธาที่เปิ้นมาร่วมทำบุญตะวานี่เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์อาจารย์สมหวังเจ้าวาดวัดม่อนห้วยแก้วก็ร่วมทำบุญมาจำนวนแถม200 บาทขอบคุณนะครับเนอะวันนี้ก็ต้องขอแต่ว่านี่อาจารย์พระครูเพิ่มได้มานะเนื่องจากว่าคนขับรถเปิ้นเสียแก่ชีวิตไปเปิ้นจะเผาวันนี้นะวันที่8แต่เปิ้นก็ยังฝากหอมมาตัวมาฝากหอมพระครูสถิตสารคุณเข้ามาถึงไอ้คำหรือว่าลุงคำพ่อคำนั้นนี่เปิ้นก็ขับรถวัดมาเมินละนะได้ช่วยสนองงานครูบาอาจารย์มาโดยตลอดนะตุลุงไปฉีดยาเพื่อก็ไปส่งถึง2 เข็มเลยถึงเข็มแรกเข็ม2ไปกับตุพี่พดมาเพื่อมาหอประชุมมชเพื่อกันนะก็ขอแสดงความเสียใจครับทางครอบครัวของลุงคำหรือว่าพ่อคำป้าศรีนี่ก็เปิ้นก็เป็นคู่บารมีเปิ้นไปกินไปทานไปหมดชอบออกโฮงทานเลี้ยงโฮงทานตลอดเนาะแต่วันนี้เนอะแต่คือแล้วชมรมคนขับรถวัดนะชมรมคนขับรถวัดเปิ้นไปร่วมบุญไปฟังเทศน์แล้วไปทำบุญด้วยกันนะระลึกถึงเป็นวาระสุดท้ายของลุงคำขอบคุณทางเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูสถิตสารคุณเจ้าวัดหนองผาขาวแต่วานี้ก็เป็นมาร่วมทำบุญโดยจำนวนแถม 1,500 บาทพร้อมกับเปิ้นเอาดอกกระเบื้อดอกอันเฟื่องฟ้ามาเนอะแถมปุตโตเป็นจัดหลายพวกเนอะอาจารย์พระครูว่าถ้าซื้อกันตามร้านค้าร้านขายนี่กระถางละ80 บาทดูอันนี้ก็มาพร้อมกับท่านพระอาจารย์วรรณชัยชัยยานันโทวัดพุทธศรีคีรีอันนี้เปิ้นนั้นเปิ้นไปไหนก็ไปด้วยกันแล้วก็เปิ้นออกรายการด้วยกันวันติดเมื่อคืนต้องขอกราบขอบคุณท่านพระครูสถิตสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวัดหนองผาขาวซึ่งเป็นพ่อครูเก่าตุลุงโดยตุลุงก็มาบวชยามหมดเท่าเปิ้นสอนนักธรรมตรีโท
ได้นักธรรมก็เพิ่นอ่ะเลยตึกโทรได้น่ะ โทรไปโทรมาแล้วก็ขอบคุณทางท่านพระครูวิพาทวรคุณโดยนะครับเนอะเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขตหนึ่งอยู่ตำบลเดียวกันกับตุลุงเนี่ยนะวัดอรัญญวาสดงป่าหวายก็ร่วมบุญมาจำนวนแถม 1,500 บาทเนอะสาธุสาธุอันนี้ก็เป็นเกลือเดียวกันนะอายุเท่าเดียวกันคัดเลือกพร้อมเดียวกันแต่ว่าเปิ้นเป็นครูบา เปิ้นเป็นพระครูอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนี่วัดพุทธศรีคีรีบ้านแปะวนเดอร์ตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองร่วมบุญมาแต่500 บาทก็ต้องขอบคุณโอ้อันนี้แม่จิตราอินเผาเนอะแม่จิตราหรือว่าแม่ศรีนางสาวปัทมพรอินเผาลูกของเปิ้นนี้เปิ้นเป็นผู้ว่าไม่ใช่ผู้ว่าราชการนะเปิ้นเป็นทนายความก็ร่วมทำบุญพระธาตุสีสองเมืองมาแถม100 บาทเนาะต้องขอบคุณแม่ศรีเนอะป้าศรีอินเผาหรือว่าแม่จิตราอินเผานะฮะร่วมทำบุญมาก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณด้วยกับสายทานน้ำจิตน้ำใจของมวลบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านโดยนะขออนุโมทนาอันเชิญอย่างเทพปัตไทยมเหสิกาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาลาดเวสสุวรรณครุฑนักน้ำปลาไมไอสวนตลอดถึงนางนาไทยธรณีสลีกุตตะอามาตนจำบุญตนจำบาปตนจืดจำน้ำหยาดหมายตาลเจิญมาปัตตามาอนุโมทนาใหม่ต่อบุญกุศลที่ปอดที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมแต่ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้นะแล้วก่อนนำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกราบดาวมัตตวานตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องขอให้พญาอินตาท่านไทยจงได้มาจดเอารายมาหมายเอาชื่อของญาติของโยมสาธุชนทั้งหลายขึ้นไปไว้ในสุวรรณปัปปตลาบเงินหลับคำสนำจำชื่อไว้ตกน้ำจะได้ไหลไฟลามจะได้ไหมโอ้อันนี้แม่กาหวยมาแล้วร่วมด้วยช่วยกันจดชื่อที่ท่านพระครูเลยนะนี้เปิ้นบอกว่าคืนกำไรให้แก่ทางวัด เอาลุงก็เปิ้นอุดหนุนมาแล้วนักแล้วเนาะเดี๋ยวจดชื่อก่อนพี่มาก่อนชื่อหยังจดชื่อเลยจดลงจดลงนั่นก็ได้เดี๋ยวจดชื่อก่อนเด้อการแม่นใครมาเด้อแม่กาเด้อก็ขออนุโมทนาอยู่บ้านใดบอกเพื่อนตัวขอบคุณแม่จันทิพย์เนี่ยแม่จันทิพย์นี่ก็ทับทิมสีก็ทิมสีแม่จันทิพย์ตะกี้เนาะเกตกาลามร่วมทำบุญมาแถมจำนวน100 บาทเนาะแม่เนาะขอบคุณนะตะกี้ตกดอยประกามาพุทโตคามขนาดแม่ ก็ลูกมาปัดขุนแล้วนี่เนี่ยอีแม่อายุ80 ปลายแม่ครูแม่จันทิพย์นะอายุ80 ปลายปุตโตคนมันตุ้ยเลยดูมุนลุ่มกุ้มเดี่ยมเจ็บเลย โอ้แม่จันทิพย์เกตกาลามเดี๋ยวนี้ไปท่องเที่ยวอยู่เพื่อจะปิ๊กมาแวะอยู่ ไอ้แม่ก็มาฉันก็เอามากินข้าวต้มด้วยกันเนี่ยนะตุ้ลุงขอเปิ้นเลี้ยงไอ้ดู มา3 เจ้า3 หม้อกันนะยังมีอยู่นะแม่กาหวยเดียวรับข้าวต้มเลยแม่กาฮะนะเอาเลยตามสบายต้องเก่งใจเบิ้ล2เลยนะคะแนนคะแนนมาหอมนี่ ขอบคุณเนอะแม่จันทิพย์นะเกตกาลามเนี่ยทิมสีเนาะทับทิมสีกันจำนวน100 บาทเนาะแล้วก็มีนางวิมลพันธ์ลิขิตเอกราชร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองจำนวนแถม200 บาทนางสุกัญญาตนานนท์ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองจำนวนแถม300 บาทเนอะร้านจอมเวสป้านะร่วมทำบุญมาแถม200 บาทการแม่นไขมาเนอะกิจการการค้าการขายของท่านค้าขายรุ่งเรืองเจริญวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นไปร้านจอมเวสป้ารถเครื่องเวสป้านะเนาะ แล้วก็นายวีรพลจันล่า
ร่วมทำบุญมาจำนวนแถม100 บาทสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองนะแล้วก็นางสาวกุลจิรานะกุลจิราวัชรนครร่วมทำบุญมาจำนวนแถม100 บาทเนอแล้วก็มีนางประกายบัวล้อมร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์จำนวนแถม200 บาทเนาะมีนางภาวินีมหากันธานี่ก็ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองจำนวนแถม100 บาทมีนายธนวัฒน์นะก็พรหมมงคลทับมงคลนะจำ200 บาทเนาะรวมจำนวนถึงหมดนี่รวบรวมกันมา 1,500 บาทเนอขออนุโมทนาขอบคุณครับคณะของท่านตัวอยู่ดีมีสุขเนอะการแม่นไขมานที่มากาขึ้นปันล่ำปันรวยซื้อหวยของมันถูกนี่แม่กาหวยเอาเนอะเบิ้ล2เลยแม่กาหวยมันต้องเก่งใจวิไลพรมณีวันนี่ก็แล้วนางสาวราพรมณีวัน2พี่น้องนี้เปิ้นก็ร่วมทำบุญทำบุญถวายทานครูจิรวิทย์และก็น้องเด็กชายวรกิจมณีวันเนอะร่องกูจำนวนแถม100 บาทเนาะสาธุอนุโมทนาเนอะอันนี้นางสมบัติข่ายสุวรรณแล้วก็มีนายปันแก้วนายปันแก้วคำจินบุตรก็ร่วมทำบุญมา160 บาทเนอะสาธุอันนี้เป็นแม่กาหวยเนอะเพิ่นก็มาร่วมทำบุญมากินข้าวต้มโดยเป็นอย่างเนอะมีบาปทุลุงอนุญาตแล้วเอาเต็มที่นารีนะนางนารีเจมมี่ในร่วมทำบุญแม่กาหวยเนอะแถม100 บาทคืนกำไรให้แก่ทุกเจ้า แก่ทั้งวัดแล้วก็นางนิตยานะพวกอินแสงนะฮะพวกอินแสงร่วมทำบุญจำนวนแถม100 บาทเนอะสาธุการแม่นไขมานเนอะมีเพิ่มเติมแถมนะเดี๋ยวก่อนแม่ครูรับข้าวต้มนะแม่ครูนะเดี๋ยวก่อนมานั่งเดี๋ยวสถาเปิ้นทยอยกันมาละจะได้ช่วยกันมาเป็นวันแรกก็มาถึงวันเนอะแม่ครูนี่เปิ้นจิตอาสาก็สถาญาติโยมไผ่ที่เปิ้นสั่งจองนี่เปิ้นจะเขียนชื่อเนาะอันนี้มีชื่อนายเพียรเลิศนางสุจินนามสกุลธีระจำนงบ้านเลขที่132หมู่ที่11นะตำบลสันทรายเมืองนี่ค่ะตำบลสันทรายอำเภอเมืองเนาะจังหวัดเชียงรายกันเนี่ยนะนี้เปิ้นร่วมทำบุญแล้วก็เปิ้นเขียนอันนี้มัน200 บาทเนอะขอบคุณเนอะขอบคุณมาณโอกาสบัดนี้ตุยร่วมทำบุญได้กินได้ทานด้วยกันเนาะเอาสดาญาติโยมได้เยินทยอยกันเข้ามาเนอะชมบารมีจะมาไหว้ยังสมณะครูบาเจ้านะใครจะชมบารมีว่าตนใดท่านพระมหาเจ้าคุณมหาทรัพย์แล้วก็พระวิสุทธิวิสุทธิคุณเทพวิสุทธิคุณเนี่ยมีที่นี่เนสดาเนมากราบมาไหว้นี่นะสององค์เนี่ยเปิ้นเริ่มสร้างมาเก่านะอดีตเปิ้นก็เป็นเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็เลื่อนไปเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะในพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณแล้วก็เปิ้นได้มาคือสร้างห้างแปลงตามที่อาจารย์ท่านครูบาแดงได้ยื่นโยงองค์การเปิ้นชื่อนามไปหมดมีแป๋วเจ้าคณะตำบลเนี่ยเจ้าอาวาสนี่หลายตนที่เปิ้นมีโอกาสเริ่มได้สร้างกันมาจะมาสำเร็จกับหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายเนี่ยสถานฉะนั้นก็ปากันมาแล้วทยอยมาพระจะปูจาวัตถุมงคลก็มาได้เรื่อยๆนางสาวการดาแบนทยัตอันนี้ก็แบนยะทัศพร้อมด้วยลูกหลานมาจากบ้านเลขที่88บ้านนากวางตำบลดอนไฟนากวมก็มาเอกตกไปนากวมแล้วอำเภอแม่ทะนะตำบลนากวางนะสุมานะบทโตตุลุงในตก
ตกภาษาไทยได้มันเก่งภาษาอังกฤษ มันเก่งไปดังกะขะกะขะงะบ่งาม จากจังหวัดลำปางเด้ออำเภอแม่ตาลำปางร่วมสร้างพระธาตุสีสองเมืองแถม100 บาทเด้อขอบคุณเด้อแม่ฟองอันนี้ฟองวงศาพร้อมลูกหลานเด้อมาจากบ้านสีหมวดเกล้าก็ร่วมตามบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์สีสองเมืองจำนวน209 บาทเด้อต้องขออนุโมทนาขอบคุณมาณโอกาสที่นี้ด้วยแล้วก็มีนายมานิตเนื่อนางพรป้อสายก็แล้วก็มีนายสมชายนะนายสมชายนางสมจิตทมินหวยกันเนี่ยเนาะทมินหวยถ้าอ่านผิดพลาดประการใดสุมาด้วยแล้วก็มีนายมนูนางวนิดาฐานพานิชนี้ก็มาจากบ้านสีหมวดเกล้าลำปางจำนวน300 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาในส่วนบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยยังมีเพิ่มเติมนะฮะยังมีเพิ่มเติมตอนนี้ตูปินหนุ่มว่ายังถ่ายทอดสดทั้งวันเนาะแต่ว่าทางสถานีอื่นอาจจะปรับเข้าสถานีเดิมบนแต่ว่าทางห้วยตองซักทางปูนนี่ก็ยังมีการถ่ายทอดเสียงอยู่แล้วก็ที่วัดไฟหินมชนี่ขึ้นไฟหินก็ยังถ่ายทอดอยู่เนอะสดาก็ทยอยกันมาเนอะจะประจุปุจจาวัตถุมงคลมีอันนี้เดี๋ยวลืมบอกประกาศไปเปิ้นมีแผ่นดวงมงคลด้วยเนอะแผ่นเงินแผ่นทองอีแม่จะปูจาก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีของเฮาลงไปนะบรรจุได้หมดเนอะมาปูจาได้นะก็มาปูจาเขียนจะลึกบันทึกชื่อลงนะที่แผ่นดวงมหาลาภแผ่นดวงมงคลเขียนชื่อแล้วก็อธิษฐานเอาไว้ไปใส่ที่หม้อเงินหม้อทองเนาะโอ้ติดตามไปด้วยนางสาวชนธิดานะฮะชนธิดาแก้วสาวพร้อมด้วยครอบครัวเนื่อมาจากบ้านเลขที่97/8ถนนนันทารามซอย6ตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุสีสองเมืองจำนวน100 บาทมีนายสุเทพแก้ววงศานางพรสวรรค์คลองยุติอันนี้ตะวาแล้วนะเพิ่นมาร่วมทำบุญ500 บาทมาจากอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ไอ้สุเทพนี้เป็นคนเวียงป่าเป้าเนี่ยไปได้แฟนปุ่นเมืองพานปุ่นพี่พรสวรรค์นี่เพิ่นเป็นสาวลำวงเก่าในทีมงานของแม่ข่าวโตนแม่ข่าวโตนสตรานะเมื่อก่อนนี่เพิ่นมีลำวงหลายคณะเนอะที่อำเภอพานนี่นะทุลุงแต้มจะขึ้น จะจ้างลำวงสมัยแต่ก่อนนะเป็นฆราวาสญาติโยมโยมพี่พรสวรรค์คลองยุทธนี่ถามเพิ่นว่าอยู่บ้านแม่เขาโตนก็เป็นนักลำวงเก่าก้าแม่นแล้วร้อยว่ะก็ขอขอบคุณเนอะนี่ก็มาจากเมืองพานแต่ว่าเพิ่นอยู่ที่เนี่ยนะแต่อยู่สันทรายแม่ศรีนวลคำอินบุตรนี่ก็มาจากบ้านสีหมวกเกล้านี้ก็ตำบลจุมปูอำเภอเมืองจังหวัดลำปางลำปางนี่ใส่บุญลำปางมานักด้วยแต่300 บาทเนาะใส่บุญลำปางก็จะไปลืมเนอะที่อุทยานสุนทรอุทยานสุนทรธรรมนะเปิ้นจะมีการสวดมนต์ข้ามปีกันเนอะที่ลำปางเนาะก็ไปสวดมนต์ข้ามปีกันไปนับถอยหลังเขาดาวทำกันก็มีเพิ่มเติมแม่กองคำเนอะนันตาปลุกก็อันนี้มาจากบ้านสีหมวดเกล้านะจากจังหวัดลำปางร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์สีสองเมืองจำนวน100 บาทเนอะและผู้ไม่ประสงค์ออกนามเนอะแต่ประสงค์ออกเงินเดินตรงมาที่กองอำนวยการบริจาคปัจจัยเป็นเงินไทย60 บาทยินดีหลายๆเนอะ
นี่เปิ้นบอกชื่อมันเป็นอย่างนี้ละนาม คะแนนสตางค์ลงซองเนาะพุทธังสตางค์ลงหีบแต่แหมน้อยเขาไม่ซ้อหาของทานน้ำบับปะนะ เขาต้องเขียนชื่อมันไม่มีชื่อขอจะเอาไปอะกะอันนี้ไม่มีชื่อเพิ่นเอาไปแล้วเนี่ยชื่อมี500ไผ่ให้คำเนี่ยขอให้คำแม่เบาะนี่แม่เบาะตะณวงศ์นี่ก็แล้วก็มีนางสาวสมพิษตะณวงศ์บ้านศรีหมดเกล้าอยู่จังหวัดลำปางแต่แล้วร่วมบุญมาสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42เมืองจำนวน220 บาทเด้อสาธุสาธุอนุโมทนานะแม่เด้อขอบุญกุศลปกปักรักษาแม่คำอูบคำโอ้อันนี้จังกระดาษพวกกันนี่แม่คำอูบคำบ้านจังกระดาษตำบลหมู่1ตำบลทุ่งต้อมอำเภอปุ้นกะอำเภอสระปีกันเนาะก็ร่วมทำบุญมาจำนวน100 บาทอันนี้มาสร้างพระธาตุเจ้า42เมืองดอยนางแก้วนะอุทิศกุศลไว้ภายภาคหน้าเพื่อสันปัดตองก็ลืมไปเนาะขอบคุณเนอแม่เอาบัดเต้าเต็นนั้นก็มีศรัทธาคุณปลานะคุณปลาบ้านห้วย5อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนโอ้อันนี้เปิ้นมาร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์42เมืองจำนวน200 บาทเนอขอบคุณประดังแม่หมอล่าเขาโดย แม่หมอล่าเขานี่เปิ้นก็จะมีงานนี่ดอกก็นางแต่งนะแล้วก็นางแต่งแบนทยัตแบนยทัศน์นะพร้อมด้วยลูกหลานก็มาจากบ้านเลขที่88บ้านนากวางตำบลดอนไฟนะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนิพพานะปัจจโยโหนตุโนนิจัง สร้างพระธาตุดอยตุงแถม100 บาทสาธุสาธุอนุโมทนาเนอก็ขอบุญกุศลต่างมวลรอท่าเมื่อหมดเวลาชีวิตก็อธิษฐานเป็นต่างสายติบยามเมื่อดับจิตนั้นไปบนขอเจ้าพี่นายน้องอย่าได้ถอยหนจุคนช่วยกันห่วมสร้างเอาไปเป็นขัวสะเป่าขี่ข้ามฮื้อถึงต่างสวรรค์จัดนี้พี่น้องหมู่เฮาอย่าได้หลีกลี่ช่วยกันก่อสร้างต่างบุญเพื่อช่วยกันยกกำจูอุดหนุนศาสนาคุณพระพุทธเจ้าขอเตชะบุญกุศลเป็นเงามาบังห่วมหับไผได้ทำบุญนั้นอย่าได้อาภัพเพื่อมั่งมุนด้วยเงินคำอายุถึง100ตั้งมั่นสัจจังขอสมดังกรรมท่านมหาสงฆ์ชาติพูดว่าอัน เชียวหมู่เดียวกันเนี่ย ได้ห่วมทำบุญแม่ยมนะแม่ยมน้อยนะแม่ยมน้อยนี่อุตุดีกันเนาะอุตุดีก็บ้านไร่นาน้อยโอ้อันนี้ที่เปิ้นจ้างโทรมานะกันเนาะบ้านปงแสนทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปางก็ร่วมทำบุญมาจำนวนแถม100 บาทเนอขอบคุณเนอ19 บาทเอาเลยตามกำลังตามจะเจนะเอาไม่ครูเอาเลยเหมาเลย น่าเขียนให้เพื่อนด้วยจะเขียนฝากกันก็ได้เด้อโทรมาเด้อเขียนฝากให้กันได้แผ่นดวงมงคลแผ่นดวงมหาลาภเขียนชื่อบันทึกเดี๋ยวลงไปชื่อนามสกุลวันเดือนปีไหมฮะน่ะถามเขาเกิดปีมหยังเวลาตกฝากเท่าใด ปีม่วงสุกอ่ะว่าไอ้แม่เกิดว่าปีอันฟ้าผ่าโอ้ยมีเพิ่มเติมเนี่ยสถานเนาะดูเป็น6 เหรียญจองได้ครูบา40,000พ้นแล้ว จองไว้มันได้นะสถานได้ของตัวนึกยังได้ของเตื้อของนี่จะได้บุญ19 มีนาบุญนะปีหน้าบุญนะแต่จองเลยก็ฮับเงินเลยวะเพิ่นว่า ก็องค์ละ100เหรียญของพระแม่เจ้านางแก้วก็100 บาทเหรียญของพระธาตุก็100 บาทนะโยมเด้อไม่ใช่แปลงนะก็มีคุณแม่บัวคำเทพสิริ
นะแม่อนายนพรัตน์บุญมานางคนึงนิดบุญมานางสาวธันวรัตน์บุญมาร้อยตำรวจตรีประจักษ์ศรีวิชัยนางแสงดาวศรีวิชัยและนางสาวสุการดาศรีวิชัยร่วมกันมาจำนวนปัจจัย 1,200 บาทเนอะสร้างพระธาตุดอยแก้วพระธาตุ42เมืองอันนี้มีนายสุทัศน์นางชบานายรัชพลเด็กชายอภิพัฒน์สุดหลวงอันนี้ก็เป็นแล้วมีนางสาวนัทสดาพรมีทรัพย์ร่วมทำบุญมาจำนวน100 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาร่วมบุญกุศลด้วยกันเนาะตะกี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องตังปุ้นนันตาลามเนอะพี่ไอ้ไตหัวเฮา พี่ไอ้สุทิศสอนใจกับญาติพี่น้องเปิ้นแล้วก็เอาอุ้ยมอนวันดีนี่อายุ94แล้วดูแต่จะไปเอาหาน้องว่ะน้องคืออุ้ยคำอายุ90 ปีอยู่ดูเหลือ2 คนว่ะน้องพี่ไอ้สุทิศว่านะมาแวะมาเวียนมานี่ตะกี้มาไหว้พระธาตุแล้วก็เอาวัตถุมงคลมาบรรจุตัวนะไปลำปางไปไหนก็นี่บ้านน้องยมบ้านน้องของอุ้ยหม่อนอุ้ยคำนี่อายุ90 ปีแม่อุ้ยคำนี่นะเป็นน้องของแม่อุ้ยวันดีแม่อุ้ยวันดีนี้อายุ94 ปีเต้าอุ้ยเต้าอุ้ยล่าน้องอุ้ยล่าวงสายะก็ต้องขอบคุณเนอะสดาเนอะโอ้มีนายประทิปปุรทิพย์นะนายปุรทิพย์สุดทันหลวงนะก็ร่วมทำบุญมาจากบ้านป่าซางตำบลอำเภอแม่จันโอ้พี่น้องอำเภอแม่จันร่วมทำบุญมาด้วยต้องขอบคุณเนอะญาติโยมจะปูชาก็ปูชาได้เนอะทยอยกันปูชานะปูชาวัตถุมงคลเอาใส่ที่ตุ่มเงินตุ่มทองเลยแม่ครูเนอะเปิ้นเขียนทิศมี2 ภาค2 เพิกตั้งเหรียญมีเพิกซ้ายพระผงมีภาคขวาจอมเข้าไปอธิษฐานจิตเนอะปุตโตแถม100 ปีอย่างท่านพระครูว่านะปี2665 100 ปีนี่โตมันจะเก่าขึ้นมาแต่100 ปีแต่ว่าพระธาตุเจดีย์นี้ชั่วนาตาปีเนอะญาติโยมกันนะเปิ้นแปลงมาตรฐานกันแผ่นดินไหวหมดนะไม่หักไม่พังแล้วมีเพิ่มเติมนะยายศรีวันอุดมอันนี้ก็มาจากบ้านเลขที่105ตำบลดอนไฟอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางร่วมทำบุญพระธาตุเจ้า42เมืองจำนวน300 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาจดลงเลยเพิ่นสั่งจองเหรียญมีแม่ทินายไพบูลย์ล่าอูบนะอำเภอสันป่าตองร่วมทำบุญมาจำนวน60 บาทเนอะขอบคุณเนอะเอิ้นบะตังมีเป็นกำลังใจให้กับแม่บุญปั่นอุบคำโดยเนอะเดี๋ยวนี้สบายมาแล้วเนาะแม่บุญปั่นอุบคำอยู่จังกระดาษซึ่งเป็นโยมแม่บุญธรรมของพระอาจารย์เนรลักษณ์ปัญโยนันท์นะแม่ก็สบายมาแล้วก็มีเพิ่มเติมนะก็มีนางพนิดาติปปันก็ร่วมทำบุญมาจากดอนชัยโอ้ยังครามบุญนี่ดอยหล่อบุญนะเนาะถ้าได้ยินอยู่เนอะทางดอยหล่อนี่เปิ้นย้ำพิษนะจำนวน60 บาทขอบคุณอนุโมทนาในสายบุญในมงคลนางสุดาวันเนี่ยปวนปันอันนี้มาจากสันป่าตองพี่น้องสันป่าตองก็ฟังกันนักกันหลายฟังขึ้น104ตัวขึ้น4 ปันเงินโดยนะแล้วก็ขึ้นทางแม่วางก็ขึ้นแม่วางเรดิโอร่วมทำบุญมาจำ60 บาทเนาะสาธุอนุโมทนาเนอะแต่คืนแล้วนี่ก็รับดีเนอะสดา เอาฟังเสียงรถเป็นเพลงกล่อมรับ ฟังมันใกล้ถนนด้วยอาตมาภาพก็มาถึงที่แรกว่าจะเป็นปัญหากับที่รับที่นอนคนหลงคนหลายเพราะว่ามันประเมินปื้นตุลุงนี่นะ
มันใกล้เจมได้มันขี้โขน พอดีครูบาแดงบอกมาเพ่ต้องลงยองมาเพ่ก็เลยเอามาซับมาแปลงที่เอาดินที่มันแบบเปียงเนี่ยมาถุยมันเปียงกันก็มันสมานอนตืดหนตางขั้นใดเพิ่นตัวปีน้อยเพิ่นเลยมาแปลงขึ้นใดนั่นติโทษแต่ขึ้นรับดีเนอะใกล้แจ้งมาหนาวมา หนาวมาดิๆอ่ะฟังรถขึ้นรถนี่ก็บัดดีเนี่ยมาก็มาดีๆปุตตะฟังอย่างรถอันยางระเบิดอ่ะปุ๊ม ปุ๊มเขาก็ว่าอันนี้จอดเนี่ยเพราะว่าปุ๊มไปสุดต่างโอ้รถอย่างก็ม่วนดีเนอะญาติโยมทั้งหลายเพราะว่ารถมันอยู่ใกล้ทางรถอ่ะอยู่ใกล้ทางหลวงมันรู้จักคนหลายโดยดูตั้งนับรถปุตโต รถ10 ล้อ18 ล้อนะเมื่อคืนมันมาเฮ้ยเมื่อคืนนั่นนะมันมาเป็นกลุ่มนะรถ10 ล้อเนี่ยแต่ก่อนนี่หนทางนี่มันจะดูมันซ้ำสูงเลยนี่นะพอดาดมากะดูฟังงานป้อบุญเย็นวิชาเถินเปิ้นอู้ให้ตุลุงฟังเขาแล้วนี่ก่อนนี้เปิ้นกราฟเบอร์ขายเปิ้นกราฟเอางัวบ่โนเปิ้นไล่งัวหมู่ไปนะกับอันพ่อหลวงเล็กเขาเนี่ยไล่งัวหมู่ไปนี่งัวมันก็ไปตามนั้นนะวะแล้วมันบัดแตกหมู่นะไล่ไปแล้วก็เพิ่นเอาไปขายทั้งพวกน่ะทางดอยสะเก็ดพุ่นน่ะแล้วเพิ่นว่าห้ามไปเตะก้นมันเด้อวะ การเตะก้นนี่แตกหมู่ย่านน่ะเพิ่นมีคาถาดีเด้อพ่อหลวงเล็กเก่าพ่อบุญเย็นวิชาเถินก็เนี่ยคนกางัวกาควายมีแม่ประมวลเด้อแม่ประมวลกันกองโอ้ยแม่ห่วมตำบลมาแต่1,000 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาแล้วก็แม่อุ้ยเปงนะแม่อุ้ยเปงอุรโนขัดก็ห่วมตำบลมาแต่100 บาทนายแสวงเกียงมะนาห่วมตำบลมาแต่100 บาทแม่ประทุมกองแสนแต่100 บาทมาจากบ้านหนองยาวเนอะเวียงป่าเป้าสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองทำจำนวนแต่ร้อยแล้วก็ปันก็มีนะสร้างพระธาตุ42 เมืองดอยนางแก้วหมายมีศรัทธาแม่ยอดศรีจันทร์ศรีมุ้ยอันนี้ต่างเฮานะจันทร์ศรีมุ้ยนี่พร้อมด้วยครอบครัวอยู่บ้านเลขที่หมู่10ตำบลยางครามอำเภอดอยหลอดจังหวัดเชียงใหม่ร่วมบุญมาแต่100 บาทยินดีนะแม่มากันลายก็แม่ก็มาลายก็จะปูจ้าเรียนก็หั่นให้อยากกินข้าวกับปุ้นไปที่แม่ครูไปจัดเถอะข้าวต้มมีนะปุ้นนะยายปันแก้วเศร้ายายปันนี่ก็พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญมาแถม200 บาทสร้างพระธาตุเจดีย์ศรี2 เมืองด้วยกันเนาะเอามาเลยแม่เขาจะได้ของดีมาทางนี้นึมาปูจาได้ปูจมปูจาไปบรรจุนะสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ลอยต่อเขตลอยต่อจากเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายถ้าไปมาทางนี้นี่สดาญาติโยมแวะเวียนกันมาได้เนอะมันมีดังใดตุลุงก็เขียนมามาถ้ามันถึงเปิ้นปักตุงกันตุงปิวว่อนสะบัดแล้วก็เปิ้นมีป้ายตุยมีป้ายแล้วรถถึงจอดทึบไปลงมาได้ลงเนอะรถยนต์รถจิ๊บรถเก่งเพื่อถึงจอดตีนดอยเนี่ยนะแล้วก็เตียวกันขึ้นมาเนาะขึ้นได้หมดนะวันนี้วันที่8วันที่9นี้ทีมงานทางพุ่นเนอร์ทางงานเมืองฝางนะเมืองฝางเพื่อจะมากันแม่จงดีก่อนนี่3การรถตู้ ทีมงานทางเมืองฝางนะก็น้อยบุญปั่นเขาแต่ประเด็นนี้เพิ่มได้ยินแล้วสถานีเพิ่มช่วยจะตัดละแม่มอนนะแม่มอนอริยหวานก็ร่วมทำบุญมาแต่109 บาทเนอะขอบคุณเนอะแม่มอนเนอะบัตรเต้าแต่นั้นก็มีเพิ่มเติมเนาะแม่อุ้ยทากาบแก้วกาบคำบนอยู่ดอนใจตำบลยางครามอำเภอดอยหล่อร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้า42 เมืองดอยนางแก้วจำนวนแต่200 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาก็มีนางปราณี
ศรีธรรมราชก็มาจากดอนชัยยางครามนะร่วมทำบุญมา40 บาทนะดอนชัยยางครามพี่น้องต่างดอยหล่อเนอะคุณแม่บุญพริ้งคำสกุลนี่ก็วังทานทองเนอะอำเภอดอยหล่อเหมือนกันนี่ก็สร้างพระธาตุเจ้าสี2 เมืองจำนวน100 บาทคงจะฝากท่านพระครูอภิวัตรมาเนาะเมนายสุพลนางยุพินแก้วกาบคำในบ้านดอนชัยตำบลยางครามอำเภอดอยหลอดจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุดอยนางแก้ว40 บาทการให้ก่อนหอมนี่เท่าใดก็ได้เนาะญาติโยมเนาะบ่ได้บักบ่ได้แบนแล้วแต่เจตนาสดาญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านนะครับบัตร2 บาท4 5 บาท100 บาท200แล้วแต่ได้ทำกันไปปัจจัยเงินทองเฮาที่ที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยหยาดเหงื่อเปื่อแรงกายด้วยหยาดเหงื่อเปื่อแรงงานนะกว่าจะได้เงินได้ทองมาเราก็ต้องเอาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินถ้าเหือบาไหลใครบ่ย้อยมันตึมได้มันมาจะเหมือนสปีติโยอันนี้นี่อยู่ตามห้มเนาะเพิ่มมาตานก็ได้ปันปอนถ้าเพิ่มได้ตานก็ได้ปันปอนสวดมนต์มีแม่คำมูลแถวถาธรรมเนอะอันนี้ก็ร่วมทำบุญมาจากบ้านพนังตำบลยางครามอำเภอดอยหล่อร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าสี2 เมืองจำนวน100 บาทเนอะสาธุสาธุก็มีมาเรื่อยๆท่านอาจารย์ท่านพระครูจุลธานพิทักษ์เพิ่นก็โจทย์ให้ตุลุงนี่เขียนโดยพ่อมตัน แม่แก้วมาเนอะคำแปลงแม่แก้วมาคำแปลงพร้อมโดยลูกเต้าทุกคนเนอะสันปัดตองเนอะร่วมทำบุญมาแต่200 กับ 10 บาทเนอะขอขอบคุณแม่เนอะที่ร่วมบุญกุศลด้วยกันนางสมทวินโพธิมาเนี่ยบ้านดอนชัยบ้านดอนชัยตำบลยางครามร่วมทำบุญมา20 บาทเนอะขออนุโมทนาขอให้ท่านปนทุกสนุกสุขแสนนี่สมบัติเมืองแมนเขตแคว้นแห่งห้องกุลแก้วทั้ง3ติดตามปกป้องสมดังกำปอน4 ครบพี่น้องหมู่เฮาจงได้ปะพบประสบสิ่งอันอำไพขอให้มีลาภยศขอประสบสิ่งอันอำไพขอให้มีลาภยศปรากฏสรรเสริญรุ่งเรืองจำเริญรับเงินยิ่งขึ้นแม้นว่าค้าขายลงเหือน้ำตื้นก็ขอให้ได้เงินหมื่นอันล้านปั่นนี่ปั่นมาหาปั่นได้นะไปทางใดก็ตามไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกลไปทางเหนือมีคนกราบคนไหว้ไปทางใต้ก็มีคนนับหน้าถือตาแม้นว่าเคาะวางตกจะได้มาเจือเคาะทางเหนือจะได้มาใกล้เคาะทางใต้จะได้มาปอกเคาะวันออกคือมันแก้วมันก้านหายไปเนอะตกไปตามเส้นใหม่ไหลไปตามเส้นฝ่ายเกิดมาภาวะใดจาติใดก็ตามก็ของเขานั้นเกิดมาพบใส่กล่องเงินกล่องทองกล่องข้าวของสัมปติดูตั้งกินดูตั้งใจดูตั้งจกใจเป็นตาลเนอะสาธุสาธุแล้วตอนนี้ไปจะได้มอบเวรประเคนไม้เปลี่ยนกันกรรมนะพระครูท่านพระมหาสมชาติชาตาปัญโยตุลุงจะช่วยตุลุงแดงจดก่อนจดพร้อมตันเดี๋ยวนิมนต์ครับโฆษกงานวัดเนาะเดี๋ยวก็เป็นนักจัดรายการเดี๋ยวก็เป็นโฆษกงานวัดถึง2 คนพี่น้องกุฏิตุลุงแก้วแหมตนหนึ่งท่านอาจารย์ครูบา40,000แหมวันนี้ครูบา40,000เพิ่นก็จดชื่อเสียงเรียงนามศรัทธาญาติโยมที่ปูจาเนอะจองเนาะเปิดห้องว่าจองเหรียญพระ2 เมืองเนอะเหรียญนี่เป็นเหรียญรุ่นเดียวนะศรัทธาทั้งหลายเปิ้นจะผลิตรุ่นเดียวถ้าไผบ่จองก็บ่ได้บ่มีเนี่ยเพื่อไผกำแล้วหันบันทึกการประชุมเปิ้นแล้วบ่เนี่ยเพื่อว่ะ ไผใครได้ก็จองเอาเนอะลำปางเปิดจองที่อาตมาภาพบ่คิดหัวคิ้วใดๆทั้งสิ้นเนาะปูจาตัวใดก็ตะอ่านไผจะจองแต่ว่าบ่ฮับจองทางโทรศัพท์บ่ได้นะจองลมบ่เอาไผจองเปิดก็โอนตังมาให้เขาก็จะโอนตังมาให้ครูบาอาจารย์ทางเพศมันก็จะมีปัญหาเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างถ้ามันง่ายไหนมันก็ยากหั่นซะท่าตอนติดจองนี่อัน
อีแม่จอง10 เหรียญเนอะอีวะโอ้มีใบรับจองเรียบร้อยนี่บัตรธรรมดาเนอะนี่นะโอ้ครูบาเปิ่นละเอียดเนาะเป็นปลัดแล้วมาได้อะพนาถ้าเป็นนายอำเภอใช่ไหมมาเดียวเป็นปลัดละจองไว้ก็มีใบจองเรียบร้อยสถาถึงเวลามาเปิ่นก็จะคัดเนอะอันนี้อำเภออย่างนี้นะอาตมาไปปุ้นก็จะพอเหมือนกันอำเภอแม่ทะก็จะเอาไปลงตีหนึ่งบัดเดียวสถาญาติโยมเนาะติดตามคลื่นสีข่าวที่อาตมาไปเช็คขอที่ลำปางปอดโดสถาเฮยกูอำเภอเนอะอำเภอเมืองปานอำเภอห้างชัดอำเภอเสริมงามอำเภอซบปราบอำเภอวังเหนืออำเภอแจ่ห่มอำเภอแม่ทะเกาะค้าแม่ทะซบปราบมีแต่คนที่เปิ่นฟังธรรมะจากคลื่นสีข่าวของเฮาก็มีแฟนคลับเยอะแยะอีกนะเปิ่นก็ไข่หันครูบาอาจารย์ทั้งเพศนะอยากไข่หันตู้ลุงยองไข่หันตู้ลุงดอยวะแล้วก็ไข่หันท่านพระครูอภิวัตรไข่หันท่านครูบา40,000ที่เปิ่นจัดรายการเพราะรายการแต่ละครั้งเนาะบางชั่วโมงนี่22-23สถานีที่ออกอากาศไปครอบคลุมพื้นที่5-6 จังหวัดภาคเหนือของเฮาแต่ว่าที่ผ่านมากิจกรรมธรรมยาตราก็ดีการธรรมสัญจรก็ดีมันไปบัดถึงทุกพื้นที่ตอนนี้อาตมาจัดรายการอยู่ที่ลำปางหันอยู่ที่ลำปางก็บอกถ้าเขามีกลุ่มมีก้อนอย่างจะไปรวมบุญรวมกุศลอันเนี้ยเดือนมีนาวันที่18 มีนาก็จะปากันมาเป็นคณะกลุ่มคลื่นสีขาวของลำปางคณะมีกี่คนก็พอกันว่านะจากรถตู้กัน2 กันก็อาจจะเป็น10 กัน20 กันไปต่างหน้าพยายามจะประสานตังจังหวัดลำปางเนาะรวมกับท่านพระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยตังเชียงใหม่สบายแล้วบัดนี้จังเชียงใหม่โดยเฉพาะตังเมืองฝางตังเมืองฝางนี่โยมแม่จงดีเนาะตังแม่ขจารย์เวียงปะเปาก็มีหลายคนเนาะโยมแม่จิรพันธ์โมปอเนาะโยมแม่ก็เวลาจะไปไหนก็ไปเป็นกลุ่มเป็นคณะนะรวมกันไปกิจกรรมต่างๆถ้าเขาเป็นหมู่เป็นคณะมันม่วนดีศรัทธาทั้งหลายสีขาวไปด้วยกันใส่ชุดขาวโมดไปหันไผ่ก็หันแล้วก็งามหูงามตาไปเป็นหมู่เป็นคณะบางกลุ่มบางคณะเปิ่นพอตึงสบายพอตึงยามตึงอย่างนี้นะเปิ่นก็อู้กันเป็นตาดีม่วนไปทำบุญด้วยกันเป็นกลุ่มเนาะมันเป็นพลังของกลุ่มศรัทธาทั้งหลายอย่างหมานี่กะถ้าตัวเดียวมันเห่าละหล่นหรอถ้าเป็นกลุ่มนี่ไปเนี่ยยังก็สำเร็จไม่ใช่ว่าคนเป็นหมานะแต่ว่าหมาถ้าตัวเดียวมันบาดุถ้าคนทำบุญไปเป็นกลุ่มเนี่ยคนเล็กคนน้อยมันก็เป็นเงินร้อยเงินปั่นไปเป็นคณะเป็นกลุ่มไปมันก็ม้วนด้วยกันไปอย่างตีครูบาอาจารย์เป็นปากันมาเนี่ยมาสร้างที่นี่เนาะศรัทธาอีปออีแม่อันนี้อ่านแล้วยังทุกท่านยังที่อ่านแล้วก็ไปแล้วเนาะอนุโมทนาบุญไปตัวเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพิ่นว่าเรื่องอดีตความดีก็ดีสิ่งที่ดีก็ดีมันก็ผ่านไปแล้วนะความดีก็ผ่านไปแล้วความบ่ดีก็ผ่านไปแล้วสิ่งที่เป็นปัจจุบันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะมันจะกำหนดอนาคตของเฮาได้ปัจจุบันของอดีตที่ผ่านมาก่อร่างสร้างแปลงเนาะอย่างพระธาตุสีสองเมืองจากบ่มีอย่างซากอย่างศรัทธาเหยมีศาลาหลังเก่าลุมีพระเจ้าสีสองเมืองอยู่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าหน้าที่ตั้งป่าไม้ก็ดีตั้งอำเภอตั้งส่วนราชการท่านนายอำเภอถึง2 อำเภอท้องถิ่นถึงท่านนายกถึงท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านสารวัตรอสม.พี่น้องเจ้าบ้านศรัทธาสาธุชนวัดวาต่างๆมาช่วยกันคิดสิ่งเดียวกันช่วยทำให้ความสำเร็จมันเกิดขึ้นตอนนี้พระธาตุสีสองเมืองซึ่งมีอยู่3 องค์นะทำจำลองมาจากพระธาตุดอยสุเทพองค์1จากดอยตุง2 องค์เสร็จเรียบร้อยแล้วศรัทธาเสร็จในส่วนของโครงสร้างเนอะยังบ่ได้ทำสียังบ่ได้ละทองเท่านะเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะบรรจุวัตถุมงคลแล้วก็จะบรรจุหัวใจพระธาตุจากนั้นก็ปุ้นวันที่18 มีนาก็จะยกชัดจะเป็นงานใหญ่แล้วก็วันนั้นนะ
ใครที่จองเหรียญจองอย่างก็คงจะฮับประมาณนั้นก็น่าจะได้ฮับแล้วตอนนี้ก็อนุโมทนาบุญกับทุกครูทุกท่านที่รวมบุญรวมกุศลกันเนอะท่านพระครูฮิรันสุภธาดาเนาะวัดแม่ห้อยกะฮะแม่ห้อยเงิน1,000 บาทพระบุญปั่นปุญญธรรมโมวัดแม่โป่ง1,000 บาทเนาะครูบาอาจารย์เป็นร่วมบุญมาตึงสมณะศรัทธามูลศรัทธาเนอะอีปออีแม่ทั้งหลายยมแม่วันดีสอนใจพร้อมกับลูกหลานนี่จากเชียงใหม่มาแห่ม100 บาทอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะนางนิดหน่อยแสนอ้ายเนาะพี่น้องจากตั้งใดบ่ได้บอกนะดอยสะเก็ต200 บาทมาตังท่านครูบาท่านพระครูชลทานพิทักษ์นางสาวบัวคำดาวฤกษ์บ้านแม่ห้อยเงินตานไปหาเทวบุตรเทวดาแม่อุ้ยดีดาวเวียงกันปออุ้ยอ้ายแม่อุ้ยแปงดาวเลิศแม่อุ้ยแก้วสิรินามนี่ก็400 บาทอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะคุณพนมเกียรติแก้วปุ๊กนะร่วมบุญการบรรจุวัตถุมงคลพระธาตุ4 2เมืองดอยนางแก้ว200 บาทป่อมาแม่นวลสิทธิอะไรอย่างป่อสิทธิวงศ์บูชาพระธาตุเนาะ60 บาทนายบุญส่งนางจันทราทำขันแข็งเนาะบ้านแม่ห้องไคร้มาตั้งสายครูบาอาจารย์100 บาทนายทวินนางลัดดาหลุยจำเงินเนาะหลุยจำเงินพร้อมครอบครัวร่วมบุญพระธาตุ4 2เมือง100 บาทบ้านดอนชัยปงบางคลามยางคลามเนาะดอยหล่อเชียงใหม่เนาะคุณชัยชนะนางพัชราพรบุญนาคพร้อมครอบครัวร่วมบุญพี่น้องจาก100 บาทพี่น้องจากดอนชัยยางคลามดอยหล่อเชียงใหม่เหมือนกันปอสมพรแม่บัวไหลมาตันบุญพร้อมกับลูกหลานทุกคนบ้านหัดหนังหมู่10ตำบลยางคลามดอยหล่อเชียงใหม่เนอะอนุโมทนาบุญกับอีปอคุณณรงค์วิไลบ้านดอนชัยดอยหล่อเชียงใหม่เหมือนกัน100 บาทโยมป่อมีโยมแม่ดีมีตึงดีเนาะบ้านดอนชัยดอยหล่อเชียงใหม่แห่ม40 บาทนายบุญทองนางนงครานบ้านดอนชัยยางคลามเชียงใหม่แห่ม20 บาทปอนิเวศแม่คำมูลโอดบางบ้านโทกเสืออำเภอดอยหล่อทำบุญพระธาตุ4 2เมือง200 บาทแม่ประมวลกันกล่องค่าน้ำกาไฟวัดปากตางเจริญบ้านหนองยางเวียงป่าเป้า500 บาทเอามาลงนี่หมดเนอะได้ถึง2 ตังเนื้อศรัทธาเฮ้ยครูบาอาจารย์เอามาร่วมบุญที่นี่ด้วยกับน้ำกาไฟถ้าจะพอแล้วทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปนี่นางมัลลิกานายคาโลนเอลเลอร์อันนี้ตานไปหาแม่แสวงหานสกุลทำบุญหอมดินเนาะก็มาร่วมกันที่นี่นะ120 บาทนิยมชบาสุดท่านหลวงเปิ่นฝากอาตมามาเหมือนกันมาจากเจียงไฮ้แม่จันเพิ่นทำบุญในที่ส่วนกุศลผู้ล่วงลับอันนี้ก็นายทวีศักดิ์นารักแสนเจริญนางนารีรักแสนเจริญนายคณาวุฒิรักแสนเจริญนายคณากรรักแสนเจริญ121 บาทป่าซางตำบลบ้านป่าซางตำบลป่าซางแม่จันเจียงไฮ้อันนี้พวกก็ร่วมบุญดินเนอะที่เพิ่นจะเอาดินมาถมตั้งลุ่มทั้งแล้วเนาะก็ร่วมบุญมากับพระธาตุ4 2เมืองแม่ธานีสุยะฟูบ้านสันขี้เล็กเวียงกาหลงร่วมบุญพระธาตุ4 2เมืองมาแห่ม100 บาทอนุโมทนาบุญกับอีแม่เด้อร่วมบุญดอกไม้800 บาทอันนี้ไม่ประสงค์ออกนามต่างใดบ่ฮู้นะร่วมบุญมาเป็นดอกไม้ที่มา
ปูจาพระแก้วเจ้าสามพระการอนุโมทนาบุญโยมแม่บัวคำกิจยานุรักษ์วังทานร่วมบุญมา100 บาทนางสาวพรทิพย์แบญญทัศน์พร้อมกับลูกหลานบ้านนากวางดอนไฟอำเภอเมทะจังหวัดลำปางร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมือง100 บาทเอามาฝากที่อาตมาเนาะก็เอามาส่งถึงครูบาอาจารย์แล้วเนอะอีปออีแม่ตั้งหลายครอบครัวไม่เย็นใจวันนะพร้อมลูกหลานอันนี้บ้านอันนี้ฝากรวมหุ้นนี้เนาะฝากเข้าติพระธาตุสี่สองเมืองหมดเนอะพร้อมลูกหลานฝากมานางตาคำแปงบ้านแม่ฮาวหมู่3อำเภอห้างชัดจังหวัดลำปางไปวัดสันเหมืองเนาะมาตีนี่เห็นแล้วเข้าไปครอบครัวไม่เย็นใจวันนะพร้อมลูกหลานทุกคนขอทำบุญวัดพระศรีสองเมือง50 บาทปอทองแม่คำมามะนีวงศ์บ้านแม่ฮาวอำเภอห้างชัดจังหวัดลำปาง400 สาวเนอะอนุโมทนาบุญแม่ยายบัวเขียวใจบุญทาบ้านหุยฮีหมู่7ตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางฝากหอมพระธาตุสี่สองเมืองมา50 บาทครอบครัวแม่บัวเขียวก้อนแก้วปากไคร้ห้างชัดลำปางอันนี้ก็ฝากบุญร่วมบุญมาพระธาตุสี่สองเมือง500 บาทแม่แสงวันบุญวิเศษบ้านบวกขอนถวายปัจจัยไว้ไปหน้าหอมพระธาตุสี่สองเมือง50 บาทผสมไม่ยอดอินคำป่าจันรวมบุญพระศรีสองเมือง50 บาทป้าสุทินทองคำบันป่าแขมตำบลวังซ้ายวังเหนือลำปาง100 บาทแม่มณีสมบูรณ์บ้านหุยฮีหมู่ที่7ตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางรวมบุญพระธาตุสี่สองเมือง100 บาทอันนี้ห้องอาตมาไปเอาที่บ้านหุยฮีบุญนะเนี่ย แม่ยายเตรียมบุญฟูบ้านหุยฮีหมู่7ต้นธงชัยลำปางฝากหอมพระธาตุสี่สองเมือง100 บาทถึงมือครูบาอาจารย์แล้วเน้ออีแม่ตั้งหลายก็อยู่ลำปางก็เป็นตัวแทนพี่น้องลำปางเนาะเปิ้นอยู่ปะปอไก่แต่เปิ้นมาบ่ได้ก็ไปฮับเอาแม่ปราณีชัยวงศ์ฝากร่วมบุญพระศรีสองเมืองอุทิศไปหาเทวบุตรเทวดาและปอบประเสริฐใจบุญทา100 บาทเอาไปพูดเนอะศรัทธาเปิ้นมาเนาะตอนนี้กับข้าวกับป่าทยอยมาแล้วพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่จะเข้ากรรมวันนี้ก็ยังทยอยมากันบ่หมดบ่เสี่ยงเตือนนะแต่ว่าศรัทธาสาธุชนตอนนี้เอาสำรับกับข้าวภัตตาหารเพลมาถวายแล้วก็เดียวเอาจื่อมาให้เจมเนอะท่านครูบาเจ้าเด็กชายธนเศรษฐ์ตาจันวงศ์นิบันนากวางบ้านเลขที่90นากวางดอนไฟเมทะลำปาง200 บาทอันนี้เปิ้นเอามาฝากอาตมาที่อุทยานธรรมสุนทรมณีเนาะสุนทรมณีอยู่บ่ปอกไก่จากอำเภอแม่ทะต่อใดศรัทธาก็มาหาง่ายหน่อยนางสาวสุคนตาจันวงศ์นี่ก็90นากวางดอนไฟแม่ทะลำปาง200 บาทนิพพานะปัจจโยโหตุปรารถนานิพพานเป็นที่จังที่เปิงที่สิ้นสุดของวัฏสงสารแม่ย้ายแม่พัดสีวงบ้านนากวางดอนไฟแม่ทะลำปางนิพพานะปัจจโยโหตุ100 บาทฝากทำบุญจดก่อนเนอะอีแม่เนอะบอกชื่อเสียงให้ท่านทักครูกับนางสาวดวงพรยังสูงเนินนายสมชายยอดกันทานายเกรียงศักดิ์ยอดกันทา200 บาทแม่บุญศรีกองแก้ว100 บาทอนุโมทนาบุญอีแม่เด้อจากตั้งไหนอีแม่ปงน้ำห้อนนี่กะปงน้ำห้อนอยู่ใกล้ปงน้ำห้อนอุ่นนี้เนาะ อาบน้ำอุ่นดึงวันดังบนเพ่มมีน้ำอุ่นอาบเด้อวันที่12มาร่วมพิธีจริงมาก่อนเลยมาอยู่กันมาเนอะเอาบุญเอากุศลด้วยกันเนาะวันนี้เอาเข้ากี่กล่องเอาเข้ามา30 กล่องท่านครูบา40,000นี่เจ้าของร้านเอามาเองเนาะมาส่ง
นึกว่าเครื่องบินลงพึบแต่ว่าทานเจมดทานนี่เข้าทานเนาะมดกับมดเลยเนาะมดเช็ดเลยแบบอันนี้ผ่านไป200 บาทเนอะท่านอาจารย์ประเสริฐอาจารย์พิมพาพรชินอากาศอันนี้เพิ่นก็เอามาฝากที่อาตมาเนาะ200 บาทเนอะเพิ่นอยู่หน้าวัดแม่ดาใจแก้วแดงอันนี้ก็โยมแม่ที่จังหวัดลำปางบ้านหัวตรงลำปางแม่ล่าใจแก้วแดงแม่ดาใจแก้วแดงใส่เข้าบาท1 วันงดไป2-3 วันเพิ่นที่13เนอะอีแม่ก็ไป200 บาทก็ ตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมก็ทยอยมานะอีปอยอีแม่ไผอยู่ใกล้อยู่เคียงเนาะเวียงปะเป้าถ้าสถานีที่เป็นออกอากาศจะมาก็เดียว10 โมงเนาะจะมีเตดธรรมพื้นเมืองท่านครูบา40,000ครับวันนี้ท่านอาจารย์ตะกี้เขาก็มาได้ฟังอาจารย์เพิ่นประกาศไผ่บ่ฮู้เนอวันนี้นะเตดกำเมืองนี่นะ1 ผูกกะเดียว10 โมงสถาก็จะได้ฟังพร้อมกันเนาะบัดเดียวนี้ตีแน่ๆ3-4 สถานีวัดไฟหินน้ำบ่อสวาออกอากาศอยู่เนาะกับทางเวียงปะเป้าเฮาเวียงปะเป้าเรดิโอถ้าจะออกอยู่กันตอนนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาแหมเนอร์ติครูบาอาจารย์เพิ่นจดรายหมายชื่อเรียบร้อยแล้วนายพรศักดิ์สอดศรีบ้านนากว่างดอนไฟแม่ทะลำปาง200 บาทนิปานะปัจจโยโหตุแม่บุษบาสอดศรีนากว่างดอนไฟแม่ทะลำปางนิปานะปัจจโยโหตุ200 บาทเหมือนกันเปิ่นมาฝากที่อุทยานธรรมสุนทรมุนีนายอนัญญพัฒน์ปารจานากว่างดอนไฟแม่ทะลำปาง200 บาทเวลาอาตมาจัดได้การที่ลำปางก็ประกาศประชาสัมพันธ์ให้เปิ่นไปตัวตีปุ่นกับฟังแล้ววันนี้ก็มาบอกให้เทวบุตรเทวดาตั้งเฟ่แหมแม่แบนตาจันวงนะนากว่างดอนไฟแม่ทะลำปาง500 บาทปูจาพระวัตถุมงคลบรรจุพระธาตุ42 เมืองนี่500 บาทเนอะโยมแม่ครอบครัวอาจารย์สมเกียรติอาจารย์คุณวันพิมลมาปลูกนายนัทจักรนางสาวมรินดามาปลูกนายธนัญชัยเขียนใจนายชาญชัยชัยยศนะรวมกันมา60 บาทนะรวมบุญพระธาตุ42 เมืองคนละนิดละหน่อยคนละ10ละ20ก็เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นพระธาตุเจ้าติสง่างามไหว้กราบสักการะบูชาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุตลอดถึงวัตถุมงคลต่างๆมากมายศรัทธาวันนี้ได้ผงวิเศษจากแดนพุทธภูมิมาโดยแม้กระทั่งผงวิเศษตีเปิดห้องว่าพระคันธกุฏีเดิมที่พระพุทธองค์ท่านตรัสรู้และไปประกาศศาสนาอยู่นั่นก็มีแล้วก็ผงวิเศษผงดินเนาะก็เอามาเป็นผงวิเศษบรรจุใส่ถุงเรียบร้อย3 ถุงนะแต่ละตีละแห่งจะได้บรรจุในพระธาตุ3 องค์มากราบสักการะพระธาตุองค์ใดก็ได้เท่ากับไปกราบสังเวชนียสถานในเมืองพุทธภูมิเมืองอินเดียประเทศอินเดียสถานตั้งหลายแม่วันนี้คำหล่อแม่วันนี้คำหล่อบ้านไห่นาน้อยบ้านไห่นาน้อยเนอะหอมบุญมา100 บาทแม่ชื่นกันท่าตันพร้อมครอบครัวแม่ชื่นกันท่าตันพร้อมครอบครัว300 บาทปอดตาแม่สมบูรณ์วงแสนบ้านไร่ศิลาทองเนาะร่วมบุญมา100 บาทแม่สุมาลีโยมแม่สุมาลีชัยศรีชัยตินพร้อมครอบครัววัดรวมบุญพระธาตุ42 เมืองมาแห่ม200 บาทคนลำปางเปิ่นฝากมาแม่คำผ่านกองแก้วพร้อมลูกหลานอันนี้ก็อาตมาฮับเปิ่นเมื่อวันที่18 พฤศจิกาเนาะพร้อมลูกหลานของเปิ่นรวมบุญพระธาตุ42 เมือง100 บาทแม่เทียมพรมวงรวมบุญพระธาตุ42 เมืองมาตั้งแต่18 พฤศจิกา100 บาทคุณโยมวีระยาอุปพงศ์พร้อมเพื่อนเป็นเจ้าภาพเข้ากล่องวันละ30 กล่องเนอะสถานทั้งหลายตั้งแต่วันที่8 ถึง 12สำนักปฏิบัติธรรมวัดธรรมเมือง
เมืองนะเนาะเชียงดาวเชียงใหม่เนาะวัดธรรมเมืองนะเชียงดาวเชียงใหม่เปิ้นประวารณาไว้30 กล่องวันละ30 กล่องทุกวันเลยนะศรัทธาไปถึงวันที่12อนุโมทนาบุญเด้อคุณโยมวีระอุปพงษ์พร้อมเปื่อนของเปิ้นผ่านมาตั้งท่านครูบา40,000เนาะท่านพระประรัตน์ครูบา40,000ของเฮาก็ศรัทธาญาติโยมเปิ้นก็ร่วมบุญมาเนาะโยมแม่บุญธรรมของพระอาจารย์พร้อมกับครอบครัวญาติการลูกหลานเปิ้นก็เอาข้าวต้มมาถึงวันนี้ก็รับผิดชอบดูแลคือคุณโยมวีระยาอุปพงษ์พร้อมเปิ้นเป็นเจ้าภาพวันที่8ถึง12เข้า30 กล่องทุกวันจากสำนักปฏิบัติธรรมวัดถ้ำเมืองนะท่านอาจารย์อ่านชื่อนี่รู้สึกว่าจะบ่มีชื่อของแม่ยายอย่างก็แม่ยายชิมเปิ้นฝากหอมมาอยู่แต่ใดมาแม่ยายซิมก็เดี๋ยวมารวบมาใส่ให้เป็นแม่ยายซิมอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเปิ้นรวมบุญมา1,000 บาท2เปิ้นอยู่ไหนบ่ฮู้ก็เดี๋ยวเอามาใส่แม่แบนตาจันวงพร้อมกับลูกหลานรวมบุญพระธาตุสีสองเมืองมาแห่ม100 บาทแม่แต่งแบนยะทัดพร้อมลูกหลานนะครับมาเมื่อ2 พฤศจิกา100 บาทรวมบุญพระธาตุสีสองเมืองแม่พอโตแม่กาปรีบุญสวัสดิ์พร้อมลูกหลานรวมบุญพระธาตุสีสองเมืองพี่น้องบรรณากว่าง100 บาทแม่คำนนเต็มพร้อมกับลูกหลานรวมบุญพระธาตุสีสองเมืองมาแห่ม100 บาทป้อลุนแม่แก้วสิริวงศ์พร้อมกับลูกหลานรวมบุญพระธาตุสีสองเมืองแห่ม100 บาทนะหอมมาเมื่อวันที่2 พฤศจิกายนศรัทธาทั้งหลายปนแบยะแบนแม่ละเอียดยะแบนพร้อมกับลูกหลานของเปิ้นรวมบุญพระธาตุสีสองเมือง100 บาทบรรณากว่างหอมมาวันที่2 พฤศจิกาแม่จันยะแบ่งพร้อมกับลูกหลานรวมบุญพระธาตุสีสองเมืองมาแห่ม120 บาทอันนี้บรรณากว่างเหมือนกันครับมาเมื่อวันที่2แม่บ้านสีดอนชัยนะแม่อานงใจเปียพร้อมครอบครัวปอน้องจะจักใจวงพร้อมลูกหลานแม่บุญนาคกันทาคำพร้อมครอบครัวนางสาวนารีรัตน์พันแก้วเด็กหญิงใบพลูใจมาโมกนะฝากหอมด้อยนางแก้วอีนะเพิ่นบอก30 บาทจากลำปางเหมือนกันแล้วก็แม่กล่องคำนันตาปลูกฝากรวมบุญพระธาตุสีสองเมือง100 บาทครับมา31 ตุลา64ปอทองแม่คำมามะนีวงพร้อมครับลูกหลานทุกคนบ้านแม่ฮาวหมู่3อำเภอห่างชัดจังหวัดลำปางวัดมาพระธาตุสีสองเมืองเนาะ200 บาทนางตาคำบ้านแม่ฮาวรวมบุญพระธาตุสีสองเมืองมาจำนวนมีจำนวนอะไรรู้100 บาทเนาะ100 บาทศรัทธาทานังอนุโมทามิอนุโมทนาบุญกับศรัทธาสาธุชนทุกผู้ทุกท่านที่ประกาศเจอเสียงเรียงนามไปเนาะบางผ่องกับประกาศไปแล้วนะบ่ายนี้ตอนเจ้ากะวันที่8ตอนบ่ายนี้บ่ายพระครูสังฆราชตอนเจ้าว่างเนาะวันนี้บ่มีเทศเลยเนาะตอนเจ้าอาหารนั้นเวลาว่า10 โมงมีเทศแสดงว่ามีเนาะ10 โมงนี่ว่างกะวันที่8ตอนเจ้าว่างเนอะวันนี้เดี๋ยวครูบา40,000เทศ
อ๋อ11ปุ่นล่ะเดี๋ยวตุลงยองติด ตุลงยองติดกับเมืองเนอะ10 โมงว่างตุลงมาอ๋อนี่ครับอ๋อเดี๋ยวผมมันเข้าไปอยู่ในกลุ่มอาจารย์เชิญผมยิ้มแล้วมีก่อนอาจารย์มีไลน์ผมก็มีมทำมีก็ได้ครับในรายการนี้มี ประชาสัมพันธ์กำเนอะสำหรับตารางการแสดงพระธรรมเทศนาวันที่8นี่10 โมงถึง11 โมงนี่ยังว่างอยู่เนอะบ่ายโมงท่านพระครูสังฆรักษ์ธนอัตวัดสันมณะอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเรื่องอานิสงส์ใส่เข้าบาตรพระเนรวันที่9เจ้าบ่าย2ว่างเนาะบ่าย2วัดสันขยอมอำเภอสันทรายเชียงใหม่เตะเรื่องสาขารธรรมวันที่10เจ้าช่วงเจ้าพระอาจารย์ทีทเนศจิระวัฒนเมธีวัดหนองบัวพะเยาเตะเรื่องอานิสงส์ตาลดอกไม้บ่ายพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเหียงอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เรื่องแห้ง3 ตัวบัว3 ดอกวันที่11ตอนเจ้าท่านพระปรัตจำนันสุธีโรวัดสันกูทองนะครูบา40,000ของเฮาเวียงป่าเป้าเชียงหายเรื่องเตวทูตตั้ง5ตอนบ่ายท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์วัดทรายมูลอำเภอสันป่าตองเชียงใหม่เรื่องธรรมสังเวชคำสอนแล้วก็วันที่12ตอนเจ้าท่านพระครูสถาพรพัฒนารังสีเจ้าคณะตำบลยางคลามวัดใหม่เหนืออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่บ่ายงดบ่มีการเทศเพราะจะมีงานบรรจุพระธาตุช่วงตอนบ่ายเนาะอันนี้ก็คือรายการแสดงพระธรรมเทศนาเนอะศรัทธาทั้งหลายวันนี้ก็คงช่วงเจ้านี้ก็คงจะเป็นการประชาสัมพันธ์อนุโมทนาบุญติดตกข้างอยู่สำหรับศรัทธาญาติโยมที่เป็นไห่หอมมาเนาะแม่บัวคุยฟั่นแก้วนะฝากมาทำบุญพระศรีสองเมืองอีแม่เปิ้ลอุทิศไปให้ป่อน้อยนวลฟั่นแก้วอำเภอสีไผ่กะสีไผ่200 บาทแม่คำสุขใจดีบันหุยฮีฝากร่วมบุญพระศรีสองเมือง40 บาทแม่อานงใจเปียบ้านศรีดอนชัยฝากร่วมบุญมา170 บาทแม่บัวไหลสายปินตาบ้านศรีดอนชัยร่วม40 บาทนายวิทยาใจเปียสร้างร่วมบุญพระธาตุศรีสองเมืองมาแห่ม3 บาทนางสาวนัฐการมูลอินตะฝากร่วมบุญมาแห่ม40 บาทผู้ไม่ประสงค์ออกนามเนาะบอกกับเทวดาบอกคน240 บาทเนอะเทวดาหู้ละเปิ่นยืนโยงไปละเนาะอันนี้ก็คือชื่อเสียงเรียงนามแล้วครูบาเจ้าท่านพระอาจารย์ท่านพระครูชนทานพิทักษ์ได้จดจานร่างชื่อเสียงเรียงนามของศรัทธาญาติโยมแล้วเนอะอันนี้แล้วเรียบร้อยหมดแล้วเนอะเรียบร้อยหมดแล้วแม่ยายซิมจากเกาะขาแห่ม1,000 บาทเนอะบุญกุศลเนาะที่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็พยายามรวบรวมเก็บเข้าบัญชีเป็นการใช้จ่ายที่ได้จ้างศาลามาเป็นการวัสดุอุปกรณ์อย่างต่างๆกระทยอยจ่ายไปเรื่อยๆไอ้ส่วนที่เก็บได้เนาะก็จะเก็บไว้สำหรับการที่จะต้องทำสีเนี่ยอย่างแหมหลายอย่างอยู่เนาะสถานพี่น้องทั้งหลายที่ท่านร่วมบุญร่วมกุศลมาทุกบาททุกสตางค์เนาะก็จะมาเป็นการใช้จ่ายในการสร้างพระธาตุ2 เมืองเป็น2 เมืองเมืองเชียงใหม่และเมืองเชียงรายแต่ก็บ่ได้ห้ามนะ
สำหรับศรัทธาสาธุชนทั่วประเทศทั่วโลกที่เป็นพุทธศาสนิกชนจะมาสักการะบูชาแวะผ่านไปผ่านมาโอ้พระธาตุงามสง่าอยู่บนดอยก็มากราบเคารพคบยำไหวสาได้ไหวสาพระบรมสารีริกธาตุตีนำวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆผงวิเศษต่างๆจะตลอดถึงพระธาตุจากหลายตีหลายแห่งโดยเฉพาะจากพระธาตุดอยสุเทพนะแล้วก็พระธาตุดอยตุงเนาะก็เอามาปฏิฐานหรือว่าบรรจุไว้ตีพระธาตุสีสองเมืองที่นี่ตีดอยม่อนพระสีสองเมืองมีอยู่สองม่อนเนอะดอยแม่นางแก้วก็อยู่ตังลุ่มปุ้นม่อนพระสีสองเมืองก็คือจุดที่สร้างพระธาตุอยู่ที่นี่ศรัทธาทั้งหลายคนแต่เก่าแต่เดิมเปิ่นว่าดอยนางแก้วดอยนางแก้วติดปากเนาะบัดเดี๋ยวนี้มาสร้างพระธาตุไว้ติดทางบนก็เป็นพระธาตุสีสองเมืองพระเจ้าสีสองเมืองศาลาพระเจ้าสีสองเมืองพระธาตุสีสองเมืองศรัทธาสาธุชนอีปอยอีแม่ที่ฟังรายการวิทยุเนาะติดตามข่าวคราวที่ครูบาอาจารย์ดำเนินการมาตั้งแต่แรกจนถึงบัดเดี๋ยวนี้หลายผู้หลายท่านก็ร่วมบุญอนุโมทนามาบุญมาตามที่อาตมาได้ประกาศชื่อเสียงเรื่องไปส่วนหนึ่งแล้วก็บางทีครูบาอาจารย์เพิ่นประกาศไปในรายการแล้วเพิ่นก็รวบรวมเป็นซองมาส่งที่นี่แหมก็มาประกาศซ้ำแหมรอบหนึ่งอย่างอาตมาได้ประกาศที่ลำปางพูดแล้วรอบหนึ่งละก็เอามาประกาศที่นี่แหมย่ำเนาะเฮือกับศรัทธาทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันเทวบุตรเทวดาที่เปิ่นปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอย่างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่เปิ่นก็จะได้อนุโมทนาในพระนิสงส์ผลบุญตานที่ศรัทธาทั้งหลายสละทรัพย์ศีลอันมีค่าของท่านนะมาร่วมสร้างศาสนวัตถุไว้บูชาในพระพุทธศาสนาสิ่งที่เขาสร้างกันนี่บัจจัยอยู่ 2-3 วันเนอะศรัทธาทั้งหลายโครงสร้างที่เป็นสร้างเอาไว้นี่ก็เป็นโครงสร้างที่มั่นคงแข็งแรงสามารถรับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้ว่าอันก็บ่ฮู้กี่ลิกเตอร์แล้วเนอะศรัทธาทั้งหลาย7ลิกเตอร์ถ้าจะเอาไหวอยู่ตุลุงถ้ามันบ่มาใกล้ตะนี้แต่ว่า ถ้ามันไหวที่ปื้นนี่ก็เอาบ่อยู่เหมือนกันนะก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่นะเทวดาปกป้องคุ้มครองศรัทธาทั้งหลายต้นไม้ต้นตอกที่อยู่ใกล้ๆเคียงๆนี่เนาะก็บ่ได้ตัดต้นตัดหยังเพิ่นนะมีแต่ว่าเล็มกิ่งเล็มก้านของเปิ้นที่มันพอจะเอาออกได้ก็เล็มกิ่งเล็มก้านเปิ้นออกไปรักษาต้นเปิ้นไว้มีต้นสนอยู่นี่2ต้นใหญ่ๆ3ต้นเนาะใหญ่ๆงามๆอยู่ที่นี่ก็ยังขึ้นกู่กับพระธาตุสง่างามอยู่ที่นี่ศรัทธาทั้งหลายวันที่8ถึงวันที่12เนอะก็ยินดีรับสำหรับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่จะมาร่วมบุญด้วยกันโอ้อีแม่มาละเอาน้ำดื่มมาละโอ้เจ้าแม่มาเอามาท่านครูบา40,000น้ำมาแล้วเด้อครูบา40,000คือปอนเพิ่นครับครับก็ตอนนี้ศรัทธาก็ทยอยมาพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่จะมาอยู่กรรมปฏิบัติธรรมด้วยกันที่นี่เนาะเป็นการอยู่กรรมเป็นการปฏิบัติธรรมตามอัธยาศัยเนอะศรัทธาบ่ได้สมทานทุดงควัตหรือว่าอย่างที่เป็นลักษณะของการเข้ากรรมทั่วไปแต่ว่าเป็นการปฏิบัติธรรมโดยส่วนตัวของแต่ละรูปแต่ละองค์ปลีกวิเวกมาปฏิบัติธรรมเพื่อเสริมสร้างบารมีธรรมให้กับตัวเก่าแล้วก็ทำให้แผ่บุญมาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวบุตรเทวดาที่นี่ด้วยเสริมสร้างปุญญาบารมีให้กับพระธาตุสรีสีสองเมืองที่นี่เนาะศรัทธาญาติโยมเปิ้นฮู้ข่าวว่าโอ้อีแม่มาละโอ้เก่งโลเดินขึ้นดอยมาเปิ้นมีไม่เต้าตะกี้อีแม่บอกมีไม่เต้ากิ้งคนหนึ่งเต้าเลยว่ะ80ฝ่ายศรัทธาเปิ้นก็มีศรัทธาที่เข้มแข็งเนาะศรัทธาที่ตั้งมั่นขึ้นดอยมาจิ้งปั่นจิ้งก็ก้อยขึ้นมาบางคนขึ้นมาเป็น10นาทีศรัทธากว่าจะถึงเพราะว่ามันจิ้งเนาะบอกพอจิ้งตัวใดเธอบอกเดินได้
ถ้าว่าจิ้งแก่เนี่ยเดี๋ยวจะบ่มากันเนาะบอกพอเดินได้แต่ก่อยๆเดินท่านพระอาจารย์เข้าน้ำเดี๋ยวจะเอาไปทางพุ่นเนาะเดี๋ยวจะปั่นป้อนก่อนก็ตุลุงเอาปั่นป้อนพุ่นเลยล่ะโอ้ยแม่ปั่นไปติดโต๊ะพุ่นเนาะแม่นสมชาติอีแม่มหาสมชาติจำได้อยู่เนาะจำได้อยู่เนาะจำเสียงได้ความจริงครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์เนาะอีแม่จำเสียงได้ท่านสมชาติก็เดี๋ยวไปติดศาลาไปติดท่านอันตัดเต้นนั่นเนาะเดี๋ยวจะอันครูบาอาจารย์เพิ่นจะไปปั่นป้อนท่านนั่นนะเจ้าหลอดนี้เลยเดี๋ยวท่านพระครูจะไปปั่นป้อนตัวลุงแดงจะไปปั่นป้อนพุ่นพานแหละพานอยู่ตั้งบนเหมือนกันฮะแม่พานหน่อยอีแม่เอาวางบนอันน้ำก็ได้นะเดี๋ยวเขาบาหานว่าพานอยู่ตรงใดแหละท่านพระอาจารย์เนอะปั่นป้อนให้โยมกำเปิ่นจะไปอันบ้านญาติแม่ลิมอีกวะผ่านมาตังเพศเอาเข้ามาครับอาจารย์ครับเข้ากล่องมาท่านพระอาจารย์ท่านพระครูจะปั่นป้อนให้แม่โชคดีเนอะตอนเจ้าท่านพระครูว่างจะปั่นป้อนให้แม่เนาะเขียนนี้ว่าให้เขียนเขียนชื่อยังเขียนชื่อเฮียกำเดี๋ยวท่านพระครูจะปั่นป้อนได้ถูกศรัทธาญาติโยมเนาะก็ได้ทราบข่าวบางพ่องก็ทราบข่าวจากตั้งวิทยุบ่ได้แจ้งบอกมาก่อนนะศรัทธาเปิ่นเดินทางจะไปธุระที่เชียงใหม่จะเดินทางจากเชียงใหม่จะไปเชียงรายจะไปลำปางผ่านเส้นทางนี้มาเปิ่นก็เอาสำรับกับข้าวเอาข้าวต้มมาบางพ่องเอาหม้อข้าวต้มมาฝากไว้บึดไปธุระเสร็จจะแวะมาเอาก็มี บางพ่องเปิ่นทราบข่าวก็ทำข้าวกล่องข้าวห่อมาเอาน้ำดื่มมาเนาะก็เอามาถวายกับครูบาอาจารย์เนอะก็เดี๋ยวก็จะเอาไปที่โรงทานเนาะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาเลือกมาฉันเรียบร้อยแล้วก็จะมอบให้กับศรัทธาญาติโยมต่อไปเก่งแต่สวกเต้าขึ้นมาก็เดินขึ้นมานะอีแม่เก่งสาธุเนาะบุญรักษาเนอะบุญรักษาบริจาคให้หอมเนาะหอมพระธาตุสี่สองเมืองอีแม่เขียนชื่อได้ก็ได้เขียนให้เฮากันเขียนลงไปเลยเขียนลงไปเลยใส่ชื่อมาเฮาเดี๋ยวเขาจะอ่านให้จะได้มา3 ขามา3 ขาแล้วเอาปอนเนอะวังโหตุเดละอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีบัดนี้หมายมีแม่แก้วสุวรรณนายเกียรติภูมิหวานมีรถพร้อมกับครอบครัวและหมายมีนายวีรวัฒน์จันทวีพร้อมกับด้วยญาติกาทั้งหลายตันหาเจ้ากรรมในเวรป่อเกิดไม่เกิดบัดเจ้าแต่นั้นนางสุพินนายพระขินนางอุสานีเด็กหญิงวิลาลินชาววัฒนาพร้อมกับญาติกาพี่น้องทั้งหลายได้เสียสละภัตตาหารทั้งหลายมวลฝูงมีมาถวายทานอันว่าภัตตาหารทั้งหลายมวลฝูงนี้เป็นสังฆทานย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่บ่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามิได้จำได้แจกกันตามที่มาถึงเป็นของพระเถระผู้ใหญ่และพระเถระรองลงมานวกะจนถึงสามเณรรูปสุดท้ายที่เหลือแต่สามเณรรูปสุดท้ายก็ย่อมถึงแก่อุบาสกอุบาสิกาคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เหลือแต่อุบาสกอุบาสิกาคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายย่อมถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกท่านได้ฉันได้บริโภคตามอัตภาพสมควรที่มาถึงบุญกุศลทั้งหลายมวลฟุ้งนี้ไปถึงยังเจ้ากรรมในเวรป่อเกิดแม่เกิดที่เขาถือกำเนิดตนตัวตันทั้งหลายมาเจ้ากรรมในเวรที่ได้ล่วงล้ำกรรมกันในปัจจุบันชาติอดีตชาติเขาทั้งหลายได้รับของกินของทานแล้วให้กับกาย
ให้เป็นอโหสิกรรมจะได้เป็นนิวรธรรมเป็นบาปเป็นกรรมต่อกันในภายภาคหน้ากุศลและเจตนาตานเฮือญาติพี่น้องที่ถึงแก่กรรมรับตาละโลกไปแล้ว7 เจนเขาคูณเป็น9 9 เจนเขาคูณเป็นแดนแสนเจนเขาคูณเป็นขนาดเขาทั้งหลายได้จากไปตายแล้วตกมาเจ้าเป็นดังข้องไงตกมาควายเป็นดังแผ่นคำแผ่นผ้าไปตกมาลาเป็นดังเครื่องอลังกาเขาติบนำติบ10 ประการเฮือได้กินได้บริโภคได้ป้นตีหยากได้ภาคตีตุกเฮือได้ไปถึงสุขเป็นตีแล้วได้ไปอยู่ปราสาทแก้ววิมานคำได้ฮับของกินของทานแล้วจงมาปัตตาอนุโมทนานั้นจงจังมีแต่งแต่ดีลีสมดังกัมมะภาษาบาลียะถาวะลิวหาปุราปริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยถามณิโจติรโสยถาสพีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังอุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเอาละครูบาอาจารย์ก็ปันปอนฮื้อปอนฮื้อศีลฮื้อปอนเนาะศรัทธาญาติโยมก็ได้ปอนไปด้วยกันเนอะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาภัตตาหารสำหรับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าสามเณรเจ้าตลอดถึงศรัทธาญาติโยมที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลกันนี้เนาะก็จะได้อาศัยข้าวนำโภชนาอาหารภิกขหารทานติศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญทั้งหลายมีจิตเจตนามาถวายให้กับครูบาอาจารย์ตอนนี้ตุลุงถ้าจะพร้อมแล้วเนาะยังบ่พร้อมเด้อตังย่อยเลยแม่มีแต่อยู่ในตู้เขาบ่มีแลกนี่เขามีตังแลกได้ไหมต้องเดี๋ยวถามสาธุสาธุด่วนๆเลยศรัทธามูลศรัทธาโยมแม่แก้วสุวรรณโยมแม่แก้วสุวรรณนายเกียรติภูมิหวานมีรสพร้อมกับครอบครัวเนาะร่วมบุญถวายข้าวนำโภชนาอาหารโดยร่วมบุญสร้างพระธาตุสีสองมวลโดยนายวีระวัฒน์มันทวีอุทิศไปหาปเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็นางสุพินนายภูคินนางอุศนีเด็กหญิงวิวารินชาวพัฒนาเนาะก็ร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองเนอะอาตมายังบ่ได้แกะซองกับใจยังบ่ฮู้วัดตัวใดนะอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมที่มีรายชื่อดังประกาศนามไปแล้วนั้นเนอะศรัทธาอีปอยแม่ที่เดินทางขึ้นมาบนบันไดเนอะขึ้นบันไดมาก็หลายคนเนาะขึ้นมาโอ้อีแม่หายใจบ่ออกว่ะเอาผ้าปิดหูดังขึ้นมาเฮียตอนที่เดินคันไดมาก็เดินคันไดขึ้นมาเดินขึ้นคันไดมานั่นก็เอาออกเหกำก่อนก็ได้เนอะขึ้นมาจังบนทับปะคนก็ใส่แมสใส่อย่างถ้าเดินอิดโดยหายใจบัดเต็มปอดโดยนี่มันจึงอิดเพิ่มไปเป็น2 เท่านะอีแม่สาธุสาธุอนุโมทนาที่เขียนให้ตะกี้เนาะใส่ซองให้เปิ่นไปเนาะสาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังได้อีแม่เนี่ยพระเหรียญพระผงพระผงใส่ให้อีแม่ไว้พออันนี้เป็นผงถ้าเป็นเหรียญทองนี่เป็นพระผงเอาใส่เลยอธิษฐานใส่เลยวัน42คนมันจะนักมันจะยุ่งเจ้าได้กันวันนี้กะได้วันใดก็ได้วันผูกก็ได้วันฮื้อก็ได้จ้าแต่แล้ววันที่12เปิดบรรจุเราปิดเรียบร้อยกับมดซิดนะเอาไว้ตั้งนอกกำได้เจ้ามาเนอะเอามาโอ้ดีกะโอ้ล่ะโอ้ดีกะศักดิ์สิทธิ์
แม่เพนเนาะตะกี้จดหรือยังแม่จดชื่อเขาหรือยังแม่เพนบุญอ้ายโอ้เปิ่นหอมกันน้ำค่ะไฟไปสุนทรมุนีแหม100 บาทอนุโมทนาบุญก็อีแม่เนอะแล้วก็หอมที่พระธาตุสีสองเมืองนี่แหมบุญกุศลที่อีแม่ได้ทำเนาะสละทรัพย์ในการมาร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้ตลอดถึงร่วมปูจาการน้ำกับไฟไปที่อุทยานธรรมสุนทรมุนีก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเนอะเจริญป้อนโยมแม่ว่าจังใดจากตั้งไหนตั้งใดเอ่ยอีแม่ว่าจะใดฮับสายแล้วเนอะเจ้าอีแม่ว่าจะใดว่างอยู่ก็กูได้แม่แต่ว่างบรรยาวเนอะกำลังจัดรายการประชาสัมพันธ์ให้เปิ้นที่ดอยนางแก้วอยู่แม่อีแม่นี้ยังกำลังทำรายอันนี้แน่เจ้าเจ้าขอโทษเจ้าว่าเป็นอย่างบ่เป็นอย่างแม่มีอย่างก็อู้ได้ครูบาอาจารย์มาแหมรูปหนึ่งละโอ้พ่อหาตะวันแล้วนี่มาถึงแล้วซอตีพักเนอะซอตีพักเห็นเนอะครูบาอาจารย์เดินทางมาถึงแล้วนี่มันออกกล้อง กล้องบันทึกไว้นะกล้องหน้ารถบันทึกไว้เนอะให้ห้ามทำความผิดแถวนี้เด็ดขาดศรัทธาญาติโยมก็ทยอยมาเนอะโอ้ผ่องกับมัดต้นเงินต้นทองเนอะโอ้มัดดีๆอีแม่มันจะล่วงจะหล่นหนีบดีๆเนอะหนีบดีๆวันนี้ครูบาอาจารย์ก็ทยอยมาแล้วศรัทธาตอนนี้กี่โมงกี่ยามนี่9:55จะ10 โมงแล้วเนอะ10 โมงก็เดี๋ยวตุลุงยองจะมาเทศต่อศรัทธาทั้งหลายวันนี้ตุลุงจะมาเทศอย่างบ่ฮู้ทำอย่างบ่ฮู้บ่มีรายการกันเด้อวันนี้2 คนเป็นน้องช่วยกันเนาะครูบาอาจารย์ตุลุงยองบักก่อนก็มีท่านตุลุงแก้วแหมตอนนี้ตุลุงแก้วก็สุขภาพบ่ค่อยเต็มร้อยแต่ใดก็เลยขอพักผ่อนก่อนก็พอดีอาตมาภาพได้มารับใจครูบาอาจารย์เนาะเปิ้นใจเนี่ยยังก็เนี่ยหมดศรัทธาเฮ้ยเปิ้นใจจดก็จดเปิ้นใจเขียนก็เขียนเปิ้นใจอู้ก็อู้พอจะอู้ได้ไปเปลืองพ่องพอจะอู้จาอย่างได้ก็อู้กันไปประชาสัมพันธ์กันไปเนอะตอนนี้บรรยากาศที่พระธาตุสีสองเมืองเวลา10 โมงศรัทธาญาติโยมกำลังทยอยกันมาศรัทธาทั้งหลายพ่องก็เอาวัตถุมงคลมาด้วยตัวเองเอามาบรรจุไว้ที่หม้อที่ไหที่เปิ้นเตรียมไว้ให้เนาะก็จะใส่เป็นอย่างไปหม้อไหที่มีอยู่น่าจะบ่พอมาพอแล้วนี่นะเพราะว่าแต่ละตีละแห่งก็จะเข้ามากันแหมนักอยู่จะเข้ามากันแหมนักอยู่มาแล้วเนาะของสายของครูบาอาจารย์เนาะศรัทธาพี่น้องแม่อุ้ยสวยแก้วบุญมาบานป่าเงะร่วมบุญมา300 บาทเนอะฝากท่านครูบาสมานมาครูบาสมานวัดป่าเงะเนาะก็นำบุญเป็นสะพานบุญให้ศรัทธาสาธุชนบ้านป่าเงะมาโยมแม่ยาพระนักธรรมบ้านป่าเงะร่วมบุญมา100 บาทโยมแม่ยาพระนักธรรมบูชาพระไปบรรจุที่พระธาตุสีสองเมืองแห่ม20 บาทเนอะอนุโมทนาบุญเจริญปอนเอามาเป็นปึกล่ะศรัทธาฝากกันเข้ามาพระธาตุอันนี้ปูจาพระธาตุอันนี้รวมบุญพระศรีกันทำล่ะกันทำครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเทศทำเนาะแม่4,000เกิดสุขบ้านปางน้ำทุปางน้ำทุทำน้ำทุนี่กันทำเนาะเขียนไว้เหตุกรรมสาธุอีแม่กันทำนี่ปูจาธรรมเนอะปูจาธรรมครูบาอาจารย์จะเทศธรรมตอนบ่ายอีแม่พระนี่ได้อีแม่ได้อีแม่เอาไปใส่ฮะเนอะอีแม่พออ่านพอ
ไอ้แม่อ่านพอเนอะใส่เหรียญใส่นี่ต่างๆไอ้แม่บรรจุคนเดียวเลยเอาไปใส่ในหม้อหันไว้เปิดเปิดใส่เปิดเขียนไว้อยู่ไอ้แม่นี่เหรียญผงนี่พระผงนี่พระเหรียญไอ้แม่พอถ้าเป็นพระผงก็เอาใส่หันอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะมาแล้วแม่จันสมแม่จันสมโคตรล่องเนาะวันปางน้ำทุร่วมบุญมาแม่จันสมแม่จันสมสองซองอีกไหมนะ2 ซองเนอะไอแม่บ่ได้ที่ร่วมบุญพระธาตุสี่2 เมืองอันใดเป็นกันทำมี1แหละอันนี้ก็ร่วมบุญบ่ได้อันนี้ร่วมบุญอีกอย่างอันนี้กันทำนี่กันทำเนาะอีแม่อันนี้มีอีแม่เอาซองใหญ่ซองน้อยสตังค์นักเอาซองใหญ่นะฮะมันเป็นยังแม่ว่าเล่นมาได้ฮะเอาใส่กันทำละเอามากันทำมานี่กันทำเป็นเนาะกันทำก็ไปกันทำเนอะรวมบุญพระธาตุสี่2 เมืองพระเจ้าสี่2 เมืองก็เอาไว้นี้เป็นยังอีแม่อีแม่เขียนให้เขากะเขาจะได้อูไป วันนี้เจนี่ได้หลายบทบาทเนอะเจนี่คุมเครื่องบปอนะเป็นขยมยกอันสำหรับกับเข้าไปวางไปจัดไปวางท่านครูบามาแล้วบอยู่บัดได้แล้วเนอะอยู่บัดได้จะหนาวถอดจีวรตั้งแต่กี้มาแล้วนะไข่ประดับเชิงตีแล้วครูบาวัดป่าเงี้ยเนาะมาละเป็นจังการจังงานนะครูบาอาจารย์พี่น้องหมู่เฮานี่ช่วยกันคนละอย่าง2 อย่างคนละไม้ละมือแม่แดงปวงคำไหลบ้านซบโป่งเนาะบ้านซบโป่งเนอะอีแม่ปูจากันทำมาตุลุงยองเตะทำเห็นเนอะเปิ่นปูจากันทำมาแล้วก็เร็ว10 โมงแล้วเปลี่ยนเวลาเนอะตอนนี้10 โมง 1 นาทีก็จะเปลี่ยนให้ครูบาอาจารย์ตุลุงยองได้มามาจากประชาสัมพันธ์ต่อศรัทธาทั้งหลายเปลี่ยนกันเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมเด้อสลับซับเปลี่ยนกันเนาะ2 พี่น้องเพิ่นว่าน่ะ2 พี่น้องช่วยกันสหธรรมิกตอนนี้ถวายการต้อนรับเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านครูบาเจ้าครูบาเพิ่นได้มาแปลงดอกแปลงดวงแถมครูบาเจ้าสมานมาแปลงผ้าแปลงดวงแถมงามเนอะประดับประดาความงามขอบคุณพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นเอาข้าวน้ำโภชนะอาหารมาร่วมกันในภาคตอนเพลวันนี้เนาะอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็ได้ฮือปอนไปแล้วตอนนี้ช่างศาลาตั้งห้องน้ำ2 ห้องพิเศษสำหรับครูบาอาจารย์เนาะกำลังเร่งเนาะ กำลังเร่งประดับความงามก็ 80% แล้วนะของแม่จันฟองห้องสิทธิ์ที่เปิ้นได้ครับเป็นเจ้าภาพไว้จัดการให้กับป้อประสิทธิ์ห้องสิทธิ์เปิ้นมีเจตนาตะเมื่อเปิ้นมาเสี่ยงชีวิตแล้วนะแม่จันฟองก็สืบเจตนาลมจะสร้างห้องน้ำแล้วก็ถวายเป็นทานจัดทานวันที่12แล้วเนาะศรัทธาเนาะดีกะดีเข้าท่าปฏิบัติไปด้วยแม่ครูนะทำไป
ตอนนี้ก็เวลาก็ยังเจ้าอยู่สดาญาติโยมก็ชมบริเวณงานบริเวณมณฑลพิธีตำบลก็จะไปกราบไหว้พระ4-2 เมืองก็เจิญเนอสดาเนอเดี๋ยวตุลุงจะได้ประกาศตารางการเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตารางการเทศในตอนเจ้าตอนแรงตอนบ่ายเนาะซึ่งอาจารย์ท่านพระครูเปิ้นได้ลายมาให้พอ วันนี้ภาคเจ้านี่ก็คงมีอย่างเตือกก้าเพิ่นก็ว่าภาคบ่ายนี่จะมีพระธรรมเทศนาเนอะก็ศรัทธาก็เพิ่นจะมากันตอนบ่ายนักอยู่มาฟังเทศฟังธรรมกันฟังน้ำฟังธรรมกันในช่วงตอนบ่ายสำหรับตารางการเทศตั้งแต่วันที่8 ถึง 11 ธันวานี้ก็ช่วงเช้า10 โมงถึง 11 โมงก็ใกล้เวลาแล้วรุ่มเดี๋ยวนี้บึดแล้วก็ช่วงบ่ายนี้15 นาฬิกา14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาบ่าย 2 ถึงบ่าย 3ก็วันที่8วันนี้ช่วงเช้านี่ว่างเนอะสดาเนอะช่วงเช้าเดี๋ยวนี้นะช่วงบ่ายได้รับความเมตตาองค์เทศอันนี้เป็นนักจัดรายการรุ่นอาวุโสเนอะรุ่นอาวุโสข้อมวอดในวงการในการจัดงานวิทยุมาเมินละนะได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อท่านพระครูสังฆรักษ์อันนี้ท่านอัดอยู่เนอะมันใช่สังวรสมาร์ทพระครูสังวรนี่เป็นรุ่นอาวุโสแต่ภาคตอนบ่ายวันนี้ก็จะได้ฟังพระธรรมเทศนาอาจารย์ท่านพระครูสังฆรักษ์ธนอัตถรัตนศิริอันนี้เป็นอยู่วัดหริการามสันมณะเนอะในน้ำธรรมคำสอนอานิสงส์การใส่เข้าบาตรพระเนรจะมีความเป็นมาอย่างใดภาคตอนบ่ายนี้สถานมากันนักๆนึพี่น้องละแวกใกล้เคียงนี้ก็ดีขุนลาวก็ดีปางอั้นปางน้ำทุนะมาฟังเทศกันตั้งแต่เวลาก็บ่าย 2 ถึงบ่าย 3กินข้าวน้ำจำข้าวตอนแล้วก็ปากันมากินข้าวตอนด้วยกันนี่ก็ได้ด้วย ข้าวต้มก็มีแล้วก็โยมก็มาถวายข้าวแอปข้าวกล่องแถมสำหรับวันนี้วันที่8ช่วงเช้านี้ว่างก่อนแล้วก็ช่วงบ่ายฟังพระธรรมเทศนามรดกธรรมพื้นเมืองแสดงธรรมโดยท่านพระครูสังฆรักษ์ธนอัตถรัตนศิริวัดหริการามสันมานะอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนจะได้เทศธรรมเรื่องอานิสงส์ใส่เข้าบาตรพระเนรเนี่ยแล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่9สดาญาติโยมทั้งหลายช่วงเช้าตั้งแต่เวลา10 โมงถึง 11 โมงก็จะได้ฟังพระธรรมเทศนาพระครูประหลัดณัฐพงศ์ทิตตวุฒศิริก็อันนี้ก็วัดดอนจันเนอร์ตุปินนัดปนจมาเทศอำเภอเวียงป่าเป้าในธรรมเรื่องอานิสงส์สัพพตาธรรมนี้ก็ม่วนเนอสถานเนออานิสงส์สัพพตานี่ต้านสัพพะยังเรามาฟังบรรลุวันพุธ นี่ก็ท่านพระครูประหลัดณัฐพงศ์ทิตตวุฒศิรินะวันที่9วันพรุ่งนี้ก็ซุบจับพี่น้องตามเมืองฝั่งมาพอดีแม่จงดีเชื้อกันทาเข่า3รถตู้กันเนอะช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้นะก็วัดสันขยอมเนอะช่วงบ่ายก็ท่านพระครูประหลัดพระครูเหมือนกันเนอะก็วัดสันทรายวัดสังขยอมอำเภอสันทรายเพื่อจัดเทศเรื่องสังขารธรรมนะสังขารธรรมกิติพงศ์นะพระครูประหลัดกิติพงศ์รองเจ้าวาดวัดสันขยอมเนอะอำเภอสันทรายจะได้เป็นองค์แสดงในภาคตอนบ่ายแล้ววันที่10ปุณก็ช่วงเช้าได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ทีธเนศจีรวัฒนเมธีนี่วัดหนองบัว
จังหวัดพะเยาพุ่นเนอะเปิ้นจะเทศเรื่องอานิสงส์ตาลดอกไม้นี่เป็นจะใดอานิสงส์ในการตาลดอกไม้นี่ก็ลองมาฟังในภาคตอนบ่ายก็ได้รับความเมตตาองค์เทศขึ้นสีขาวเหมือนกันหมดเนาะตรงเทศขึ้นสีขาวได้รับความเมตตาจากท่านพระครูวรธรรมนาถอ๋อครับก็ช่วงเจ้าช่วงบ่ายนี้จะได้ฟังพระครูวรธรรมนาถเน้อในธรรมวัดหนองเหียงเจ้าอาวาสวัดหนองเหียงอำเภอดอยหล่อก็แห้ง3 ตัวบัว3 ดอกโอ้นี่ก็ม่วนเน้อสถานเน้อก็มาฟังกันแล้วก็วันที่11นะ11นี้ก็ลองวันสุดท้ายภาคเจ้าก็จะได้ฟังทัศสำเนียงเสียงการเทศมรดกธรรมโดยอาจารย์ท่านพระประหลัดจำนันสุทธิโรหรือว่าครูบาเจ้า40,000วัดสันกูทองอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจะมาเทศเรื่องเตวตูดตัง5ตู้อันนี้ก็ม่วนเน้ออยู่ในตัวเฮานี่หมดสดาเตวตูดตัง5นี่นะได้รับความเมตตาจากครูบาเจ้า40,000เพิ่นถึงนอนจูนี่ละ เป็นในหนังสือโดยเป็นสมุหะเรื่องการเงินโดยต้องรับผิดชอบหลายด้านโดยนะก็ตั้งฝ่ายต้อนรับโดยเนาะแล้วก็วันที่12วันสุดท้าย10 โมงถึง 11 โมงจะได้ฟังพระธรรมเทศนาจากเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสถาพรพัฒนารังสีเจ้าคณะตำบลยางครามเจ้าอาวาสวัดใหม่พัฒนาเนอะอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นจะได้แสดงธรรมเทศธรรมเรื่องอย่างอยู่ที่เปิ้นนั่นนะเนาะ แต่ช่วงตอนบ่ายนี่งดไม่มีการเทศเพราะว่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วเพราะจะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุช่วงตอนเวลาเที่ยง9 นาทีก็จะเวลายาวอยู่พระสงฆ์ท่านนั้นจำนวน30 รูปจะได้เจริญพระพุทธมนต์เนาะนี่ก็แจ้งผังรายการตารางการเทศพระสงฆ์ครูบาอาจารย์นักเทศจากคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาได้ให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะภาคตอนบ่ายนี้ก็มากันนักเนื้อสถานเนื้อมาฟังเทศอาจารย์ท่านพระครูสังฆลักษณ์ธนอัตจะเป็นองค์เทศเมตตาในวันนี้เนาะขอบคุณดังแม่อุ้ยสวยแก้วบุญมาพี่น้องบ้านป่าแงะร่วมทำบุญสร้างพระธาตุ42 เมืองจำนวน300 บาทฝากท่านครูบาเจ้าสมานมาเด้อแล้วก็มีแม่ยาพนักธรรมอันนี้ก็บ้านป่าแงะ100 บาทบทเต้าเต็นนั้นก็ไม่มีแม่ยาพนักธรรมบูชาพระบรรจุ20 บาทบูชานี่เท่าใดก็ได้แล้วแต่เจตนายมก็จะมีแผ่นดวงด้วยเนอะแผ่นเงินแผ่นทองจะมาเขียนวันพรุ่งนี้แม่ครูธนวันเพื่อจะเอาจานมาให้ดูไม่ใช่ปูจานนะเอาเล็กจานมาเขียน จานนะมันเป็นเล็กเอาแล้วนี่ตุเจ้าเปิ้นเรียกเปิ้นมีการเขียนแผ่นดวงบางพ่องก็เอาปากกาไปเขียนมันบ่ออกเอาเล็กโกนเล็กหน้า3อย่างนี้นะเอามาเล็กโกนมาจานเขียนก็ดีอยู่นะแต่คนไทยมากันเนี่ยเอาอะไรมาเขียนเนี่ยตุลุงก็ว่าเอาเหล็กโกนเอาเหล็กโกนเขียนเลยอะไรเป็นโกนเพียงหมูเรื่องคนเหล็กโกนตำอยู่นั่นแหละเนี่ยหมูเรื่องเราหมุนซึ่งเรื่องโอ้ก็เดียวก็ว่าอ๋อเขาเรียกว่าตะปู เป็นว่าตะปูไว้ว่ะเหล็กโกนคือตะปูแม่แก้วสุวรรณอันนี้ก็ร่วมประบุญพร้อมกับในเกียรติภูมิหอมีรถดีกว่าก็ร่วมทำบุญพร้อมครอบครัว300 บาทเด้อขอบคุณเนาะบทต้องเตือนนั้นก็หมายมีในวีทวัฒน์นะมันทวีกันนะจันทวีก็ร่วมทำบุญอันนี้อุทิศบุญกุศลไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรตัว100 บาทเด้อ
แล้วก็มีนางสุพินนายพระคินนะก็ร่วมทำบุญแล้วก็จำนวนแบบ1 ซองเนาะขอบคุณเนอะญาติโยมร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันตอนนี้จะปูจาวัตถุมงคลไปบรรจุถ้าเป็นเหรียญนี้ก็เอาไว้เผือก1เป็นพระพงก็ไว้แต่เป็นผาก1เนาะแม่จันสมโคตรคล่องนี่ก็โคตรล่องก็มาจากปางน้ำทุโอ้พี่น้องปางน้ำทุใกล้ๆนี่ได้ดูมาแล้วพี่น้องปางน้ำทุได้ร่วมทำบุญจำนวน100 บาทสร้างพระธาตุเจ้าสี2 เมืองเนาะก็แม่4,000นะแม่สุพรรณเกิดสุขปางน้ำทุเหมือนกันร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าสี2 เมือง100 บาทแล้วบัดต่อนั้นแม่4,000เกิดสุขปางน้ำทุร่วมทำบุญ100 บาทแม่จันสมโคตรล่องนี่กันเนี่ยเนาะก็มาจากปากน้ำทุโคคล่องนี่กันโคคล่องก้าโคคล่องนี่เนาะสุมาเนอะก็ร่วมทำบุญ100 บาทเนอะขออนุโมทนาเนอะในสายบุญสายกุศลที่พี่น้องศรัทธาญาติโยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้เนาะขอบุญกุศลอันนี้จงได้ปกปักรักษาเจ้ามูราศรัทธาทั้งหลายคนขับรถท่านเจ้าคณะตำบลครับเอาของขึ้นไงเอาของขึ้นลิฟต์มาเนาะโอ้ครูบาแดงมาแล้วฮะขอขนของใส่รถมาใส่ลิฟต์เหรอขนของจากรถมาใส่ลิฟต์เจ๊ที่ไหนควบคุมลิฟต์นี่ก็ครูบาแดงไหมฮะล่ะเจ๊ไปขนกันซ้ายก็เจ๊ขวาก็เจ๊ตายก็เจ๊เอี้ยมเหลือบ้างช่วยกันหน่อยขอกำลังหน่อยได้สนที่กำลังเจ๊ดูเดี๋ยวไปขนของขึ้นรถของคนจากรถมาหาที่ลิฟต์กำมันมีไผ่ตั้งลุ่มคนค้อนอยู่ตั้งบนหมดจ้ะช่วยกันกำเจ๊ช่วยกันดูโอ้ท่านด็อกเตอร์ไปเองเลยจ้าดูท่านด็อกเตอร์มาบอกด็อกเตอร์อรุณเพิ่นมาบอกขอคนรถมาใส่ลิฟต์กำเนี่ยก็โยมก็กำลังทยอยกันขึ้นมาเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมาวันนี้มันต้องไปไหนนะโยมเนอะเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเนี่ยนะบุญก็ได้ไส้ก็เต็ม อาหารวันนี้นี่ขนาดเมื่อเจ้านี่นะดูเจ้า11 ตนเนนมี1 ตนคนขยมทำ1 คนหม้อข้าวต้มมา3 หม้อใหญ่ดูโอ้ของกำนันแหมตัวของโยมแหมโอ้หลายก็ขออนุโมทนาเนอะอันนี้ว่าเข้าติปเทวดาเนอะโดยไม่ต้องเสาะหาเปิ้นถึงมาเองเนี่ยเข้าติปเทวดาเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมเนาะได้กินได้ทานได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันก็ขออนุโมทนาเนาะในสายบุญแล้ววันพรุ่งนี้ก็มีคนสั่งจองแล้วนะอย่างข้าวต้มนะกะครูบาจัดแม่ครูเปิ้นได้เอาข้าวต้มใส่ถุงไว้เรียบร้อยติดตักไว้แล้วก็มีเนาะรอเจ้าหมูก่อน เจ้าหมูกำลังมาแถมเนาะก็เดี๋ยวก็ได้รับประทานอาหารด้วยกันคนก็จะนักกันมาถึงวันเนอะที่เปิ้นได้มาร่วมทำบุญกินทานกันทยอยกันมาตะกี้แม่ก่อนเน็บโพเงินโพทองแล้วเนาะโพเงินโพทองแล้วขอบคุณพี่น้องปางน้ำทุโดยที่เปิ้นได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันเอาของดีก็มีนี่เนอะสมเด็จ7 จันทร์สมเด็จวัดระฆังก็มีแม่เอาไปใส่เอาไปเจาะใส่เก้าใส่หัวไปบรรจุดูมีแผ่วตะกี้อีแม่โทรมายำเจ้าว่าอีแม่มีจตุคามนี้มี7 หลายว่าจะเอาก่อนท่านครูบาแดงว่าเอามาด้วยก็เอามาโมดนะบรรจุวันเนี่ยนะมีจตุคามรามเทพก็เอามาใส่ได้นะ
แล้วเนอะตอนนี้ช่วยกันคนกำเนอโอ้ช่วยกันคนแม่ที่มีกำลังนะครูบาสมานเพื่อจะประดับดอกแล้วนี่โอ้อันนี้ดอกเฟื่องฟ้าของอาจารย์ท่านพระครูสัทธิสารคุณเขาท่านพระครูสัทธิสารคุณท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูอาจารย์วรรณชัยชยานันโทตอนนี้ครูบาสมานเพื่อจะแต่งแต้มแล้วเนอะพุทโธประดับประดาตีนฐานของเจดีย์เนี่ยงามแต่แล้วก้าเนิ่มเจ็ดถูกๆนะเนี่ย80 บาทแม่เนี่ยไปซื้อตั้งเฮาไปได้ยังไงเนี่ยเพื่อไปสู่พุทธกรรมกลางบน80 บาทมีดอกโดยเรียบร้อยดูก้อยๆในแม่เด้องามแต่ถ้าเลี้ยวการแล้วงานนี่จะได้ตั้งพันโลงไว้น่ะเจ้าคณะตำบลก็จะตั้งพันโลงไว้คือมาหดน้ำ หดน้ำถึงวันนะเจริญปอนแม่รับแม่สาธุลุงยมแม่บุญพินนะอ๋อแม่บุญพินนั้นร่วมทำบุญไปแล้วเนาะตุลุงประกาศไปแล้วนะเรา100เนอะทำบุญที่ส่งเมืองแล้วกับกันเทศตัวเนอะเจ้าได้ขอบคุณเนอะเจ้าสาธุแม่บุญพินอ่ำคดเพิ่นอยู่ปูนเพิ่นอยู่โรงพยาบาลลานนาถึงแม้นบ่ได้มาเพิ่นก็ฝากบุญมาหอมตัวการเทศการทำแล้วก็สร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42เมืองหนุ่มๆช่วยกันกำเนิดขึ้นมาแล้วอิดอยู่กะ ถ้าขึ้นมาในตุลุงขอแนะนำว่าไม่ต้องใส่แมสเนอะมันหายใจฝืดเป็นอย่างนั้นนะตอนนั้นมันไม่จู่โจม เอาแมสออกเลยด้วยความสบายเนาะหายใจโล่งดีเอาแล้วเนอะตอนนี้ของขึ้นมาแล้วอุบาแดงขับเคลื่อนย่นย้ายขึ้นมาทางบนก็เดี๋ยวช่วยกันคนกำโอ้ได้แม่ครูเขาอีแม่เขาช่วยกันแท้ๆได้ ได้ช่วยกันเนาะร่วมบุญกุศลด้วยกันออกบาออกแหงช่วยกันยกกันย้ายช่วยกันยกอันต้นดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยเอามาประดับที่ฐานพระธาตุเจดีย์คุณดูงามมาทำจัดนักดูโอ้ต้องขอบคุณดังท่านพระครูสัทธิสารคุณท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูวรรณชัยชยานันโทอัตวานิไวสาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการรัตภพนรินโทโดยนึกครูบาเริ่มเปิ้นก็มาโดยวัดป่าอัมพวันกลปตำบลดอยหล่อเขต2ตำบลเดียวกับตุลุงเนี่ยนะเปิ้นแปลงกฐินวันนี้เปิ้นมีกฐินที่วัดเดินยี่เป่งผ่านมาแล้วเนี่ยโอ้อันนี้น้ำเนอะช่วยกันกำน้องเจช่วยกันเปิ้นตานน้ำเนอะเป็นเศรษฐีเนอะลูกเนนช่วยกันกำช่วยกันขนน้ำมาดูน้ำนี่ขนมาอันนี้มันอย่างน้อยมันจะแพ็คใหญ่หรอก แต่วันพรุ่งนี้ก็ตังโยมก็จะมาตานแถมสำรับน้ำเนาะโอ้อันนี้น้ำจิตน้ำใจอีแม่ปวดโถ่ใจเกินร้อยแม่ชวกไม่เต้าเข้ามาขึ้นมาแม่พี่น้องต่างใดเอามาต้อมกันในที่นี่ก่อนเนอะมาเป็นพิธีเพื่อจะตานน้ำไอ้คำตีจุดคัดกรองจูหั่นเลยเนาะจูหั่นพระครูพระครูอภิวัตรเปิ้ลอยู่หั่นละนะอีแม่ก็เดียวฮับนั่งก้อมละเจยังเอาเก้าอี้เพื่อจักตัวเดี๋ยวรอเพิ่นพร้อมก่อนอีแม่กำลังขึ้นมาอยู่ มาใส่บุญนะแม่เนี่ยเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเนี่ยมัมกินข้าวด้วยกันโอ้ของกินเปเลอะเนาะซาก็มีวันนี้ซามีซาอย่างตุซาใบเมียง มีด้วยว่าเล่นได้บัดมาวันรุนพวกก่อนอีแม่ตอนใดนะที่เพิ่นจะเอาซานะอันอีแม่ขึ้นบนมานี่เอาแมสออกกันได้ไหมหายใจโล่งได้แม่ครูไปถ่ายรูปไปเนอร์ดูแม่นั่งทำสบายยืนไว้ก็ได้ค่ะกำเดียวได้เพิ่นปั่นปอนเหมือนเนาะเอาปอนน้ำก่อนโอ้ยพี่น้องจากสระปีเพิ่นน่ะดูบุกเดียวเต็มลำรถมากันจัดหลวงจัดหลายหมู่4หมู่5เนาะแม่โป่งหมู่4หมู่5ตัวโอ้เอารถมาตัวเด้อขอบคุณเนอะสดาแม่โป่งก็วัดตุอุ้ยนะ
ตุ้ยก็หอมฝากมาทำ1,000 บาทเนอะหลวงพ่อท่านตุ้ยตุลุงบุญปันหลวงพ่อบุญปันปุญญธรรมโมเปิ้นก็ได้หอมบุญมาโดคณะนี้ใหญ่เนอะตามอัธยาศัยคณะแม่โป่งหมู่4หมู่5มาแล้วได้มาถึงโอ้โหเขาพออายุบอก15-16นี่มีเจ้าคน มี50-60-70เอาเขียวหวานมาด้วยเนี่ยเอาป้อนกันนึเรียบร้อยแล้วก็โอ้ก็ขอบคุณทางเจ้าของเครื่องเดินเนอร์ท่านเจ้าคณะตำบลอาจารย์พระครูบวรเปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลแม่จีดีใหม่เอาเครื่องเสียงมาช่วยงานทุกครั้งที่มีงานเนาะเปิ้นก็มานอนด้วยมาเพ่มานั่งพี่แม่นั่งเก้าอี้เพ่มาทางเพ่จะหึงแดดอุ่นอยู่กะฟังเปิ้นไปเปิ้นมาเนี่ยโอ้อยู่บ้านนี่สิว่าอุ่นว่ามาบนนี่หนาวเลยนี่แม่นั่งบนไหมแม่นั่งบนขึ้นมาบนอยู่สลับปีไหนแม่โป่งดอยสะเก็ดหมู่4หมู่5เนาะแม่โป่งวัดตุอุ้ยน่ะเนาะน่ะพี่แม่มาพี่เลยขันแก้วตัง3มีระเบียนเนอะมาใส่ขันสินขันสุมากระเดียวก็แม่ไปฟังโจกด้วยกันกระเดียวก็หอมไปฟังหยังแม่จะไปห้าวได้แต่หอมกันเตี้ยติ๊กๆใจเย็นแม่มันถึงได้โจกเจริญพรแม่เจริญพรปุ้นเนอร์ใส่ขันสินขันสุมาแต่ปุ้นเนอร์นั่งตามสบายก่อนห้องน้ำไปปุ้นเนอร์ห้องน้ำทางซ้ายเนอร์อันนั้นห้องน้ำพระสงฆ์ห้องน้ำด้านซ้ายนะห้องน้ำสะอาดแม่มานั่งก่อนแม่เจริญพรเจ้าแม่ปีโอ้ดีนักเลยหนังสือธรรมะแม่หยังแม่จัญญาปองศักดิ์หอมฟองศักดิ์เลยเนาะแม่จัญญาฟองศักดิ์เดี๋ยวตุลุงจดก่อนเนาะเปิ้นมาเดี๋ยวตุลุงประกาศหอมนี่เลยเจ้าแม่มาทางพี่มาทางหน้าพี่มาทางหน้าพี่ก็เดี๋ยวก็แม่ครูมานิกรรมเดี๋ยวพ่อเจ้าหอมเดี๋ยวจดที่แม่ครูนะอันนี้ทางแม่เนาะอันนี้นะซองอย่างเดี๋ยวตุลุงประกาศนี่เลยกะมันได้ยินถึงบ้านป่ะหน่อยเนาะเดี๋ยวไปเอาปอนไปเอาปอนก่อนผักขวานะแม่เน้อพอตัวพระพงใส่ผักขวาถ้าเหรียญผักซ้ายนะแม่เน้อพอตัวเปิ้นเขียนติดนั่นนะสองเป่ามีไปก่อนนั่งด้านในนั่งเก้าอี้ก่อนแม่ใจเย็นใจเย็นๆก่อนขันแก้วตัง3มีทำปุ้นโยมจะร่วมทำบุญจดที่แม่ครูธนวันนี่ได้หรือจะจดเองก็ได้ครับญาติโยมพอจะจองเหรียญนะที่ครูบา40,000ไปจดลงทะเบียนนั่นเลยนะพอจะจองเหรียญของพระแม่เจ้านางแก้วเหรียญของพระธาตุเจ้าเจดีย์เหรียญละ100 บาทบ่แปลงนะโยมเนอะบ่แปลงสักน้อยเมี่ยงกำนึงเป็น50ปุ่นจะไปคิจิเปิ้นว่าคนคิจิไผถึงบ่ถามหาถ้าคนมีเมตตาไปตันใดดื่มกัน วันนี้มาหมู่กันสักคนนะแม่เนอะเอาเต็มที่แม่ถ้าอยากกินหยังดักไว้ มาจูบบูชานะองค์ละ19 บาทนั่นตามเจตนานี่เอาไปวางให้เลยแม่เนี่ย3 องค์19ดูโอ้ไปมีที่ไหนป่ะอันนี้พระรอดอันนี้พระคงอันนี้พระรอดเม็ดขามนะเนี่ยพระรอดละปูนโดยแท้เปิ้นพุทธาพิเศษเรียบร้อยไหมพุทธาพิเศษเรียบร้อยเอาเลยเอาไปจ่อมฮะเนอสดาเนอได้การลืมประกาศไป2 ต้นนี้เปิ้นจะเอาปั้นลมสนาญาติโยมเนอะเพิ่นจะแปลงขั้นใดแล้วก็อุทิศบุญกุศลหาบุรพาจารย์เอาโดยต้นโพเงินโพทองนั้นน่ะเน็บเลยแม่เน็บเลยมันมีหนีบแบงค์มันมีให้หน่อยนะมีที่ปลายใบโพพอเนอะแปลงปั้นลมเอาเลยเปล่า
เราจะเขียนนิดตัวก็ได้นะเขียนนิดตัวก็ได้เดี๋ยวอันนี้เอา3 องค์100ไปโอ้อันมันใจเอาไปเด้อมันใจอันคือว่าเดี๋ยวป้อนอย่างเหรอนี่ละนามนะแม่ครูเอานี่กับนี่เปิ้นวันนี้ละนามเปิ้นหอมถึง100เอาเลือกเอาตามสบายเลยนะเอาไปหลายองค์พ่อได้เปิ้นหอมถึง100กันเนี่ย ธรรมดานี้3 องค์100เนาะตัวใดก็ได้แล้วแต่อันนี้มีรายชื่อรายนามเนาะเจ้าของเพิ่นยังปั่นปอนเอาปอนเพิ่นอยู่ใส่คันศิลคันสุมาเนอโตคนเริ่มมาติ๊กๆแล้วตังแม่ครูก็จดตันแล้วตอนนี้มีอันนี้เปิ้นซื้อของการซื้อรายการซื้อของกาแฟมอคคอนน่า1 ถุงนะ105 ซอง270 บาทโหนี่รายจ่ายครับใช่กะแต่แก้วกระดาษ100 ใบ78 บาทโหเอาไปอ่านรายจ่ายป่ะกะน้ำดื่ม20 โหลขวดเล็ก520 บาทรวมรายซื้อรายจ่าย873 บาทอันนี้เพิ่นซื้อมาตานนะไม่ใช่รายจ่ายนะเพิ่นซื้อมาตานก็รายชื่อดังต่อไปนี้นู่นรายชื่อผู้ร่วมบุญนะมีอะไรตั้งแต่นี้ไปมีแม่มายุรีฟองศักดิ์100 บาทแม่จันศรีหงสร้อย100 บาทแม่บัวเขียวบุญชู100 บาทแม่ชมพูนุชคำมงคล200 บาทนางสาวเอมออนฟองศักดิ์100 บาทแม่จันยาฟองศักดิ์273 บาทครับถุงดำสุมาเด้อแม่จันยาฟองศักดิ์แม่จันยาฟองศักดิ์273 บาทแล้วก็อันนี้ถุงดำตัวกะถุงดำตัวแล้วก็ถุงดำขนาดใหญ่เนาะ9 ใบหนังสือธรรมะตัว19 เล่มนะเน้นลูกเน้นมาช่วยกันยกน้ำกันเด้อที่พี่เจพี่นะลูกเน้นช่วยกันครับเน้นมันคล่องตัวไว้เอาเลยแม่เลือกเอาเลยเลือกเอาไปใส่พุ่นเลือกเอาไปจอมที่นั่นจอมเนี่ยหนังสือธรรมะ19 เล่มนี้เปิ้นแจกหนังสือธรรมะตัวนึงครอบครัวได้กันพอเนอะถ้าเป็นเหรียญเอาไว้ที่เนอะใครใส่เลยพระเอาใส่ที่มันพระผงขวามือถ้าเหรียญนี่ซ้ายมือเนอะน่างามกะงามเอาไปใส่เลยเอาไปเลยเอาใส่เลยแม่ใส่เลยหนังสือธรรมะโดยอันนี้ครอบครัวของนายอันนี้นายสัญชัยนางนภศรแล้วก็นายตนุพัฒน์ปันแปงเนาะน้ำดื่มขวดใหญ่เต็ม3 โหลแม่จันฟองคำพิลาน้ำดื่มเต็ม1 แพ็คโอ้ขอบคุณเนอะแม่เปิ้นหอมละเนาะยินดีเอาเลยแม่โอ้แม่ไปใส่ปุ้นเอาใส่ที่หม้อไปเลยเนอะอันนี้เป็นปัจจัยเดี๋ยวตู้อ่านเรามาหอมแม่ที่แม่ครูไปที่แม่ครูไปนะปัจจัยหอมที่แม่ครูอันนี้เก็บไปเลยเรื่องงามๆเอาไปหลายองค์พ่องได้กันได้เอาไปประจุเลยนะแม่อธิษฐานจิตตัวนั่นแม่เนอะอธิษฐานจิตตัวนะเอาละตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะได้เอาตอนเนาะจะทานเนอะนี่ย้ำได้อ่านด้วยเอาซองเป่าไหมฮะแม่ซองเป่าเอาซองเป่านะกะก็เดี๋ยวเอาปอนเนาะก็ขออนุโมทนากับสถานตอนนี้ตัวเองก็มีรายชื่อรายนามเก็บได้ก่อนเนี่ยพ้นท่าน่ะเดี๋ยวก็ใส่กะเขียนติ๊กก็มีครอบครัวของแม่จันยานะฟองศักดิ์เต็ม300 บาทเนอะอันนี้มันได้แกะด้วยนะอันนี้อ่านละยายบัวเขียวเงาทองพร้อมด้วยครอบครัวเนอะ
ร่วมสร้างเจดีย์4 เมืองแถม1 2แม่จันคุณแม่จันฟองคำพิลานี่นามวงเนอะแถม1 2เนอะฮะ500 บาทเนาะโอ้แม่จันฟองนี่500 บาทแม่โบเขียวนะสุมาเด้อแม่โบเขียวเงาทองร่วมทำบุญแถม500 บาทเพิ่มมาเขียนจำนวนเงินเนาะ500 บาทเนอะแม่จันทิพย์ทิจาร่วมทำบุญมาแถมจำนวนแถม1 2แม่มะยุรีฟองศักดิ์ร่วมทำบุญพระธาตุ4 2 เมืองเนอะอุทิศบุญไปหาบิดามารดาแล้วก็ป้นนานอินแล้วก็แม่คำแปลงฟองศักดิ์กับเจ้ากรรมนายเวรโดยเนอะแถม1 2อันนี้มีนางลอยชัยโยเนาะนางลอยชัยโยจากบ้านเวียงป่าเป้าแถม1 2เนาะขอบคุณนะแม่เนอะตอนนั้นหมายมีป้อปูแสนอุ่นเมืองเนาะแม่ย่าแสนตำวังเนาะเจ้านี้ก็เปิ้นร่วมทำบุญ40 บาทเนอะสร้างบารมีสร้างพระธาตุโดยกันเนาะบัตรตอนนั้นก็มีตามนี้เลยเนาะครอบครัวเอาไปเลือกไปใส่เลยคนละองค์ครอบครัวของแม่บัวเขียวโสภาพี่น้องบ้านหนองสีแจงสลับปีเนาะแถม100 บาทเนาะบัตรตอนนั้นก็มีนายราชนางสายสวัสดิ์สิริพร้อมด้วยครอบครัวเนาะแถม1 2แล้วก็มีนี่เอ็มออนฟองศักดิ์จากหนองแฝกสารปีแถม100 บาทเนอะแล้วก็มีสมบูรณ์โสภากรกฎเด็กหญิงสุจิลานะหลานศักดิ์นี่นะเจมจิลาลุ่งปัญญาสถิตแถม1 2เนอะแล้วก็มีชมพูนุชนางชมพูนุชคำมงคลนี่สร้างพระธาตุแถม1 2แล้วก็มีแม่จันศรีหงสร้อยบ้านหนองสีแจงตำบลหนองแฝกอำเภอสารปีร่วมสร้างบุญพระธาตุแถมจำนวน1 2นะก็ต้องขอบคุณเนอะอ่านแล้วเรียบร้อยแล้วก็บัตรตอนนั้นก็มีป้อวันลบแม่แก้วแล้วก็แม่วิไลนางสมพัดนี่นะนางสุพิษเนาะนางบัวลอยตานไว้ภายภาคหน้าจำนวน1 2เนอะสาธุอนุโมทนาอันนี้ก็ถ้าญาติโยมใครจะไปจองพระนะสั่งจองพระลงทะเบียนที่ท่านครูบา40,000เนอะมุมทางขวามือศาลาพุ่นนะครูบาเจ้า40,000เปิ้นรอใส่ทานน้ำจิตน้ำใจแต่พี่น้องดังสลับปีพี่น้องดังแม่โป่งนะตำบลแม่โป่งหมู่4หมู่5เนาะครับปอนจากท่านพระครูตะกี้แล้วไปไหว้พระนพธรรมตำบลเนอะนะแล้วก็พี่น้องศรัทธาที่กำลังมาก็ดีเนาะป้องกอดตานน้ำโอ้พี่น้องขุนลาวโดยพี่น้องใกล้ๆเนี่ยเนาะขุนลาวโดยได้มากินมาตานด้วยกันขึ้นไปทางศาลาไปไหว้พระก่อนนะโยมนะร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันพี่น้องพาจะสั่งจองพระเนอะสั่งจองพระไปลงบัญชีหรือขึ้นทะเบียนลงทะเบียนที่ครูบา40,000ได้เนอะตอนนี้อาจารย์ท่านพระครูท่านครูบาเจ้าสมานไปก่อนรอให้พี่น้องศรัทธาเปิ้นวางอันนั้นก่อนได้กันอย่าได้เดี๋ยวปรึกษาท่านเจ้าคณะตำบลมันไปบี้หูป่ะน่ะครูบา40,000ทอนสตางค์ให้เปิ้นผิดหมดอ่ะ เดี๋ยวท่านกำนันเปิ้นมีความปรึกษานี่กันว่าแต่ผมว่าที่5นี่จับพอดีนะเฮามายุ่มถูกที่นะลูก ความจริงนี่ว่านี่จับนะโยมแม่วิไลขันแก้วเนอะบ้านขุนลาว100 บาทร่วมบุญสร้างพระธาตุ42 เมืองอนุโมทนาบุญเนอะโยมแม่
ก็ศรัทธาญาติโยมโอ้พี่น้องซบโป่งมานี่จัดนักเนอะมาทยอยมากันแล้วเนาะเป็นหมู่บ้านมากับครูบาอาจารย์ปอน้อยปอนานตอนนี้ก็ขึ้นไปไหว้สาพระธาตุสีสองเมืองไปไหว้สารุปเป็นป่าพระสีสองเมืองเนอะบนศาลาศรัทธาทั้งหลายขึ้นไปเลยเนอะบ่ได้สงวนสิทธิ์สำหรับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าแต่อย่างใดศรัทธาญาติโยมก็ไปไหว้ไปไปกราบสักการะบูชาได้ขึ้นไปเลยเนอะกับเข้ากับป่าก็ทยอยมาเนาะครูบาอาจารย์ได้ปั่นปอนไปแล้วกรรมละตะกี้ศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ก็ติดตามลำตัวเนาะได้ขับทราบข่าวจากต่างวิทยุที่เปิดจัดรายการกันศรัทธาก็เลยได้รวมตัวกันมาเป็นหมู่เป็นคณะเนาะบางพ่องเปิ้นก็จะมาทยอยมาแหมอยู่เด้อศรัทธาทั้งหลายวันนี้ที่มาถึงแล้วหลายคนละวันพุธก็จะมาแหมอยู่วันที่12วันพิธีก็บอกว่าจะปิกมาแหมอยู่นะเนาะก็ขอบคุณเนอะแต่ครูบาอาจารย์เปิ้นศรัทธาทั้งหลายวันนี้ก็พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ได้ปรึกษาหารือกันเนาะว่าจะมาปฏิบัติธรรมกันที่นี่ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วแต่ว่าก็มีวันนี้ก็มาเพิ่มเติมแหมตอนเย็นๆก็จะสรุปได้ว่าจำนวนต่อใดเนาะก็จะอยู่กันไปจนถึงวันที่12ปฏิบัติธรรมกันตอนเย็นวันนี้ก็จะมีรายการสนทนาธรรมออกอากาศทางสถานีวิทยุหลายคลื่นหลายความถี่หลายสถานีด้วยกันอีปออีแมติยูมาที่นี่บ่ได้กลางค่ำกลางคืนเนาะก็ฟังอยู่ที่บ้านเนาะครูบาอาจารย์เพิ่นก็จะสนทนาธรรมกันท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตุลุงท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินท่านพระคุณครูชนละทีพิทักษ์ตุลุงยองครูบาอาจารย์อีกหลายรูปเนาะก็จะสนทนาธรรมกันที่นี่ศรัทธาก็ฟังอยู่ที่บ้านอนุโมทนาบุญฮับบุญอยู่ที่บ้านเฮาพุ่นเนอะพิธีในส่วนของตอนกลางคืนก็หลังจากทำวัดสวดมนต์เรียบร้อยแล้วก็ได้หันตัวจริงแล้วกูจะได้ยินก็เสียงลุกลำปางมาเอาเสียงไปแอวเจียงใหม่เจียงไฮ้หลับปูนแปรนานเนาะศรัทธาบางพ่องพี่น้องตั้งเวียงป่าเป้านิปะกันวันหันกันบ่อยมีงานเข้ากรรมที่อำเภอเขาก่อนอาตมาก็มาบางพ่องที่เปิ่นไปแอวหาที่บ้านตรงปงพุ่นวัดตรงปงไปพร้อมครับครูบาอาจารย์ครั้งนั้นก็ได้พระกันพ่องละแต่สิ้นปีเนอะครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมพร้อมครับเครือข่ายขึ้นสีขาวตรงนี้อีแม่พระหลอดพระผงพระคงอยู่นี้นี่พระหลอดพระคงแล้วก็พระแล้วแต่อีแม่จะเลือกปูจาได้เลยเอาถึง3อย่างยิบเอาแล้วก็เอาไปใส่ในอันหมอบที่เป็นเอาวางไว้หันเนอะอีแม่ปูจาสาธุสาธุอนุโมทนาบุญเอาใส่เท็หีบเลยอีแม่หีบปูจาเจ้าแม่มีช่องใส่ก็เอาใส่หันเนอะใส่ตู้ปุ่นก็ได้ไปทีเดียวกันหันหมดละเป็นปูจาเนอะปูจาต่อใดก็ได้เนาะครูบาอาจารย์เปิ้นเอามาไว้สำหรับอีปอยอีแม่ตีบ่ได้เตรียมมาจากบ้านจากจองมาปูจาเอาที่นี่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะคนเฮาก็มีชีวิตอยู่บ่เกิน100ไปสักกี่คนศรัทธาเฮยได้มีโอกาสทำคุณงามความดีเปิ้นสร้างพระธาตุสีสองเมืองที่นี่เฮาได้มีโอกาสมาบรรจุวัตถุมงคลที่พระธาตุสีสองเมืองที่นี่บัดเต่าแต่นั่นเนอะวัตถุธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์เปิ้นจะพึงหามาได้โดยปุญญาบารมีเปิ้นก็เอามาบรรจุไว้ที่พระธาตุสีสองเมืองของเฮาถึง3พระองค์นะก็มีครูบาอาจารย์เปิ้นนำวัตถุมงคลมาจากแดนพุทธภูมิเจริญพรอีไหมท่านอาจารย์วรรณชัยยังบ่มาเด้ออีไหมมาวันก่อนแล้วกำละเดี๋ยวจะปิกมาแฮมอยู่จ้ะก็ได้นำวัตถุมงคลมาเนาะอย่างเช่นว่าวัตถุมงคลที่เป็นผงที่ในผงวิเศษจาก
พระคันธกุฏีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้กระทั่งที่ต้นสลีมหาโพธิ์ที่พระองค์ได้ประสูติสถานที่ที่พระองค์ได้เสด็จตัดสินพระทัยในการปลงสังขารและก็สถานที่ที่ดินที่พระองค์ทรงปรินิพพานก็ได้นำมาเนอะศรัทธาทั้งหลายจะเอามาบรรจุที่องค์พระธาตุถึง3องค์เนี้ยแยกเป็น3ห่อ3ซองด้วยกันแม้กระทั่งสรีพระธาตุของท่านพระอานนท์เนาะท่านพระโมคคัลลานะท่านพระศิวลีอย่างอีกเนาะก็มีเนาะเอาน้ำมาแต่เดี๋ยวนี้เอาตาเนี่ยก็นอกกระเดียวเขาอยากเก็บเฉพาะน้ำและส่วนในส่วนของอาหารอย่าวางบนโต๊ะปรักษาสัมพันธ์เนินน้ำไปที่ศาลาด้านตัดไตเนาะด้านตะวันตกเอาศรัทธาแม่ครูมาช่วยโอ้ตัวหนังสืออ่านง่ายเนาะตุลุงยองอ่านง่ายก็ตัวหนังสือมูเฮาเนอะ ครอบครัวนายสะอาดดัง4สิรินะแม่โป่ง160 บาทครอบครัวแม่แสงจันทร์ธรรมใจบ้านแม่โป่ง40 บาทพ่อหลวงนานสายแม่นางอ่อนธุระแสงแม่โป่ง200 บาทประยุทธ์แม่พองทำเสามูล100 บาทปอวันลบแม่แก้วแม่วิไล100 บาทแม่ทรายคำธรธานายแสงจันทร์คำธรธาบ้านแม่โป่ง100 บาทครอบครัวแม่ฟองแม่โป่ง500 บาทครอบครัวแม่จันสมโดดหล่องบ้านป่างน้ำทุ100 บาทแม่วิไลขันแก้วบ้านขุนลาว100 บาทศรัทธาเปิ่นเจริญปอนโยมแม่หันหน้ากันแล้วเนาะปะกันแล้วศรัทธาวังพองเปิ่นก็โอ้ได้ยินท่านอาจารย์มหาสมชาติจากสุนทรมุนีแต่บอกเคยหันหน้ากันได้มาหันกันเนาะหลายคนเนอะวันนี้อีปอยแม่จะมาเจอหลายรูปหลายองค์ท่านตุลุงยองเนาะก็คงจะเจอกันหลายบ่อยกันละอีปอยอีแม่เพราะว่าตุลุงเปิ่นมาที่นี่ประจำมาจังเจียงไฮ้มาตังเวียงป่าเป่าบ่อยอยู่เก้าอี้ที่อยู่ตังใต้เนอะใต้ศาลาตังปุ่นเนอะเอามานั่งตังวันออกเพ่ก็ได้นะมันตังเพ่มันโล่งดิอันเปิดห้องว่าเองก็แผ่นดวงเนาะแผ่นดวงเจตาเนอะสถาปีน้องที่เขาก่อนที่มาวางศิลาฤกษ์บัตรตันได้เอาแผ่นดวงเจตาไปปูจานแล้วมาบรรจุพระธาตุตอนนี้ก็ยังตันอยู่เนอะเหลือแหมบรรนักละตีจะเอาแผ่นบัตรแผ่นดวงเจตาไปลงเจตาวันเกิดอย่างของท่านเพื่อจะบรรจุไว้เป็นหัวใจพระธาตุที่นี่ก็มาปูจาเอาใดเนอะปูจาตามกำลังศรัทธาเนอะมีตัวใดก็ปูจาเอาใดวันนี้ก็ถือว่าสมนาคุณสมเฮือศรัทธาได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันวันนั้นเอา99นะวันนี้เอาแล้วแต่ศรัทธาสาธุชนอีปออีแม่จะร่วมบุญปูจาตัวใดก็ปูจาไปแล้วก็เขียนชื่อเฮียวันเดือนปีเกิดชะตาวันเกิดของท่านใส่ไปในแผ่นตองเนอะแผ่นตองมหาฤกษ์มหาใจเนี่ยเปิดลงดวงชะตาอย่างไว้เรียบร้อยแล้วอีแม่มาปูจาเลยปูจาต่อใดก็ได้เนอะมาปูจาที่คุณครูนี้แล้วก็เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดใส่เข้าไปแผ่นดวงชะตาปูจาเข้าก่อนนี้เปิ่นวางศิลาฤกษ์เนาะเปิ่นก็บรรจุใส่ไปแล้วตอนนี้ก็ส่วนที่เหลือจากแผ่นวางศิลาฤกษ์เปิ่นก็เอามาเฮือเป็นห้องปูจาได้แหมครั้งหนึ่งเหลือแหมบรรนักสัก100น่าจะถึงอยู่ก็จะหมดละคนที่มาวันหลังก็อาจจะคงบัตรตันแล้วเนาะสถาปีน้องที่นั่งตังปุ่นทางห้อนเนอะเอาเก้าอี้มาตรวยเอาก้นมาตรวยมานั่งตังเพะตอนนี้อีปอยอีแม่ตังบันโป่งเนาะมาถึงแล้วเนอะมาถึงแล้วมาพบมาพระครูบาอาจารย์ได้มาไหว้มาสาพระ4 2เมืองสารุปิมป่า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระสี่สองเมืองที่นี่ได้มายนโฉมได้มาหันแล้วว่าพระธาตุเนาะที่เฮาได้ให้หอมมาอาตมาภาพเชื่อว่าอีปออีแม่มาทุกครั้งก็หอมทุกคราวหอมกันไปหลายแล้วจำบ่ได้ว่าหอมไปต่อใดนะเปิดหอมบ่ดินกีก็หอมไปแล้วนะท่านอีวะหอมดินหินทรายหอมปูนแม่ก็หอมไปแล้วหอมจนจำบ่ได้ว่าหอมไปต่อใดตอนนี้สิ่งที่อีปออีแม่ให้หอมไปเนอะเป็นพระธาตุที่สำเร็จละเนาะเปิ่นก่อฉาบอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วตีดอยตุงเป็นจะใดตีนี่ก็บัดต่างกันเนอะตีพระธาตุดอยสุเทพเป็นจะใดก็มาดูตีนี่ก็บัดต่างกันจะต่างกันก็คงจะเป็นเพียงขนาดเนาะขนาดที่ว่าอาจจะบัดใจบัดเต้ากบองค์จริงที่ดอยสุเทพอาจจะบัดเต้าองค์จริงที่ดอยตุงเนื่องจากเฮาจำกัดด้วยพื้นที่จะเนี้ยใหญ่โตสร้างขนาดนั้นเต้า3 องค์นี่ก็มดหม่อนเนี่ยเนาะสถานเนาะฉะนั้นก็สร้างเอาพอประมาณเต่าตีจะทำได้เนี่ยอย่างนักไปเป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเจ้าหน้าที่ก็จะลำบากใจเนี่ยก็เลยเนี่ยหมกพอดีแต่จะใดก็ตามเนื้อศรัทธาวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครูบาอาจารย์เปิ่นอัญเชิญจะเจิญมาประดิษฐานอยู่ที่นี่ศรัทธาไปหาดูที่ไหนบ่ได้ก็แล้วกันที่นี่ที่จะบรรจุไว้นอกจากพระบรมสารีริกธาตุได้มาจากหลายที่ได้แห่งได้มาจากพระธาตุดอยสุเทพได้มาจากพระธาตุดอยตุงแล้วยังมีวัตถุมงคลจากแดนพุทธภูมิประเทศอินเดียเอามาจากสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานสถานที่ที่เป็นคันธกุฏิของพระองค์แม้กระทั่งสถานที่ที่เป็นที่สำคัญของท่านเป็นที่สำคัญของพระอัครสาวกต่างๆอย่างเช่นพระศิวลีอย่างอีกพระมหาโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระอานนท์เนาะพระต้นโพที่พระอานนท์อนันทโพที่พระอานนท์ปลูกที่พระวิหารเชตวันปลูกเป็นที่สักการะบูชาในสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนมายุอยู่ทรงมีพระชนชีพอยู่เนาะก่อนที่จะนิพพานไปก็พระอานนท์เป็นได้ปลูกต้นโพที่พระวิหารเชตวันไว้เป็นตัวแทนของพระพุทธองค์เวลาศรัทธาญาติโยมเปิ่นไปบ่ปบเนาะก็ไปกราบไหว้สาที่ต้นสีมหาโพธิ์อานันทโพธิ์ที่ปลูกไว้เปิ่นก็เอาธาตุเนาะเอาธาตุที่เป็นผงวิเศษที่อยู่บริเวณนั้นเอามาจะบรรจุไว้ที่พระธาตุ3 องค์นี้ตัวบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์เนอะศรัทธาทั้งหลายอีปออีแม่บันโป่งเนาะทยอยกันมาตอนนี้ก็มาปูชาเอาแผ่นดวงจตาเนอะแผ่นดวงก็เอาไปจดชื่อเสียงเรียงนามจะเอาไปบรรจุไว้ในพระธาตุสลีสี่สองเมืองของเฮาที่นี่ก็เป็นโชคดีเนาะคงมีบ่นักบ่หลายแล้วศรัทธาที่หันมินีก็มีแหมบ่เกิน100เนอะไผ่ที่บตันปูจาตอนที่เปิ้นวางศิลาฤกษ์ก็มาปูจาเอาตอนนี้ได้การทำบุญสุนทรทานการกินการทานเนาะศรัทธาทั้งหลายเป็นการลดความตนีที่เหนียวเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสะสมเสบียงเอาไว้ไปหน้าคนเฮาที่ไปตั้งหน้าเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นเป็นพร้อมกันเทศมาที่นี่ละอีแม่มาที่ท่านอันคุณครูนี่ละการเทศเอาไว้เซฟต้นนี่แหละอีแม่เอามาเสียบที่ต้นนี่เลยเอาต้นกันเทศเอาไปละต้นลุงแดงใส่นี่ก่อนอีแม่เดี๋ยวเอาไปบรรจุไว้เนาะเอาใส่เก็บไว้ให้เปิ่นก่อนก็ได้จะปูจากันเทศเนอะเอาไปที่ต้นลุงแดงท่านอีแม่ที่เขียนซองมาแล้วเนอะเอาไปเน็บไว้หันติดตุลุงแดงตุลุงแดงเขียนติดต้นไว้เหกรรมปูจากันเทศอีกก็ดีตุลุงเฮ้ยเปิ่นจะได้หู้เนาะ
เปิ้นจะได้ฮู้เนอะนี่กันเทศอยู่นี่นะเขียนตัวหนังสืองามๆติดไว้ให้กำเนาะสถาอันครูบาอาจารย์เนอะเขียนว่าเป็นกันเทศอีนะเปิ้นจะได้มันต้องมาถามแฮมเนาะกันเทศวัตถุมงคลเนอะถ้าเปิ้นมานักมาหลายก็สับสนวุ่นวายเนอะอีปอยอีแม่ทั้งหลายตอนนี้ยังแบบปอนักปอหลายเถอะอันนี้เขียนถึง2 ด้านแล้วครับตุลุงมันมีที่เขียนแล้วเขียนติดไว้ให้กำกันเทศนี่บอกตุลุงอันนี้ได้ก่อนกระดาษตุลุงมีละศรัทธาอีปอยอีแม่ก็ทยอยกันมาวันนี้เนอะไปฟังกับด้วยนะคนกับปัจจัยนักเกลายแต่ใดเดียวหลังจากพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าฉันเพลแล้วอีปอยอีแม่ก็กินข้าวกินปลากันที่นี่ละกินข้าวกินปลากันก่อนวันนี้มีศรัทธาญาติโยมเอากับข้าวกับป่าเนอะเข้ากล่องมาก็หลายเจ้าด้วยกันแต่เจ้าก็อนุโมทนาไปรอบหนึ่งละหลายเจ้าเปิ้นเอาเข้ากล่องข้าวนำโภชนาอาหารข้าวต้มเฉพาะข้าวต้มวันนี้ที่เปิ้นจองเป็นเจ้าภาพไว้แล้วก็เอามา1 หม้อบางพ่องก็เอามาเปิ้นไก่ไปไก่มาที่นี่ทราบว่ามีงานที่นี่เปิ้นก็เนี้ยข้าวต้มมาไว้เอาหม้อมาละไว้นี่บ่บึดแวะมาก็มาเอาเนาะสาธุเจริญพรอีแม่เจริญพรแม่ย่าโยมแม่ชิมจากเกาะขาเนอะก่อนนี้ตอนนี้อันอยู่รายการอยู่อีแม่ออกรายการที่เชียงใหม่ติดดอยนางแก้วเนอะออกอากาศไปทางเชียงใหม่พุ่นกันฟังไหนแล้วเปิดติงฟังอยู่นี่อันบ้านเฮาเปิ้นบ่ได้เกาะสัญญาณไปก้าอีแม่ฟังบ่แรงพุ่นเนอะรายการบ้านเฮาตุอันแล้วเมื่อวานนี่เปิดเวลาไหนตอนบ่ายๆนี่บ้านเฮาบ้านกุเตืออีแม่ฟังคลื่นไหนที่ลำปางฟังนอกจากวัดบุญญาวาสอีแม่ฟังที่ไหนพ่องบุญญาวาสเราจ้ะตอนเจ้านี่เปิ้นบัดรีสถานีที่ลำปางเปิ้นออกอากาศอย่างอื่นเนาะแม่เนาะเปิ้นบ่ได้เกาะสัญญาณไปก็ปุ้นอากาศบ่แรงบุญญาวาสแต่ที่บ้านเฮาเจ้าบ้านเฮาก็ถ้าจะได้ฟังบักคืนเพิ่นนะติดตุจัดรายการกุเตืออีแม่ก็ฟังต่อจากหันไปเลยเนอะบักเบิดก็จะออกปุ้นตะกี้ก็อ่านประชาสัมพันธ์ไปแล้วนี่วันนี้โยมกันนอนห่มผ้าห่มฟังอยู่นี่กันเป็นฟังเพลงไปดีเนอะตอนนี้เสียงอีแม่มาอยู่ดอยนางแก้วพี่เนอะออกอากาศพี่น้องศรัทธาที่มานี่เพิ่นก็ยิ้มไข้หัวกันฟังเสียงอีแม่อยู่นี่สาธุเนอะอนุโมทนาบุญเลยจ้าหนาวก็หนาวแม่หนาวเจอดีหนาวแต่หนาวนะคะหนาวแต่หนาวว่ะหนาวมานอนนี่นึกถึงงานงอนแต่น่าจะนอนหนาวนี่เนาะเจ้าเจริญพรเนอะอย่าเนอะดูแลตัวเองเนอะสาธุเจ้าแม่เจริญพรไผ่บาหารหน้ากำเตือกับมายื้อพอเห็นเนอะพระมหาสมชาติชาตะปัญโยเนาะอุทยานธรรมสุนทรมุนีหันละเนาะหันละสาธุเป็นการนำกาไฟสาธุมหาสมชาติชาตะปัญโยเจ้าจะอนุโมทนาบุญเนาะโยมแม่จันธรรมใจเนอะอีแม่เปิ้นรวมบุญไปเฮออันอาตมาที่ช่วยเหลือละอ่อนว่าจะนั่นเนาะอนุโมทนาบุญตอนนี้ก่อนยังจัดงานเฮือเขาอยู่อีแม่ปีนี้เดินธรรมยาตราบ่ได้แต่ก็เดือนมกราพุ่นถ้าจะลองไปพอเหมือนกันเจริญพรอีแม่นี่รวมละเป็นการน้ำกับไฟสถานีทั้งพุ่นเนาะเจริญพรโยมครอบครัวนายสะอาดนางศรีสิริเนาะพร้อมกับลูกหลานบ้านโป่งดอยสะเก็ดเนาะรวมบุญเนาะช่วยเหลือโครงการธรรมยตราเพื่อการศึกษาที่อาตมารับผิดชอบอยู่แม่สังจันธรรมใจบ้านแม่โป่งหมู่ 4รวมบุญไปตัวเหมือนกันอนุโมทนาบุญเนาะวันนี้มารวมบุญกับพระธาตุสีสองเมืองตัวกันแล้วก็มาร่วมบุญกับการศึกษาที่
อาตมาช่วยเหลือโรงเรียนขนาดเล็กในชุมชนของอาตมาก็อนุโมทนาบุญนะศรัทธาทั้งหลายบางพ่องเปิดฟังกันในวิทยุบหารหน้ากำเตื้ออีนะก่อนนัดปันพี่น้องตั้งดอยสะเก็ดก็หลายคนเนอะบันเทพเสด็จก็บอกว่าโอ้ท่านจะไปวันที่ใดเขาก็บอกว่าวันที่8ถึงวันที่11 12พุ่นนะจะกลับก่อนนัดกันศรัทธาว่าจะมาปะกันที่เพเนาะก็อนุโมทนาบุญกับศรัทธาพี่น้องจุผู้จุคนเนอะมาวันนี้ก็ยังแขวนเนาะวันแรกนี่คนบอกปอนักว่าหลายวันพุกนี่ก็คงจะนักจะหลายพี่น้องจากตังเมืองฝางชัยประการก็จะมานะพี่น้องจากตังเชียงใหม่จากดอยหล่อก็จะมากันหลายเนอะอีแม่ตั้งหลายวันนี้เฮาโชคดีเฮาอยู่ไกลมาก่อนมาเจ้าเนาะพี่น้องตังบ้านดอยสะเก็ดท่านพระครูชลทานพิทักษ์ดอยสะเก็ดฝั่งดอยสะเก็ดตู้ลุงยองหันแล้วเนาะตู้ลุงยองตู้ลุงยองก็มาท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินตู้ลุงดอยกับปกติก็อยู่ที่นี่ประจำตอนนี้ยังบหันกำเตื้อกรรมสกรรมก็จะมาเนอะเนอะศรัทธาญาติโยมบางพ่องก็มาก็ใครหันครูบาอาจารย์นี่นะฟังก็นำเรียงเสียงปากในวิทยุแต่บ่หันหน้าหันตากำเตือวันนี้ได้หันกันละไผ่ไข่หันตู้ลุงยองก็มาพอเห็นเนอะตู้ลุงยองอูม้วนตอนมาเจ้าตี 3ถึงตี 4แต่เจ้าเปิ้นก็ได้เตะไปเนอะได้สนทนาธรรมกับศรัทธาญาติโยมไปตั้งรายการของเฮาตั้งสถานีวิทยุของเฮาตั้งแต่ตี 3ถึงตี 4ตุลุงเปิ่นตื่นเจ้าเนาะแล้วก็ตี 4ถึงตี 5นี่อาตมาเข้ารายการเนาะก็เปลี่ยนกันสลับซับเปลี่ยนกันรายการช่วงนี้เขาจะถ่ายทอดจากดอยนางแก้วจากนั้นก็เป็นพระครูท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมมาแรงนี่ได้ฟังหลายรูปหลายองค์เนอะศรัทธาอีปอยอีแม่ตั้งบ้านก็ดีตั้งอยู่ที่ตั้งพระธาตุ42เมืองนี้ก็ดีค่ำคืนนี้ก็จะได้ฟังหลายรูปหลายองค์เนาะเป็นการสนทนาธรรมกันหลังจากทำวัดสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการสนทนาธรรมของครูบาอาจารย์โอ้ได้ยินกระเสียงแล้ววันนี้หันหน้าแต่แล้วเนาะหันหน้าหันตากันละอีแม่อยู่บ้านไหนโอ้จำบอนกะจำบอนนี่เนาะโอ้จำบอนใกล้ๆนี่ดีละอนุโมทนาบุญเนอะไปสนทนาธรรมกับอาจารย์พุ่นก็ได้เนอะโอ้ไข่หันท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมไปหันใกล้ๆเลยไหมไปยือพอใกล้ๆปะทางในพุ่นครูบาอาจารย์นั่งอยู่ทางในเนอะไปทางพุ่นเลยเอาก็ไปทางพุ่นเลยไปกราบไหว้สาครูบาอาจารย์ทางในสนทนาธรรมทางพุ่นเนอะมีเวลามีโอกาสเนาะเมินก็จะได้พบได้ปะบางเตือบางทีบ่เคยหันหน้ากันเลยฟังแต่สถานีวิทยุที่เปิ่นจัดรายการมาเป็น10 ปีแล้ววันนี้มาหันตัวจริงมาหันหน้าคาตากันแต่แล้วถ่ายรูปไว้เหียเนอะมีกล้องถ่ายรูปมาตัวให้ลูกให้หลานถ่ายรูปไว้ให้เหียกับโอ้ช่วยนักเรียนโอ้ศรัทธาอนุโมทนาบุญอีกเขียนที่อยู่ให้เฮาเหียมีเบอร์โทรก็เขียนไว้เหียกำก็ได้อีกไหมจะได้จดชื่อเสียงเรียงนามไว้เวลาอีแม่โทรไปเขาจะได้จำได้ว่าโอ้อีแม่ปะกันที่ดอยนางแก้วนึกอีแม่เขียนเบอร์โทรไว้ให้จิมประกาศนี้ก็มีอีแม่ประกาศนี้มีดำหนึ่งนะอีแม่จะเขียนชื่อก็เขียนชื่อไว้ได้ศรัทธาญาติโยมใครหันตุ้ลงยองใครปะตุ้ลงยองก็มาปะปนีเนอะอีแม่จะเขียนชื่อก็เขียนเนอะประกาศนี้มีตุลุงยองก็มาปะกันนี่เนาะท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตุลุงท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นก็มานี่เนอะอาตมาปีนี้ก็จะจัดพระป่าเสาะสตางค์ฮือละอ่อนอยู่เหมือนกันศรัทธาจัดช่วงของวันที่31เดือนธันวานี่เป็นพระป่าเพื่อทุนการศึกษาให้ลูกหลานโรงเรียนขนาดเล็กเนาะเอาอีแม่เปิ้นให้เฮามาจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเนอะโยมแม่สายธารถาบ้านแม่โป่งดอยสะเก็ดเชียงใหม่อีแม่ร่วมบุญไปช่วยโรงเรียน
100 บาทอนุโมทนาบุญเฮ้ยแม่มีพยาปัญญาเนอะเกิดดวงตาหันธรรมได้หันธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ช่วยเหลือเป็นวิทยาทานกับลูกกับหลานปีที่ผ่านมาเนาะอาตมาภาพก็ได้ธรรมยตราเพื่อการศึกษา2,000 กว่ากิโลสถานทั้งหลายเดินทางไปสวนโมกขพลารามเจริญปอนเนอร์อีแม่จากทางใดแม่บุญพินเจ้าโยมแม่ฟังพระมหาเจ้าโยมแม่ฟังชัดเจนนะเนอะโยมแม่ก็ทำบุญร่วมกับตุลุงยองโยมแม่เนี่ยไหว้พระดึงตุลุงยองทุกวันพระกันตี 3อ๋อดีกะโยมแม่บุญพินเนี่ยเนอะเจ้ามาฟังใจนะท่านเนอะสาธุอีแม่นี่ฟังจากสถานีก็จะตื่นใจแล้วเจ้าโอ้ดีกะเจ้าอีแม่สาธุโยมแม่สาธุจ้าฟังจากสถานีได้แม่เจ้าสาธุฟังจากไหนอีแม่บอกว่าฟังจากไหนเนาะโยมแม่จันฟองสุกันธาเนาะบ้านหมู่6ห้วยอ่างอีแม่มาหอมเป็นทุนการศึกษาให้ลูกหลานด้วยอันนี้ยังบ่ได้อ่านคำเตือนเนอะเดี๋ยวจะขอทยอยอ่านไปทีละชุดเนาะอันนี้ญาติโยมแม่นางพรศิริกันทวงศ์ทำบุญวันเกิดมาร่วมบุญที่นี่เพิ่นเกิด8 ธันวาวันเกิดพอดีกะทำบุญวันเกิดวันนี้พอดีดู8 ธันวา2513อีวะบัดเดียวอายุตัวใดนี่พรศิริกันทวงศ์ล่ะทำบุญวันเกิดที่นี่เนอะแม่น้อยทะลอมคำเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญถวายดิน1 ดั้ม130 บาทถวายมาแล้วยายน้อยทะลอมคำเวียงป่าเป้าวัดพระธาตุเจ้า42เมือง100 บาทแม่ย่าโทรมาให้ใหม่กะยายขอชุมพันเนี่ยไว้เสียเจ้าทุกตนทุกองค์เนอที่อยู่เดือหันเนอเจ้าได้ยินละได้ยินไว้เสียทุกองค์ดีอยู่ชุกสบายเนอสาธุตัวลุงย้องกับอยู่นี่ท่านพระครูอภิวัตรกับอยู่นี่เนอะได้ยินหมดละอนุโมทนาบุญกับอีแม่พระธาตุ42เมืองแหละเจ้านะทำบุญพระธาตุ42เมืองยมแม่บัวเลี้ยวเนาะวิทันมาพร้อมกับครอบครัวบ้านเด่นศาลาตำบลสันสลีรวมทำบุญพระธาตุ42เมือง100 บาทเนออนุโมทนาบุญโยมแม่เนอต่อไปศรัทธาทานังอนุโมทามิศรัทธาโยมแม่น้อยดวงดีคณะวงศ์บ้านหัวเวียงร่วมบุญพระธาตุ42เมืองดอยนางแก้วจำนวน200 บาทโยมแม่สมศรีใจบุญแม่บุญพินบัดแล้วเตือนแหละแหมรอบนึงเนาะโยมแม่บุญพินว่าจะ4.5เนอะเจ้าแม่รับสายหินนะคะฟังอยู่เจ้าชัดเจนเจ้าสาธุ ขอบคุณอีแม่เนอะแจ้งการรับฟังตังสถานีมาเนาะขอบคุณตังสถานีเปิ้นตัวตีออกอากาศไปเนอะโยมแม่สมศรีใจบุญแม่สมศรีใจบุญแหละพร้อมครอบครัวบ้านหัวเวียงป่าเป้าร่วมบุญมา100 บาทแม่สมศรีใจบุญเป็นเปื่อนกันใน Facebook ตัวก็อย่างหู้ถ้าแม่นมาคือพอหน้ากำละโยมแม่สมศรีใจบุญนี่นะถ้าแม่นที่ใน Facebook กับมาคือพอหน้ากำนายสุเวทนางพรศิริกันทวงศ์ถวายตาลตุงมาเนอะถวายตาลตุงมาอีแม่อย่างเจ้าทำบุญพระธาตุ42เมืองเนาะได้เดี๋ยวจะให้อาจารย์เป็นจดเอาวางนี้ก่อนกันได้ปูจาพระตัวเนาะอันนี้ถวายพระธาตุปออุ้ยอุบลแม่สีแก้วลำกองวันเทกที่59/1หมู่1บ้านอย่างโยมบ้านคอกแดงกะ
บ้านหนองแดงล่ะบ้านหนองแดงดอยสะเก็ด300 บาทเนอะเจริญปอนโยมแม่เอาแม่ปูจ้าได้เลยแม่เอาสตางค์ใส่ในหีบเลยเจ้าใส่ในหีบติดคุณครูเปิดใส่นายพลนางนงยาวแปลงมูลถวายตานบรรจุหัวใจพระธาตุบ้านหัวเวียงป่าเป้าเนอะจำนวนเงินอาตมาบ่ได้เตะเต้อฝากมาเนาะร่วมบุญอีแม่เจ้าอันนี้ร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองเนาะเจ้าอ่านคือกรรมเนาะศรัทธาแม่ยุพินกาวิยิบเอาเลยแม่เอาอย่างละองค์อย่างละ1ไปเลยเจ้าศรัทธาแม่ยุพินภาวิคำบ้านจำบอนตำบลแม่เจดีเวียงป่าเปาเจียงไฮ้เนอะแม่ร่วมบุญมาแล้วนี่พระรอดนี่พระคงแม่อยู่ยงคงกับพันอายุมันขวัญยืนเนอะตุลุงมาแล้วนะตุลุงเดี๋ยวเขาจะไปฉันเปลี่ยนกันแล้วอันนี้แม่หอมอย่างหอมพระธาตุหอมพระธาตุทำบุญให้แม่ด้วยโอเคเดี๋ยวให้ตุลุงเพิ่นอ่านให้นิมนต์ตุลุงเนอะเดี๋ยวเขาจะไปฉันก่อนเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมแถมกรรมเนาะเจริญพรจากพี่น้องแม่โป่งดอยสะเก็ดแล้วก็หนองสีแจงหลายบ้านหลายจองที่มาวันนี้เนาะขอบคุณอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยจะเอาอย่าแม่เลือกเอาของดีไม่นี่แผ่ก็ได้ก็มาเอาด้วยจะไปบ้านนะไปใส่น้ำหม้อพุ่งอันนี้พระผงสมเด็จนางพญาจอมได้หมดแม้แต่มาตุคำนะพอเอาเลือกจอมเลยอุ่งเงินอุ่งคำแล้วแม่เนอะพาธนาเอาเนี่ยยินดีเนอะอันนั้นรูปใบโพต้นขวามือนั่นนะก็เขาจะเอาตาให้ครูบาอาจารย์บุรพาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์แล้วก็พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณเนาะแล้วก็ต้นทางซ้ายมือนี่จะเอาใส่เจ้าฟ้าป้านลมต้นโพเงินโพทองใส่ไปเลยแม่เอาเน็บกิ๊บเปิ้ลมีลูกกิ๊บเปิ้ลมีเนาะแล้วก็มาที่นี่สั่งจองเหรียญที่ครูบา40,000นู่ครูบา40,000สั่งใบจองฮั่นแล้วก็ถ้าจะหอมเป็นกรณีพิเศษมานี่ตอนนี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินท่านครูบาดอยได้เมตตาเดินทางซื้อต่อยางมาทำแล้วครั้งแล้วนี่ก็ซื้อเต็นท์มาเป็นหลังเอาเต็นท์มาตานนี่เป็นหลังเอาบันไดทำอย่างไรอย่างนี่อ่านหมดแล้วนี่ไม่อ่านเลยกันต่อไปก็มีเพิ่มเติมเนอะศรัทธาญาติโยมโยมแม่ชีเพิ่งก็มาพาธนาเอาเนอะแม่เนอะตั้งกรรมกรรมพาธนาจะไปจองเหรียญครูบาไปจองเหรียญพระศรีสองเมืองแล้วก็แม่นางแก้วเกาะที่ครูบาเจ้า40,000แล้วก็จะห่วมปูจานะวัตถุมงคลก็ตังเพนเนอะพระหลอดพระคงเอาไปเลยเลือกเอาไปเลยนะแล้วภายที่เอาลูกบ้านมาก็พอเนอะทางด้านขวานั้นเป็นพระผงถ้าเป็นด้านซ้ายนี่ก็เป็นเหรียญต่างๆเนาะก็มีเพิ่มเติมใหม่มีคุณแม่วิไลขันแก้วบ้านขุนลาวร่วมสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองจำนวนแต่100 บาทพ่ออินคำแม่บัวลอยชมพูสันทรายป่างิ้วอันนี้ตานไว้ภายภาคหน้าสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองแถม200 บาทแล้วก็นายสว่างพลกัญญาบ้านโป่งเทวีเนอะแถม50 บาทเนอะสาธุสาธุมีศรัทธาญาติโยมแผ่นดวงแผ่นอาจารย์ท่านมหาว่าแผ่นจตาแผ่นดวงจตามาเอานะโยมเนอะจดเอาเล็กโกนเขียนฮะแม่นางกิมทองเมธาวันนิชพร้อมด้วยครอบครัวได้ร่วมทำบุญทานพระธาตุเจ้าเจดีย์บรรจุพระธาตุแถม1-2ไม่เอาเลยเลือกเอาเลยจะเอาอย่างเอาแล้วแต่ตามเจตนาเอาลูกบ้านมากะ
เอาไปใส่เลยแม่เนอะถ้าเอาลูกบ้านมานะพอเนอะที่เหรียญก็ใส่เหรียญที่พระผงก็ใส่ผงหอมกระเทศนี่เนาะอ๋อนี่หอมกระเทศตุลุงสาธุนะแม่เนอะขอบคุณแม่ปันพัดหน้าว่าได้เทศนะ ก็มีเพิ่มเติมแม่สงเงียมเป็นเมืองมูลร่วมทำบุญตามไปหาเจ้ากรรมในเวรจำนวน200 บาทแล้วก็มีเพิ่มเติมแถมบุญอันนี้เนี่ยบุญฤทธิ์กันเนี่ยบุญฤทธิ์ร่วมทำบุญแถม1-2นึต่อไปก็มีแม่ศรีนวลตรีนมร่วมทำบุญอันนี้ทานกาแฟถ้วยด้วยแล้วก็กล้วยฉาบปัจจัยดำ100 บาทไม่เอาอย่างไหมได้เจ้าได้จำเลยเจ้าจำได้โอ้ขอบคุณคุณแม่ชีเนอะแม่เลือกเอาเลยนะ3เปิ้ลหอม100แล้วก็เอาไป3 องค์เลยเรือไปก็ได้เนาะนะพระผงนี่ก็เลือกเอาเลยก็มีแม่ศรีอวนยาวิราชร่วมทำบุญพี่น้องบ้านหัวเวียงพร้อมลูกหลานทำ1-2เนอะขอบคุณแม่มาจากไหนบ้านอย่างอ๋อโยมแม่การทินีการทินีเป็นแม่ชีไปแล้วเลยหมูจักร่วมทำบุญมาทำ100 บาทเนาะขอบคุณแม่เนอะอปูจาเหรียญที่หอมไปนี่แล้วเนาะขอบคุณแม่เนอะคุณแม่การทินีบ้านหัวอย่างก็ว่าไหลหน้าเนาะบ้านดงไหลหน้าบัดเดี๋ยวนี้อยู่สำนักแม่ชีโป่งหนองดอยแม่ชีโป่งหนองเนาะเป็นของพระเดชพระคุณหลวงปู่ตัวเนาะพระพรหมมงคลขอบคุณเนอะมีแม่กิมทองนางกิมทองเมธาวณิชพร้อมด้วยครอบครัวเนอะหัวเวียงร่วมทำบุญมาแต่1-2สายบุญจากหัวเวียงก็อำเภอเวียงป่าเป้าแถม1-2ตะกี้ก็ขอบคุณพ่อตาลพ่อตาลก้นแก้วบ่ได้พ่อตาลต้นแก้ว เพิ่นโทรมาสั่งจองเหรียญที่พระครูพุ่นมีนางผ่องศรีเรืองฤทธิ์พร้อมด้วยครอบครัวเนอะร่วมทำบุญพระธาตุเจ้า4-2เมืองแถม1-2แล้วก็มีนายมิ่งนางแสงเมืองวงศานี่เปิ้นตานตุงไงดอกบ้านหัวเวียงป่าเป้าทำ200 บาทเนอะมีนายธีรชัยนางเครือวันธงนำทรัพย์ร่วมทำบุญจำนวนแต่100 บาทจ้าแม่ครูอันนี้เก็บเลยขออนุโมทนาเอาแผ่นเงินแผ่นทองเนาะศรัทธาญาติโยมร่วมบุญกุศลได้กินได้ทานบุญกุศลปกปักรักษาอยู่ดีมีสุขมีอายุมั่นขวัญยืนมีจกมีใจหิปันมาหาปันได้นะไปตันใดก็ตามไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกลเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยขอบคุณพี่น้องแม่โป่งโดยนะหมู่4หมู่5พี่น้องตังสระปีพี่น้องตังหนองสีแจงมากันหลายแต้ๆนะหลายบ้านหลายจองนะตัวลุงก็อ่านบอกไข่ตัว เอาหงตาลมาโดยจัดเพลนไว้เลยนะโยมเด้อที่โยมเอาปอนตะเกียจะจัดเพลนทางด้านหลังศาลาเด้อยำเลยเอาลู่ยำเดี๋ยวเจ้าแล้วเอามือยำเรื่องมันจะคายเนาะไปยำแบบก็มีแม่กิมทองเมธาวณิชเต็มแล้วนะร่วมทำบุญพระธาตุเจ้า4-2เมืองเพิ่นตานไปหาแม่อุ้ยจินด้วยเนอะแล้วก็นอนนาดกันเนี่ยแล้วก็แม่นายหยัดช้อกันเนี่ยแช่เตียวนายสังัดแช่เตียวแล้วก็มีนายวิเชียนหนอนนาคนะก็จำนวนในซองขอบคุณเนิดแม่กิมทองขอบุญกุศลไปฮอดไปเติงตันจิตตะดวงวิญญาณของเขาเจ้าทั้งหลายที่ได้เก่านามมาแล้วก็ดีบุญกุศลไปฮอดไปเติงตันไปฮอดเมื่อเจ้าขอเป็นข้องาย
การว่าไปฮอดเมื่อควายขอกับไก่เป็นข้าวตอนแม้นว่าไปจุดจ่อรอดเติงยามตอนขอกับไก่เป็นแก้วเป็นแสงไปฮอดยามแรงขอกับไก่เป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้าไปฮอดเมื่อลาของเป็นข้าวติบน้ำติบ10ประการเพื่อตนตัวขอจอดทั้งหลายได้กินได้บริโภคแต่พ้นจากที่ยากพรากเสียจากที่ทุกข์ได้เสวยความสุขในสัมปรายภพอันนั้นจงจักมีด้วยเทินบุญกุศลนี้ก็ขอเป็นผลสะท้อนย้อนมาปกปักรักษายังครอบครัวของแม่กิมทองเมธาวนิชเนี่ยลูกหลานครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภาละแม่เขาจะไปสั่งจองเหรียญนู่นนี่ใส่ซองเลยอาจจะไปสั่งจองเหรียญนะเอาบัตรประชาชนมาก่อนใบสำเนาสมโนครัวโอ้มันจะถึงขนาดนั้นค่ะครูบา40,000ว่ามันถึงขนาดนั้นทุลุงขอมาเซียนนี่แก๊กเดียวที่ครูบา40,000นู่นเปิ้นรอน้ำจิตน้ำใจอยู่โอ้ขอบคุณโยมแม่ชีกันทนีเนอะเปิ้นมากินมาตานอาจจะกี้ครูบาเจ้าสมานวัดป่าแงะเปิ้นได้ฮื้อศีลฮื้อปอนไปแล้วก็ท่านเจ้าคณะตำบลนะแม่เจดีย์ใหม่ท่านพระครูบวรได้ปั่นปอนไปเรียบร้อยครับผมขออนุญาตตั้งตุลุงกำเดียวตอนนี้เวลา11 โมงเช้า11 โมงเกิงก็ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์สังฆะได้มาหยิบเอาอาหารแล้วก็ไปฉันที่ตูบที่เต็นท์ของตนเองซึ่งญาติโยมบ่ต้องกังวลที่จะต้องด่าถ้วยจอนบ่ต้องแตะต้องเดี๋ยวพระสงฆ์ได้เอาภัตตาหารไปฉันประจำตูบประจำเต็นท์ตัวเองแล้วก็อนุญาตให้ญาติโยมได้รับประทานอาหารเป็นขยมมาหยิบเอาไปคนไหนชุด2 ชุดก็ตามใจตอนนี้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์กำลังจัดแจงวันแรกก็อย่างเงี้ยญาติโยมก็อาจจะติดขัดคลุกคลักสักน้อยวันที่2ก็เข้าตีก็กำเดียวช่วงที่ฉันนี่ก็ท่านมหาสมชาตินิมนต์ฉันก่อนเลยตอนนี้แล้วก็ตุลุงก็จะประชาสัมพันธ์กำเดียวท่านสมชาติฉันเสร็จก็มาเปลี่ยนตุลุงนะวันพุธก็ให้เป็นอย่างนี้นะ11 โมงปุ๊บเนี่ยท่านสมชาติไปฉันเลยแล้วก็ตุลุงเปลี่ยนหรืออันก็10 โมงแก่ๆเนี่ยก็มาอันมันจะกวนกันเนาะก็เดี๋ยวยุดก็ยุดตึงกู้คนก็จะมาแล้วบะมีคนประชาสัมพันธ์แฮม10 นาทีก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ห่มผ้าให้เรียบร้อยนะครับตนใดที่มีบาตรก็เอาบาตรมาหยิบใส่บาตรแล้วก็ไปนั่งฉันตามตูบตามเต็นท์ของแต่ละตนตามอัธยาศัยจะเอาไปเท่าใดก็ได้คะแนนกินเฮือเสี่ยงถ้ากินเบอร์เสี่ยงเอาไว้ตามเต็นท์ก็เดียวมดงามจะมาหามพระคุณเจ้า นิมนต์ฉันเนื้อมดนะครับฉลองศรัทธาเฮือยิบอย่างไหนน้อยนะครับครูบาอาจารย์เปิ้นตึงไปปฏิบัติมานักเรียบร้อยแล้วเนาะเอาใส่กล้องให้กล้องเอาให้กล้องเลยให้กล้องแล้วก็จะได้นิมนต์ได้ท่านพระครูหลวงปู่เป็นต้นนำเอาใส่ถ้วยมาก็ได้จะถือมาฉันที่บนนี่ก็ได้นะครับตามอัธยาศัยเอาใส่ถ้วยมาถือเข้ากล่องไปตนในกล่องนะครับเสียงกล้องดังแล้วเสียงกล้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงทุเจ้าจะฉันเข้า ได้เวลากะนิมนต์มายิบเอานะครับทุกรูปนะครับที่มาปฏิบัติยิบเอาอาหารเข้าผลไม้น้ำดื่มทุกรูปนะครับตามอัธยาศัยเพราะกำเดียวหลังจากพระคุณเจ้ายิบไปเรียบร้อยแล้วก็
ผมก็จะได้ประกาศให้ศรัทธามายิบต่อแล้วก็ศรัทธาเขาก็ไปกินของไผ่ของมันนะรูปใดที่มีบาตรก็เอาบาตรมาตัวนะครับสังโฆรุจติสังโฆรุจติอนุญาตนะก็อนุญาตก็เดียวแบบเป็นบาปเป็นกรรมเนอะตามที่ได้ป่งปันส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระเถระผู้ใหญ่ที่มีอายุพรรษาตามลำดับพระนวกะจนถึงสามเณรน้อยรูปสุดท้ายเหลือจากสามเณรก็เป็นของอุบาสกอุบาสิกาคณะศรัทธาญาติโยมเหลือจากศรัทธาญาติโยมก็เป็นห้องสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่เป็นมดเป็นแมงสัตว์มีตีนสองตีนได้กินได้เกี้ยวเป็นมดเป็นแมงเข้ามันตกเม็ดสองเม็ดมดกินก็บ่เป็นบาปเป็นกรรมศรัทธาเอามาก็ได้บุญด้วยกันอันนิมนต์นะครับท่านสมชาติฉันแล้วตอนนี้นิมนต์ฉันก็นิมนต์ตุลุงต่อครับนิมนต์ครับนิมนต์ตังพูนครับเอาละเนอยุบออกไปนะครับเนาะเสร็จจากครูบาอาจารย์แล้วก็จะเป็นฆราวาสญาติโยมโอ้วันนี้พัฒหารเพลมากันหลายแต่กี้ตุลุงว่าเล่นบ่ได้นะสุมาตัวที่ว่ายำได้เลยยำได้เลยนั่นน่ะ จะยำแบบนั้นนะว่าเอางามบ่ได้ความจริงนี่เปิ้นจัดระเบียบจะดีแต่ยุบออกไปเลยบ่ต้องเป็นการถ้วยเป็นการจ้อนนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ถึงวันนะโยมเนอะก็เดี๋ยวก็พี่น้องศรัทธาที่มาร่วมบุญก็ได้รับประทานอาหารแบบข้าวกล่องนะโอ้วันนี้ญาติโยมเปิ้นมากันเอาภัตตาหารเพลมาโดยวันพุธก็มาทำอย่างนี้ถึงวันได้พระสงฆ์ได้ฉันเพลความจริงครูบาอาจารย์ก็บาดเจ็บนักนะเดี๋ยวนี้นะที่มาเพิ่มเติมก็เมตตาบารมีธรรมหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินแต่เปิ้นลูกน้องเปิ้นมาตลอดนะพระสงฆ์ศาลาเก้าแล้วก็เมตตาบารมีธรรมครูบาเจ้าสมานวัดป่าแงะอันนี้เปิ้นมาประดับดอกความงามเปิ้นโดยนะแล้วก็ยังจะมาแถมนักอยู่นะครูบาอาจารย์ภาคตอนบ่ายก็จะไปได้ลืมเนอะศรัทธาเวลาก็ประมาณสักบ่ายสองเราจะมีการฟังเทศน์ฟังธรรมฟังน้ำฟังธรรมโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสังฆรักษ์ธนอัตรัตนศิริวัดหาลิการามนะเพื่อจะได้มาเป็นองค์แสดงธรรมในวันนี้เนาะภาคตอนบ่ายแล้วก็ภายเจ้าห้อมการเทศน์การธรรมก็ที่มาที่นี่เนอะที่กองประชาสัมพันธ์นี่ได้ที่แม่ครูนี่ก็ดีแล้วก็บางคนนั่นก็เปิ้นสั่งจองเหรียญปอตานก็มาสั่งเองนะปอตานมาสั่งที่พระครูก็ได้ตุลุงบัดได้ครับเป็นภาระภายนาพี่ไอ้เขาก็มาการพี่ไอ้บรรจงการทับวงจะเป็นล่ะแม่กินข้าวกับแม่เว้ยฮะเปิ้นห่อมาโดยเรียบร้อยพี่น้องแม่โป่งเนาะโดยสะเก็ดเจริญบอลโชเฟอร์เนอะพี่นันขอบคุณนะแม่เนอะบุญรักษาเนอะโอ้เปิ้นมากันหลายแม่โป่งหมู่4หมู่5เนาะฟังกูเจ้าดีละพี่น้องในลูกหลานของตุอุยเนอะนี่นะแม่โป่งดอยสะเก็ดก็เดี๋ยวลงไปที่รถเปิ้นก็จะปิกก่อนเป็นอย่างเนาะเดี๋ยวก็ทยอยกันขึ้นกันลงนะห้ามใจรวมกลุ่มกันเขียนโลหันกับเขียนหอมกันเทศเดี๋ยวตุลุงหมายเหตุว่าการเทศเนี่ยจะหอมการเทศการทำวันนี้ก็เจอได้เนอะโอ้พี่น้องแบบโป่งดอยสะเก็ดนี่เปิ้นเอาภัตตาหารมาโดยเอาเพลมาโดยกินข้าวน้ำจำข้าวตอนกันแล้วก็เดียวเปิ้นก็จะเดินทางปิกก่อนก็เดียวก็ขออนุโมทนาแม่โป่งไปวะไปเป็นกึ่งเมื่อกี้เนี่ยไปเสี่ยงนู่ไปเสี่ยงพุ่งมาเดิมนู่ ขอบคุณโชเฟอร์โดยสารถีคนขับรถตู้มาแม่เขายึกยักใช่แม่โป่งแม่นก่อนเนี่ยแม่นหมดสลับปีไปฟังปิกด้วยกันนะ
น้องสีแจงเนาะโอ้น้องสีแจงก็จะไปแถมลาวใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนกินข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนด้วยกันก่อนเนาะ ก็ตอนนี้ฮะบ่ฮู้เนอตุลุงสมัยกะรุ่นนี้ไปปะยอทำกิโลนี่ทำเจ๊ๆแล้วฮู้ก่อนฮะแม่ครูเพิ่นบอกว่าอ๋อตุลุงก็บอกให้ฮู้160 กิโลอ่ะแม่ครูเพิ่นบอก170ก็ทราบไปครูบาแดงเพิ่นว่า160 กิโลแม่เป็นไงเติมน้ำมันเต็มถังไปเลยเนอะ เติมน้ำมันเต็มถังไปเลยทำอะไรไปโหว่าอบรมมาเรียนอยู่วัดไหนฮะอ๋อบะฮูเนอร์นี่นะวัดลองชื่อวัดเหรอต้องมหาสมชาติในแต่โหดีท่านมหาสมชาติเดี๋ยวนี้มนต์ตอนนี้นะโยมมันจะถาม แม่กับเดียวนั่งรอกันเดียวกันเนาะเพื่อนกำลังฉันเข้าอยู่เป็นอย่างแม่เขาก่อนต้องฟังกันเดี๋ยวกินข้าวก่อนก็ญาติโยมหลังจากที่กินข้าวน้ำข้าวตอนแล้วก็ศรัทธาก็ตามอัธยาศัยไผ่ไข่จิบน้ำยาเนอะน้ำยาต้มสมุนไพรต้มของตุลุงเล็กก็ไปจิ้มได้เนอะ ถ้าหากว่าจะไปจิ้มก็อุ่นเครื่องในที่หม้อพุ่นนะตุลุงเล็กนี่เพิ่นเป็นป้อมหมอยาเป็นป้อมหมอยาแล้วก็ได้จัดหาสมุนไพรเอามาต้มให้ศรัทธาได้รับประทานแล้วก็กินไปเถอะถ้าว่ามียาลมด้วยเนอะถ้าใครสนใจจะไปปูจาไปกินบ้านเป็นยาลมแก้กัดแก้เสียบนี่นะลมกัดขึ้นเบื้องบนกานี่หอบหืดก็ได้วะนะยาหอบยาหืดก็ไปปูจาได้นะตุลุงเล็กนี่ใจถึงนะเพิ่นใจถึงแล้วก็ตุลุงแถมตนนั้นที่เพิ่นมาแต่คือเนี่ยมาแบบฉุกเฉินตุลุงปัดดิษตุลุงปัดดิษนี่เพิ่นมาจากเจียงของก็จะตั้งใจมาที่เนี่ยนะลูกเจียงของมาก็มาเมื่อคืนเนาะหูตาก็ไม่ค่อยหันนี่โชเฟอร์ก็เผื่อว่าไปถึงเชียงใหม่วะ ได้เมารถปิกมาดำกำดูส่งตัง เดี๋ยวฟังปิดได้กันไหมนะก็ฟังเทศฟังธรรมด้วยกันเนี่ยเปิ่นมาอบรมที่วังเหนือเนาะวังเหนือก็แม่จันฟ้องนั้นปงดอนเนาะจนเนอะญาติโยมทั้งหลายกินข้าวน้ำข้าวตอนด้วยกันเนอะต้องรีบร้อนต้องฟังต้องฟ้าวขอบคุณเจ้าภาพโฮงตาลแล้วก็เข้าแอปเข้ากล่องด้วยเนอะได้ร่วมรับประทานอาหารบุญก็ได้ใช้ก็เต็ม แล้วก็ขอบคุณทางครูบาอาจารย์ที่ได้มาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็ที่กำลังมาก็มีได้ร่วมด้วยช่วยกันงานนี้ก็อย่างว่าเนาะที่เปิ้ลมีอยู่ว่ามาด้วยใจมาด้วยจิตด้วยใจมาด้วยจิตด้วยใจเรียกว่ามามี3อย่างคือไม่มีผู้อุปถัมภ์ไม่มีผู้อุปถากไม่มีการแจกบัตรนิมนต์ ไม่มีการถวาย เขามีมาเพิ่มเติมแถมมอเนอร์สดาพี่น้องโป่งเทวีแล้วก็จำบอนโดยแม่ยุพินกาวิคำเนี่ยพี่น้องบ้านจำบอนร่วมทำบุญจำนวนแถม100 บาทสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์หมายมีนายธีรชัยนางเครือวันนำธงทรัพย์แถม100 บาทนี่ตุลุงอ่านตะกี้แล้วดูแม่สีอวนเนี่ยนะยาวิราชบ้านหัวเวียงเนี่ยแถม100 บาท
แล้วก็ปออุ้ยอุบลแม่สีแก้วลำกองกันเนี่ยเนาะร่วมทำบุญบ้านดอกแดงพี่น้องบ้านดอกแดงแถม300 บาทเนอะและพี่น้องหัวเวียงก็มีนายพลนางนงเยาแปลงมูลพี่น้องหัวเวียงร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองดอยนางแก้วแถม200 บาทมีแม่ศรีนวลตรีนพหอมการเทศแถม100 บาทเนอะสดาเนอะพระเจ้าหอมการเทศการทำก็มานะการเทศการทำในวันนี้ตอนภาคตอนบ่ายจะได้ฟังมรดกธรรมเนอะจะได้ก็ตามก็ขอขอบคุณเนอะเจ้าของขึ้นโดยเฉพาะก็ขึ้นบุญวัดไฟหินนะเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจก็ยังดำเนินการถ่ายทอดเสียงออกนอกสถานที่คือที่นี่เขาถ่ายทอดเสียงตลอดให้ศรัทธาญาติโยมทางบ้านทางจองได้ฟังเดี๋ยวก็จะได้ฟังเทศกันแต่เมาะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็มาด้วยขึ้นบุญเนี่ยให้มันดีนี่จะหูกันนะถ้ามีขึ้นบุญนี่ก็ตึงมาได้ยินกันได้มาหันกันเนอะลงเนอะถ้ามีขึ้นบุญแนะนำได้มาฟังกันนะพระบาทจ้างจะโฆษณาไปทางใดอันนี้เพราะว่าขึ้นบุญเพิ่นโทรศัพท์กันมาเนี่ยนะเอากินข้าวน้ำจำข้าวตอนกันเกินเนอท่านมหาสมชาติอิ่มแล้วก็เบิ้ล2แล้วนู่เดี๋ยวภาคตอนบ่ายนี้จะได้นิมนต์ครูบาเจ้า40,000มาออกไอ้กรรมเนาะเปิ้นก่อนหนูก็เขียนเปิ้นมาสั่งจองเหรียญกันก็ได้เขียนสั่งจองเหรียญกันไปเนาะสถาเนาะตอนนี้ก็จะได้มอบเวรประเคนไม้ไปให้อาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตะปัญโยได้ได้จากับพี่น้องแกมตุลุงจะมัมไอ้กรรมก่อนเนาะเจริญพรกันเนอะสาธุตุลุงจะมัมละศรัทธาเฮ้ยเปลี่ยนกันเนาะเข้าเวรมีคนอยู่เวรวันนักตัวใดวันนี้เจว่าไปออกอากาศนอกสถานที่กูเตือไม้บ่หายสักเตือวันนี้ไม้หายวะ ไม้ติดถุงย่ำไปอยู่อันโต๊ะอาหารเป็นเจไปตัวหาปะคนมักไม้ตัวจริงละ ไปเอาไม้มาให้ท่านพระครูตะกี้พระครูว่าเอาเลยเอาไม้ใส่ถุงย่ำแล้วลืมไปว่ะ ศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้พระสงฆ์องค์สั่งข้าเจ้าก็ฉันเรียบร้อยละก็เป็นตาของโยมห้องเนาะพระมหาเถระพระเถระแล้วก็พระนวกะอาตมาพระอาจารย์อนุญาตก่อนว่าเนาะความจริงเป็นนวกะอยู่พระอาจารย์อนุญาตเนื่องจากจะต้องมีคนมาเปลี่ยนก่อนมาเสียงมันจะเงียบไปทางสถานีวิทยุที่เป็นถ่ายทอดอยู่ก็จะมีปัญหาโหจะได้เสียงหายไปเนาะถ้าศรัทธาญาติโยมก็ทยอยกันครับที่มาแล้วก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันตอนนี้ก็กลับไปเนาะเนื่องจากว่าถ้าจะมาประชุมชุมนุมกันอยู่นักมันก็จะแบบปลอดภัยแล้วตั้งราชการเปิดก็เคร่งครัดอยู่ด้วยช่วงนี้ก็ยังแบบปลอดภัยยังแบบเรียบร้อยแต่เนอะศรัทธาญาติโยมนี่ก็ฝากไปถึงท่านอาจารย์สาธิตธีระปัญโยโดยเปิดก็ฝากมาเนาะเปิดฝากมาว่าที่บ้านซบเตินตำบลซบปาดแม่เมาะตอนนี้ในหมู่บ้านตึงหมู่บ้านปิดหมู่บ้านมดเป็นพื้นที่ที่สถาบันธรรมาภิวัตรที่ท่านพระอาจารย์สาธิตตั้งอยู่ก็ต้องเปิดสถาบันธรรมาภิวัตรมีอาคารพักของพระภิกษุสามเณรอยู่ที่สถาบันก็ยกฮือกับต่างราชการต่างท่านในอำเภอพนมพรตุยกาศตลอดถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ต่างๆเอาใจเป็นสถานที่สำหรับคัดกรองเนาะกักตัวคนที่อยู่ในข่ายที่ต้องสงสัยก็จะเป็นโควิด -19 เพิ่นก็กักตัวไว้หั่นส่วนคนที่ติดแล้วเพิ่นก็ห้ามออกไปที่ไหนอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านซบเตินหั่นเนาะก็เลยท่านอาจารย์สาธิตทีแรกก็ว่าจะมาปฏิบัติธรรมด้วยกันเลยบ่ได้มาสักกรรมตอนนี้ก็ตั้งสถาบันธรรมาภิวัตน์เป็นศูนย์สำหรับช่วยเหลือคนที่เปิดประสบปัญหาโควิด -19 อยู่หันเนาะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วเนอะกินข้าวกินปลากันก่อนวันนี้เป็นหงตาลเนาะหงตาลของศรัทธาได้มาเอาภัตตาหารมาถวายพระคุณเจ้าแต่ก็ยังมีส่วนที่พระคุณเจ้ามายังบ่นักบ่หลายตัวใดเตือนเนอะกับข้าวกับปลาก็เหลือจะนักจะหลายศรัทธาญาติโยมตอนนี้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ้นก็นำไปฉันเรียบร้อยแล้วศรัทธาก็มาเอาไปได้เลยเนอะเจริญพรโยมพี่โยมแม่เอาไว้ที่คุณครูก็ได้จ้ะเอาประกาศก่อนไหมประกาศก่อนสาธุสาธุศรัทธาครอบครัวของคุณโยมพรนิมิตเนาะพรนิมิตร่วมบุญพระธาตุสีสองเมือง 1,500 บาทโอ้ตังไหนเตเวียงป่าเป้าเฮานี่ไงอีแม่อยู่สารปีเชียงใหม่โอ้อยู่สารปีเชียงใหม่พี่ครูเขียนกำเด้อพี่ครูสารปีเชียงใหม่เนอะโยมแม่พรนิมิตครอบครัวพรนิมิตถมดินกะดมดินดำละ130นะเป็นวัดที่ดินถมดิน130 บาทดำ130 บาทเอาดินมาปรับเนาะตีตั้งหลุมเนี่ยไว้เป็นตีจอดรถจอดลาอะไรอย่างต่างๆมาจากสารปีตั้งสารปีอากาศเย็นก็แม่เย็นก็เพื่อล่ะโอ้นะอันนี้มาหน้าห้อนก็เย็นนะแม่หน้าห้อนก็ยังเย็นอยู่เจ้ามากันหลายอยู่เนาะมากันหลายก็มันชันแม่ต้องขึ้นทั้งเพเนอะเดี๋ยวกันลงทั้งเพรถมันจอดนักเนาะตะกี้ขึ้นทางใดขึ้นทางนี้กันโอ้เก่งกันแหละมีหาวเกาะอยู่เนาะก่อยขึ้นก่อยลงเนอะมา2 คนขึ้นมาบ่ได้คนอยู่ทั้งลุ่มบุญ ขึ้นมาเอาบุญ1 คนเนาะสารปีฟังรายการวิทยุก็สงสัยถ้าจะวางวิทยุนะแล้วอันที่เข้าบอกสงสัยเนาะสงสัยอยู่เนาะดีแล้วกันคุณยายมาบ่ได้คุณยายฝากคุณยายพรนิมิตนั่นเนาะบุญช่วยเขียนจืบครอบครัวคุณยายบุญช่วยพรนิมิตคุณยายเปิดฟังวิทยุคนปีบบ่ได้ฟังเนาะฟังเนอะม่วนนะตุลุงยองอุมวันตุลุงยองท่านพระครูอภิวัตรหลายคนเปิดจัดรายการวิทยุเนี่ยพระครูอยู่บนพุ่นเนี่ยฉันเข้าอยู่บนท่านพระครูอภิวัตรจ้ะเดี๋ยวก็ไปกราบไหว้สาเป็นกรรมกะจ้ะใหญ่ละท่านพระครูเปิ้นได้นำศรัทธาญาติโยมมีโอกาสได้ทำบุญด้วยกันอีแม่ถ้าเปิ้นบ่นำเนี่ยนำทำกันเนาะครูบาอาจารย์ต่างๆเขาก็บ่ได้บุญด้วยเปิ้นนะครูบาอาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ2อำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอดอยสะเก็ดท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เปิ้นช่วยกันนำศรัทธาสาธุชนได้มาขึ้นลำตามสร้างเนาะมาฟื้นฟูบูรณะฝีไม้ลายมือของครูบาอาจารย์ที่เปิ้นสร้างไว้ศรัทธาที่อยู่ทางบ้านเนอะอนุโมทนาพ่องก็นอนฟังอยู่อากาศหนาวเนาะคนเฒ่าคนแก่บ่ได้ไปไหนก็นอนฟังบางพ่องก็ติ้ววิทยุเข้าไปในเปิ้นฉันเสร็จแล้วก็ถ้าอยากไปล้างไม้ล้างมือล้างถ้วยก็เดี๋ยวก็จะมาบนเนี้ยแม่ไปกราบพระก่อนไปกราบพระนั่งรออยู่คนเพิ่นไข่หันเนอะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมญาติโยมมาจากสารปีมา1กันรถ200 คน2 คน ขึ้นมาบ่ได้คนหนึ่ง
อ้น้ำพริกโอ้โดของดีลูกไข่เอาแหมใหม่ได้ ดอกหมากปูเว้นก่อนดอกหมากปูหมากปูดอกหมากปูลำนะบ่ก่อนคนที่เป็นอยู่เดือนเนาะกินดอกหมากปูกินนั่นเปิ้นบ่ได้กินอย่างอื่นกินเอาหมากปูมาต้มกินเอาอะกันของกันเข้ากันคนสมัยก่อนถ้ามีลูกมีเต้ากันเข้าอดน้ำสะทาเฮยกินอย่างก็จะแพ้กินอย่างจะบดีเปิ้นก็เอาหมากปูเนี่ยอาตมาชอบหอมมักเนอะหมากปูอันที่เป็นยอดมันเนี่ยเนาะอ่อนๆนั่นนะเมื่อก่อนนี่ลูกกินของแม่นะ อีแม่เป็นอยู่เดือนเป็นว่าอันนี้ของแม่นะลูกเป็นกินอยู่ลูกกินก็ยอดมันหวานมันลำบัดเดี๋ยวไปอยู่อุทยานสุนทรมุนีก็ไล่ปลูกไว้เหมือนกันของมากต้องปลูกไว้เองสาธุพี่ครูไล่มาเนาะจากสีแดงท่านกันแม่วิไลขันแก้วบ้านขุนลาง100 บาทตัวหนังสือพี่ครูอ่านง่ายแตะตัวลุงเหยหมู่เฮานี่เขียนวัดเนาะปออินคำแม่บัวลอยชมพูสันชายป่างิ้วปอ200 บาทนายสว่างพลกัญญาป่งเทวี50 บาทแม่ยุพินกาวิคำบ้านจำบอน100 บาทแม่กิมทองเมธาวนิชทำบุญให้แม่อุ้ยจิน90 บาทนายธีรชัยนางเครือวันธงนำทรัพย์100 บาทนายปิงนายหมิ่งนางแสงเมืองวงศาเนาะบ้านหัวเมือง200 บาทแล้วก็แม่นางผ่องศรีเรืองฤทธิ์บ้านหัวเวียง100 บาทสายบุญหัวเวียง200 บาทพระอะไรอย่างท่านพวกคนที่ใส่แว่นเนอะลายผู้ไหนนั่งหันหน้าเนี่ยหันหน้าจ้าญาติโยมจากสารปีมาซ่อหาท่านพ่อครูอภิวัตรเนอะบอกเปิ่นกำตนใดเนอะ เปิ่นไข่หัน ลูกสารปีวะสายบุญบ้านหัวเวียง200 บาทนางกิมทองเมธาวนิชพร้อมครอบครัวหัวเวียงอันนี้สมทบมาเนอะตะกี้ก็มีจื่อเปิ่นแล้วนี่แหม20 บาทแม่สีอวนยาวิราชบ้านหัวเวียง100 บาทแม่สีนวลตรีนพแหม100 บาทนายบุญเลิศหลวงวันเวียงปะเป้า200 บาทได้พบละนอแม่เสงี่ยมเป็งเมืองมูล200 บาทแม่สีนวลตรีนพกันเตศ100 บาทนางกิมทองเมธาวนิชพร้อมครอบครัว100 บาทนายพลนางนงยาวแปงมุนหัวเวียง200 บาทป้าอุ้ยอุบลแม่สีแก้วลำกองบ้านขอกแดงก็หนองแดงไปครูตะกี้เป็นว่าหนองแดงเนอะบ้านหนองแดง300 บาทนายสุเวทนางพรสิริกันทะวงศ์20 บาทแม่สมศรีใจบุญหัวเวียง100 บาทแม่น้อยดวงดีคณะวงศ์หัวเวียง200 บาทนางบัวเลียววิทันมาพร้อมครอบครัวบ้านเด่นสลา100 บาทยายน้อยท่าลอมคำเวียงปะเป้า100 บาทแม่น้อยท่ารอมคำถมดินแหม130 บาทแม่เบญจมาศวิระสันติบ้านจำบอนแหม100 บาทคุณยายบุญช่วยพรนิมิตพร้อมกับลูกหลานครอบครัวจากสารปีเชียงใหม่ปัน500 บาทนางพรสิริกันทะวงศ์ทำบุญวันเกิดแหม170 บาทพี่น้องสารปีบุญมารู้ศรัทธาลุงอย่างก็สารปีที่ดังๆเดี๋ยวนี้ฮะอย่างก็สารปีนะอย่างสารปีดังๆนะที่เพื่อนฟันหล่อๆน้อยนะอูมันนะฮะ
ตู้ลุงยองนี่น่าจะรู้จักนะเขาจังดู YouTube ของเปิ้นน่ะคนสารปีนะอีแม่ดังเนอะโอ้ YouTube นี่โอ้คนเข้าไปดูเวลุวันกะโอ้สาธุโอ้บริการดีนี่ได้เป็นเจ้าคุณเนอะจะมาเน้นน้อยนี่ฮะอนาคตตั้งหน้าเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเป็นเจ้าคุณตั้งหน้าเป็นนักเทศน์นักปาฐกถาเด้อรับใจครูบาอาจารย์ดีถ้าบ่มีเน้นน้อยนี่ก็ยุ่งเนอะเน้นน้อยก็เจเต้าเจนี่อิดแต่เจ้าก็หล่นไปเอาข้าวต้ม2-3 รอบเจว่าเจบ่ไหวนะมันนักว่ะเจเป็นนั่นดิเจด้วยคุ้มเครื่องด้วยสปะสเปดเสาะหาไม้หายก็เสาะหาไม้แหมโอ้อิดเนอะเป็นขยมด้วยเจ้านี่สปะสเปดนะมาไม่ไฟใจก็ใจเจล่ะเจบ่เอาเปื่อนมาเนาะสถาญาติโยมเนอะเสาะข้าวเสาะปลากินเฮียอีแม่สารปีไปเสาะกับข้าวกินเฮียนะกินข้าวก่อนกันไปโอ้กินแล้วเจ้าเนาะพี่น้องจังสารปีมากูติดกูสายเนื้อสถาตังจังใหม่ตังหลับปูนตังเมืองแป่เมืองนั่นนี่ไก่น้อยเนาะก็คงใจแห่มาพุทธกะถ้ายกชัดพุทธ18 มีนาเปิ่นยกชัดถ้าจะมากันหลายอยู่ตอนนั้นก็ขอภาวนาให้โควิด18-19นี่มันหายไปจะมาเป็นโควิด20แห่มมาได้เนอะโควิด20ก็จะอิดกันแห่มนักหนาประเดี๋ยวนี้นะโอไมครอนอีกจื่อเป็นงามดีนะโอไมครอนอีกว่าโอ้จื่อจัดดีจัดงามแต่ใจบดีเนอะใจไล่รุนแรงกว่าเดลต้าแห่ม5% 500 เต่าว่าเดลต้า100 เต่าตัวนั้นเพิ่มมาแห่มเป็น500%เป้าตายสถาเฮยก็ขอไปมาถึงเมืองไทยแต่ประเดี๋ยวนี้มันติดฝรั่งมาบอกว่าจะมาตังบ้านเฮาก็สาธุจะไปมาเนอะถ้ามาก็เป็นโควิด20แล้วกันนี้นะปีหน้าก็จะเป็น2020โควิด19บ่ใจแล้วจะเป็นโควิด20ไปละตอนนี้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็ฉันเรียบร้อยแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมที่มาถึงเนอะกำลังมาถึงก็ดีมาถึงตะกี้แล้วเนาะยังบ่ได้กินข้าวกินปลาก็จัดการตัวเองดูแลตัวเองเนอะครูบาอาจารย์เปิ้นโป่งเปิ้นอนุญาตแล้วเอาก็เอาไปกินบ่มีบ่พิษบ่หยังละช่วยบุญช่วยกุศลเปิ้นด้วยอีแม่เอาใส่ในอันตู้ใส่ในตู้ให้แม่นั่นน่ะใส่ในตู้หั่นเลยเนอะสาธุโอ้ละจากอายุวันโนสู้ขังพลังบัดนี้เท่าใดละยังแข็งแรงยังกับวัยรุ่นอยู่นะฮะวัยรุ่นอยู่แต่งตัวยังซิ่งอยู่นะฮะยังขับรถเครื่องมอเตอร์ไซค์สบายเนาะเก่งสาธุอายุมันขวัญยืนอีกแม่สาธุก่อยลงไปเด้อเขาอยู่ลำปางพุ่นนะเขาอยู่ลำปางพุ่นมาช่วยงานครูบาอาจารย์เพ่อุทยานธรรมสุนทรมุนีลำปางเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์มานี่ตนเดียวจ้ะจ้ะกล้องอยู่ฝั่งพุ่นละหันไปฝั่งพุ่นเนาะไหนตั้งใดพุ่นกะสีแดงถึงกะเขาว่าหันหน้าไปหากล้องเจมอีวะหันหน้าไปหากล้องหันได้ยังเจหันหน้าแล้วเนาะใจกล้องต่อพุ่นเนาะหันนี่เนาะหันทีแล้วกะเปิ่นไทยทอดเปิ่นออกอากาศโดยสถาเหยวัดฝ่ายหินเปิ่นก็ยายจะทำบุญกับท่านพระครูอภิวัตท่านพระครูอภิวัตเนอะยายมาหาแหมะยายจะมาทำบุญกับท่านเด้อสันกำแพงมาหลงไปเวียงกะหลงลูกสันกำแพงหลงไปเวียงกะหลงว่ะสงสัยอันเคี้ยเขาหลงจะหลงเต็มมันดอยนางแก้วเนี่ยสถาแต่ว่าตุลุงมาจากเจียงของหลงไปอันปุ่นเจียงใหม่ปุ่นว่ะเหมารถหลงไปเจียงใหม่ปุ่นน่ะอันนั้นกะอันนี้แม่ย้ายมาจากเจียงใหม่หลงไปเวียงกะหลงนะแต่ว่าตุลุงหลงจากเจียงของไปเจียงใหม่ปุ่นน่ะ
แม่นั่งกลางๆน้อยเดี๋ยวจะป๊อกกระแดกเดี๋ยวมันจะป๊อกกระแดกท่านพ่อครูนั่งฮะอีปอตามสบายไปนั่งตั้งปลายอีปอมันจะป๊อกกระแดกนั่นหลงเป็นหลงไปเวียนนะไปลวดแอวเห็นเนอะหลงก็ดีเหมือนกันได้ไปแอวหลงก็ได้ไปแอวเนอะเดี๋ยวถวายท่านพระครูแล้วก็กินข้าวกินปลาด้วยนะด้วยกันนี่คนเฒ่าคนแก่ได้ปะครูบาอาจารย์เนาะฟังรายการฟังตังวิทยุบ่หันหน้าหันตาวันนี้หันหน้าหันตาพบปะครูบาอาจารย์เราดีใจเนอะศรัทธากินข้าวกินปลาเนอะอนุโมทนาบุญครับอีปออีแม่เฒ่าแก่ตั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองฟังรายการถ่ายทอดสดเนาะวันนี้ก็อู้กันเป็นช่วงเป็นตอนเป็นห่วงเป็นจังหวะก็เปลี่ยนกันกับครูบาอาจารย์เนอะตะกี้ก็ตุลุงยองเปิ่นไปฉันเข้าเนาะตอนนี้ก็ยังฉันบ่เสร็จเด้อก็ยังฉันเข้าบ่เสร็จเด้อก็เดียวถ้าเปิ่นเสร็จแล้วก็จะมาพบมาปะตอนบ่ายนี้ก็จะมีธรรมเทศนาพื้นเมืองเนอะศรัทธาก็รอฟังตั้งสถานีวิทยุก็ออกอากาศไปเรื่อยๆนะบรรยากาศที่ดอยนางแก้วหม่อนพระศรีสองเมืองตอนนี้ก็มีพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่จะมาปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ที่บนดอยนี่ก็ทยอยกันมาเกือบจะครบละงานนี้บ่มีดีกานิมนต์บ่มีดีกานิมนต์บ่มีการถวายจตุปัจจัยทายธรรมบ่มีคนอุปถากอุปถัมภ์ต้องดูแลตัวเองทุกอย่างวันนี้ก็ไผ่ฉันยังก็ไปเก็บไว้คนเดียวไปฉันบ่เป็นพระละไผ่บ่ต้องมายุ่งกับศรัทธาญาติโยมมาล่างถ้วยล่างจอนเอาอย่างแต่ประการใดเนอะก็สะดวกสบายเนาะศรัทธาทั้งหลายการปฏิบัติธรรมสำคัญก็คือการต้องสมถะบ่เบียดเบียนไผ่บ่เบียดเบียนธรรมชาติสิ่งแวดล้อมบ่รบกวนตั้งญาติโยมดูแลตัวเองบางพ่องเพื่อนก็เอาภัตตาหารไปฉันติเต้นติกรถที่เปิ่นพักอยู่อันนี้ก็สะดวกสบายไปแห่มอย่างหนึ่งเนาะวันนี้เนาะก็ได้มาทำบุญร่วมบุญกันพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงที่มาของบุญไว้3ประการย่อๆเนอะศรัทธาอีปออีแม่ทั้งหลาย บุญอันที่1บุญจากการฮื้อตานอันที่2บุญจากการที่เฮารักษาศีลอันที่3บุญเกิดจากการภาวนาอบรมจิตใจ3อย่างด้วยกันการสร้างคุณงามความดีทุกประการล้วนเป็นแหล่งของการเกิดบุญเกิดกุศลทั้งสิ้นคนเฮาอีปออีแม่ทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาหากบ่สั่งสมปุญญาปารมีไว้บุญเก่าที่มีอยู่เนาะมันก็เสี่ยงก็มุดไปเกิดมาจัดหน้าเจนใดก็จับประสบวิบากกรรมอย่างที่มันบ่สะดวกสบายเหมือนกับชาตินี้เกิดมาบางครั้งบางทีมันบ่พบพระพุทธศาสนานะศรัทธาบ่พบศาสนาบ่พบพระธรรมคำสั่งสอนบางพบบางชาติบ่มีแม้กระทั่งว่าศีล5นี่ก็บ่มีด้วยซ้ำไปหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายเกิดมาพบพระพุทธศาสนาได้ฮือตานได้รักษาศีลได้อบรมจิตอบรมใจได้ฟังน้ำฟังธรรมก็ถือว่าเฮามีบุญทั้งสิ้นเนาะอานิสงส์ที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตของเฮาทุกเรื่องราวต้องเริ่มก่อจากการสร้างบุญสร้างกุศลบุญอันเกิดจากการฮือตานนั้นท่านพระภิกษุสงฆ์และฮือตานแก่ไขก็บ่ว่าเนาะแม้กระทั่งฮือพ่อฮือแม่พี่น้องญาติมิตรแม่เอาอาหารไปฮือสัตว์ได้กินคณะที่สัตว์เปิ้นอดอยากหิวโหยนั้นก็ถือว่าเกิดจากกระแสบุญเป็นแสงเรื่องร้องแผ่ออกจากตัวผู้ฮือและเพียงบอกกี่วินาทีแสงนี้จะพวยพุ่งหายไปในเบื้องบนแล้วสะสม
เป็นกองบุญกองสุศลไว้บนปรโลกไปหน้าในเทวโลกดังนั้นก็จึงขอเน้นย้ำหลักสำคัญที่สุดว่าคณะของที่หลุดจากมือเมื่อใส่บาตรพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าถวายทานให้กับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกอย่างทุกประการนะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลโอ้ศรัทธาโยมแม่อุ่นเรือนกิตติพงษ์ไพศาลบ้านมอนอำเภอสันกำแพงเชียงใหม่อีแม่ตั้งอกตั้งใจจากเชียงใหม่มาเนอะมาร่วมบุญกับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมร่วมบุญสร้างพระธาตุ42 เมืองครั้งนี้เนาะเดินทางมาไก่อันพระธาตุ42 เมืองไปเหี่ยตะกี้สดไปปุ่นไปแม่ขจานไปเวียงกันหลงบนว่าโอ้อินดูอีแม่แต่ปิกมาตันอยู่เนาะปิกมาตันจะกินข้าวตอนด้วยกันนะกะอีแม่กินข้าวน้ำจำข้าวตอนด้วยกันเนอะอีแม่เปิ้นเดินทางมาจากเชียงใหม่เนาะเดินทางมาจากเชียงใหม่โยมแม่อุ่นเรือนกิตติพงษ์ไพศาลบ้านมอนอำเภอสันกำแพงเชียงใหม่เนอะได้พบได้ปะครูบาอาจารย์ได้ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมบุญสุนทรทานกับการบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างพระธาตุ42 เมืองเนาะจำลองจากพระธาตุดอยสุเทพพระธาตุดอยตุง3 องค์ศรัทธาทั้งหลายวันนี้ถึงวันที่12เนอะจะทำการบรรจุวัตถุมงคลบรรจุหัวใจพระธาตุในวันที่12บรรจุเรียบร้อยเพิ่นก็จะปิดโอ้พระใส่นี่เองไหมใส่เอาดูล้วนเลยกะบ่ออกดอกกะบ่ออกดอกข้องกะมิแต่จะหักกะฝากหักดอกมันบ่ออกเด้อโอ้ศรัทธาญาติโยมไผ่ฝากซองติดตุลุงดอยได้รับแล้วเน้อแม่บัวรอยทะเรือนบ้านสีเวียงทองอีป่อบ่ใจท่านนี่ป่อองค์ผู้ใดป่อองค์ตั้งหน้าพระธาตุไหนป่อองค์หน้าพระธาตุป่ออ่านพอเปิ่นเขียนไว้หั่นพระเหรียญพระผงใส่ไหนอันนี้เหรียญอันนั้นผงโอ้อ่านคือกำเนอะโอ้ศรัทธาเปิ่นฝากซองไว้เป็นการน้ำกาไฟการดูแลสถานีเนาะคือกับตนตัวอาตมาเนอะแม่บัวลอยท่าเรือนบานสีเวียงทองเวียงปะเป้าร่วมบุญพระเจ้า5 พระองค์นะฝากไว้เมินละตุลุงก็บอกกับตุลุงแล้วว่าไว้หันด้วยหันตุลุงปะกันอยู่อีนะนางพัชรินสายลือสวยลือพาทำบุญไม่พระเจ้า5 พระองค์ฝากไว้ที่ตุลุงนี่เมินละพระมหาสมชาติปลูกต้นไม้พระเจ้า5 พระองค์จากแม่รัตดากันทวงศ์บ้านโป่งเทวีอำเภอเวียงปะเป้าเชียงราย300 บาทใช่นะพัชรินสายลือพาอะไรพัชรินสายลือพาโอ้ตะกี้สวยอีแหละสวยสายลือพาเนาะตุลงเปิ่นแม่นจื่อเสียงเรียงนามคนทั้งเพคุณแม่คำดิบแก้วพรหมทะเนาะพร้อมลูกหลานนายอัครเดชแก้วพรหมทะนายนิวัฒน์แก้วพรหมทะบริษัทสีเวียงทองหมู่10ตำบลเวียงอำเภอเวียงปะเป้าถวายเงินกาดต้นไม้พระเจ้า5 พระองค์300 บาท3 ต้นนะได้ครับแล้วเนอะโยมแม่คุณแม่จันทิพย์อจินะคุณพ่ออินนายประพันธ์อจินะนางสาวทิวาพรอจินะบ้านหัวเวียงหมู่1ตำบลเวียงอำเภอเวียงปะเป้าร่วมบุญปลูกไม้พระเจ้าพระองค์2 ต้น200 บาทแม่สงเงียมเป็งเมืองมุนร่วมบุญปลูกไม้พระเจ้า5 พระองค์2 ต้น200 บาทนะแล้วก็มีแม่วิติปหลานป้อบ้านป่างิ้วบ่อสร้างอำเภอพานถวายที่อาตมาต่อใดบ่ฮู้เนอะได้รับแล้วเนอะแม่น้อยทะลอมคำเวียงป่าเป้าร่วมบุญพระเจ้า5 พระองค์100 บาทได้รับแล้วฝากไว้ติดตุลุงดอยเนาะโอ้ตุลุงเปิ่นเก็บใส่ยามไว้เมื่อนานนักแก่สถาน ปะกันบางเตือก็บ่ได้เอามาตุยบ่ได้เอามาตุยสักคำวันนี้เอามาตุยละได้รับแล้วเนอะอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกพันทุกคนที่ร่วมบุญกัน
ตุลุงยองตุลุงยองเนอะตุลุงยองได้ยินเสียงนี้กลับมาที่กล่องประชาสัมพันธ์ด่วนแม่อุ้ยมาจากเชียงใหม่แม่อุ้ยเรือนแม่อุ่นเรือนกิติพงษ์ไพศาลบ้านมอนสันกำแพงเชียงใหม่ใครหันหน้าตุลุงยองมาเพ่กรรมมาเพ่กรรมเนอะโอ้ตุลุงฉันเข้าอยู่อีแม่รอกรรมเนอะอีแม่มาต้องพังแม่อุ่นเรือนแม่ยายอุ่นเรือนตุลุงฉันเข้าให้อิ่มพังมาเด้อตุลุงเป็นฉันเข้าอยู่อีแม่เปลี่ยนกันตะกี้เขาฉันตุลุงอูตอนนี้เขาอูตุลุงฉันเปลี่ยนกันเนาะเปลี่ยนกันสลับไม้กันก็เดียวท่านอาจารย์40,000ตอนนี้เปิ่นก็กำลังรับจองเนอะไผ่ตีต้องการพระเปิ่นจะทำพระ42เมืองเนาะทำเหรียญพระ42เมืองพระเจ้า42เมืองพระธาตุ42เมืองศรัทธาพี่น้องทั้งหลายไผ่จะปูจาจะทำรุ่นเดียวนะทำรุ่นเดียวบ่ทำเป็นรุ่นที่2ที่3อย่างแหมไผ่จะปูจาเนอะไผ่จะปูจาไผ่จะจองก็มาจองที่ท่านครูบา40,000ท่านครูบา40,000เปิ้นก็จะจดมันเปิ้นมีใบจองหมดเนอะศรัทธามีใบจองไว้ใบจองก็มีเลขที่บ้านโอ้ยแม่กำลังมาเก็บขอบเก็บความมาแหมละเนอะโยมแม่เทียมจันทร์ใจเที่ยงแม่กินข้าวก่อนเด้อกับข้าวกับป่ามีแม่ฟังไปเถอะตุลุงยองกำลังมาฟังไปเถอะรอตุลุงกำโอ้มาแต่เจ้าแล้วรอสักกำเดียวบ่ได้เดี๋ยวตุลุงก็มาละตุลุงฉันตะกี้ละตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนี่บริหารที่จ้ะแม่มาจากเชียงใหม่เปิดมาจากเชียงใหม่พุ่นอันนี้โยมแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงเวียงป่าเป่าจัดดอกจัดดวงจัดพวงมาลัยอย่างต่างๆศรัทธาตอนนี้เบรกแม่บอกเฮ้ไปเถอะเฮ้เปิ่นได้พบตุลุงยองก่อนเปิ่นไข่หันตุลุงยองล้ำไปบ่ได้หันทีสักเถอะวันนี้ขอพอทีใช่คำแล้วอีว่าห้องแม่ลูกเจ้าก็เถอะตี 3นะโอ้แม่ลูกเจ้ายังเต่าตุลุงเนอะตุลุงตักลายเขาไปก็เถอะตี 2ตี 2ตักลายไปตุ้งติงพอเป็นหูปการ์ตูนแม่กำลังถึงละโอ้สาธุซอกเข้าปากกินก่อนเนอะอิ่มละพอขี้ปุ่มสีใหญ่ๆถ้าจะอิ่มแท้ เขาอยู่ลำปางแม่พระมหาสมชาติชาตาปัญโยอุทยานธรรมสุนทรมุนีจัดรายการในเครือข่ายนี้เก่าได้พบได้ปะกันเนาะแม่ก็ฟังรายการครูบาอาจารย์มาเมินแล้วกันโอ้เนาะกูตนกูองเนาะโอ้ดีท่านโอ้เจ้าโอ้ล่ะถวายไว้นี่ล่ะโอ้ดีกะเอามา2 อันดีกะโอ้4ก่อนดีกะเน็ตกะจัดดอกใส่เหียเนอะจัดดอกใส่เหียโอ้งามดูโอ้นี่กะไม่วันนี้กับข้าวกับปลาเลิกปลาเตยไหมกินแฮมชอบกินแฮมเจมาหาพี่กันเหรอตั้งใดจ๊ะนี่ไข่นี่ของเฮาเนาะใส่กระเป๋าเลยเนาะนี่ของใครตุลุงยองโอเคเดี๋ยวจะประกาศให้อีแม่นะสาธุอีแม่สาธุตุลุงยองฉันเข้าอยู่ละชอบพอกำแล้วแม่อุ้ยเป็นรอยนี่ให้พอกำที่เป็นฉันเข้าหันอยู่ก็อยู่แม่กิมทองเมธาวนิชเนาะบ้านหมู่1ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าถวายตุลุงยองตุลุงชัยวัฒน์เนอะตุลุงชัยวัฒน์ตุลุงยองกะน้ำกะไฟจากแม่กิมทองเมธาวนิช
แม่กิมทองเมธาวนิชถวายเป็นกาน้ำกาไฟปักต่างเจริญท่านพระครูอภิวัตรถวายท่านอาจารย์วรรณชัยวัดพุทธศรีคีรีอาจารย์วรรณชัยแล้วก็ถวายมัตติอาตมาเป็นกาน้ำกาไฟแห่ม2 1อนุโมทนา3 ซองหมู่นั้นก็ถ้าจะได้แล้วอีแม่เปิ้นโอ้ใจบุญใจกุศลเพื่อแผ่กันไปเนอะครูบาอาจารย์จัดได้การบางทางเป็นการเน็ตพ่องกาน้ำกาไฟพ่องศรัทธาเปิ้นอันอกขันใจเนาะก็ช่วยมาอนุโมทนาบุญกุศลที่อีแม่ได้ทำจงปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองโยมแม่และครอบครัวให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญพยัญชนะปาดให้ได้กล้ากาดแก้วออกจากตนจากตัวแม่อุ้ยหันตุลุงดอยหันแล้วยังปะแล้วยังฮะโอ้เนี่ยตุลุงดอยอยู่ฮั่นน่ะตุลุงดอยก็อยู่ฮั่นน่ะตุลุงดอยแม่อุ้ยมาจากปุ้นเนอเจียงใหม่ปุ้นเนอฟังกับวิทยุบ่หันตุลุงสักเตื้ออีน่ะปุ้นได้ไหมมาเนี่ยตุลุงดอยตุลุงดอยนี่ที่จัดรายการกุฏิเนี่ยญาติโยมติดนี่โอ้โทรไปสายบ่ว่างสักเตื้อถ้าเปิดจัดรายการก็ตึงมาใจว่างแม่อุ้ยพออุ้ยมาจากเชียงใหม่ตุลุงใครหันตุลุงตะกี้หันพระครูอภิวัตรไปแล้วเอาบุมานี่ดูแม่อุ้ยสั่งมานี่โอ้จำเป็นนะมาโอ้จำเป็นอันนี้กันแน่นอนนี่มานี่วะใครหันเนาะโอ้คนเฒ่าเปิ่นปิติยินดีได้หันครูบาอาจารย์เปิ่นฟังอันในบันมอนนะบันมอนสันกำแพงเชียงใหม่เนาะบันมอนสันกำแพงเชียงใหม่พุ่นเปิ่นฟังมาเป็น10 ปีละเนาะโอ้ศรัทธาญาติโยมมาพระธาตุสีสองเมืองก็ได้มาพบปะครูบาอาจารย์ตัวบางพ่องกับปะใส่อาตมาโอ้นี่กะท่านมหาสมชาตินึกว่าตัวน้อยเดียวว่ะโอ้ใจบดีพดเปิ้นหาว่าเฮาล่ำนะโอ้ในวิทยุอีปออีแม่นึกว่าตัวน้อยเดียวอ่ะมาหันว่าโอ้ท่านอีแม่นึกว่าตัวน้อยเดียวเปิ้นจะว่าเฮาล่ำอีกกว่าเฮาโกรธเนาะ ไว้นาเห็นหน่อยโอ้อีแม่นึกว่าตัวน้อยเป็นตัวใหญ่เหี้ยวะโอ้ตุลุงถ้าจะฉันเข้าอยู่จ้ะฉันเข้าลำเต็มทีประมาณตั้มเดียวตุลุงยองเขาครูบาอาจารย์เด้อศรัทธาญาติโยมเปิ้นใครหันหน้าหันตาเนาะติดจัดรายการตั้งสถานีวิทยุตุลุงยองก็ดีตุลุงท่านพระครูท่านอาจารย์วรรณชัยก็ดีท่านอาจารย์วรรณยงเนาะเพิ่นจัดรายการมาเมื่อละแต่อาตมาเนี่ยเพิ่งมาจัดรายการโดยครูบาอาจารย์ที่เพิ่นแบ่งเวลาให้ในพบปะกับศรัทธาญาติโยมนำสารธรรมมาเผยแผ่เนาะกับศรัทธาญาติโยมตั้งเครือข่ายคลื่นสีขาวก็พอจะมีคนที่หู้จักพ่องพี่น้องตั้งเวียงปะเป้านี่หันกันบ่อยพี่น้องตั้งดอยสะเก็ดเปิ่นได้ฟังตั้งวิทยุวันพุธที่อาตมาจัดเนาะเปิ่นก็นัดหมายว่าโอ้ไปปะกันพูดเนอะอาจารย์แม่ใครหันนะอีวะก็หลายคนก็มาปะกันแล้วหลายคนก็จะมานัดกันวันอื่นๆก็คงจะได้ปะได้พบกันเนาะบ้านแม่มอนอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่บ้านมอนบ้านมอนไม่ใช่แม่มอนของเฮานี่มีแม่มอนเนาะตุลุงน้ำแม่มอนนี่นะบ้านเปิ้นมีบ้านมอนเป็นหมู่บ้านมอนก็ว่าโอ้เนาะโอ้ครูบาอาจารย์มาแหมแล้วแหมรูปแหมองค์จะมีที่นอนก็จะสอเอาคนเดียวโอ้วัดขุนลาวกับห้วยขุนพระเนาะโอ้เต้นเปิ้นงามนี่เต้นนี่สาธุสันวกาศอีกเอาปางมากาศเอาประกาศมาด้วยก็เอาปางมาเอาประกาศมาด้วยสาธุโอ้ใส่เดี๋ยวใจเย็นนี่ท่านเดี๋ยวก่อยเอามาใส่ปางมากาศกับห้วยอย่างก็ลุง
อ๋อห้วยขุนลาวขุนลาววัดขุนลาวขุนลาวอ๋อเย็นม่วนทั้งปุ่นเย็นกว่านี้ก็ฮะฟังเสียงห้วยเสียงวัดละขุนปุ่นเนี่ยโอ้มาละมาแหม2 รูปเนอะวันนี้มานี่ จะมีจะปั๊บกัน เกียมเต้นมาเรียบร้อยแล้วเนอะนะครูบาอาจารย์ทยอยกันมาเนอะทยอยกันมาเรื่อยๆและศรัทธาตอนนี้ส่วนใหญ่ถ้าเดินทางมาไกลเนาะสัก2 ชั่วโมงเปิดออกวัดมาประมาณสัก10 โมงก็ถึงเพศประมาณเวลานี้แต่ว่าอาตมาก็เดินทางจากอุทยานธรรมสุนทรภู่ในเมืองลำปางมาถึงเพศใช้เวลา2 ชั่วโมงเหมือนกัน2 ชั่วโมงก็มาถึงโอ้หันครูบาอาจารย์เปิ่นทำงานกันถึงวันตู้ลุงแดงท่านพระครูชนทานท่านพระครูอภิวัตรตู้ลุงยองตู้ลุงดอยเปิ่นทายลูกไปฮือพ่อก็ใครมานะถ้าขับรถคนเดียวใดนี่จะบึงม้ามันอยู่เหมือนกันเขาบ่ฮือครับเนาะเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าถ้าจะมาขับรถไปมาคนเดียวตั้งเหนือเปิ่นก็ถือนะเปิ่นถือถ้าเฮาขับรถมาคนเดียวเปิ่นก็จะว่าฮือก็เลยขับมาบ่ได้ก็พออนุโมทนาบุญก็เปิ่นเอาแต่ก่อนแนเอาถ้าเปิ่นมีงานก็มาช่วยอย่างอีกอย่างเช่นเดียวกันกับศรัทธาญาติโยมหลายคนที่อยู่ไกลที่นี่เนาะคนต่างเชียงใหม่คนต่างปุ้นต่างเมืองน่านก็ดีต่างเชียงใหม่ต่างลำปูนลำปางเนี่ยลำปางนี่เปิ้นก็ใครมากันนะแต่เปิ้นก็บอกว่าท่านอันมันก็ไก่เนาะแล้วก็ตอนนี้มันก็โควิดก็ระบาดที่หมู่บ้านอีแม่นะอีแม่ไปบ่ได้เตื้อก็บ่เป็นหยังเขาก็ฮับฮับปัจจัยเปิ้นมาถวายที่เปิ้นมาร่วมบุญกับพระธาตุสีสองเมืองแล้วก็เอาอันพระเนาะครับเอาพระเปิ้นมาตัวเอาบรรจุเป็นหัวใจพระธาตุที่พระธาตุสีสองเมืองนี้เนอะครูบาอาจารย์ที่มาถึงแล้วเสาะที่พักเนอะที่พักตั้งหน้าถ้าอยากฟังเสียงรถมวนๆก็พักตั้งหน้าเนาะลานธรรมตั้งหน้าทางข้างศาลาแถวนี้ก็พักกันได้กลางเต้นตรงไหนก็ได้เลยเนอะบ้านมอนอีแม่อยู่บ้านมอนสันกำแพงเชียงใหม่รนตางมาถึงเจียงไฮ้มาถึงดอยนางแก้วเป็นบุญเป็นกุศลละอายุถ้าจะ80 ปลายแล้วก็อุ่นเรือนนี่ดู87จะ90อีปอยอีแม่เฮานี่นับพอไปตั้งนานนี่ไก่ใจไว้จะถึงยังเปิ้น ขอ87ก็หรูแล้ววันนี้นะ87เดินได้ไปได้นี่กะมาทำบุญได้เนี่ยบ่ทำไปนะ93ก็ขึ้นมาบนนี้เนาะอีแม่นี่100 พุ่นน่ะเดี๋ยวนี้87อ่ะ100 พุ่นน่ะปีจอดีละคนที่ทำบุญสุนทรทานคนที่มีเมตตาพรหมวิหารศรัทธาส่วนใหญ่จะอายุยืนเนอะฟังในธรรมมหาวิบากกันเถอะคนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคนบ่ห่มกินห่มตานนี่อยู่บ่เหมือน มาแจ้งเขานะในธรรมเบิ่นว่าฉะนั้นแต่คนห่มกินห่มตานเปิ้นมีกินมีตานที่ไหนไปรักษาศีลภาวนาทำความเพียรไปสร้างบุญสร้างกุศลไปอันนี้อยู่ตกสันกำแพงพุ่นดูอยู่บ้านมอนสันกำแพงเชียงใหม่อายุ80 ปลายไปง่ายๆในบัดนี้ก็จะมาถึงนี่ได้บ่มาง่ายเนอะซ้ำหลงนะกายนี่ไปเนี่ยแต่ถ้าบัดนี้กายเขาบ่เกียรติไอ้แม่เนาะไปหลงไปทั้งอื่นยังแคบเลยนั่นกะแม่นกายไปเป็นตาดีมืดให้ กายหันเขาเปิ้นเนี่ยอย่างยุบเนี่ยกลางอันมีอันทงมีอย่างอยู่นี่วะกายนี่ไปปูนพดไปเวียงปะเป่าเปิ้นคนคัดกับบ่ฮู้เนาะเมารถมาเนาะลูกบ่าวคนไหนครับเนี่ยลูกบ่าวกะอายุเท่าใดเนาะเป็นตำรวจทหารกะทหารตำรวจ
ครูล่ะเกษียณแล้วเนาะโอ้หุ่นนี่เปิงเป็นทหารเนี่ยฮะทหารตำรวจนี่เขากลัวนี่อย่างอี้เนี่ยหุ่นนี้เป็นครูเกษียณแล้วเนาะโอ้ดีกะโอ้ธกสทำงานธนาคารโอ้เกษียณกำลังเกษียณนี่เนาะดีกะมาเป็นคนขับรถให้อีแม่มาเป็นคนขับรถให้แม่บุญละโอ้มีแม่อายุยืนเนอะอนุโมทนาบุญครับโอ้เจ้าโอ้ส่วนใหญ่เปิ้นกลัวอีไหมเปิ้นกลัวนั่นกลัวนี่กลัวลูกหลานว่าเฮ้ยน่ะนั่นส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเนาะโดยสุเทพพูดได้ไหมอันนี้อันพระธาตุโดยตรุงเปิ้นมี2 องค์เปิ้นมี2 องค์นั่นของดอยสุเทพที่แรกว่าจะจำลองดอยตุงองค์หนึ่งอีน่ะแต่คนทั้งหลายเปิ้นว่าบ่ใจถ้าจะดอยตุงต้อง2ก็เลยเปิ้นมี2นี่ก็มี2มีองค์เดียวเอาละข้ามมาได้ละข้ามมาได้ ลึกหน่อยเนอะ อีแม่ห้องตัวลุงมานี่ จ่าตู้โยมแม่ว่าจะได้อ๋อพระเจ้า5 พระองค์มาได้เจ้าไม่พระเจ้า5 พระองค์ล่ะก็ว่าไม่ปลูกหยังเฟื่องฟ้าแหละได้เดี๋ยวจะให้ตู้ลุงไว้ตู้ลุงดอยเป็นเจ้าภาพเจ้าสาธุต้นไม้เฟื่องฟ้าอันนั้นเหรออย่างแหมได้เดี๋ยวมาอ่านเลยลุงอโมทนาบุญกับแม่จันสมอินตาหมู่เลขที่7หมู่ที่3บ้านเด่นสาราตำบลสันสลีเวียงป่าเป่าทำบุญซื้อต้นไม้ดอกเฟื่องฟ้า1 ต้นปลูกตีพระธาตุสี2 เมืองมอบเพื่อตู้ลุงดอยรับผิดชอบตู้ลุงดอยเป็นคนซื้อเดี๋ยวนี่ได้นี่ก็มีซองของเปิ้นอยู่นี่เดี๋ยวก็จะรวมไปให้เปิ้นมาได้เลยถวายพระอาจารย์บรรยงปอสมศักดิ์แม่จันสมอินตาพร้อมลูกหลานกูคนบ้านเลขที่7หมู่3เด่นสาราสันสลีเวียงป่าเป้าร่วมบุญการน้ำกาไฟสถานีวิทยุวัดปากต่างเจริญเนอะ100 บาทสาธุอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะโอ้ไปแล้วเนาะเดินทางปลอดภัยสวัสดิภาพวันหลงแล้วเนาะถ้าเลยสันกำแพงก็บอกฮู้กลับเนอะ โอ้ดีโอ้เป็นภาพตีน่าฮักลูกบ่าวเกษียณแล้วมาดูแลอีแม่เนอะอีแม่87เนาะลูกบ่าวกำลังเกษียณนี่อายุยืนดีใจเนาะป้าแม่มาทำบุญอนุโมทนาบุญครับลูกบ่าวของอีแม่อุ่นเรือนโอ้ตุลุงถ้าบ่ได้ยินก็เปิ้นตื่นเจ้านะแม่จันสมอินตาบ้านเด่นศาลาซื้อต้นไม้ตุลุงมันจะยุ่งกับครูบาอาจารย์เพิ่นไปเก็บไปแยกยุ่งเอาแล้วศรัทธาญาติโยมตั้งหลายโอ้วันนี้เปิดจองอันพระ42เมืองกับตศรัทธาเฮ้ยท่านครูบา40,000ป้อบ่ได้ว่างว่าจะเปลี่ยนไม้ให้เปิ้นได้พ่องนะครูบา40,000ก็เปิ้นม่วนเก่งนะศรัทธาทั้งหลายจัดรายการวิทยุเหมือนกันกุฏก็ถ้าบ่ได้ทำหน้าที่ตรงนั้นก็จะเปลี่ยนกันเป็นประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้บัดเดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนตุ้ลุงแดงห้องนะเนาะตุ้ลุงเปลี่ยนจริงแล้วเขาจะไปขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์จุตนจุองค์อันมีหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินต้นคิดของงานปฏิบัติธรรมของพระเจ้าประสงค์ในวันนี้พระเจ้าประสงค์ทุกรูปท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมพร้อมกับโดยครูบาอาจารย์วันนี้เฮาท่านทั้งหลายปากันมา
พระสุมจุ่มนุมกันนี่ก็เพื่อจักได้ร่วมกันประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของพระเจ้าประสงค์ความจริงแล้วจะอู้แต่เจ้ามาละแต่ว่าเสียงบ่ออกเมื่อเจ้านี้บ่ได้ทำวัดโดยเปิ้นตะกรรมลาเมื่อย2-3 วันแล้วว่าจะเมื่อยบ่ได้เมื่อยถูกได้ลาเมื่อยไม่เจ้านี่เพราะว่ามาทำการทำงานบนนี่หลายมื้อหลายวันโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่1 ธันวาคมมาเนี่ยเกือบทุกวันที่ต้องขึ้นมาผอกอยดูแลความเรียบร้อยของศาลาถึงแม้ว่าการก่อสร้างเป็นเรื่องของศาลากับผู้จ้างก็ตามแต่ทุกเจ้าทั้งหลายก็จะต้องขึ้นมาช่วยกันบางเตื้อคืนพอเดิกเตี่ยงปลายตี 1อู้กับเนื้ออาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมอาจารย์บรรยงว่าในคณะที่เปิ้นรับหมดเนี่ยถ้าจะเหลือก็เฮา2 โตนเนี่ยเป็นผีบ้ากับดอยนางแก้วนี่กึดอยู่ว่าวันพุกจะแย่หยังหลังจากแย่อันนี้แล้วจะแย่จะได้แห่มพ่องส่วนดีต่อได้ส่วนเสียต่อได้ไผ่จะว่าอย่างฮื้อพ่องนั่งกึดนั่งอู้นั่งจากันตัวหนึ่งอยู่ด้อยรอตัวหนึ่งอยู่ด้อยสเก็ตก็อู้จากันจนในที่สุดก็อู้ว่าควรจะประพฤติวัดปฏิบัติธรรมโดยอาศัยแห้งกายแห้งใจของครูบาอาจารย์ที่มีจิตอาสาเพราะว่าจิตอาสานั้นมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละและช่วงหลังนี้หน่วยงานราชการก็เอาเรื่องจิตอาสาขึ้นมาเป็นประเด็นแล้วก็จวนกันไปแปลงหั่นแปลงนี่สร้างหั่นสร้างนี่พ่องทำความดีถวายพระเจ้าอยู่หัวพ่องทำความดีถวายครูบาอาจารย์ที่กึดล่ำตามสร้างหั่นนี่พ่องก็จึงเป็นที่มาของการจัดงานปฏิบัติธรรมของพระเจ้าประสงค์ในการจัดงานปฏิบัติธรรมของพระเจ้าประสงค์นั้นก็ยังที่หลายตนหลายองค์ได้อู้ได้จากันไปว่ามี3 อย่างบ่มี3 อย่างซึ่งท่านทั้งหลายก็รับทราบดีแล้วมี3 อย่างคือมีจิตศรัทธามีความมั่นคงมีความเสียสละอันนี้มี3 อย่างบ่มี3 อย่างคือตุเจ้าตนใดจะมาร่วมกันปฏิบัติธรรมนี่คือ 1บ่มีใบนิมนต์2บ่มีการบังคับไผมาข้อที่3นี่ฮื้อนอกันเนี่ยบ่มีซองถวายนี่ตุลุงยองนี่ยกมือประท้วง2 รอบยกมือประท้วง2 รอบอันนี้จะเข้าท่าว่าหาหรอที่สุดก็ต้องอาศัยส่วนใหญ่ส่วนมากว่าบัตรถวายก็บัตรถวายใจจิตอาสาเพราะว่าการขึ้นมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะต้องบ่มีภัยอุปถัมภ์อุปถากมันไก่บ้านก็ลงไปขุนลาวนี่ก็หลายกิโลละลงไปปางอันปางน้ำทุนี่ก็หลายกิโลละที่นี่ว่าคนที่จะขึ้นมากินมาตาลนั่นน่ะมันจะมีไผ่มาพ่องหาก็นั่งอู้นั่งจากันหลายตนหลายองค์บรรยากาศนี่นะท่านทั้งหลายบางวันอาหารกินบ่เสี่ยงบางวันบ่มีอย่างสักอย่างมีหั่นวันหนึ่งแปลงศาลาจดเข้าก็บักขนัดกินข้าวตอนก็บักขนัดนะท่านทั้งหลายทุกเจ้าทั้งหลายวันนี้นะกินข้าวตอนก็บักขนัดน้ำบางเตื้อบะหมี่บะเรือสักขวดก็ต้องอาศัยน้ำที่เอามาใส่ถังเนี่ยน้ำเอามาใส่ถังนี่มาจากไหนไผก็หมูขออบตมาฮื้ออย่างเดียวอบตก็มาฮื้อกำลำ2 ลำอย่างวันเนี้ยได้รับความอนุเคราะห์จากอบตแม่จีดีเก่าอบตแม่จีดีใหม่รถแม่จีดีใหม่เฟืองลุอาศัยรถแม่จีดีเก่าเอาน้ำมาส่งฮื้อด้วยความอนุเคราะห์ประสานงานของพวกกำนันองค์อาจขันใจ
พวกกำนันตำบลแม่เจดีย์ใหม่เนี่ยตึงปหลวงวิสิตปหลวงบ้านบวกขอนช่วยเหลือเพื่อพายกันโดยเฉพาะท่านนายอำเภอท่านวุฒิกรคำมาแล้วถึงแม้ว่าภารกิจทางราชการจะนักก็ช่วยเหลือเพื่อพายอยู่ล้นใต้ล้นเหนือวันนั้นมีวันหนึ่งเอาต่อมาใส่เอาดินมาถมอยู่กันนี่เต้าค่ำเต้ามืดมันบัดแล้วก็เอาจนแล้วก็ขออนุโมทนากับหมวดการทางดอยสะเก็ดแขวงการทางเชียงใหม่แขวงการทางอย่างก็แม่สวยหมวดการทางเวียงป่าเป้าที่อนุเคราะห์ต่อเอามาใส่คันไดภาคทางเหนือนี้ขยายออกไปเพื่อจอดรถได้นักหนาปาปานก็อู้กันว่าตั้งใต้นี่มันไข่กีดไปน้อยเขาเนี่ยได้หาก็ตกลงซื้อต่อมาอยู่5 แก่นใน600 ปลายลายโตนก็ว่ายหน้ามาหากันล่าสตางค์ที่ไหนนี่ก็เลยอู้เล่นแก้มแต้ว่าถึงเวลาเทวดาตึงเอามาฮือ ที่สุดเทวดาก็มาช่วยพี่น้องศรัทธาทั้งหลายก็ให้ก็หอมกันอย่างข้าวตอนวันเนี้ยข้าวต้มนะเมื่อเจ้านี่บะหมี่ตู้เจ้านึกสักโตนนะคนที่อาตมาภาพว่าเอาตู้เจ้ามากั้นเข้าแล้วกูเงี้ยอย่างใหญ่นี่เนาะเขาบลังจะด่าเขากูอย่าก้ายนะที่สุดแล้วปรากฏว่าก้าเมื่อเจ้าเนี่ยข้าวต้ม4 หม้อท่านทั้งหลายพวกกำนันองอาจเอามาหม้อไผ่โมโหลูกอยู่พะเยาอ่ะต้มลูกสันปะตองมาแผ่หม้อตู้เจ้ายังบัดตื่นกันเด้ออักขึ้นคันใดมาหามเขาต้มขึ้นมาแหมหม้อหนึ่งไผ่โหเจ้าถึงจะเอามาถึงวันน่ะไผ่ว่าได้ก็จ้างเถอะไอ้หรอกก็จำเป็นเนี่ยอย่างนั้นอย่างนั้นเพราะนั้นข้าวต้มมาเจ้านี่หายห่วงเพราะว่าบะหมี่การบิณฑบาตมันไก่บ้านจะฮื้อศรัทธามาใส่บาตรนี่โอ้บ่ไหวละกว่าจะตื่นต้องตื่นตี 3 ตี 4มาถึงนี่แหมหนาวก็หนาวเมื่อคืนก็มาฮื้อเจ้าบ้านมาอยู่ประพฤติวัดปฏิบัติอุปถัมภ์อุปถากก็จะต้องมาเมื่อวันแปลงใจหากันกินข้าวงายแล้วจะเตะเจ้าก็บ่มีคนมาเพื่อคนเท่าจะลุกจะยังแหมมันก็จะต้องลุกขวายก็เลยว่าตั้ง10 โมงถึง11 โมงก็เตะแต่วันนี้บ่ได้เตะสกรรมอันใดก็บ่อุปทะดังใจตู้เจ้า10 ปลายตนหนึ่งไปตั้งหนึ่งตนหนึ่งไปตั้งหนึ่งก็เลยบัดเตะงดก่อนรอบแรกนี่จะเอาเมื่อตอนเนี่ยตั้งแต่บ่าย 2 ถึงบ่าย 3เข้าตอนที่ท่านทั้งหลายกินถึงวันเนี้ยกินถึงวันเนี่ยว่ากินเมื่อตอนเนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเทวดาส่งมาให้หมดบ่ต้องกลัวตู้เจ้าจะกั้นอยู่ไหนแล้วมามีกั้นสักเดือตู้เจ้าแต่จับบางเตื้อก็ไม่หักเหมือนกันเด้อถ้าไปทางดอยเนี่ยไปทางหัวทางเวียงนี่สบายมากดังนั้นการจัดงานนี้จะต้องอาศัยจิตอาสาเป็นส่วนใหญ่แต่ว่านี่สลาแปลงธาตุห้ำกันแล้วพอค่ำพอมืดกูเตือนี่4 โมงเกิงเขาเก็บครัวละ5 โมงเมื่อละแต่ว่านี่พอ5 โมงเกิงยังไม่ได้เมื่อแต่มันข้างเหลี่ยม2 เหลี่ยมเนี่ยจำเป็นได้ฉาบได้โบกเอาจนแล้วที่ท่านทั้งหลายหัน ที่มันเป็นน้ำจื้อจ้ะน่ะอันนั้นพระธาตุดอยสุเทพมันไม่แห้งเด้อแต่2 องค์นี่องค์กลางกับองค์ทางเหนือเพ่เป็นพระธาตุดอยตุงหนทีเนี่ยเมื่อกะทีนะจะสร้าง2 องค์นะจะสร้างพระธาตุดอยสุเทพองค์จะจำลองเอาพระธาตุดอยตุงมาแหมองค์เปาะไอ้เนาะเอา2 องค์เปาะหันใจคนเสาะสตางมาช่วยกันแปลงหลวงพ่อเจ้าคุณอย่างก็พุทธิวงศ์วิวัฒน์ลูกดอยตุงมาว่าสู่ตู้เจ้าทั้งหลายดอยตุงมันมี2 องค์เนอะแปลงองค์เดียวบ่ถูกก็หายจะเป็นได้แปลงแห่งองค์เป็น3 องค์ก่อนตู้เจ้าทั้งหลายโอ้กันเล่นบลังดานเจดีย์3 องค์กันนัดกันไปปะให้กันนะอันนี้สร้าง2 องค์พระธาตุดอยตุงห้ำกันเอาจนแล้วแต่ว่าเมื่อค่ำก็จะได้บรรจุพระธาตุพระสารีริกธาตุเปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายได้เอาวัตถุมงคลอันเป็น
อันอย่างต่างๆเนี่ยมาบรรจุพระผงพ่องเหรียญพ่องครูบาอาจารย์พ่องที่จะเก็บไว้ก็กลัวมันหายเอามาบรรจุใส่หม้อใส่ไหโอ้ปากันไปเซาะหม้อเซาะไหตั้งแต่สวรรค์ขโลกบนหม้อนี่นะเวียงกาหลงเวียงกุมกามแล้วก็อันอย่างบ้านน้ำต้นหลวงบนเมืองกุ้งเมืองกุ้งก็เอามาเป็นหม้อเป็นไหนี่ก็เอามาตั้งให้ท่านทั้งหลายใส่กันแยกเป็นพระผงเป็นเหรียญต้นเงิน2ต้นหน้านี่นะท่านทั้งหลายต้นผักทางซ้ายมือเท่าบินหน้าออกอันนี้ต้นนี้จะเอาสตางค์หอมแปลงขั้นใดผักทางเหนือนี่ขั้นใดผักทางเหนือนี่มันซี่มันห่างขึ้นอิดสู่ซี่อาตมาภาพขึ้นถึงวันนี่นะอิดอยู่ถึงวันนะตั้งใต้นี่ก็ขึ้นได้ไข่ถึงวันเหมือนกันจะแปลงขั้นใดนาคหรือว่าขั้นใดงูเขียวยังพูดเลยนะแต่ขอดูยอดมาก่อนท่านทั้งหลายมีใจจะหอมก็หอมด้วยกันเนอะตั้งต้นตั้งเหนือนี่แปลงขั้นใดต้นตั้งใต้บุญจะตานไปหาตุลุงวัดปางงิ้วตุลุงมหาทรัพย์นลินโทพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณอันอย่างก็ลืมละตุลุงมหาทรัพย์แล้วก็ตุลุงกุศลคันธวโรตุลุงวัดบุพารามหลวงปู่พระครูพระเทพวิสุทธิคุณพระปริยัติวิกรมสุนทรปริยัติวิกรมตุลุงมหาทรัพย์จะเอาตานวันสุดท้ายวันที่12พุ่นเป็นกำกึดของเพื่อนที่จะแปลงธาตุแปลงพระเจ้านี่ตุลุงวัดบุพารามนี่ฮับแปลงศาลากับฮับเสาะพระเจ้ามาไว้ตุลุงปางงิ้วเวียงป่าเป้าฮับแปลงศาลาเดี๋ยวเชียงใหม่แปลงแต้นแก้วกับพระเจ้าเวียงป่าเป้าแปลงศาลากว้าง4 เมตร 10 เซนยาว6 เมตร 20 เซนสูง2 เมตรเกิงเอาแปลงไว้นี่หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินนี่ยังได้มาช่วยเปิ้นแปลงอยู่ถังน้ำ2 ถังที่มีนี่เป็นฝีมือของตุลุงปฏิภาณหรือตุลุงดอยเนี่ยที่เขาห้องตุลุงดอยเนี่ยนะคือ1ดอยจอมพอ2ไปสร้างไปแปลงถาวรวัตถุห้องน้ำห้องส้วมประปาพ่องอันอย่างมื้อเนี้ยตำป่าตำดอยเขาเลยฮื้อชื่อตุลุงดอยทีนี้ง่ายมาอู้ถึงการปกสร้างห้างแปลงบนเนี่ยวันที่12จะบรรจุพระสารีริกธาตุตั้งเมืองเป้าก็ถ้าฟังเสียงนี่วันผู้คนฮือมาด้วยกันเนอเมืองเป้าเมืองฝางเขาจะบรรจุวันที่12ตั้งบนบุญจะเป็นพระสารีริกธาตุส่วนพระผงเหรียญเขาจะบรรจุเข้าใต้ฐานนี่ท่านทั้งหลายก็ให้หอมกันตามกำลังทรัพย์เนอส่วนต้นตั้งหน้าศาลานี่ต้นเงินต้นน้อยๆเนี่ยอันนี้เป็นกันเทศเมื่อตอนนี้ใครจะหอมกันเทศเมื่อตอนนี้ก็อนุโมทนาเนอขออนุโมทนากับแม่น้อยบุญเป่งบ้านไหนหมัวทำบุญพระธาตุ42เมืองแม่สุพินศรีวิชิตทำบุญไว้ไปนาบ้านแม่จีดีใหม่อนุโมทนาเนอที่ให้หอมกันท่านมหาใส่ตู้กับน้อเอาจดกรรมไผ่ติมานี่บัดได้เอาพระเอาเหรียญเอาอย่างมาที่จะบรรจุในเนี้ยก็ปูจาเอานี่ได้เนอมีพระรอดพระคงกับพระอันอย่างหามาอันน่ะลืมชื่อไปก่อย3 องค์เนี่ย19 บาท3 องค์19 บาทท่านทั้งหลายก็เอาไปใส่ในหม้ออุงเพื่อนจะเขียนไว้หม้อสำหรับใส่เหรียญต่างๆเหรียญต่างๆก็คือเหรียญครูบาเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ใส่พระผงก็คือพระผงที่เป็นนื้อปูจาไปเนี่ยและส่วนแผ่นดวงเอาตามเปิงใจท่านทั้งหลายจะใส่ทั้งใดที่กรรมการนี่มาปูจาเอาสุดแล้วแต่บาทไผ่ก็ตึงว่าอย่างฮื้อมาเอาไปเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็อธิษฐานสัจจะอธิษฐานใส่ในปุ้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ได้แหมเป็นหมื่นปีนะท่านทั้งหลาย
กว่าเจดีย์นี่ปูนจะสิ้นสภาพทรายจะหมดอายุหินจะหมดอายุเหล็กจะหมดอายุเนี่ยมันจะต้องแตกสลายไปในที่สุดแต่ใช้เวลาเป็นหมื่นปีเนี่ยมันถึงจะสลายไปการจัดงานเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จากหลายฝ่ายมีถึงฝ่ายสงฆ์มีถึงฝ่ายฆราวาสช่วยกันคิดช่วยกันตัดสินใจช่วยกันแก้ไขปัญหาช่วยกันพัฒนาตรวจสอบช่วยกันรับผิดชอบสังคมส่วนรวมเนี่ยภายได้เขาตอกดอกไม้มาก็ใส่เนอขันแก้วตั้ง3ขันศีลขันน้ำตาลตั้งอยู่ตั้งหน้าพุ่นใส่ตั้งพุ่นเลยเนาะได้สตางมาจะหอมกันเทศก็ตั้งหน้านี่จะตานไปหาตุลุงวัดปังยิ้วตุลุงวัดบุพารามก็ต้นทางขวามือพุ่นจะเอาหอมเปิดแปลงขั้นใดภาคทางเหนือเนี่ยตะกี้กูขึ้นหยักไปหยักเงามึงว่าไอ้นะแต่ว่าไผ่ฮุกกิ้งลงลุ่มหมดกำอลุ่มตกไปบุ่มว่าบุญรักษาบัดถลอกปอกเปิกสักอย่างกิ้งลูกบนไปนะอันเนี้ยบุญรักษาเทวดาก็คุ้มครองเฮาท่านทั้งหลายถ้าทำบุญแล้วบัดถ้ากัวทำบุญแล้วบัดถ้ากัวแล้วบัดถ้าไปหวังมาอย่างนักขอให้บุญรักษาเฮาเปาะบางพ่องนี่หอมสาวขอให้กูถูกหวยสัก5-6 ล้านเลยมันขอเกินตัวลงไปเอาบอกพอให้บดีขอบุญรักษาเขาเถอะบุญรักษาเทวดาก็คุ้มครองท่านทั้งหลายแต่กี้อู้ถึงว่าช่วยกันคิดช่วยกันตัดสินใจเนี่ยทุกเจ้าทั้งหลายก็มาช่วยกันบางตนที่เก่งทางITก็เอาโทรศัพท์มาตั้ง แล้วก็ส่องกล้องเอาตั้งแต่ลุ่มธาตุเพลจิกปุ่นตัดใดกดบอกให้สลากแก้อันนั้นมันบัดซื่อเนอะบัดเจี้ยว่าพอนี่นะเอาส่องเป็นยังพระธาตุดอยสุเทพนี่เหมือนกันเหลี่ยมจัด เหลี่ยมมันนักเหลี่ยมบัดซื่อกันทุกเจ้าทั้งหลายคนทั้งหลายที่มาเอวบนนี่ก็บอกให้ศาลาอันนั้นน่าจะเอาไปทางซ้ายอันนั้นน่าจะเอาไปทางขวาศาลาก็แป้งตามใจทุกเจ้าทั้งหลายที่มานี่โดยเฉพาะหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินเนี่ยขึ้นมาโอ้ช่วงก่อนตึงวันเอาตุเจ้าศาลา4-5 ตนขึ้นมาเอาศาลา4-5 คนขึ้นมาจ่ายก้าแหงคนเดียวแปลงทางน้ำท่านทั้งหลายตั้งหลังเนี่ยแปลงทางน้ำแปลงหั่นแปลงส้วมแหม่ม2 หลังห้องน้ำแหม่ม2 หลังบัดนี้กำลังจะซ่อมห้องน้ำเก่าอันที่อยู่ทางลุ่มนี่ทางใต้นี่ที่หลังเต้นนี่มีเจ้าภาพแม่อย่างหุบึดจะมาอ่านให้ฟังลืมชื่อมันไปอยู่คนที่คนต่างไปทางอื่นก็ไม่ได้ขอกล้องจอหน้าเนี่ยจะไปได้กล้องส่องนี่แม่นะก็บริจาคปัจจัยมาว่าห้องน้ำห้องส้วมมีฮะนะอีแม่หันในหูปถ่ายที่ทุกเจ้าเขาถ่ายมือละเฮาซ่อมบ่ได้กะฐานมันเป็นนั่งยองนั่งคองเยาะคนไปเดียวนั่งบ่ได้มันจะตากหงายเอาโถสูงมาใส่บ่อตามใจคนจะกึดตานก็แปลงฮื้อใหม่บัดนี้ศาลากำลังแปลงขั้นใดที่จะขึ้นจะลงแต่ก่อนนี้ฝนตกมามันมืดย่ำตึมม่วนบางงานบัดนี้จะสบายมากละสิ่งทั้งหลายที่กึดล่ำตามสร้างกันเนี่ยก็อาศัยแห้งกายแห้งใจอันนี้ปูจาตามกำลังเจตนาสามสลุงเนี่ยเอาไปสลุงละ1 องค์เปิ้นกดกล้ากันไว้ว่า19 บาท20 บาททอน20 บาททอนก็เอาไปใส่ในปุ้นเนาะอธิษฐานเอาใส่ในอุงในอย่างปุ้นที่เปิ้นเขียนไว้ตามกำลังเจตนาสตางค์ใส่ในตู้เด้อซื้อคนเดียวขายคนเดียวไอ้ตุลุงยองว่า ปูจาคนเดียวแล้วไผจะให้จะหอมมันอื่นก็ลองถามลองไทยตู้เจ้าพระสงฆ์เนอะถ้าไผเตียวไปเตียวมาโอ้อิดออนปวดหัวเฮ้ยนะไปหาหมอยาตุลุงบุญเล็กอาสะโพบนเจ้าสำนักสงฆ์บ้านปอกปางนอกตุลุงเล็กนี่ก็เป็นนักอนุรักษ์รักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเวลาอาตมาภาพไปเป็นประธานปฏิบัติธรรมเข้ากรรมปัจจ้าปะเหี้ยวไปแปลงศาลาพ่องแปลงเมนพ่องเนี่ยจะต้องอาศัยตุลุงบุญเล็กอาสะโพเนี่ยเอาหม้อน้ำยาไปตัว
หนึ่งคือข้อห้ามคือห้ามเอาข้าวหลามไปเผาศูนย์หม้อยาขี้เต้าจะขึ้นหม้อยาถ้าจะเผาข้าวหลามต้องแยกไปดังแห่งที่หนึ่งถ้าดังด้วยกันแล้วปัดโต้ขี้เต้าเข้าหม้อยาโอ้หน้าที่ตัวยามันจะหายเจ็บหัวเข่าเป็นไปเพิ่มเจ็บเอวมาเพราะขี้เต้าไม่มันเข้าหันน้ำโลไม่แต่ละอย่างนี่หากยามันอาศัยว่าบางไม้เอาหากบางไม้เอาลำต้นบางไม้เอาใบในหันมีสปะภัยใจบดีก็มียาบำรุงหัวใจเนอะยาแก้ลม108ก็มีถ้าเป็นบอก30นี่ถ้ากินนะเอาดมก็หายอยู่ไหนกันก็อยู่สารปีพี่น้องสารปีจะบ้านหนองสีแจงจะปิกกันเนาะตู้ลุงยองให้จะพักเพราะแต่เจ้าเพิ่นตื่นตี 3ลูกมาจัดรายการอนุโมทนาเนอเดินทางปลอดภัยอยู่ดีมีสุขขอให้หายจากเปียที่โลกาพญาตอันมีในกาญะอีซีฮือกิ้งกาดเหมือนดังน้ำตกจากใบบัวใบบอนฮือตันทั้งหลายสั่งบอนไปโดยอายุปีเดือนวันยามอยู่กำจูวละพุทธศาสนาดูตั้งกินดูตั้งไว้ดูตั้งใจจ่ายเตตานในศาสนาแห่งพระโกตมะเจ้าเหมือนกันจูผู้จูคนเนอพี่น้องหนองสีแจงสารปีเนี่ยอนุโมทนาเนาะการทำบุญในช่วงบัดตอนนี้ก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาถ้าบัดตันฟังนี่ก็บึดเปิดพอตังอย่างก็ตุลุงเฟซบุ๊กเนาะเปิดถ่ายทอดสดถ้าบัดตันพอถ่ายทอดสดก็พออันที่เปิดถ่ายไว้วัดฝ่ายหินนี่เป็นแม่คายลิงก์สัญญาณไปสถานีวิทยุ7-8 จังหวัดภาคเหนือนี่ได้ยินเหมือนกันหมดถ้าเป็น Facebook นี่ก็หันทั่วโลกหันทั่วโลกเตียตมาอูเนี่ยหลายสถานีก็ลิงก์สัญญาณกันอยู่โดยเฉพาะสถานีวัดฝ่ายหินเนี่ยถ่ายทอดสดโดยตลอดท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ทางบ้านทางจองมาได้มาวันนี้วันพูกวันฮือวันหนึ่งวันตึกวันที่12เปิ้นจะบรรจุเวลาเตี้ยงกับ9 นาทีถ้าเอาบรรจุหมดแล้วศาลาก็จะเอาบดินกีมากอเอาปูนมายามาตึดเอาปูนเข้าฉาบถึงหมดกำนั่นเนี่ยท่านทั้งหลายมีเงินเป็นล้านติ้วใส่ถุงหูหิ้วขึ้นมานะตุลุงขอเจาะหันกำจะเอาพระองค์นี้เข้าใส่ในหันนะแล้วเงินล้านนี่จะเอาถวายนะไผ่ก็ถึงเนี้ยบ่ได้ละเพราะมันผ่านพิธีบรรจุไปแล้วฉะนั้นท่านทั้งหลายมีโอกาสวันนี้วันที่8วันพูกวันที่9วันที่10วันที่11วันที่12โอ้แหมหลายวันอยู่นะท่านทั้งหลายว่างเวลาไหนว่างวันไหนเกาะกลุ่มลุมลากันมาแม่ยังก็อยู่เมืองฝางแม่จงดีกันแม่จงดีอยู่เมืองฝางก็จะเหมารถตู้กันมาบัดเดี๋ยวนี้กำลังเซาะเกาะกลุ่มลุมลากันว่าใครจะไปพ่องไปกินไปตานด้วยกันบางคนนี่วันนั้นแม่อุ้ยอย่างหู90 ปลายจะมาพอหน้าตู้ลุงดอยเป็นตนใดวะงามก็มางามไม่รู้มาวันนั้นตู้ลุงบ่มาสักกำมีภารกิจทั้งลุ่มทั้งล่างเลยบ่ได้หันตู้ลุงดอยสักกำบางคนก็แค่หันตู้ลุงยองบ่ฮู้จักกำเตื้อได้ยินกับเสียงฟังอยู่จะนั่นบางคนแค่หันตู้ลุงยงท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมบางคนฟังกับเสียงแจ้งมาก็ฟังเสียงขวายมาก็ฟังเสียงคนเฒ่าคนแก่อยู่จังบ้านดังจองบ่ได้ออกไปไหนเนี่ยส่วนมากจะฟังอยู่โดยตลอดแต่ว่าบ่ได้หันตัวจริงเพราะว่าบางท่านก็บักแกว่นในการพอทั้งโทรศัพท์บางคนเฒ่าบางคนนี่แกว่นเหลือตมาก่อนตุเจ้าเข้านี้กะเข้านี้เราไปออกนี่หรอแล้วมันหันอันนี้ถ้ามันมาหันที่เฮือจิอันนี้ถ้ามันหูบมันมัวเฮือตุเจ้าจิอันนี้เก่งเลยเฮาก่อนนะเฮาบ่ได้สักอย่างสักลายท่านครูบา40,000ว่างแล้วเนาะก็เดี๋ยวขอมาเปลี่ยนกันเด้อไปเอากาแฟสักก๊อกแล้วมาเปลี่ยนกันอู้ถึงกาแฟ
ท่านทั้งหลายไผ่ใครรับเงารับกาแฟมีตั้งหลังศาลาหลังนี้เนอะอาตมาภาพเอากาดหม้อกาใหญ่ๆนั่นน่ะถ้ากาน้อยนี่มันมีกับคนกดเอาน้ำไปกินมันมีไผ่แท่งอ่ะบอกหมอกว่าเอากาใหญ่มาใส่น้ำได้สามกระปุกใหญ่ๆนั่นน่ะต้มใส่ตั้งแต่วามามีไผ่แท่งกำเดือบะเสี่ยงเกิงดอยถ้าอันน้อยๆนะกระเดียวก็ได้ไปแท่งกระเดียวก็ได้ไปแท่งอ่ะประเดี๋ยวนี้มันต้องได้แท่งโอวันตีนก็มีเนอะโอวันตีนก็มีกาแฟก็มีนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับถ้าไผ่จะเอาลูกผสมกับเปียกับกาแฟกับก๊อกมาเอาน้ำยาตุลุงเล็กเลยมันดึงดีดไม่หักเนอะน้ำยากับกาแฟนะแก้เจ็บหัวเข่ากิ้วถึงยาลม108กับยายาแก้กลิ่นพิษยาฟ้าทลายโจรก็มียาแก้วัดติตุลุงบุญเล็กนะยาแก้อิดก็มีไผ่เป็นหืดเป็นหอบนี่มียาแก้อิดด้วยเนอะกินแล้วหายเป็นหืดเป็นหอบถ้าว่าหืดหอบแผมยังนั่นมาหายเนอะเตียวขึ้นดอยมาอิดอันนั้นมาหายมันไม่ใช่ยาแก้อิดอย่างนั้นยาแก้อิดที่เป็นหอบเป็นหืดอันนี้จะหายอยู่ตุลุงบุญเล็กอาสะโพเอามาบริการฮะนะท่านทั้งหลายจะไปกำเอากี่อันก็ได้ ถ้าขินเสี่ยงนะ เอากี่อันก็ได้เนอะเอากี่อันก็ได้ตามกำลังศรัทธาของท่านทั้งหลายและจะมีตู้บริจาคอยู่ฮั่นเปิ้นก็จะเอาเงินนะไปซื้อตัวยามาแปลงแหมเวลาไปเข้ากำในเพื่อก็จะเอาแจกอย่างเงี้ยไผจะเอาก็เอาไผจะกินยาอย่างก็กินไปจะกินยาต้มก็กินไปหิ่งไฟไปความเก่าเล่าความหลังกันไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าการขึ้นลำตามสร้างสถานที่นี้เนี่ยมันบ่ใจวันนี้วันวาตั้งแต่เมินมาละปี2521นี่กว่าศาลาหลังก่อนที่ว่าตะเกียกว้าง4 เมตร 10ยาว6 เมตร20น่ะจะได้แล้วเต้นแก้วจะแล้วเอาพระเจ้ามาตั้งแล้วตั้งชื่อพระเจ้าแห่งว่าพระ42เมืองคือเมืองเชียงไฮ้กับเมืองเชียงใหม่แล้วเนี่ยก็ได้มาปล่อยหลวงปี2525ตั้งหันมาก็วันเข้าพรรษามาจัดคือมีการทำบุญส่งน้ำพระ42เมืองทุกเจ้าทั้งหลายกับป้าเขาตอกดอกไม้น้ำเขามินส้มปล่อยขึ้นมาถึงก็ไหว้พระหับศีลสูตรโยโกห้องบางปีก็บวงสรวงเทวดาพ่องบางปีเทวดาติดภารกิจอย่างอื่นก็ย่างบวงสรวงไปพ่องเนี่ยตั้งหันมาก็ยึดถือเป็นประเพณีมาโดยตลอดจนต่อฮอดปีแล้วก็เริ่มกันมาตั้งปีแล้วมาจะเป็นจะได้ท่านทั้งหลายลองฟังครูบา40,000ฟังเนอก็ไว้สาปารมีธรรมพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการผู้มีอายุพรรษาอยู่เหนือตนตัวของก้าวกระหม่อมก้าวกระผมเจริญสุขเจริญธรรมจตาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญตั้นทั้งหลายในวันนี้เราถือว่าเป็นวันเริ่มในการเข้าลุกขมูลเนาะลุกขมูลเอาป่าเป็นวัดอยู่ตามต้นไม้อยู่ตามสถานที่ที่เราได้มาประชุมจุ่มนุมกันนี่เริ่มวันนี้วันที่8แต่ที่จริงแล้วพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครูบาอาจารย์มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนอนตั้งแต่เมื่อคืนมาละในงานนี้โดยการดำริและการปรารภของครูบาอาจารย์2เฟื่องเบื้องฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอำเภอเวียงป่าเป้าอันหมายมีพระเดชพระคุณท่านพระครูนิวิตศิลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าผู้ปกครองสงฆ์คณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าอันหมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระโพธิวรคุณเนาะหรือว่าเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูชลทานวิทักษ์เจ้าวาดพระแม่ของใครที่จบไปตะกี้ต่างเวียงป่าเป้าก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าหน้าอำเภอเวียงป่าเป้าพ
ระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูบวรธรรมาภิรามเจ้าคณะตำบลแม่จินีใหม่กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบลทุกหมู่บ้านศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหมดทั้งมวลได้มาร่วมกันตะกี้ท่านพระครูชนประธานเปิ้นได้ทิ้งท้ายว่าความเป็นมาเป็นจะใดในส่วนที่เขาได้หันศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้หันเป็นศาลาหลังเบ๊ะเบรนอาตมามองแล้วเป็นวิหารหลังย่อมๆศรัทธาญาติโยมหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นท่านใดที่เคยมาศาลาที่ตั้งอยู่ติวธาตุตั้งอยู่เนี่ยจุดติวธาตุตั้งอยู่เนี่ยเป็นศาลาหลังน้อยๆเวลาพระสงฆ์ในวันแหม1 ค่ำของวันเข้าพรรษาเนี่ยก็พระสงฆ์ก็จะได้มาทำสังฆกรรมคือบุญประเพณีส่งน้ำพระเจ้าสี2 เมืองทำกันมาโดยตลอดอาตมาภาพครูบาศรีมื่นมาอยู่อำเภอเวียงป่าเป้าใน12 ปีก็ทำมาตั้ง12 ปีนั่นแหละจนสุดท้ายก็ได้มาข้อทำ MOU พวกเขาว่า MOU ตัวกันพร้อมกันตึงวรรณอุทยานป่าไม้ก็ได้มาตกลงปรงใจกันสร้างศาลาหลังนี้ขึ้นมาหลังจากที่เขาช่วยกันคนหินคนทรายเพราะว่าฐานที่ประดิษฐานองค์พระเจ้าสี2 เมืองเนี่ยแต่ก่อนนี่แรกเริ่มเดิมทีที่พระมหาเถระผู้ใหญ่อดีตเจ้าคณะอำเภอถึง2 อำเภอเนี่ย2 จังหวัดเนี่ยได้มีความดำริจะเอาตรงเนี้ยแบ่งพระธาตุแต่เหตุการณ์มันก็ยุ่งยากขนาดนักลำบากหลายอย่างหลายอันความแบบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งด้วยจะยังก็ตามแต่ด่างกฎหมายยังก็ตามแต่ก็เลยทิ้งร้างไปศรัทธาญาติโยมทิ้งร้างห้างแปลงไปศาลาที่ตั้งพระธาตุพระเจ้าสี2 เมืองสมัยนั้นว่าเป็นสมัยนั้นเมื่อปี2520พระเดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอองค์ปัจจุบันเนี่ยคือพระครูวิพิตรสุตธรรมและพระครูปริยติชัยวัฒน์เจ้าวัดวัดสมณะเนี่ยเป็นรองตำบลแม่เจดีเนี่ยยังเป็นสามเณรอยู่บัดนี้หลวงพ่อทั้ง2 องค์อายุเข้าเลข6ล่ะนะก็ได้คดย้ายคล้ายแปลงมาเป็นตรงนี้ด้วยแรงศรัทธาฟื้นสีขาวสมัยนั้นมันตอนนั้นมันมีโควิดด้วยโยมพ่อโยมแม่โควิดก็ยังมาจ้ะโอ้อาตมาหันแล้วปลื้มอกปลื้มใจข่าวเผือกยังเปิดเขาตอกเมื่อวานเนี่ยตั้งแต่ตีนขั้นใดตะวันตกจนมาถึงเพนับได้เป็นเกือบ2,000 คนต่างคนต่างติ้วยืนบอกว่าหินบอกว่าทรายเอามาถมตรงเนี้ยถมตอนนี้ต่อได้กับบ่เพียงบ่พอโอ้แต่เสียงหินเสียงทรายบ่ฮู้กี่คิวกี่ดำก็เลยมีความพร้อมต้องกันว่าเอาแผ่นสำเร็จมาดีกว่ามาปูน้ำแล้วนะแล้วก็เททับนะมีความดำริกันก็เอิ้นเปล่าบอกบุญศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายไปก็ได้สมตั้งเจตนาของท่านทั้งหลายเป็นศาลาหลังนี้ขึ้นมาโยมพ่อโยมแม่ลองพอเตอะเงียนพอหรอนะกล้าเฮานี่แปลงนี่คือคนเดียวยากขนาดเสาก็ตอนหน้า6บ่เละบ่เล่นนี่นะเป็นเสาเล็กมันทึ่งนะหลังจากนั้นก็ได้มีคุณโยมซึ่งเป็นญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณท่านพระครูอภิวัตรพระบิกรมหรือพระอาจารย์บรรยงเนี่ยได้รับทราบข่าวก็มีความประสงค์และเจตนาอันแรงกล้าและบริสุทธิ์ได้ถวายกระเบื้องโยมพ่อโยมแม่ที่เขานั่งที่เขาหันเนี่ยจากจังหวัดราชบุรีบุญมานะก็ว่าสระบุรีเนี่ยนะส่งเลือดใส่เลือดมาโอ้โหกี่ร้อยกล่องศรัทธาญาติโยมพอได้กระเบื้องปุ๊บก็ระดมพ่อกำนันองค์อาจขันใจพ่อกำนันประกิษสารพัน
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยก็เราดมคนมาช่วยกันคนจนได้เป็นศาลาหลังใหม่ละงามนั่งสะดวกสบายแล้วทำกันนั้นขั้นใดต่างหน้านี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูปริพานนามทินหรือว่าตุ้ลุงศิษย์ตุ้ลุงดอยของเขาเนี่ยบันไดไม้นี่เป็นไม้ซักญาติโยมนะสามารถญาติโยมขึ้นไปสักการะบูชากราบพระเจ้าสีสองเมืองได้ด้านข้างก็เลยทำเป็นขั้นใดสำหรับพระสงฆ์ขึ้นลงแล้วแหมอย่างหนึ่งตีหน้าขอบคุณนโมทนาสาธุก็คือคุณเชิดพงษ์กิวแก้วได้รับเป็นเจ้าภาพเก๋าเป็นลักเป็นต้นยืนต้นคือพระธาตุสามองค์ที่เอาหันตั้งตางานตรงนี้จะทายาติโยมสาธุชนทั้งหลายพระธาตุดอยตุงแล้วเปิ้นเป็นพระธาตุกูปีกูน้องก็ต้องมี2 องค์แล้วก็พระธาตุดอยสุเทพพระธาตุดอยสุเทพอ๋อได้เนาะเดี๋ยวก่อนจะยั้งเนาะขอของน้อยเดียวพระธาตุดอยสุเทพก็เสร็จสิ้นเมื่อแรงนี่นะอันนี้ก็เดี๋ยวจะพักเสียงชะกรรมก่อนเนาะก็ขอประทานอนุโมทนากับโยมแม่น้อยร้านขายอาหารสัตว์หรือว่าอาหารหมาเนี่ยสี่แยกดอยสะเก็ดตีนดอยเนาะร่วมทำบุญพระธาตุสีสองเมือง500 บาทเนอะประทานอนุโมทนาสาธุเนอะอาตมาก็คงจะได้ยุดเสียงแค่นี้เพราะว่าจะให้เวลาตั้งสถานีเนาะขอความสุขความเจริญจงมีแด่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกผู้ทุกคนปุตเตนะเถระปุชเขนะธรรมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลามิสมเด็จจอมมุนีชินสีมหิดสอนชนะนาคนาธรชื่อนันโทปนันทผู้ชงคิดผิดมีฤทธิ์มากทั้งว่าอยากระเริงลงยกตน